วัดทุ่งโป่งเรียบร้อยแล้วศรัทธาคืนที่ผ่านมาได้สวดโยโกฮ้องสวดมนต์ทำวัดจัดรายการสดที่นี่อาจจะคลุกคลัดคัดคล้องพอสมควรแต่ก็ดำเนินการไปจนจบรายการเนาะเจ้าวันนี้ศรัทธาเข้ารายการมาจ้าไปหน่อยเนื่องจากว่าค่ำคืนที่ผ่านมาได้เคลียร์พื้นที่จัดสถานที่ได้ดูในเรื่องของความพร้อมของการถ่ายทอดกันจนดึกจนเดินเนาะไปงีบสกรรมตะกี้ว่าหล่ำงีบเมินไปหน่อยตีสามไปสะดุ้งมาหล่นมาดูก็ละอ่อนก็กำลังตื่นมาก็ตอนนี้พร้อมแล้วศรัทธาอิปอยอิแมตทั้งหลายก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่การถ่ายทอดสดรายการเสียงธรรมแสงอรุณณวัดทุ่งโป่งโรงเรียนทุ่งโป่งตำบลเมืองปานอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางในเจ้าวันนี้ธรรมะสวัสดีกับศรัทธาอิปอยอิแม่อยู่ดีมีสุขกันคู่คุณเนอะตื่นเจ้าวันนี้ปกติจะเป็นตุลุงยองท่านอาจารย์ก็คงเหมือนกันแต่คืนก็อยู่ด้วยกันจนดึกจนเดินกว่าจะไปหาที่รับที่นอนที่พักผ่อนที่จำวัดเจ้าวันนี้นัดหมายกันว่าตีสามเนอะตุลุงตีสามถึงตีห้าเองนะตุลุงยังบัดตื่นกันเถอะศรัทธาอิปอยอิแม่ทั้งหลายก็วันนี้เนาะได้มีครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นแขกรับเชิญเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในการพัฒนาวัดวาอารามวัดตุงโป่งแล้วก็เป็นผู้ที่เป็นที่ปรึกษาในการทำงานของอาตมาตั้งแต่อาตมาเป็นฆราวาสญาติโยมเป็นปุจารก็ได้ท่านอาจารย์คนนี้รูปนี้ได้ประคับประคองช่วยเหลือฮือกำลังใจได้สั่งได้สอนให้อาตมาสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่เนาะอย่างครบถ้วนก็มาได้อย่างเต็มที่ของตัวเก่าหลังจากที่อาตมาละเพศคฤหัสถ์มาบวชเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในพระพุทธศาสนาก็ได้ยอมือวันทากราบการเอาท่านเจ้าเป็นครูบาอาจารย์ท่านนั้นก็คือท่านอาจารย์พระอาจารย์สงวนสุปภาโสเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่มีวัยวุฒิมีอายุนักแล้วนะก็คุณวุฒิก็เป็นผู้ที่มีคุณวุฒิหลายด้านศรัทธาญาติโยมเป็นพระธรรมกถึกเป็นพระนักวิปัสสนาจารย์ตั้งแต่สมัยที่ยังพระมีพระวิปัสสนากันแพร่หลายกำเตือพุทธละเป็นศิษย์หลวงปู่ทองของเฮาเนาะท่านสมภารท่านเจ้าเบื่อหน่ายขานปกครองเบื่อหน่ายที่จะเป็นเจ้าอาวาสมันเนี่ยมาหมดแล้วเนาะเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับการทำงานตรงนี้ได้มาอยู่ที่วัดทุ่งโป่งที่พระธาตุม่อนเวียงตามคำนิมนต์ของหลวงปู่พระราชจินดานายกในสมัยนั้นเป็นเจ้าคณะจังหวัดหลวงปู่ได้นิมนต์ว่าไปอยู่ที่วัดพระธาตุม่อนเวียงบอกท่านสงวนต้นไม้นักหนาท่านอาจารย์ได้ยินคำว่าต้นไม้นักมาพอแล้วบรรยากาศน่าอยู่ท่านอาจารย์เลยรับนิมนต์แล้วก็มาอยู่ที่พระธาตุม่อนเวียงตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ท่านอาจารย์ได้พัฒนาพระธาตุม่อนเวียงให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันสวยงามโดยฝีมือของท่านอาจารย์เองปั้นลายดอกลายดวงเนาะชะตาเพียวพัดปัดกวาดแล้วที่สำคัญปลูกต้นไม้พระเจ้า5พระองค์เป็นปันต้นที่พระธาตุม่อนเวียงหรือว่าจะนักกว่านั้นก็ยังบ่แน่เนาะจนทำให้พระธาตุม่อนเวียงซึ่งในจินตนาการของท่านอาจารย์คำว่าต้นไม้นักก็คงจะนักแต่ว่ามาหันแล้วบ่นักอย่างตีหลวงปู่เป็นว่ามันเป็นนักต้นไม้ตีเป็นไม้ธรรมชาติแล้วเป็นไม้ยาไม้อะไรอย่างต่างๆตีบ่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยท่านอาจารย์เลยมาเอาจินตนาการของท่านอาจารย์มาสร้างงานต้นไม้ปลูกต้นไม้เป็นลมหายใจของเจ้าเมืองปานที่พระธาตุม่อนเวียงแล้วก็ยังอนุเคราะห์สงเคราะห์เนาะไปปลูกต้นไม้ไปพัฒนา
แหล่งต้นน้ำลำธารหลายที่หลายแห่งในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าในพื้นที่อำเภอวังเหนือในพื้นที่อำเภอเมืองปานหลายที่หลายแห่งสถานวันนี้สถายอีพ่ออีแม่ได้มาแอววัดทุ่งโป่งแหมบักกี่ชั่วโมงแล้วบางพ่องก็เดินตังแล้ววันนี้เนาะถ้ามาถึงวัดทุ่งโป่งเฮามีเวลาจะได้ปาสถาขึ้นไปแอวที่พระธาตุบ่อนเวียงไปดูท่านอาจารย์สมชาติว่าเปิ้นปั้นลายไทยลายล้านนางามขนาดงามแต้นะงามแต้บัดแต้อย่างใดจะขึ้นไปพอกันก็จะปากันไปพอเนาะสถาอีพ่ออีแม่ตอนนี้ท่านอาจารย์ได้รับนิมนต์เนาะจากตู้ลุงยองและต่างจากท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมวันนี้จะได้ออกรายการในช่วงเจ้านี้ซึ่งตอนนี้ท่านอาจารย์ได้มารอแล้วเนาะได้มาอยู่ที่นี่รอแล้วฉะนั้นเพื่อบะฮือศรัทธาญาติโยมท่านเจ้าทั้งหลายได้เสียเวลาปปะอาตมามาหมั่นแล้วปปะรูปอื่นๆมาบ่อยแล้ววันนี้มาพบปะกับครูบาอาจารย์ของอาตมาพระมหาเถระครูบาอาจารย์ที่อาตมาเคารพนับถือเนาะก็ฮู้จักกับท่านพระครูอภิวัตรฮู้จักกับตุลุงยองหมดละได้ร่วมงานกันมาหลายรอบแล้วเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของครูบาอาจารย์ที่จะมอบธรรมโอสถให้กับศรัทธาญาติโยมในเจ้าของวันนี้ก็ขอกราบคารวะในเมตตาของท่านพระอาจารย์สงวนสุปภาโสพระธาตุม่อนเวียงได้เข้ารายการต่อไปกราบนิมนต์ครับท่านอาจารย์ขอกราบคารวะนะท่านครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถระพร้อมโดยพระมัชฌิมะนวกะพร้อมโดยญาติโยมเนาะที่ได้ฟังรายการทางสถานีวิทยุหลายสถานีด้วยกันได้ออกรายการทุกครั้งก็ของตุลุงยองเนาะแล้วคืนนี้เพิ่นก็ปะกันเพิ่นว่านิมนต์อาจารย์ออกรายการครับก็เลยว่าเป็นการเผยแพร่ในด้านคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าของเฮาเนาะพระพุทธเจ้าของเฮานี่เป็นผู้ที่มีพระปัญญาที่คุณพระบริสุทธิ์ที่คุณและพระมหากรุณาที่คุณหาเสมอเปรียบเทียบบ่ได้เนาะที่นี่ในวันนี้ก็ได้ออกอากาศตั้งวัดตรงปงหรือโรงเรียนตรงปงโดยความร่วมมือหลายฝ่ายด้วยกันโดยเฉพาะพระสงฆ์องค์พระเจ้าเนาะท่านพระครูพิวัตรวัฒนาวิกรมหลวงพ่อหลายรูปด้วยกันทางวัดดอยจอมพอเนาะที่เป็นพระมหาเถระพร้อมโดยหลายรูปด้วยกันพร้อมโดยญาติโยมเนาะญาติโยมบางท่านก็ได้มาตกแต่งเกี่ยวกับประรำพิธีที่จะเตรียมแผนงานต่างๆงานนี่มันก็บ่ใช่เป็นงานเป็นงานจ้างเนาะเป็นงานจ้างก็หมายถึงว่าต้องพร้อมหลายอย่างโดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับเครื่องเสียงการถ่ายทอดต่างๆเนี่ยมันก็มีความละเอียดอ่อนต้องให้ผู้ที่มีความชำนาญในด้านเรื่องเทคโนโลยีเหล่านี้ก็ถ่ายทอดไปสู่ประชาชนต่างๆได้รับได้รู้ในสิ่งที่ดีดีงามที่คณะสงฆ์พร้อมโดยญาติโยมร่วมกันโดยเฉพาะที่คณะสถานตรงปงแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพจัดดากันมาหลายวันด้วยกันแล้วเพื่อมาเตรียมพร้อมต้อนรับครับพระคุณเจ้าพร้อมโดยคณะศรัทธาต่างๆที่มาร่วมกันในงานก็ว่ารอเตียนพรรษาวันนี้ก็ถือว่าเขาจะมีความ
เกิดปิติกันว่าเกิดปิติยินดีเนาะหลังจากที่เฮาจำเจกับชีวิตที่อยู่กับบ้านเฮามาตลอดเนาะหันก็หันเหมือนเก่านั่นน่ะหน้าตาก็หน้าเก่าน่ะนะวันนี้เฮามาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะบางผู้บางท่านก็โอ้อยากมาแท้ๆเนอะโดยเฉพาะอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติทัตตปัญโยนี่มันก็ออกรายการวิทยุก็ตั้ง Facebook ตั้งอย่างต่างๆก็ได้ฮู้จักกันฮู้จักกันแล้วก็เปิ้นก็ประสานงานกับพระคุณเจ้าในขึ้นสีขาวเนาะเพื่อจะมาจัดงานตัวนี้ส่วนหนึ่งก็คือการส่งเสริมการเรียนการศึกษาของละออนโรงเรียนบ้านตรงปงเนี่ยให้ได้รับการศึกษามีครูที่ได้ส่วนมากก็เป็นครูอัตราจ้างเนาะเพื่อจะได้เป็นการให้วิชาโดยการคือคล้ายๆว่ายิงนกตัวเดียวได้หลายตัวได้หลายตัวอันที่มันสำคัญที่สุดก็คือได้มารวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพวกเฮาชาวพุทธหลายจังหวัดนะหลายจังหวัดโดยอาศัยขึ้นวิทยุสีขาวเนาะขึ้นวิทยุสีขาวโดยเฉพาะก็ตั้งบ้านกับครูของสถานีเครือข่ายของคุณดารณีนี่ก็ได้มีการเชื่อมเครือข่ายออนไลน์ไปหมดนะถ้าเป็นวิหารก็เป็นวิหารใหญ่เนอะวิหารใหญ่มากเลยมีคุณค่ามหาศาลก็งานเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้มาก็มาจากความเสียสละของพระคุณเจ้าพร้อมโดยทางสถานีวิทยุที่ให้ความร่วมมือกล่าวคล้ายๆว่าทำสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นให้เกิดขึ้นให้เกิดปีติให้เกิดปิติยินดีในด้านพระพุทธศาสนาของเขาเพราะว่าการที่พระพุทธศาสนาจะอยู่ได้ก็มาจากภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานะเขาเป็นบริษัทใหญ่ศาสนาพุทธของเขานี่ตั้งมาได้2,566 ปีนะถ้ามารวมตั้งพระชนมายุของพระพุทธเจ้าเขาก็หลายเอามา45 พรรษาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาเนี่ยเพราะว่าหลังจากที่เปิ่นได้ออกบวชเนาะทั้งที่เปิ่นเป็นกษัตริย์ในประเทศอินเดียมีทุกสิ่งทุกอย่างในพระราชวังเนี่ยที่ว่าพระองค์ได้เป็นพระกุมารโดยเฉพาะสมัยนั้นก็เป็นถือเรียกว่าศาสนาพราหมณ์หรือว่าศาสนาฮินดูนี่พระองค์เกิดมาเปิ่นกระทำนายว่าถ้าได้ออกบวชจะได้เป็นพระพุทธเจ้าถ้าได้ครองราชย์ก็จะได้เป็นพระมหาจักรพรรดิของทั้ง4 ทวีปพระเจ้าสุโธทนะซึ่งเป็นพระราชบิดาก็เปิ่นก็ไม่อยากจะให้ไปออกบวชอยากจะให้ครองราชย์ในกรุงกบิลพัสตลอดได้ทำนายกันอย่างนี้เปิ่นก็ในวังเปิ่นก็จัดเมื่อมีคนแก่คนเจ็บคนตายสิ่งที่บดีเมื่อเกิดขึ้นในวังมีแต่คนงามคนที่มีแต่สิ่งที่สวยงามทุกสิ่งทุกอย่างเนาะคนเจ็บก็บ่ให้อยู่ในวังการเป็นการตายก็บ่ให้เกิดในวังในที่สุดพระองค์ก็ได้ถูกเลี้ยงดูอย่างดีมีคนทับใจมีนางนาสนมต่างๆแล้วก็ถึงเวลาอายุ16 ปี
ก็ได้ไปขอพระนางพิมพาหรือยโสธราเนี่ยของกรุงเทวทหะนี่มาเป็นพระชายาเนาะก็อยู่กันมาตั้งแต่16 ถึง 29 ปีวันนั้นพระองค์คิดอย่างใดพระองค์อยากจะออกนอกวังพอดีออกนอกวังปุ๊บก็กับนายฉันนะจวนนายฉันนะว่าโอ้ฉันนะเขาไปเอี่ยวนอกวังพอเปิ่นเป็นจะได้กันเนาะเขาก็อยู่ในวังนี่เมินแล้วฉันนะก็ปามากันทกะเนาะกันทกะก็ออกนอกวังพระองค์ไปหันคนแก่บ่เคยในชีวิตนี่บ่เคยหันคนแก่สักเตือถามนายฉันนะว่าฉันนะนั้นอะไรนะฉันนะบอกคนแก่พระเจ้าค่ะคนแก่เป็นคนอย่างไรฉันนะว่าคนแก่ก็คือคนอายุมากนั่นแหละทำไมไม่เหมือนเราก็เขามันเป็นคนแก่พระเจ้าค่ะนี่และเราไม่ได้แก่หรือเราไม่แก่เหรอก็แก่เหมือนกันนะต่อไปก็ต้องแก่เหมือนกันนะแล้วเราไม่สามารถจะพ้นจากความแก่ไปได้เหรอชนะว่าพ้นมาได้พระเจ้าค่ะมันมาตามโลกเนี่ยมันมาตามขั้นตอนเป็นละอ่อนก็เป็นคนหนุ่มคนสาวเป็นคนกลางคนเป็นคนแก่แล้วคนแก่มันทุกข์ดูมันสุขโอ้มันทุกข์พระเจ้าค่ะเจ็บนั่นเจ็บนี่เนาะเจ็บหูเจ็บตาเจ็บหัวเข่าโอ้ยผมที่เคยดำก็มาขาวเนาะแล้วก็เขี้ยวที่มันเคยสมบูรณ์ก็รุดหล่อนกันไปหูที่บางครั้งมันเคยได้ฟังอย่างดีๆก็ฟังป่องฟังได้ป่องบางทีก็ฟังบ่ฮู้ว่าเปิ้นว่าอย่างต่างๆโอ้เปิ้นมีปัญญานะเจ้าชายสิทธัตถะนี่เปิ้นมีปัญญาว่ามันสามารถจะแก้ได้กับความแก่มันมีวิธีการอย่างกำแล้วกะต่อไปก็ไปเจอคนเจ็บเจ็บห้องโอยเนี่ยถ้าเฮาอยากจะหันคนเจ็บก็ไปโรงยาเนาะไปพอคนเจ็บถามนายชนะบอกว่าชนะอันนั้นทำไมมันร้องทำไมมันร้องมันเป็นอะไรชนะว่ามันเจ็บพระเจ้าค่ะทำไมมันต้องเจ็บเนี่ยเปิ้นถามมันฉลาดมากเลยนะทำไมมันต้องเจ็บเพราะมันทุกข์เพราะมันเจ็บเปิ้นบ่เคยเจ็บสักเจ้าชายสิทธัตถะนี่ก็บ่เคยเจ็บสักเตือเราไม่เจ็บไม่ได้เหรอโอ้ชนะว่ามันคนเฮามันต้องเกิดมาก็ต้องมีเจ็บถ้าร่างกายผิดปกติมันก็ต้องเจ็บนั่นน่ะความเจ็บนี่มันมาจากความผิดปกติของร่างกายนะถ้ามันปกติมันก็ไม่เจ็บเนาะมันมาจากความผิดปกติมันถึงเจ็บต่อไปเพิ่นก็ไปพอคนไปแหมกรรมไปปะคนตายนะเพิ่นก็บ่เคยหันคนตายสักเดือนนะว่าทำไมมันคนอย่างนั้นทำไมมันไม่ดิ้นทำไมมันไม่เดินเจ้าชายสิทธัตถะเพิ่นถามนะทำไมมันไม่เดินทำไมมันไม่ยิ้มชนะว่ามันตายพระเจ้าค่ะมันตายคืออะไรเนาะโอ้บ่เคยหันคนตายสักเดือนเนาะมันตายก็คือหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกมันเลยตายแล้วเราไม่ตายเหรอโอ้พระองค์เอ้ยคนเราที่อยู่ในโลกเนี่ยเขาว่ากระดูกเนี่ยเอามารวมกันภูเขาทั้งลูกเนี่ยขนาดคนเดียวนะยังปอเดียวกระดูกนะคนเฮาจะต้องเสียน้ำตากับของที่ฮักเนี่ยน้ำในมหาสมุทรยังน้อยไปนะน้ำในมหาสมุทรมันนักแค่ไหนลองคิดว่าสมมุติว่าชาตินี้เขาเสียใจอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนาะมารวมกันนะมันคงจะมีสักแก้วเดียวเนาะแก้วเดียวถ้าไผ่นักกว่าแก้วนี่ก็คงจะเป็นเจ้าน้ำตาคงจะบ่เกินแต่ว่าเขาตายเกิดมารวมกันโอ้โห
มหาสมุทรยังน้อยไปนะพระองค์ถึงใกล้ในวัฏสงสารที่เกิดตายนะเพื่อเพียงอยากพ้นต่อไปเราไม่ตายไม่ได้หรือชนะก็ว่าเราต้องตายเหมือนกัน แล้วมันแบบมีวิธีที่จะแก้ความตายคะนะชนะว่ามันมีวิธีโลกมามันเกิดขึ้นอย่างนี้มันก็มีเกิดแก่เจ็บตายเยอะต่อมาพระองค์ก็เสด็จไปปะนักบวชดอกคนในประเทศอินเดียนี่นักบวชนี่มีนักหรอถ้าไปประเทศอินเดียจะหัวนักบวชต่างๆทรมานตัวเองนักบวชคือตอนนั้นอินเดียนี่ประเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะมีนักอินเดียแบบเปลี่ยนแปลงคือเปิ้นว่ากิเลสมาอยู่ที่ร่างกายของคนนี่นะประเทศอินเดียนะร่างกายของคนถ้าเขาทรมานร่างกายได้แต่ใดน่ะเขาก็จะได้ขึ้นไปอยู่ชั้นสูงต่ออันนะขึ้นไปอยู่ชั้นสูงต่ออันเจ้าชัยเสวานักบวชคือไผ่นายชนะก็บอกว่านักบวชก็คือผู้ที่บ่มีเฮือนบ่เป็นเจ้าของเฮือนพ้นภาระของครอบครัวบ่มีลูกบ่มีเมียอยู่ได้เพราะอาหารของผู้อื่นนะอย่างทุกเจ้าเฮาสมัยนี้น้องก็ถือว่าอยู่ได้เพราะเจ้าบ้านเป็นผู้ถวายเฮาจะไปกำหนดกฎเกณฑ์ว่าญาติโยมต้องเอาอาหารนั่นอาหารนี่มาถวายอาตมาเนอเนี่ยเอาอาหารล้ำๆก็ได้แล้วศรัทธาก็ต้องไปถามทุกเจ้าเนอบางคนถามทุกเจ้าฉันก็อันนี้เขาต้องถามว่าใส่บาตรจะไปถามตุนะจะไปถามตุถวายไปเถอะเป็นเรื่องของเปิ้นเขาถวายเขาก็ได้บุญแล้วศรัทธาบางผู้บางท่านก็เคยมีเหมือนกันนะตีว่าศรัทธาหนักลงไปแต่ขาดปัญญามันว่าคืออย่างไรโอ้เปิ่นเอาเต้ามาขายเนาะมาขายโอ้งามศรัทธานี่คนเฮาเวลาเขาจะตักบาตรอย่างวันผูกนี่วันนี้เขาต้องคิดแล้วว่าวันผูกเขาจะเอาอย่างเวทตักบาตรทุกเจ้าศรัทธาคนนี้เปิ่นก็เอาเต้ามาขายโอ้ใส่รถมาขายศรัทธาก็วันผูกนี่บัดเต้ามันกำลังออกมาเนาะวันผูกดูเจ้ามาบิณฑบาตด้วยความศรัทธาเริ่มใส่ในพระพุทธศาสนาก็เลยไปซื้อเต้ามาเต้านี่ก็คงจะเต่ากับบาทพอดีนะเต่ากับบาทดูเจ้าผ่านมาปุ๊บบางผู้บางท่านก็ห้องทุกเจ้าจางนะเช่นบางท่านบางคนเปิ่นบ่เคยเนาะทุกเจ้าผ่านมาห้องว่าบิณฑบาตมั่นใจนะแล้วทุกเจ้าจะไปเข้าใจอย่างไรบิณฑบาตนี่นะต้องห้องคำว่านิมนต์เจ้านะนิมนต์ก็คือเชิญนับทุกเจ้าบ่จะฮู้ถ้าเขาว่าบิณฑบาตอย่างเดียวนี่มันเป็นประโยคบอกเราทั่วไปนะค่ายว่าอย่างไรจะว่าไปไหนมาก็บ่ใจเดินไปนี่นะค่ายนะอย่างมีคนเดินไปเขาว่าเดินไปนี่นะถ้าจะเชิญว่าขอยุดก่อนเนอขอเชิญยุดก่อนเนอนี่ถูกแต่เขาว่าเดินไปมันได้เพิ่นก็บ่ยุดหรอกเขาก็ต้องนิมนต์ดันเจ้ามาหาบิณฑบาตเนี่ยมาหาบิณฑบาตทุเจ้าก็เพิ่นก็จะยุดนี่คือกรรมของทุเจ้าเนี่ยนะการใจเนี่ยมันก็จะว่าเป็นคำราชาศัพท์มันก็ไม่ใจนะเป็นกรรมของพระสงฆ์โดยตรงเช่นพระสงฆ์นอนทุเจ้านอนเขาเรียกว่าทุเจ้าจำวัดเขาเรียกว่าทุเจ้านอนนี่คือทุเจ้าจำวัดแล้วก็ทุเจ้าเป็นว่าจะไปนิมนต์ทุเจ้ากินข้าวทุเจ้ากินข้าว
เปิ้นว่าฉันนะทุเจ้านี่เป็นกรรมพิเศษนะเนี่ยกรรมโบราณเปิ้นถึงถือว่าโอ้อวยพรขอให้เป็นเจ้าใหญ่ในคนเนอะขอให้เป็นทุเจ้าขอให้เป็นเจ้าอาวาสตายคำพระเรืองอะไรอย่างเงี้ยนะคล้ายๆเปิ้นจะมีคำอวยพรโอ้สมัยเก่าเนาะถ้าเมืองเหนือเฮาเดี๋ยวนี้มันบ่ใครมีแล้วนะที่บวชเน้นนะสมัยเก่านี่โอ้บวชเน้นพ่อแม่ดีอกดีใจบวชลูกแก้วโอ้ละอ่อนเนาะมันเคยแต่งตัวเป็นลูกแก้วมันก็มีความสุขเหมือนได้ขึ้นบนสวรรค์โอ้เปิ้นก็มีม้าด้วยนะม้าก็เป็นม้าที่เต้นได้เนาะบัดเดี๋ยวนี้มันก็มีบุญสร้างร้องของพ่อแม่พี่น้องแม่ห้องสอนเนาะตังอันนี้เพิ่นก็ยังมีเขาว่าบวชลูกแก้วแต่ว่าตั้งเฮานี่มันเขาเรียกว่าระบบการศึกษามาบังคับว่าต้องจบนะเพื่อละอ่อนมันใหญ่ปุ๊บมันก็โป้นไว้ของมันไปเลยสมัยเก่านี่จบป .4 ไปเข้าวัดละลูกมี4-5 คนก็คนใดลึกก็ไปวัดพระเจ้าสั่งสอนไปถึงเวลาเน้นลึกก็หาว่าเน้นลึกแหมแล้วเนี่ยคล้ายๆอย่างนั้นที่นี่เจ้าชายสิทธัตถะเพิ่นก็เกิดความคิดว่านักบวชนี่เข้าท่าบ่มีบ้านบ่มีเฮือนบ่มีความห่วงกังวลอะไรยังมีชีวิตอยู่พอเพียงนะแล้วก็การปฏิบัติก็อย่างว่านั่นน่ะคือบางทีก็ยกมือขึ้นเป็น10 ปีนะบางลัทธินะบางลัทธิก็บ่นุ่งเสื้อบ่นุ่งผ้าบางลัทธิก็ถึงเวลาหน้าร้อนก็สุมไฟนะถึงเวลาหน้าหนาวก็นอนแจ่น้ำอย่างเนี้ยเป็นการฝืนแบบฝืนธรรมชาตินะฝืนทำความเชื่อมันมีอย่างนั้นนะในที่สุดเจ้าชายสิทธัตถะก็กลับมานะตอนนั้นก็ยังมีลูกเนาะชื่อราหุลนะราหุลก็คือบ่วงพระองค์ก็นึกถึงเนี่ยความแก่ความเจ็บความตายมันจะมีวิธีแก้ได้ว่าเปิ้นก็นึกปัญญาเปิ้นดีนะเปิ้นว่ามีขาวมันต้องมีดำนะมียาวมันต้องมีสั้นมีความมืดมันต้องมีสว่างฉะนั้นความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยมันก็ต้องมีวิธีการละในที่สุดพระองค์ก็บอกให้นายฐานะนำมากันกะนะออกจากเมืองเนาะก่อนจะออกก็อันนี้พาม่านพอล้างหุนลูกนะคนเฮาส่วนมากมันก็จะลูกนี่มันก็เป็นบ่วงอย่างหนึ่งเขาว่าเป็นบ่วงอย่างหนึ่งตีเป็นว่าอย่างคนตายเพื่อจะมัดคอกามัดมือกามัดตีนเนี่ยปุตตะคีวังทนังหัตเถภริยาปาเทอย่างเนี้ยเป็นจะมีคำว่าเพราะว่ามันเป็นบ่วงที่ข้ามวัฏสงสารบ่ได้นะข้ามวัฏสงสารได้เพราะว่าเหตุมีบ่วงไว้ความส่วนมากก็เป็นความคิดถึงความอย่างบ่อยากจะจากไปอย่างต่างๆเนี่ยคนมันก็มีในโลกของเขาเนี่ยธรรมชาติมันก็ทำให้มันเป็นสินจ้างเล็กๆน้อยๆถ้าอูแต่เนาะละอ่อนตัวน้อยๆเนี่ยสมมติว่าสัก5-6 กิโลอย่างเนี้ยถ้าเอามาอุ้มมาอย่าง5-6 กิโลไปตลอดนี่มันก็คงจะลำบากเนาะเปิ่นก็เลยสร้างความน่ารักของละอ่อนไว้เนี่ยก็เวลาคนนั่นอุ้มแล้วมันเหนื่อยคนนั่นก็หันความน่ารักของละอ่อนก็อุ้มไปอุ้มพอเพื่อชดเชยก็ไปหอมแก้มมันสักน้อยอันนี้เพื่อชดเชยตีเขาได้เหนื่อยล้านะเหนื่อยล้าพระองค์ตัดสินใจเพราะว่าพระองค์สร้างปารมีเป็นพระโพธิสัตว์มาพบแล้วพบเล่าเนาะอย่างเอาจังหันเนาะอย่างพระเจ้าสิบชาติตั้งแต่เป็นเตมิยะนะขนาดใน10 ชาติสุดท้ายเนี่ยนะยังได้ไปเป็นนาคนะ
ยังได้เป็นนาคอยู่เนี่ยคนเฮาล่ะมันน่ากลัวมากถ้าอู้ถึงวัฏสงสารเนี่ยแต่ว่ามันนึกถึงเรื่องเก่าบ่ได้มันได้คนเฮาเขาละระลึกชาติบ่ได้นะมันจะเป็นเฉพาะบางคนที่ระลึกชาติได้มันในประเทศไทยเฮาก็มีในต่างประเทศก็มีนะความเชื่อของพระพุทธศาสนาของเฮานี่พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกคนเฮาเนี่ยมันอยู่ที่เฮาทำจิตของเฮาเมื่อมีชีวิตอยู่ถ้าเมื่อมีชีวิตอยู่เฮาโกรธมันห้อนมันก็ไปตกนรกนี่ถ้าเฮามีความโลภนั่นโลภนี่ตาจังตาย้อยนั่นเฮาก็ไปเป็นเปรตนะเฮาเนี่ยหยังแบบบ่ฮู้ว่าอันใดดีบ่อันใดบ่ดีเฮาก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานนะอย่างนี้แหละแต่ถ้าเฮามีความเนี่ยหยังก็ละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปมีหิริโอตปะเนี่ยเฮาก็ไปเกิดเป็นเทวดานะถ้าเฮาจะไปเกิดเป็นพรหมเฮาก็ต้องมีพรหมวิหาร4เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนาะมันจำศีลภาวนานะภาวนาถ้าได้ฌานขณะที่มีชีวิตอยู่ก็ได้ไปเกิดเป็นพรหมเนี่ยสบายไม่ต้องไปทุกข์ยากลำบากอันนี้ก็แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอายุจำกัดนะถ้าบัดถึงพระนิพพานนี่มันก็อายุก็จำกัดก็ต้องลงมาเกิดจนได้นะตอนนั้นพระองค์ก็ไปบวชไปป่านายฉันนะนี่ไปบวชที่ฟังแม่น้ำอโนมานาทีบวชแล้วก็จะเนี่ยอย่างใดดีก็มันมีตัวอย่างเนี่ยก็คงจะเอาอย่างเขาเนี่ยกันนั่นแหละทรมานร่างกายดีกว่านะพระองค์ก็ไปตอนนั้นมีปัญจวัคคีย์ทั้ง5เนาะโกณฑัญญะวัปปะพัทธิยะมหานามะอัสสชินี่โดยที่เมื่อพระองค์บวชใหม่นี่ใจบวชใหม่เกิดใหม่เนาะก็โกณฑัญญะนี่ก็อายุนักนะโกณฑัญญะนี่ก็ไปทำนายว่าเจ้าชายพระโอรสของพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยจะได้เป็นพระพุทธเจ้าก็เลยพระองค์ก็เลยเนี่ยเหมือนกับที่เขาเคยเนี่ยกันนะเนี่ยบางสิ่งบางอย่างพระพุทธเจ้าบนตรัสว่านะบางอย่างเนี่ยสืบกันมาหลายปีนะเป็นพันปีนะมันก็บ่สามารถจะฟันธงได้ว่าอันนั้นมันจะถูกง่ายยังเมี่ยงเลยเนาะป่าเมี่ยงเนี่ยสมัยเก่าเนาะโอ้ไผ่ไปฟันเมี่ยงนี่ปัดเท่ามันแจ้งดากันนะแจ้งแล้วหมอนี่บัดนี้ไม่ฟันเมี่ยงเก่าบัดเดียวมันยังอันน่ะฟันเฮ้ยฟันเนี่ยค่ายังลำไยเนี่ยกะเพิ่นว่าฟันต้นลำไยเอาจนปอมเมียอะไรนี่มันจะออกหน่วยดีว่ามันจะออกหน่วยดีพระองค์ก็ไปเนี่ยยังที่เขาเนี่ยเขาว่ามันเป็นคำราชาศัพท์เนาะกดพระทนโดยพระทนกดพระตาลุโดยพระชิวหาจนพระเสโทไหลออกจากพระกัจฉะโอ้ฟังผู้เรื่องวันนี้นะกดพระทนโดยพระทนพระทนก็คือเขี้ยวเขาน่ะกะฟันคนไทยแล้วว่าฟันคนเมืองว่าเขี้ยวเขาแปลภาษามันบางทีมันบางคนนี่เอาง่ายเป็นยากก็มีนะแต่พระพุทธเจ้านี่เปิ่นเอาที่มันยากมาเป็นเรื่องง่ายบ่ต้องไปอย่างนักเอามันเข้าใจกันนะเข้าใจกันกดพระทนด้วยพระทนก็คือกดเขี้ยวด้วยเขี้ยวน่ะกดฟันด้วยฟันน่ะกดพระตาลุด้วยพระชิวหาพระตาลุก็คือเพดานบนน่ะบนเขี้ยวน่ะด้วยพระชิวหาคือลิ้นเอาลิ้นสอดไปแล้วพระทนนี่จนพระเสโทไหลออกจากพระกัจฉะหมายว่าพระเสโทคือเหงื่อทะยะอันปบนี่เหงื่อออกจากรักแร้นะกัจฉะคือรักแร้นะเนี่ยมา2 ปีก็ประสบความสำเร็จกันอันที่2ก็คือกั้นลมหายใจเข้าออกบางผู้บางท่านก็ไปบอกว่าอาจารย์กั้นลมหายใจเข้าออกมันก็ตายไก่บัดใจกั้นผ่องปล่อยออกผ่องกั้นผ่องปล่อยออกผ่องเนี่ยจนหูนะ
ถ้าสังเกตถ้าเขาไปดอยนะดอยสูงนี่หูมันจะอื้อนะอย่างดอยนางแก้วเนี่ยดอยนางแก้วที่พระอาจารย์เขาไปทำกันเนาะในขึ้นสีขาวเนี่ยเปิ่นไปทำที่ดอยนางแก้วเนี่ยโอ้ไปแปลงพระธาตุไปแปลงอย่างกันถ้าเอาขึ้นสูงไปปุ๊บเนี่ยหูมันจะอื้อได้ก็ทำมา2 ปีก็ประสบความสำเร็จก็บาหันได้อะไรอย่างก็เลยมาเปลี่ยนแผนอันที่3ก็คืออดอาหารแต่ว่ามันจะว่าอดคือกินบ่ต้องกินนักกินน้อยๆผ่อนลงนะเปิ้นเคยทดลองนะเปิ้นเคยทดลองกันฝรั่งนี่เปิ้นทดลองว่าเปิ้นเอาหนูนี่นะมาเอาหนูน่ะพวกหนึ่งคือกินอิ่มกูฆ่าบ่มันกินติ๊กแล้วแหมหนูแหมกุมคือกินผ่องบางคือมันอดผ่องนี่นะบางคือมันนี่ผลปรากฏว่าหนูที่กินอิ่มทุกขามน่ะตายก่อนเฮ้ยนะสังเกตว่าหิวกับกัดเนี่ยอันใดจะตายก่อนลองคิดว่าเด้อเท่ากินแล้วมันกัดโอ้มันดึงลำบากเนาะนั่งก็บ่ม่วนนอนก็บ่ม่วนเดินก็บ่ม่วนเนาะแต่ถ้าหิวนี่มันยังพออยู่เนาะหิวนี่มันยังไปได้อยู่หรอกถ้ากัดนี่ลำบากโอกาสที่จะตายนี่กัดจะมีนักกว่าหิวฉะนั้นคนเฮานี่อดพ่องนะอย่างพ่องนะก็ชีวิตจะยืนยาวโดยเฉพาะการเนี่ยการบางคนก็ว่าเฮ้ยมันเนี่ยการมันละอยู่แบบสบายดีกว่าน่ะโรคภัยไข้เจ็บสบายแล้วมันจะบ่สบายเนอะสบายแล้วมันสบายมาเอาทั้งร่างกายอย่างรถนี่กะถ้ารถนี่เฮาจอดไว้มันเสียนะบึดยางเสียว่ะบึดแบตหมดว่ะบึดนั่นบึดนี่แน่ถ้าวิ่งนี่มันก็ใช้ได้นะพอมันวิ่งเปิ้นว่าในคนที่ปากีสถานเนี่ยที่เปิ้นอายุเป็นร้อยๆนะคนบางคนในปากีสถานในกลุ่มหนึ่งของเปิ้นว่าคนกลุ่มนี้จะได้อายุยืนยาวเปิ้นว่าคนกลุ่มนี้เปิ้นยักการว่าเปิ้นก็ไปให้ไปสวนปลูกนั่นปลูกนี่ออกกำลังตลอดแล้วกินอาหารก็กินอาหารที่มันบริสุทธิ์เป็นอาหารที่เขาว่าถ้ากินอาหารที่บริสุทธิ์จริงๆก็คืออาหารที่ตามฤดูกาลตามฤดูกาลนี่มันฉีดยานะถึงเวลาหน้าพักละก็กินพักละอย่างสมัยเก่าเนาะอย่างพ่อครูท้องวันเจดนะก็ว่าโอ้โหพักละมีเป็น30 ถ้วยนะมันมีร้านค้าย่อยนะเหมือนบะเดียวเนาะบะเดียวนี่ก็ในทั่วบ้านมันก็มีร้านค้าย่อยแต่ว่าสมัยเก่ามันก็ไปตามนั่นนะตามฤดูกาลโมโหจะจำถ้วยใดนะบะเดียวนี่ก็มีอาหารมีหลากหลายสมัยเก่านี่ถ้ามีงานศพงานสากขึ้นวันใหม่กินแขกแต่งงานเนี่ยต้องล่มงัวล่มหมูเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยมีเนาะเพราะว่าเฮาไปซื้อร้านค้าอย่างต่างๆเนี่ยมันก็พ้นจากตัวนั้นได้พ้นจากตัวนั้นได้ก็ได้รับความเฮาหลีกเลี่ยงได้เนาะหลีกเลี่ยงได้พระองค์ก็ทำก่อมประสบความสำเร็จในที่สุดพระอินทร์ก็เลยมาทำเครื่องหมายคือพระองค์ได้ฮู้ว่าเอาซึ้งนะพินซึ้งน่ะมาดิดครั้งแรกมันก็ย้านน่ะตับเสียงก็บ่ม่วนแหมกำก็เอาคือมันเข่งนะดิดสายมันก็ปุ๊ดนะแล้วก็แหมกำก็เอาเป็นกลางคือบ่ตึงนักบ่ย้อนนักเอามาดิดผลปรากฏเสียงม่วนพระองค์ก็เลยเกิดความคิดว่าการปฏิบัติเฮาเนี่ยมันเข่งเกินไปมันเป็นการทรมานร่างกายเกินไปนะเพิ่นว่าที่ธรรมจักรเนาะที่เป็นสวดแล้วคืนนี้เนาะอัตตกิลมัฏฐานุโยคกามสุขันนิกานุโยคนะพระองค์เทศตามความจริงที่เพิ่นเคยประสบการณ์มา
เปิ้นว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคก็หมายคือการทรมานร่างกายการทรมานร่างกายนี่เขาเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคเพราะว่าประเทศอินเดียก็มีนักแล้วก็กามสุขันธิกานุโยคคือประเทศอินเดียสมัยเก่าน่ะบางทีเอากามมาเป็นความสุขของชีวิตหมายความว่าในตำนานเอาความจริงว่าเนาะมีลัทธิของฤาษีบางกลุ่มนะถ้าไม่หญิงจะแต่งงานนี่สุมาเด้อต้องไปนอนด้วยฤาษีนะมันจะได้บุญนะเป็นความเชื่อนะอันนี้นี่คือพวกกามสุขันธิกานุโยคพระพุทธเจ้าเปิ่นตรัสว่าอันนี้มันเป็นบ่อเกิดของการสร้างบ้านเรือนนะเป็นบ่อเกิดของการสร้างบ้านเรือนอันนี้ก็บ่ถูกต้องปฏิบัติสายกลางมัชฌิมาปฏิปทานะตามมรรคมีองค์8สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติและสัมมาสมาธินะอันดับแรกคือเป็นสัมมาทิฏฐิก่อนก็คือความเห็นชอบมีปัญญาที่ชอบมีปัญญาที่ชอบแล้วกี้ไปเนาะที่ว่าปัญญากับศรัทธานี่คือมาด้วยกันเช่นว่าขี้เต้าเนาะเรื่องบัดเต้านะกันนี่คือมันมีอย่างหนึ่งนะบางตนเพิ่นก็ลืมของเก่าห้องที่ไปมันเป็นเรื่องอะไรอย่างกันแน่นี่สำคัญมากเลยนะเดี๋ยวกี้เรื่องบัดเต้าเนาะศรัทธาญาติโยมก็หันบัดเต้ากันนะมีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอยากจะทำบุญพรุ่งนี้ตุเจ้ามาเสริมเจ้าไว้ฮะนะตุเจ้ามาพบกับอธิษฐานบัดเต้าค่ะอย่างบัดเต้านี่แดงเหมือนดอกมันจะแดงเหมือนดอกบัวนะถ้าเป็นข้าวเนี่ยข้าวของข้าเจ้าขาวเหมือนดอกบัวยกขึ้นทูลหัวตักบาตรพระสงฆ์จิตใจจำนงจงใจต่อพระนิพพานนะเปิ้นในศาสนาพุทธของเขานี่ถ้าตามทั่วไปนี่เปิ้นว่าถ้าเขาเนี่ยหยังก็ดีก็เพื่อพระนิพพานเพื่อการหลุดพ้นจากทุกข์นะแม้แต่ในเส้นสลากเขาอะเนาะมันจะมีอิมินามหาสลาสลากพัฒนังนิพพานังปรมังสุขขังนะหมายว่าที่เขาตามสลากครั้งนี้ก็เพื่อพระนิพพานนะเนี่ยก็คือเป้าหมายไม่ใช่อย่างอื่นนะคนแบบเดียวนี่มันก็ในภาคเหนือเขาตะกอนมันจะไม่ค่อยมีแต่ใดแบบเดียวนี่เริ่มมีกันละบางทีหันต้นไม้ก็ไปขูดต้นไม้ห้องบลังตัวเลขออกหันค่ายนะบางทีกับทุกเจ้าไปบิณฑบาตปุ๊บใส่บาตรขอทุกหวยมั้ยล่ะมันจะกำให้นักเกินไปเนาะเปิ้นว่าการฮื้อตานคือความเสียสละอย่างฮื้อความหันเกตตัวเข้ามาครอบงำจิตใจเฮานะถ้าความหันเกตตัวครอบงำจิตใจของเฮาเนี่ยมันผลตานของเฮาจะน้อยลงฉะนั้นเมื่อพระองค์ไปปฏิบัติทางจิตเนาะโดยกำหนดลมหายใจที่ปื้นต้นโพริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาเนาะพระองค์ก็ไปนั่งภาวนากำหนดลมหายใจเมื่อก่อนยังติว่ามีมารมานางตัณหานางราคะนางอรดีนี่มายั่วยุเมื่อพระองค์คิดถึงความหลังเมื่อพระองค์ในอยู่ในวังมีทุกสิ่งทุกอย่างมีไม่หยามียิ่งที่งามอย่างต่างๆเนี่ยมันก็คงจะเป็นตัวอย่างอย่างนั้นนางตัณหานางราคะนางอรดีหรือว่ามารเนี่ยมาหล่อลวงบ่ฮื้อพระองค์จะต้องตรัสรู้แต่ที่นี่มันก็มีแม่ธรณีนะมาช่วยได้ปารมีของที่พระองค์ได้สร้างมาแต่ละภพแต่ละชาติก็ฝากไว้กับแม่ธรณีก็เลยทำให้พวกมารนั่นสลายไปพระองค์ก็ได้บรรลุการเป็นพระพุทธเจ้าเนาะเช่นปุพเพนิวาสานุสติญาณรู้จักระลึกชาติได้พระองค์สามารถระลึกชาติได้บ่มีกำหนดนะ
ยังเขาศึกษาเรื่องพระเวสสันดรเนาะพระเวสสันดรที่ตามวัดตามวาต่างๆเนี่ยก็จะวาดเกี่ยวกับพระเวสสันดรเนาะตั้งแต่พุทธทัศพรหิมพานต์ธนขันธ์วรรณประเวศจูจกจุลพลมหาพลกุมารมัทธีแล้วก็สักบันมหาราชสักตินครโอ้ละครเปิ่นตั้งเชียงใหม่เปิ่นนิยมกันเนาะนิยมกันเตดมหาจารย์ตนใดเตดดีนี่เท่าโรเปิ่นนิมนต์กันไปละตัวเจ้าเหมือนกันอะถ้าไปปุ๊บเปิ่นเอาเสียงว่าหรอถ้าตัวนี้เสียงใหญ่เปิ่นเฮอไปเตดมหาราชเสียงกลางจูจกอย่างนี้นะถ้าเสียงน้อยนะบางรูปเปิ่นก็เสียงน้อยเปิ่นว่าเตดมัทธีพ่อนางมัทธีเปิ่นเป็นไม่ยิงหรอกก็เสียงน้อยวันกันนะถ้าเสียงละอ่อนนะเสียงละอ่อนก็คือเสียงกลางแล้วก่อนก็อยู่จอมต้องก็ไปฮัดเหมือนกันนะไปฮัดที่พุ่นวัดรอยเคาะเปิ่นก็เฮียนตัวเมืองด้วยแล้วก็เฮียนทำหาจ้าเปิ่นก็เอาเน้นเอาทุเจ้าอย่างก็ไปเฮียนด้วยเปิ่นกันนะว่ามันเป็นยังไงเนาะอาจารย์มันก็สอนดีนะเปิ่นสอนดีขายนักมวยมีขายหรอ นักมวยมีขายนักมวยมีขายคล้ายๆกับเปิ่นเต้นนะกะถ้าบางคนเต้นไปพอทีวีพออย่างเต้นมันก็ได้แต่ว่ามันมีครูบาอาจารย์สอนนะเปิ้นก็สอนจังหวะนะเปิ้นเริ่มแรกเปิ้นก็คัดเสียงก่อนบางคนที่ละครเขาก็บอกฮู้นะว่าเสียงในเสียงนอกมันเป็นจะได้เสียงในบางคนก็มีนะบางคนก็มีเสียงคนนี่มันมีเป็นล้านนะแต่ละคนเสียงจะบ่เหมือนกันเสียงจะเหมือนกันอย่างนักร้องกันนั้นก็นักร้องโอ้ยสิริพรก็เสียงไฟแหมยางตายอรไทยก็เสียงไฟแหมยางไอ้นี่แล้วนักร้องใหม่ๆก็ห้องดีด้วยอย่างลีโอกะไรอันกันห้องได้เป็นร้อยเพลงเขาจะไปคิดว่าละออนเดียวมันห้องเพลงนักแบบมันก็เกี่ยวกับความฝึกฝนกันนะฝึกฝนเปิ้นบอกว่าอาจารย์เปิ้นบอกว่าถ้าไผ่ห้องแมวห้องหมาได้เนี่ยเขาเรียกว่ามีเสียงในเสียงในคือเสียงออกจากทางในน่ะเช่นว่าจังซ้อเนี่ยจังซ้อที่เปิ้นเปิ้นอย่างนี้แสดงว่ามันมีเสียงในเนาะหรือว่าหมอล้ำอย่างเนี้ยเปิ้นก็มีเสียงในถ้ามีเสียงในมันจะออกมาได้เนาะมันจะออกมาได้เปิ้นก็ว่าท่านสังวนนี่เตดมหาจารย์ได้เปิ้นเลยคัดไปอยู่แหมห้องโอ้มันเตดมหาจารย์นี่มันต้องฝึกฝนขนาดเนาะมันอยากกว่าเพลงก่อนนะดอกกอนก็อยากไปเตดเหมือนกันนะเขาว่าโอ้เตดเข้าท่านี่โอ้มันเป็นมวยข่ายเนาะเห็นว่าถ้ายกตัวอย่างอย่างทำกุมันที่ว่าทำกุมันกันว่าพี่ก็ลังต่อยไปบนกันว่าคนก็ลังต่อยตามมากันจากว่าสัตว์ลิชานก็ลังต่อยไปตามเจ้าก็พร่ำหัวเสียงคนนี่แค่เดินทำนะถ้ามันเป็นกาบมันก็มีอย่างเขาว่าเป้าไก่ใบไตขัวก้อมนกเขาเหินน้ำดันปื้นนะถ้าไผ่เตดได้ถึง4 ทำนองเนี่ยนี่แค่ลูกคอนะลูกคอ4 ทำนองก่อนนะแต่ทั่วไปก็ธรรมวัดนี่ก็หมายความว่าการเดินธรรมมันก็ไปตามแต่ละจังหวัดเนาะเช่นลำปางอาจจะไปแหมธรรมวัดไปแหมจังหวัดหนึ่งตามท้องถิ่น
จังใหม่ก็อาจจะไปแหมยังจังไห้ก็ไปแหมยังแป่นานก็ไปแหมยังแล้วแต่ท้องถิ่นของนั่นแต่เนื้อหาก็คืออันเดียวกันคือเพื่อได้หู้ประวัติความเป็นมาของการสร้างบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเฮาตอนพระเวสสันดรเนี่ยถ้าไผ่ฟังจริงๆนะจะมีประโยชน์มากจะมีประโยชน์ในการครองชีวิตในการทำจิตใจเป็นยังไงยกตัวอย่างอย่างนางอมิตตาเนาะที่ว่าแกอายุ16เนาะแกจะต้องไปป่อคือจูจกนี่เอาเงินฝากป่อแม่ไว้แล้วก็ทีนี้เมินหายไปหลายปีมาสักเดือนนะเลยเอาเงินไปจ่ายไปอย่างก่อนนึกว่าจูจกมันตายแล้วเนาะทีนี้จูจกก็กลับมาทวงเอาเงินมีเฮ้อเลยเอาลูกสาวเฮ้ยเลยเอาลูกสาวเฮ้อก็นางอมิตตาเนี่ยพอดีมาเนาะมาอยู่กับเนี่ยผัวแกเนาะผัวแกเมียหนุ่มแล้วเดี๋ยวนี้มันแปลกเมียแกผัวหนุ่มอย่างชุติมาชุติมาก็ผัวหนุ่มก็ละไปละเนาะสุนารีราชสีมาอันนี้แม่ยิงแกแต่ประจายหนุ่มแล้วก่อนนี่ประจายแกแม่ยิงหนุ่มแม่ยิงอยู่16หรอปูพามดูพน50 ปลาย60 ปลายละซ้ำบางงามเลยนะรอก็มองามก็บางงามมันมีคล้ายๆว่านางก็ปฏิบัติเนาะเพราะนางอยู่กับพ่อกับแม่ปฏิบัติมาตลอดคือพื้นฐานจิตใจดีนะแล้วก็วันนั้นไปก็ยังว่านะกะหมู่เจ้าบ้านเขาหมู่ปอเฮียนหมู่นั่นนะก็ขอยchú chốtมันได้เมียหนุ่มด้วยแล้วแถมปองามด้วยนะแถมปอการบ้านการเฮียนก็ดีด้วยนะเนี่ยกินเนี่ยว่าสะปะสะเป็นก็ไปว่าเมียตัวเก่าละว่าเมียนี่เอ้ยมันเหมือนเมียchú chốtเลยนะเปิ่นนั่นโอ้เปิ่นงามด้วยเปิ่นเนี่ยกินเนี่ยว่าทักน้ำทักอย่างได้เมียมันโคตรกะตอนนั้นมันเปิ่นไปทักน้ำกันเนาะทักน้ำที่น้ำบ่อนะมันคงจะมีประปาเหมือนสมัยเดียวนี้เนาะเปิ่นก็ต้องไปทักน้ำน้ำบ่อนางอมิตาก็ไปช่วยกันหมู่นั่นกันเลยว่าเสียหายกันนางนี่ฉันได้ไผ่เอานางด้วยกันถึงมาเอากระปูโจ๊กอย่างอันอย่างนี้น่ะนางก็โคก็ให้เนาะพลิกมาบานว่านาปูโจ๊กก็เลยถามว่านางไปให้อะยังไงนะนางก็บอกว่าไปตักน้ำหมูนั่นมาว่าเงยอย่างอันอย่างนี้ปูโจ๊กก็เลยว่ามันต้องวันหน้ามันต้องไปตักน้ำอยู่กับบ้านนั่งกินนอนกินดีกว่านั่งกินนอนกินดีกว่าแกก็เลยบอกว่ามันมีหญิงที่ไหนที่จะต้องฮื้อประจายเนี่ยเป็นแม่หญิงที่ตระกูลของแกมันเคยสอนไว้อย่างนั้นแกก็ต้องปฏิบัติสมัยก่อนอินเดียนี่เปิ่นจะมีนี่นะรับนี่ต้องฮื้อผัวรับก่อนนะถ้าจะนอนก็ต้องเอาผมเนี่ยไปอันนี้ครับตีนของประจายอย่างนี้นะมันจะมีกินก็จะต้องไปกินก่อนตัวเจ้าเหมือนกันบางตนนี่หู้เรื่องตนพรรษาน้อยไปจำก่อนพระเถระมาเถระต้องดูบนถ้ามหาเถระเพิ่นยังบ่ได้ฉันเดี๋ยวเฮาก็ต้องไปอันนี้เดี๋ยวแต่บัดเดี๋ยวนี้ส่วนมากมันก็ยังว่านั่นน่ะบางคนก็ได้เรียนได้ศึกษามาน่ะอยู่ๆก็มาบวชเลยก็ได้โหวินัยโหกฎระเบียบของเปิ้นยังเฮาจังหันในทีวีในอย่างเนี้ยที่ทุกเจ้าไปเนี่ยบัดนี้อย่างก็เพราะมันได้ศึกษามาก่อนนะมันเป็นแต่ว่าเนี่ยมันเป็นชาวบ้านอยู่เนี่ยวันนี้มันมาบวชเกินมาทำเสียก็หาว่าพระศาสนาเสียมันใจ
มันมามันวัดนี่มันจะป้องกันกิเลสได้หรอไม่ใช่ว่าเข้าวัดมาปุ๊บบาดท่อกำแพงดูดกิเลสไปหมดนะมันคงจะมีก้ามันคงจะมีกันเนาะอย่างนั้นอ่ะฉะนั้นเจ้าพูดของเขาก็ต้องทำจิตใจเนาะทำจิตใจเป็นกลางฉะนั้นเมื่อทุกเจ้าพอจะมาเป็นเรื่องมาเต้ายังหมดเดี๋ยวเราพอละได้นึกได้เอาละทุกเจ้ามาปุ๊บเอาเต้าใส่ละ อธิษฐานเนาะอธิษฐานปุ๊บบัดเต้าบ่พาเฮ้ยเอาใส่ถึงแก่นเนาะเอาใส่ถึงหน่วยสบายใจละทุกเจ้าก็เอวังหนตุทุกเจ้าละก่อนเปิ่นใจปั่นป้อนนักนะแล้วพระสมัยเก่านิ่มปั่นป้อนถ้าพระสายทั้งอีสานก็เหมือนกันสมัยสายหลวงปู่มั่นสายอย่างเนี่ยที่เปิ่นส่วนมากเพิ่งจะบ่ปั่นป้อนเพราะว่าเปิ่นจะไปปั่นที่วัดแล้วก็ใส่แล้วก็ได้ถ้าจะว่าก็สมัยพุทธเจ้าก็เอวังหนตุแต่บางผู้บางคนนี่ก็ว่าทุกเจ้าอย่างมาเฮือป้อนสั้นมันย่ำยาวจริงๆถ้าเอาไปแปะนี่นะเป็นหน้ากระดาษนะปัตถนังอันว่าความปรารถนาของท่านมีฉันใดโอ้นักขนาดเลยมันมีนักที่จะมาแปะกันนี่นะแล้วก็ทุกเจ้าก็ไปได้อย่างไปได้ของกินสักอย่างล่ะบัดเต้ามันเต็มหมดปัดตอนเดินตุปัดตุเปกันเนี่ยนี่เขาเรียกว่าศรัทธานักลำไปแต่ขาดปัญญาก็หมายถึงว่าการจะว่าถ้าทุกเจ้าวันเอาเจ้าเขาเนี่ยปุ่นก็ได้อย่างอื่นแล้วเขาก็มันมีประเพณีของพี่น้องไทยใหญ่เนาะคนเขาเรียกเงี้ยวนะเปิ้นจะมีประเพณีอย่างหนึ่งคือตาลเข้ารูนี่หมายความว่าเนี่ยสมมติว่าวันเข้าพรรษานี่ปุ๊บเนี่ยคนก็มาตานนักเนาะตัวเจ้ามีตน2 ตนมันจะไหววะปัดท่อหัวนึ่งนี่ปัดอย่างสปะสเปดมาในวันเดียวมดนะถ้าข้าอย่างน้ำนองทีเดียวเนี่ยแล้ววันต่อมาเนี่ยทุกเจ้าได้ฉันอย่างละเวลาเพิ่นจะถวายเนาะถ้าเป็นกล้วยก็ให้มันดิบไปก่อนพอมันจะต้องสุกแค่2-3 วันเนี่ยเหมือนกันคำโบราณเป็นว่าตาลคือกินคือมันกินเหมือนม่าน ตาลคือตาลเหมือนเงี้ยวเป็นว่าอย่างนั้นนะเนี่ยเป็นหูวิธีการตาลนี่เพราะว่าวันหลังนี้ทุกเช้าผมได้ฉันอย่างมันมาวันเดียวเนี่ยมันมาวันเดียวหมดคนนั่นเก่าตาลต้องบัดสมัยเก่านี่ซ้ำให้เนาะตาลเจอขันโอ้ทุกเจ้านี่ปั่นป้อนคอแหบคอแห้งหมดคอแหบคอแห้งบัดเดี๋ยวนี้เพราะว่าสมัยเก่านี่มันบัดได้เขียนหนังสือกันเนาะส่วนมากก็หู้หนังสือกันนะแต่ว่าบัดเดี๋ยวนี้เปิ่นก็เขียนกันไปเลยไผ่ตันไผ่ปล่ำทุกเจ้าก็จะว่าโอ้ดีหลีอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีสุภมังคระอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายวัดนี่ไม่มีนายนั่นนางนั่นจะอุทิศกุศลไปหาไผ่ก็ว่าไปกะอย่างเขาเขียนไปสนีเนี่ยกะตานไปหาคนนั่นคนนี่ไปตานหาผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ตานไปหาเทวบุตรเทวดาตานไปหาอย่างต่างๆก็ว่ากันไปนี่ก็เขียนทุกเจ้าบอกเก็บอย่างนั้นก็อ่านไปเป็นคนน่ะมันก็จะได้เร็วนะเพราะว่าสมัยเก่าทุกเจ้ามันนักล่อบางวัดนี่ทุกเจ้ามีเป็นเป็น4เป็น5เนาะเน้นมีเป็น10ปุ่นช่วยกันบัดเดี๋ยวนี้ทุกเจ้าตนเดียว2 ตนบางทีเปิ้นก็อายุนักแล้วเนาะเสียงเพิ่งก็บาอันนี้นะบาดังเนาะมันดังทุกเจ้ามันแปลกกันนะมันเหมือนเจ้าบ้านนะเจ้าบ้านนี่เวลาทำราชการอย่างต่างๆเป็นครูบาอาจารย์เป็นกินบำนาญล่ะกินบำนาญก็บอกใครได้ยะอย่างทุกเจ้าเนี่ยนะยิ่งแกยิ่งตุกนะจะบอก
อย่างหลวงพ่อท่านพระครูท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินนะบางทีมันลืมนะมันต้องว่ามันด้วยเนาะพระครูปฏิภาณธรรมทินหรือว่าคล้ายๆว่าหลวงปู่นะหลวงปู่ถ้าว่าจื่อเป็นแต่แล้วก่อนก็ลุงศิษย์เนาะหลวงปู่ศิษย์เนี่ยเป็นอาจารย์ของอาตมาเหมือนกันนะสอนนักธรรมตีทำโทตอนนั้นไปเฮียนก็อาตมาอยู่เมฆจานเนาะวัดเมฆจานตอนนั้นก็เป็นขยมแล้วก็เป็นเน้นแล้วก็เป็นเปิดบาลีพระครูพิสารนครกิจเจ้าคณะอำเภอเวียงเฝ้าเนี่ยเป็นไปเปิดที่วัดดอยจอมพอแล้วก่อนเน้นมีเป็น50หรอวัดดอยจอมพอนี่นะมันก็อิสระไปยังอยู่วัดดอยจอมพอนี่นะดอกก่อนนี่มันจะมีของอย่างไผ่จะลงมาหมดก็ได้ไผ่จะไปเอาอย่างมันก็มีอย่างนะน้ำกว่าเจ้าบ้านเป็นตักขึ้นเป็นกุฏิตักขึ้นเวลาเข้าเหลือเพิ่นก็เอาน้ำคู่แต่ถ้ามันสุดโมก็เอาน้ำคู่มาย้ายกันก็เอาเข้าเพิ่นไปนะเพราะว่าเพิ่นก็มาได้ฉันเนาะได้ฉันอันนี้ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยพอดีไปเรียนบาลีก็มหาสุริยนต์เพิ่นหนีไว้อ่ะนะรอเล่าในที่สุดก็มาเรียนนักธรรมกับท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินนี่ทำโทอันนี้ก็ที่หลังมาก็บาลีก็ร่มไปด้วยความตั้งใจของท่านพระครูวิสารนครกิจนี่ที่วัดเปยไฮเนี่ยที่หลังก็เลยนิมนต์หลวงพ่อเจ้าคุณนะท่านมหาทรัพย์นรินทร์โทนะจากวัดพุทธบาทตักผ้ามาสอนที่วัดปังหิ้วก็เลยเกิดลูกศิษย์ลูกหามาไปอยู่กรุงเทพเป็นอย่างไรสิ่งหลายอย่างด้วยกันอันนี้ก็คือความเป็นมาฉะนั้นการที่พระพุทธเจ้าเฮาเนี่ยปุพเพนิวาสานุสติญาณรู้จักระลึกชาติได้ระลึกได้จนเป็นบ่มีที่สิ้นสุดบ่มีที่สิ้นสุดกี่แสนกี่ล้านชาติเพิ่นก็จำได้หมดสมัยนั้นเพิ่นเคยเป็นคนนั่นคนนี่เป็นอย่างอันอีนี่เพิ่นจะหู้หมดเลยแต่เฮานี่บางครั้งมันคล้ายๆจิตเฮามันละเอียดเหมือนเพิ่นเนาะบางคนนี่กินข้าวตะวานี่กินข้าวกับหยังบานี่นะบางทีก็จำคนจำได้พ่องบ่จำได้พ่องอาตมาบางครั้งก็เหมือนกันนะบางผู้บางคนก็ไปถามอาจารย์จำเจ้าได้ก็วะโอ้เขาก็เลยมารยาทก็จำได้ก็อันชื่ออย่างวะปะโถในที่สุดมีหลวงพ่อขานนะหลวงพ่อขานที่เป็นอยู่อำเภอเวียงชัยเนาะเป็นพระสายปฏิบัติเนาะเวลาเป็นจัดงานวันเกิดของเปิ้นเนี่ยญาติโยมก็มาทั่วทุกสารทิศเนาะก็ถือว่าเป็นพระอรหันต์นะในสายหลวงปู่มั่นเนี่ยเปิ้นจัดงานขึ้นมาเนี่ยไผก็อยากจะไปไหว้ไปสาบนเนาะไปไหว้ไปสาบนขอบารมีเพิ่นน่ะแต่ว่าบารมีเพิ่นมันมีโยมหั่นคนเป็นโยมทั้งภาคกลางมันอยากจะให้คนอื่นได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยคุ้นเคยกับหลวงปู่หลวงพ่อขานเปิ้นตีพระที่ปฏิบัติดีเพิ่นก็ทำตัวแบบง่ายๆนะเปิ้นมันมียศมีเกียรติอย่างนั้นเปิ้นก็อยู่ของเปิ้นไปพระที่เปิ้นปฏิบัติดีน่ะมันเหมือนละอ่อนนะจริงๆเลยจิตใจเพิ่นนะบริสุทธิ์มากเลยถ้าอู้ถึงบ่มีความโลภบ่มีความโกรธมีความหลงมีความอิจฉาริษยาอย่างนั้นจิตใจสบายยิ้มแย้มแจ่มใสไผเข้าใกล้ก็โอ้ดีอกดีใจดีอกดีใจเพราะบารมีธรรมที่เป็นอยู่ในจิตในใจโยมคนนั้นก็อยากจะให้คนอื่นโชว์นะ
อยากจะให้คนอื่นได้โห่ว่าตัวเองนี่เคยครับหลวงพ่อที่มีชื่อเสียง ที่มีชื่อเสียง ระดับถือว่าเป็นระดับพระเกจิยิ่งใหญ่อะนะมีคนเคารพนับถือทั่วบ้านทั่วเมืองก็เลยตอนนั้นเป็นกับมาอันนี้ก็นะแกก็ว่าหลวงปู่จำหนูได้ไหมหลวงปู่จำหนูได้ไหมวะปัดโทษคนนักขนาดไผ่ไปจำได้หลวงปู่ว่าได้ว่าไม่จำมันละจำมันก็เป็นทุกข์นะคือบางคนไปถามว่าเขาก็ต้องมาย้อนหลังว่าเขาเคยหันคนนี่ที่ไหนเนี่ยมันก็ต้องทุกข์นะเหมือนกับเทปนะเทปที่เขาย้อนหลังนะย้อนหลังมันลำบากนะฉะนั้นแกว่าไม่จำมันไม่เจอมันอะจำมันก็เป็นทุกข์มาก็ได้ไม่มาก็ได้เนี่ยเพิ่นว่าอย่างนี้นะโอ้เพิ่นมาใจเอาอย่างไรนะเหมือนกับละครสมัยเก่าตอนเป็นพระเจ้าหนุ่มเนาะอาตมาภาพนี่ขอย้อนหลังสักน้อยเนาะอาจจะเสียมารยาทสักน้อยนะว่าอาจารย์สงวนเป็นไผ่นะเป็นพระเจ้าธรรมดาเนี่ยเดือนเนี่ยนะก็ถ้าอุตแต้เนี่ยก็คือบวชตั้งใจเป็นขยมะเป็นลูกกำพร้าก็แล้วกันเนาะ เป็นลูกกำพร้าพ่อแม่เสียทั้งแต่น้อยนะแล้วก็ทีหลังมาก็ได้มาอยู่กับป้าที่เมกาจานก็เลยไปยังว่านะไปเป็นขยมกะเป็นขยมปีก็ไปบวชเป็นเน้นเป็นเน้นได้พรรษาก็ไปอยู่จอมพอพระธาตุจอมพอไปเห็นบาลีนักธรรมอย่างเนี้ยเป็นเน้นเก้าพรรษามาอยู่ขีดีสาวมาอยู่ละครสมัยเก่าเนอะปกเฮียนนะเฮียนการสาวผู้ใหญ่พ่องอย่างพ่องเนี่ยเฮียนบาลีพ่องเป็นเน้นเก้าแล้วเป็นทุเจ้าเก้าสมัยเก่านะคือยุคก่อน ยุคก่อนเก่าแล้วก็ลาศึกขาไป8 ปีมาเป็กตีวัดพระเกิดอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะเป็นเจ้าวาดได้12ที่วัดพระเกิดละครเมกะจานเนี่ยก็ได้7 พรรษาแล้วก็ทีหลังก็เลยก็ตอนนั้นอยู่ก็เกิดก็ไปอยู่หลายทีมกันไปอยู่จอมต้องพ่องวัดพระธาตุสีจอมต้องเนาะไปเรียนบาลีไปเรียนปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็ไปอยู่อำเภอเสมิงหลวงปู่ทองหรือว่าพระพรหมคนนี้เป็นส่งไปอยู่อำเภอเสมิงแล้วก็ที่หลังก็กลับมาได้เป็นเจ้าวาดที่วัดพระเกิด12 ปีแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ม่อนเวียงที่ท่านอาจารย์ได้เอ่ยไปเมื่อกี้นี่คือม่อนเวียงละก่อนเนี่ยเพราะค้นขัวขนาดกว่าผีปีในก็ไปเพี้ยวกันข้างนึงนั่นแหละทีหลังก็เลยพัฒนากันเนาะตกแต่งพระธาตุโดยลวดลายล้านนาไทยแล้วก็ปลูกต้นพระเจ้า5 พระองค์แล้วก็ศาลาสุธรรมาจามาทีวี4สุธรรมาเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการตกแต่งฉะนั้นพระองค์เนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยเปิ่นจะโห่จักกันระลึกชาติว่าชาติก่อนเปิ่นเป็นอย่างตั้งแต่ขนาด10 จาดเนี่ย10 จาดสุดท้ายนี่มันยังละเอียดละออมากเลยแต่ละภาคนี่ก็มีการเตดเขาเรียกว่าทำปีนะทำปีก็ตั้งแต่เตมิยะเตชะสุนามาภูชเนอย่างเนี้ยเปิ้นก็จะมีกรรมสมัยเก่านี่เปิ้นก็มีกรรมคล้ายๆว่าเอาหัวใจมันนะเอาหัวใจบ่เอามดอย่างกระถาผีกัวกระถาผีกัวกับกระถาขัวผีกระถาขัวผีนี่มันต้องมีเนอะมันต้องกลัวคนเดียวบางคนก็คิดในใจว่าโอ้เขาผีมีในโลกลองไปอยู่คนเดียวกันมันบางครั้งบางคราวมันก็โอ้กับปากนะแท้ที่จริงมันก็ในส่วนลึกมันก็กลัวเหมือนกันดูเจ้ายังกลัวเลยตีเพิ่นว่ากระถากลัวผีกระถาผีกลัวกระถาถ้าทากลัวผีนี่มันต้องไปว่านะกระถาไอ้ผีกลัวนี่ก็น่าสนใจกันว่าทุสะนะโสนะโมพุทธายะทุสะนะโสนะโมพุทธายะ
นี่ก็ถ่ายไปกว่าคือมันมีหลวงปู่ซุกเนาะหลวงปู่ซุกที่เป็นวัดปักคลองมะขามเท่าเนาะที่เป็นอยู่จังหวัดพิจิตรเนาะเปิ่นได้เดินดงเนาะตอนนั้นเป็นผู้เจ้าหนุ่มอยู่เดินไปเดินไปอย่างท่านพระมหาชาติเดินนั่นเนาะไปหั่นไปนี่พระปะสเปดเหรอไปข้างพระเจ้าวงอย่างฟ้องเนี่ยนะที่นี่เพิ่นก็ไปเจอหมู่บ้านหมู่หนึ่งเปิ่นก็หาที่พักเนาะเพราะมันแรงแล้วนะหาที่พักเจ้าบ้านนั่นก็ว่าโอ้โยมพอจะมีวัดที่อาตมาจะไปพักก่อยนะหมู่นั่นก็บอกว่าอาจารย์มีวัดมีเหมือนกันนะวัดหมู่บ้านเนี่ยแต่มันไม่ไผอยู่ทุกเจ้าไปหมดไปอยู่วัดอื่นหมดอ่ะอยู่ไม่ได้มันจะได้เหรอโยมมันจะได้อยู่ไม่ได้มันผีเจ้าอาวาสวะหลอกขนาดเลยอ่ะพระเน้นก็อยู่ไม่ได้ผมนี่ไม่คืนผมไปเนอะวัดนะแต่มันต้องเน็ตขนาดน่ะไทยจะเจ้าอาวาสไทยจะบักใครดีเท่าที่ควรเนาะเขาเท่าผีกะยักษ์ก็ว่าแม่นนะบอกว่าใครอาจจะอยู่ในศีลในธรรมเท่าที่ควรน่ะเนาะเลยมาเกิดเป็นผีกะยักษ์สักอย่างนะหลอกหลอนนั่นก็ไปเป็นเทวดาก็มาไปเป็นเทวดาก็มาทีนี้ก็โยมอาตมาก็ต้องไปพักวัดอย่างได้กระจ่างเด้ออาตมาเป็นยังอาตมาจะไปพักวัดโยมคนนั้นก็ไปส่งก็รีบปิกมาอะเพราะกลัวผีนะหลวงปู่สุก็ไปปักคดนะกะอยู่หน้ากุฏิเจ้าวาดเก่านั่นแหละดีเจ้าวาดเก่านะแล้วก็มันตอนแรงนี่ยังเต่าได้นะถ้าเมื่อคืนมาพอโผอะไรอย่างอ่ะเป็นลมว่ะปัดมาวือโอ้แต่คนเฮามันก็ยังว่านะกะทุกเจ้าแล้วเนาะน่ากลัวกันอยู่คนเดียวเนาะไปอันกับของมหันตัวเนี่ยเอาทีนี้มาปุ๊บนึกถึงสวดกะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทธัสสะว่าไปกะนึกอันตีตัวเองก็เฮียนมาเนาะมันก็ว่าด้วยเฮาเหมือนกันนะว่าซ้ำของกวมละเพราะเป็นเจ้าวาดมาก่อนนี่เคยเฮียนสวดเฮียนอย่างมาก่อนนี่ซ้ำของกว่าเก่าอ่ะนึกคาถาตัวนี้กะทุสะนะโสนะโมพุทธายะทุสะนะโสนี่เป็นหัวใจเป็ดนะนะโมพุทธายะนี่เป็นหัวใจของพระเจ้าพระองค์ฉะนั้นเป็นใจกันมาเมินนะทุสะนะโสนะโมพุทธายะเปิ้นยังเสริมน้อยนะว่าผีเป็นหรือจะสู้ผีตายหรือจะสู้คนเป็นเปิ้นแถมมันก็เอ้ยกำนักก็หายไว้เฮ้ยเปิ้นอยู่หันทำลายวันก็บ่เป็นอย่างนี่ก็คือมีมาตั้งแต่โบราณกาลการระลึกชาติของพระพุทธเจ้านี่บ่มีที่สิ้นสุดอันที่สองคือจุตุปัฏฐานรู้จักกันจุติและเกิดของสัตว์ทั้งหลายเปิ้นบ่ใจโหเฉพาะเปิ้นนะเปิ้นหู้คนอื่นด้วยนะว่าคนนี่500 จาดเป็นอันยังมาก่อนมันถึงได้มาเป็นอย่างอี้เนี่ยบางผู้บางคนยังบ่เข้าใจว่าหมอนี่ทำความดีมันจะได้ตายโหงหมอนี่ทำความดีมันจะได้หล่ำจะได้รวยอย่างเงี้ยเพราะคนเฮามันมีอดีตบ่เหมือนกันเนาะเฮามันจะเกิดมาแต่ภพชาติเดียวเฮาเกิดมาหลายภพหลายชาติบางคนไปถามพระพุทธเจ้าว่าหมอนี่ทำความดีเขาวัดเขาว่าจะได้ถูกลดจนพระพุทธเจ้าก็เลยย้อนหลังเลยว่าลองไว้พอให้
แหมสาวจาดจีคนเนี่ยก่อนมันจะมาเป็นคนนี่อ่ะมันทำมาอย่างพ่องนะพระพุทธเจ้านี่เป็นหูดแจ้งนะยานของเปิ้นนี่เต่ากับพระอาทิตย์ตอนกลางวันเตียงโทรศัพท์ก็หัวเป็นโทรศัพท์แก้วก็หัวเป็นแก้วตัดหนึ่งบ่เป็นสองคือพระพุทธเจ้านะบ่มีพิษบ่มีผ่านถ้าอันจะไปเป็นพระพุทธเจ้าได้ยังไงเปิ้นยังมีซ้ำว่ายังพระเจ้าสุภพุทธะที่เป็นป่อของนางพิมพาเนี่ยนะแกแกล้งพระพุทธเจ้าแกว่าโอ้พระพุทธเจ้าเนี่ยจนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยออกนอกเมืองไปบวชไปอย่างบ่สนใจลูกตัวเก่าอย่างอันอย่างนี้นะแกโคตรสุภพุทธะนะเลยแกล้งพระพุทธเจ้าบางทีพระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตก็เอาไม้เอาอย่างมาขวางไว้อย่างต่างๆเนี่ยสารพัดอย่างพระพุทธเจ้าตรัสว่าสุภพุทธะนี่จะตายภายใน7 วันโอ้โหเปิ้นว่านี่นะตอนนั้นแกก็กลัวตายนี่กลัวว่าแกพยายามแก้กรรมของพระพุทธเจ้านี่ว่าเขาไปอยู่ปุ่นปราสาทชั้นที่7ปุ่นเอาพวกทหารพวกยังคุ้มครองอย่างดีคุ้มครองป้องกันอย่างดีก็เลยท่านกะแกว่าจะต้องพระพุทธเจ้านี่บัศักดิ์สิทธิ์แน่นอนที่ว่าแกจะเสียชีวิตภายใน7 วันนี่นะในที่สุดวันที่6ก็เป็นอย่างวันที่1 2 3 4 5 6เป็นอย่างวันที่7ม้าที่แกเคยเลี้ยงไว้น่ะมันห้องแกเลยหลงสตินะหลงสติลงมาน่ะหมู่นั่นบัดตันมึงนะแกลงมาทางหลุมในที่สุดก็ถูกแผ่นดินสรุปตายในวันที่7นะพอดีเลยเนี่ยพระพุทธเจ้านี่เป็นตันละ1บ่เป็น2คือพระพุทธเจ้านะเป็น1ในโลกมีไผฮู้เจ้าพระพุทธเจ้าภายใน 2,500 กว่าปีเนี่ยบ่มีพระพุทธเจ้าองค์อื่นเลยนะใครจะมาอ้างตัวเองเป็นศรีอริยเมตไตรเป็นนั่นเป็นนี่มันปลอมทั้งนั้นเลยแต่พระพุทธเจ้ามีองค์เดียวที่ 2,500 กว่าปีเนี่ยเพราะในยุคนี้มันถือว่าเป็นยุคของพระเจ้า5 พระองค์นะกะกุสันทะโกนาคามนะกัสสปะองค์ปัจจุบันคือโคตมะคือพระโคดมหรือเจ้าชายสิทธัตถะเฮานี่แหละแต่ต่อไปในอนาคตก็จะมีพระศรีอริยเมตไตรแต่มันเมินอยู่เนอะบัจจัยว่าบางคนก็บอกว่าเฮ้ยพระพุทธเจ้าปรินิพพานใน5,000 ปีศรีอริยเมตไตรมาเกิดบัจจัยเนอะโอ้กันเป็นล้านปีนะมันคนเฮาเนี่ยมันก็จะต้องถึงยุคมิคสัญญีค่ะอย่างต่างๆคนบ่มีศีลมีธรรมมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งเข้าไปว่าโอ้นึกในใจว่าพวกนี้เป็นคนบ่มีศีลมีธรรมพวกเขาต้องไปปฏิบัติธรรมกันอย่างวันเนี้ยเฮานุ่งขาวห่มขาวเนี่ยอาจจะไปอยู่ในยุคพระศรีอริยเมตไตรก็ได้นะได้มาหล่อเตียนด้วยกันได้มาทำบุญด้วยกันได้มาหันพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยนี่เป็นเขาเรียกว่าที่จะเป็นเส้นทางสู่ยุคของพระศรีอริยเมตไตรต่อไปคนมันก็จะอายุมันก็น้อยลงตามคำทำนายของพระพุทธเจ้านะอายุของคนก็น้อยลงตอนนั้นต่อไปภายในอนาคตคนอายุ10 ปี20 ปีก็จะแต่ง10 ปีก็จะแต่งงานกันเขาว่าอันนี้เก้าบะแข้งบะเขืออย่างต่างๆเนี่ยนะสิบะแข้งบะเขืออย่างแล้วก็คนก็จะอายุน้อยลงทุกทีจะหันกันเป็นว่ายุคมิคสัญญีเนี่ยว่าคนมองกันนี่เป็นเนื้อเป็นศัตรูกันต่อไปคนก็จะเริ่ม
พัฒนาอายุขึ้นมาพ่อแม่อายุ20ลูกอายุ30ขึ้นไปถึงอายุเป็นพวกเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนปีเมื่ออายุแสนปีเนี่ยคนเฮาก็ประมาณว่าอายุนักก็จะลดมาถึงอายุ80,000 ปีถึงอายุ80,000 ปีนี่พระศรีอริยเมตไตรจะมาเกิดช่วงนั้นแต่มันเหมือนเนี่ยถ้ามันรวมกันปุ๊บแล้วบางผู้บางคนมันดีอย่างใดศรีอริยุคของพระศรีอริยเมตไตรเพิ่นว่าคนเฮาในยุคนั้นจะมีคนพิการจะมีคนพิการประตูนี่มันต้องปิดมีโจรมีขโมยแล้วก็จะมีต้นอย่างต้นนั่นไผอยากใครได้อย่างก็ไปสิเอาก็จะเกิดขึ้นขุมเงินขุมทองขุมคำที่อยู่จำถ้ำเนี่ยจะออกมาหมดในยุคของศรีอริยเมตไตรสมัยเขาถ้ำเนี่ยเพิ่นก็ไปยืมของได้เนาะถ้าไผใครได้ยังก็เขียนไว้หน้าถ้ำมันคนเขาเรียกคนเมืองรับแลเนาะคนบางบดเนี่ยเปิ้นก็จอดคนบางบดนี่เปิ้นมีคุณธรรมนะเปิ้นมีศีล5บริสุทธิ์เปิ้นมีความซื่อตรงแล้วคนเฮาเวลายืมอย่างบาซ้ายนะอย่างคนเนี่ยเฮายืมเงินแล้วมันมาซ้ายเฮาก็ครบมันแล้วนี่มันครบมันละก็เหมือนกับสมัยเก่าน่ะทำมันก็เปิดไว้คนมันมีคุณธรรมเสมอกันก็ยืมกันได้บางทีก็ไปยืมเครื่องกฐินพ่องยืมลูกที่ว่าเครื่องเกี่ยวกับลูกแก้วอย่างนี้ก็ยืมได้หมดเป็นถ้วยโถโอชามอย่างต่างๆยืมแล้วเขาก็เอาไปไหว้เปิ้นตีเก่ามาหินเนี่ยก็คือเป็นประตูของเปิ้นมันเคยมีทุกเจ้านะที่ว่าหลวงตาสมชายวัดระฆังทองเนี่ยเปิ้นไปที่พุ่นภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะเปิ้นไปอยู่บนเขาพุ่นน่ะมันไกลจากหมู่บ้านน่ะเปิ้นก็ไปปักกดอยู่บนนู่นอยู่ไม่ยิงก็โผล่มาจากมหินนะโผล่มาจากมหินแล้วก็นิมนต์เปิ้นอยู่ว่าหลวงตาขอนิมนต์อยู่เพราะว่าเหมือนนานๆจะมีพระมาสักครั้งหนึ่งก็เหมือนเนี่ยกะเหมือนพระจะมารวมกันครั้งหนึ่งนะนี่ที่วันที่รอเตรียมน้ำสายนะเหมือนจะมีพระมารวมกันสักครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นมงคลกะเป็นมงคลอย่างยิ่งแล้วก็มันเป็นได้ว่าทำให้แกก็ยังว่านั่นน่ะเพราะว่าโยมอาตมาภาพก็คงจะบาอยู่ได้เหมือนเพราะอาตมาก็ต้องไปที่อื่นในที่สุดก็อยากจะเอาศีลฟังธรรมฟังธรรมเปิ้นก็อยากฟังธรรมเหมือนกันหรอกเหมือนพระจะมาสักครั้งหนึ่งก็แต่ตอนอาราธนาศีลนี่แกก็ฟังก็บอกใครฮู้ภาษาเพิ่นเราได้เท่าที่ควรแต่ถ้าเวลาแกยุดเขาก็ว่านะโมอย่างไปน่ะเตดก็เตดไปแล้วแกกลับไปเมื่อหินนะก็อันนี้เขาเป็นประตูพุ่นนะเปิดแล้วเขาก็เข้าไปเขามีคำอธิษฐานของเขาเนาะยังถ้ำต่างๆที่ปิดไปเนี่ยก็เพราะว่าอย่างเนี้ยเป็นประตูของเพิ่นแล้วหลวงตานี่ยังไปเคาะอยู่หรอไปเคาะหินนะมันเข้าได้อย่างใดเนี่ยทีหลังแกก็มียิง2 คน3 วันมาครั้งนะคือถวายเข้านี่หมายถึงว่าเข้านี่จะฉันอิ่มได้3 วันใน3 วันมีรสหอมมาเหมือนเข้ากับในโลกเฮาเนี่ยเขาแกยังถามไม่ยัง2 คนเนี่ยถามว่าหลวงตาวันนั้นไปเคาะตีประตูมันก็แม่นากาไปเคาะโมโหว่าหนูเข้าไปได้อย่างใดน่ะแกบอกมันเป็นคำอธิษฐานของเปิ้นนั่นแหละคนเฮานี่มันเป็นอย่างนี้ฉะนั้นการระลึกชาติของพระพุทธเจ้านี่โหคนอื่นด้วยบ่ใจว่าโหแค่ตัวเองอย่างเดียวมีนักที่เป็นเล่าเรื่องคนนั่นเรื่องคนนี่แล้วก่อนจากนั่นเป็นอย่างถึงมา
ฉะนั้นการทำนายของพระพุทธเจ้านี่เฮาต้องเชื่อนะเป็นว่า5,000 ปีก็5,000 ปีนั่นแหละเชื่อในคำตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเชื่อในเรื่องกรรมนะกรรมของภัยของมันเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่า5,000 ปีก็5,000 ปีนั่นแหละเดี๋ยวนี้เขาไปคิดว่าศาสนาพุทธเสื่อมหัวใจนะศาสนาพุทธได้รับความนิยมจากทั้งฝรั่งนักพอสังเกตสำนักวิปัสสนากรรมฐานต่างๆเนี่ยฝรั่งนี่มานั่งภาวนาเดินจงกรมสวดมนต์เนาะเพิ่นว่าอันนี้มันเป็นสิ่งดีประเสริฐที่สามารถจะพิสูจน์ได้อย่างความสงบผ่องจิตใจเป็นอย่างใดถ้าเฮาเปิ้นว่าคนเฮาเนี่ยเวลานั่งสมาธิภาวนาก็ดีเนี่ยมันจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บอย่างต่างๆนี่น้อยลงมันจะบ่รุนแรงมันจะรุนแรงเพราะมันเขาว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่ดีหมายความว่าเข้ามาสู่ร่างกายของเฮาเวลาเฮานั่งสมาธิแล้วจิตเฮามันสงบเนี่ยจิตเฮาสงบจิตมันจะบ่วุ่นวายความฟุ้งซ่านต่างๆมันจะบ่เกิดขึ้นเมื่อความฟุ้งซ่านบ่เกิดขึ้นจิตก็อยู่ปกติเมื่อจิตอยู่ปกติแล้วร่างกายเฮาก็ปกติด้วยนะยังที่เปิ้นเป็นมะเร็งต่างๆเบิกฮื้อเจ้าประเทศนะเปิ้นว่าเทศนี่หมายความว่าคือปล่อยวางร่างกายเฮาเปิ้นว่าร่างกายเฮาเนี่ยแต่มันจะเป็นของเฮาหรอกมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งเฮาจะไปยึดมันถือมันนักมันก็ทำให้เฮาทุกข์นะที่เปิ้นปฏิบัติสายพองหนอยุบหนอเนาะสติปัฏฐาน4มันก็มีการว่ากำหนดว่าถ้ามันเจ็บก็กำหนดเจ็บหนอจะไปกำหนดว่าเมื่อใดมันจะหายเจ็บนั่นได้นะมันจะทรมานนะเนอะเฮากำหนดว่าเฮาเพียงแต่เป็นผู้ฮู้บ่ได้ฮู้ตามความจริงแต่บ่ไปเล่นเดินอย่างบางผู้บางคนเนี่ยบางทีนั่งมวยชกกันน่ะไปเชียร์กันไปใจอารมณ์กันไปนั่งมวยมันตายคนเชียร์ไปตายเพราะว่ามันจิตใจมันเขาคาดว่าจิตใจมันไปสร้างอารมณ์เกินไปนะบางคนดูบอลกาดูมวยกาไปสร้างอารมณ์เกินไปเฮาดูการเล่นของเขาได้เขาเล่นเป็นอย่างไรมีความฉลาดไม่อย่างเฮาต้องเป็นอารมณ์เฮาต้องไปเล่นด้วยเขานี่เป็นหลักการปฏิบัตินะเป็นหลักการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานบ่ฮือเฮาต้องได้กระวนกระวายอย่างบางผู้บางคนเนี่ยง่อมมันอย่างมันง่อมที่เจ้าหรอแล้วถามว่าง่อมมันมาจากอย่างง่อมมันก็มาจากนั่นน่ะกะมีแล้วมันมีนะเนาะเฮาจะต้องเอามีมาเป็นหมอกก่อนนะเฮาถึงมาง่อมนะบางคนนี่เนาะพ่อแม่เอาหลานมาไว้เอามาหาพ่ออุ้ยแม่อุ้ย หรือว่าปู่ย่าตายายเนี่ยหลานมันออกจะซนบ่องยังพ่องสะปะสะเป็ดโอ้ยยังแต่ว่าน่ะพอดีพ่อแม่เอาปิกไปง่อมหาหลานล่ะฉะนั้นเฮาเอาสิ่งติ่มมีมาเป็นหมอกเนี่ยบางผู้บางคนเคยมีโทรศัพท์แล้วมีง่อมแล้วบางผู้บางคนก็เคยมีรถแล้วมีรถง่อมนี่นะเฮาเอามีมาเป็นหมอกดีกว่ามันจะบ่ง่อมเนี่ยคือคำว่าง่อมนี่คือมันมีแล้วมันเอามีมาเป็นที่ตั้งอย่างสมมติวันนี้เนาะทุเจ้าวัดหลวงพงเนี่ยโอ้คนมานักเอาคนมานักมาเป็นหมอกวันผู้มีละวันนี้ก็มีแล้วนี่ง่อมเห็นปะง่อมหาคนหลายนะฉะนั้นเอามีมาเป็นหมอกมันจะบ่ง่อมนะฉะนั้นอันที่3คืออาสวัคยายานการทำอาสวะคือสิ้นพระพุทธเจ้าของเขาเนี่ยบ่มีความโลภบ่มีความโกรธบ่มีความหลงนะคนเขาทุกวันนี่มันก็ยังมีอยู่บางคนก็ทำเขาแบบสบายใจพ่องอย่างกระจ่างเด้อเปิ้นว่าถ้าเวลาเขากินอาหารน่ะถ้าเขาเผ็ดเขากินเผ็ดเนาะเผ็ดไปอยู่ในปากเขาเนาะเขาไปกินอย่างอื่นมันก็เผ็ดหมดหรือว่าอย่างมันหวานอยู่ในปากเขาเนี่ยเขาไปกินอย่างอื่นมันก็หวานหมดแต่ว่า
เขาจะต้องทำเป็นกลางเขาจะได้หู้รสชาตินะของอาหารเหล่านั้นว่ามันเป็นอย่างไรเช่นคนก็เหมือนกันนะหมอนี่เขาไม่ชอบมันนะเอาล่ะเพชรล่ะเวลาเป็นอย่างบางทีเป็นถูกถือว่าพิษมุดนี่แล้วก็หมอนี่ชอบเปิ้นเหมือนกับปากเขาหวานนะปากเขามีอาหารหวานเนี่ยเขาไปกินนะมันก็หวานมัดเปิ้นเนี่ยยังก็ดีมัดทั้งดิ่มมันเปิ้นว่าคนเฮาถ้าจะอยู่กันได้นะยอมรับในสิ่งที่ตัวเองบ่ชอบอยู่กันได้แต่บางคนว่าอันนี้เขาก็ชอบอันนี้เขาก็ชอบบางครั้งบางคราวมาอยู่ด้วยกันมันกลายเป็นที่บ่ชอบออกมาละที่ชอบออกมาก็เลยเลิกล้ากันไปนะเลิกล้ากันไปฉะนั้นก็เปิ้นว่าทำให้จิตใจว่างก็คือจิตใจเป็นกลางบ่ดีบ่ชั่วบ่ไปในทางซ้ายก็บ่ไปขวาก็บ่ไปขวมไปให้มันอยู่กลางก็เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาทำให้เป็นกลางเหมือนเขานั่งสมาธิเนี่ยนั่งสมาธินี่เขาติดความสงบก็ได้นะโอ้โหวันนี้สงบดีดูโอ้มันจึงมานี่วันผูกมันนั่งละนั่งมันสงบก็วุ่นวายฉะนั้นสงบมันก็หู้ตามว่าสงบบ่สงบก็หู้ว่ามันสงบสติตามมันนะเหมือนกับเขาดูทีวีนะเหมือนเขาดูทีวีต่างๆเขาก็ตามมันไปแค่นั้นเองนั่นคือการปฏิบัติที่ถูกต้องเขาเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยคือการปฏิบัติกลางเขาจะไปอย่างกระจ่างเนี่ยทำจิตใจในศาสนาพุทธเขาที่ศาสนาอื่นบ่มีก็คือทำจิตว่างหรือว่าอย่างทุกเจ้าบอกว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาเนี่ยกุศลธรรมาก็คือทำที่เป็นกุศลนะทำที่เป็นกุศลก็คืออย่างเขาทำความดีมีการให้ทานรักษาศีลอย่างเนี้ยก็คือกุศลธรรมาอกุศลธรรมาก็คือที่เป็นอกุศลที่มันดีนะที่มันดีก็เป็นอกุศลธรรมาอกุศลธรรมาความโลภความโกรธความหลงอย่างต่างๆเนี่ยก็ว่าเป็นอกุศลธรรมาแล้วมันยังมีตัวที่สามคืออัพยากตาธรรมานะอัพยากตาธรรมาก็คือที่บ่ไปในทางชั่วและทางดีทางชั่วและทางดีอันนี้บ่ไปเป็นอัพยากิจไปเช่นสติปัฏฐาน4อริยสัจ4อย่างเนี้ยเป็นอัพยากิจนะสติปัฏฐาน4ก็คือกายเวทนาจิตธรรมกายเขาก็ถือว่ายังเขาปฏิบัติกายก็เป็นเพียงสักว่ากายไม่ใช่ตัวของเขาไม่ใช่อย่างแต่อย่างใดมันเพียงแต่ว่าเป็นธาตุขันธ์ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็โห่เท่าทันยกมือก็โห่ยกมือเท้าขวาไปก็โห่เท้าขวาไปเท้าซ้ายก็โห่เท้าซ้ายไปลมหายใจป้องหัวป้องยุบก็หัวยุบหรือว่าลมหายใจพุทโธหายใจเข้ากำหนดว่าพุทเขาก็ตามมันไปเอาสติตามไปหายใจออกก็โธอย่างนี้เนี่ยก็กำหนดไปตามนั่นตามนั่นแล้วก็กายเวทนาก็คือการเสวยอารมณ์การเสวยแล้วความสุขของความทุกข์ป่องดีอกดีใจบ่ดีอกบ่ดีใจเขาก็ต้องไปติดมันดีอกดีใจมันก็อยู่บนนะเปิ้นว่าความดีใจและความเสียใจทำให้หัวใจเต้นแทงเท่ากันนะบางคนนี่ถูกหวยวันที่1เป็นล้มตายก็มีลูกทั้งที่ถูกหวยวันที่1คือจิตใจมันปุ่งเร็วกันไปนะที่เป็นว่าความดันสูงก็บ่ดีความดันต่ำก็บ่ดีนะมันทำให้ร่างกายเขาสุดโทรมแล้วที่นี่เขาทำจิตใจเป็นกลางความสุขความทุกข์เขาเรียกว่าเวทนานะเวทนานะแล้วเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาหมายความว่าจิตของเขาเนี่ยมันคิดไปเลยนะทุกวันนี้ที่คนเขาเป็นทุกข์เพราะจิตมันคิดนะคิดอย่างนั่นคิดอย่างนี้เป็นว่าสังขารความปรุงแต่งของจิตของเขานะคิดอย่างนี้นั่นคิดอย่างนี้บางคนคิดในทางดีก็ยังดีแต่คิดในทางลัดคิดในทางบดีก็ปาเขาไปสู่ในที่บดีได้นะเขาก็กำหนดว่าคิดหนอเนี่ยถ้าไผ่มาว่าเขานี่นะเขามันด่าเขานะเขากำหนดว่าเสียงหนอ
จะไปคิดว่า มันด่าเฮาเรื่องอะไรหยังนี่หรอดิจริงตัวเฮาแท้ๆมันก็จะมีนะเฮาเกิดมาเฮายังมีจื่อเลยเฮายังมีจื่อเฮาไปสมมุติขึ้นมาได้ว่านี่มันติดตัวเฮาเป็นนี่ตัวนั่นตัวนี้แท้จริงมันก็มีมันก็ถ้าอู้แท้ๆนะถ้าปรมาสัจจะนี่มันมีหรอกมันก็เหมือนกันนั่นน่ะแล้วก็ธรรมานุปัสสนาก็คืออารมณ์ที่เกิดกับใจเฮาบางทีก็อารมณ์ดีบางทีก็อารมณ์บ่ดีมันก็เฮาก็ไปติดมันก็ไม่ได้ติดอารมณ์ดีก็บ่ดีติดอารมณ์บ่ดีก็ปล่อยมันก็ไปมันจะอารมณ์ดีก็เดี๋ยวมันก็อยู่เหมือนเหมือนกับทุกเจ้าเตนเหมือนกันนะเวลาทุกเจ้าเตนเนี่ยบางผู้บางคนนี่ไปคิดทุกเจ้านี่เมื่อไหร่มันจะแล้วสักเดือเมื่อไหร่จะเตนแล้วสักเดือนี่เปิ้นมีเคล็ดลับนะเวลาทุกเจ้าเตนดีผ่องเตนบ่ดีผ่องเฮาก็นึกในใจว่าเดี๋ยวก็จบมันทรมานนะถ้าเฮาไปคิดว่าเมื่อใดมันจะจบป่ามันเหมือนนะถ้าเอากำหนดว่าดูเจ้านี่เดี๋ยวก็จบเดี๋ยวมันก็ตึกหันมันก็ทรมานจิตใจเฮานะนี่มันเป็นเคล็ดลับมันเป็นเคล็ดลับของการที่ว่าคนเฮานี่ส่วนมากมันแยกได้นะแยกคนมันแยกได้นะแยกจิตออกจากกายได้บ่ใช่ว่าไปอันนี้นะไม่ใช่ว่าไปแบบว่า ออกจากร่างไม่ใช่อย่างนั้นนะคือเอาความรู้สึกของเขาไปแห่งที่หนึ่งเช่นว่าเวลาบางคนนั่งแล้วปวดก็เอาจิตไปผูกความปวดน่ะเฮายังมาปวดแต่ปวดว่านี่โอ้ยังมาทรมานได้ว่าบ่ม่วนเฮากำหนดว่าปวดหนอไปมันก็ทรมานถ้านั่งคุกเข่าเนี่ยก็สามารถนั่งได้แต่ว่าคนเฮามันเอาจิตไปผูกกับความปวดน่ะมันก็เลยทำให้มันปวดยิ่งขึ้นไปแท้ที่จริงมันก็คือเป็นเส้นแดงๆแค่นั้นเองมันมีไผนั่งคุกเข่าแล้วก็ไอ้นิ้วสุมาเตอร์นิ้วตีนหักนี่มีนะมีแต่ว่าจิตใจมันทรมานจิตใจมันทรมานเพราะอยากจะให้มันหายปวดบางผู้บางคนว่าเวลากดขี้เหี้ยน่ะบางคนนี่ไปคิดว่าเฮ้ยขี้เหี้ยนี่เมื่อใดมันจะหมดสักเทื่อนะเมื่อใดมันจะหมดสักเทื่อกวดไปก็บ่ม่วนใจไปแท้ที่จริงเขาก็กวดไปในสมัยพุทธเจ้าเนี่ยบางผู้บางคนกวดขี้เหี้ยได้บรรลุธรรมก็มีนะเขาก็กวดไปนึกถึงพุทโธป่องอย่างไปนึกถึงสิ่งที่ดีไปเขาไม่ต้องคิดว่าขี้เหี้ยเนี่ยมันจะหมดไปเท่าใดเขาก็ทำมันสะอาดแค่นั้นเองเขาว่าทำด้วยจิตว่างทำด้วยจิตว่างก็คือจิตบ่ได้ผูกว่าตัวเองเป็นผู้ทำเหมือนกับเขาล้างถ้วยเนี่ยบางผู้บางคนนี่ล้างถ้วยด้วยเขาว่าด้วยจิตวุ่นอย่างหลวงพ่อพุทธทาสท่านว่านะทำด้วยจิตวุ่นก็หมายความว่าถ้วยนี่มันอย่างมัดทุกกระปุกแต่ว่าคนอื่นจะได้มาล้างปล่อยให้เขาล้างคนเดียวอย่างเงี้ยนะนี่เขาว่าทำด้วยจิตวุ่นทำแล้วบ่ม่วนแต่ว่าถ้าทำด้วยจิตว่างเนี่ยอย่างไรเขาก็ว่าถ้วยนี่มันสกปรกมันเดี๋ยวเขาจะต้องเอาน้ำยาสันไลกันอย่างมาใส่ล้างไปก็จิตใจก็ดีไปยิ้มแย้มแจ่มใสไปถ้วยมันก็สะอาดเอาอย่างมาทำบ่ใจเอาตัวตนมาทำเอาสติและปัญญาเป็นผู้ทำสนุกสนานพลังจิตก็มีเพิ่มขึ้นอันนี้ก็คือเป็นการที่ว่าเป็นการฝึกจิตเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งฉะนั้นชาวพุทธของเขาเนี่ยเป็นหน้าบุญอันยิ่งใหญ่ไพศาลที่ในชีวิตของเขาเนี่ยได้มาปะพระพุทธศาสนาแล้วเป็นมนุษย์สัพพจิราโภก็หมายถึงว่าพวกเทพเทวาต่างๆเนี่ยบ่มีโอกาสที่ได้ทำความดีเหมือนมนุษย์เฮนี่เป็นศูนย์กลางแห่งการทำบุญเป็นศูนย์กลางการฮืดต้านกันอย่างมนุษย์นี่สามารถจะหู้จักความแก่ความเจ็บความตายหู้จักการพลาดพลาดหู้จักความทุกข์หู้จักความทุกข์ต่างๆนี่มันเป็นศูนย์กลางฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงบัดได้ไปบรรลุในสวรรค์บัดได้บรรลุในพรหมโลกบัดได้บรรลุในที่อื่นถึงได้มาบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าใน
โลกของเขานี่ฉะนั้นในวันนี้ก็เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งเนาะที่หมู่เฮาจะได้ร่วมกันในการรอเตียนพรรษาก็ขอฮือนาบุญนากุศลของคณะศรัทธาที่ได้เดินทางมาจากที่อื่นที่ไกลหรือว่าร่วมทำบุญที่อยู่บ้านอยู่กับจองก็ยกมือสาธุที่ได้ทำบุญเสียสละเงินทองของท่านแต่ละบาทสตางค์ก็มีคุณค่าและเป็นการนำแสงสว่างมาให้แก่ตัวเองฉะนั้นในที่สุดนี่ก็ได้ก็ขอให้คณะสัตยาติโยมจงมีความภูมิอกภูมิใจในการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ได้มาร่วมทำบุญเป็นการสร้างบารมีเพื่อเขาจะได้เดินทางไปสู่ที่ดีที่งามที่ของพระพุทธเจ้าได้ชี้ทางไว้นั่นคือทางแห่งพระนิพพานก็ขอให้ประสบความสุขความเจริญจะคิดจะปรารถนาอย่างใดก็ให้สมความปรารถนามีอายุวนะสุขะภระปฏิภาณธนาสารสมบัติชั่วกาลนานเทินได้ฟังท่านอาจารย์สงวนอุจาไปตั้งแต่ตีสามเนาะความจริงนี้ก็เป็นรายการของตุลุงยองมาสกรรมที่รับลืมตื่นก็ท่านอาจารย์สงวนเพิ่งก็เลยทำหน้าที่แทนเนาะต้องขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมท่านพระอาจารย์สงวนวัดดอยธาตุพระธาตุม่อนเวียงอันนี้เพิ่งก็ประสบการณ์นักเนาะไปพำนักพักอาศัยหรือว่าไปประสบการณ์ไปจำวาสาที่งานไปศึกษาห้าเมียนที่นี่ก็ได้ฟังมาตั้งแต่ต้นเพิ่นก็เกี่ยวกับพุทธประวัติโดยความจำเพิ่นเป็นเยี่ยมเด้อเพิ่นว่าเคยเทศธรรมสองธรรมาสกับอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์มาแล้วอายุเพิ่นก็67 แต่ก็ปราบเปรียวดีรูปร่างเพิ่นบ่สูงบ่ผอมบ่ตุ้ยเตียวหม้อในปุ่มพญานี่ถ้ามีหันหมดนะจะเทศน้ำเทศธรรมกรรมสังการนี่ต้องขอบคุณทางในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระอาจารย์สงวนมาณโอกาสที่นี้โดยเนาะตอนนี้เวลา5 โมงป่ายมาสักน้อยก็สัก5 โมงครึ่งนี้เราจะได้ทำวัดสวดมนต์กันแถมเด้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตอนนี้ตั้งที่อื่นที่ไกลเนาะที่เป็นอยู่ไกลก็คงจะออกการเดินทางกันมาแล้วคงจะเดินทางออกจากบ้านจากจองกันมารถที่เปิ้นมาไก่เราจะพอว่าวันนี้ขบวนใดจะมาถึงก่อนจ้านะเนาะฟังเปิ้นกันตะคืนแล้วนี่กับเกี่ยวกับหล่อเตียนได้รับอนุเคราะห์รับเกียรติจากชมรมน้อยหนานเวียงป่าเป้ามีพระอาจารย์พระนานบุญธรรมพระจันพระพินานนัชวินเนาะแต่มามาจากันก็ไปแถมแบบแถมแนวนึงเป็นสีสันก็เกมตลกโดยฟังแล้วบ่เบื่อบ่ใกล้ก็เป็นงานหลอดเทียนของวัดทุ่งโป่งของเขาอาจารย์มหาเพิ่งก็กูรีกูจอเนาะจะดีอกดีใจที่ได้หันครูบาอาจารย์ได้มากันนักกันหลายแล้วพร้อมกันนั้นก็มีศรัทธาที่เปิ้นติดตามลำตัวมาจำมานอนตัวพี่น้องตังปุ่นตัวตังห่างดงแม่วางสันปะตองเนี่ยเปิ้นมานอนตัวเหล่ามนทาทิพย์ตัวในหลายที่หลายต่างเนาะครูบาอาจารย์ก็หลายตนแต่คำเดียวเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนกับตัวก็เดี๋ยวจะได้นิมนต์สมณเณรเอาลักษ์ปัญญนนันได้ได้จ่ากับพอออกศรัทธาก่อนที่จะถึง5 โมงครึ่งเนาะเดี๋ยวน้องเจเจเอาพระอาจารย์เน้นลักษ์มาทางเพศเนาะเอาเก้าอี้มาด้วยเดี๋ยวตุลุงจะสวดมนต์สักน้อยก่อนเพื่อความเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยจะสวดอุติอเปสักบทกันเด้ออันนี้เป็นคาถานกคุ้ม
กะที่กระถานนกคุ้มนี่ไปที่ไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยเพราะว่าได้สวดอันนี้เนาะสวดวันเอามาด้านนี้เลยนะมาด้านนี้ก็เดี๋ยวจะให้พระอาจารย์เน้นรักสวดอุตเตอเปนะมาเรียบน้อยเอาเรียบน้อยอันนี้แต่คืนแล้วที่ปรากฏมาอู้มาจ่าเนอะพระอาจารย์เน้นแล้วก็มาในขบวนเดียวกันโอ้อันนี้ก็บ้านใจเมืองใจเนอะได้อู้ได้จ่าเจ๊นี่ดังก็อันนี้ลองเช็คไมค์ตัวนี้ละดังเดี๋ยวให้อันนี้ละเดี๋ยวจะให้เป็นสวดอันโมหปริตกรรมนะเดี๋ยวพบปะกับศรัทธาก่อนเจริญพรก่อนนิมนต์เลยครับขอกราบ ไหว้สาครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าทุกรูปทุกองค์ ขอเจริญปอนคณะสัทธาญาติโยมสัทธาสาธุชนคนดีเฮาทุกท่านอรุณสวัสดิ์ยามเจ้าเนาะวันนี้ก็อาตมาภาพก็ได้มาร่วมสนทนาร่วมร่วมจ๋าในงานหล่อเตียนจำนำพรรษาที่วัดตุ้งโป่งอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางแห่งนี้วันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมจะมากันนักกันหนาเนาะวันนี้ก่อนน้อมเจริญปอนเนอะท่านที่อยู่ทางบ้านทางจองก็เดินทางก็รายการพิเศษในวันนี้ก็ขอเป็นผู้เปื่อนห่วมเดินทางเนาะญาติโยมเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยวันนี้นะ เปิ้นจะมากันนักมากันหลายวันตกวันออกของใต้หนเหนือเนี่ยเปิ้นจะมากันเนาะวันนี้ว่าดีว่าแต่ตอนเจ้าเสียงก็บอกเป็นท่าแถมละสถาญาติโยมตะคืนนี่ก็ยอปอยแควนหน่อยมาเมื่อเจ้านี่เอาแถมละมันเปลี่ยนตีกะ มันเปลี่ยนตีเนาะเสียงมันก็เลยบอกใครจัดเต็มสมัยบเดียวเพื่อไหวแต่มันบัดเต็มคาราเบลเลยเนาะไอ้อย่างมาหัวเบลนะเฮาก็หมกเข้าใจเปิ้นว่าเฮาก็ว่าไปตัวเอาให้มันตันสมัยหน่อยครับต่อไปก็จะหลวงลุงเปิ้นจะได้ร่วมสวดมนต์สวดโมหปริตเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นเดินทางมาแล้วก็สิริมงคลกับญาติโยมที่เปิ้นเปิดวิทยุรับฟังก็จะได้ร่วมกันสวดมนต์สวดเอกกรรมหนึ่งเนาะก็นิมนต์ครับผม กุเตตายัญจะกุมาเอกราชาหาริสวรรณโนปัตตวิปปะโสตังนามัสสามิหาริสวรรณังวานาวิปปะสังทายาจากุตวิหาเรมุติวาสังเยพระมานาเวทากุสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจามังปารายันตุนามาทุพุทธานังนามาทุโพธิญาณโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปาริตังอาตโมโรจารติเอสนาเปตยัญจักขุมาเอกราชาริสวรรณโนปัตตวิปปะโสตังนัมมัสสามิหาริสวรรณังปัตตวิปปะสังทายาจักขุตวิหาเรมุลติงเยพระมนาเวทากุสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจามังปารายันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิญาณโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปาริตังกัตวโมโลวาสมะคาปายติโมละปาริตังจยันตุโพธิยามูเรสักกายานังนันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยสุจยมังกาเลปลาจิตปารังเกสีเสปตวิปุกาเลอภิเสเกสัพพพุทธานังกัปปะโตปโมตติสุนักตังสุมังกลังสุปปะตังสุโหติตังสุ
กะโนโสโมโหโตจาสุยิ ตังพระมัจจาริสุปาทกินังกายกรรมังวาจากรรมังปาทกินังปาทกินังมโนกรรมัง วานิติเต เตปาทกินาปาทกินานิกาตวานารพันตเตปาทกิเนพุทโธมังคลสัมพุทโธสัมพุทโธทิปาทุธรรมโมพุทธ มังกาละ มะกัมมัสสะปะทุขาปะมุญจเลธรรมโมมังคลสัมพุทโธกัมปิโลทุตโสอนุธรรมะ มังกาละมากัมมาสัพพะ ปยาปะมุญจเลสังโฆมังคลสัมพุทโธตะกินายโยอนุตตโรสังฆมัง กาละมา กัมมัสสะปะโรคาปะมุญจเลอโรกยาปารมาราภาสันตุเถ ปารมังทานังวิ วิ สั สั ส ส สะ สะ ปา ปารร มาม ายตินิพพานังปารมังสุขัง สาธุสาธุสาธุ ขอศรัทธาญาติโยมแคล้วขาดปลอดภัยจากอันตรายเคาะเหนืออย่าได้ใกล้เคาะทางใต้อย่าได้มาปกเคาะตะวันตกอย่าได้ปิกปอกเคาะตะวันออกอย่าได้จุนเจือเคาะทางเหนือใต้ตกออกตัวดาวขอกจักรวาลร่วงรับกับหายไปเฮือมีแต่โจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามเพื่อศรัทธาญาติโยมเฮาได้อยู่ดีมีสุขไปเสี่ยงจีรการยาวนานนั้นจงจักมีเตียงแต่ดีๆหลวดปอนเนี่ยเนอะ มันถึงหลวดเดียวเนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนอะวันนี้ก็ม่วนอกม่วนใจนะศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นได้มา วันนี้เนาะก่อนที่เฮาจะได้ ท่วมทำวัดสวดมนต์แถมกรรมหนึ่งรอครูบาอาจารย์เปิ้นพร้อมแล้วเปิ้นก็จะร่วมทำวัดสวดมนต์ก็จะไปลืมเนอะวันนี้เฮาจะได้มีการหล่อเตียนจำนำพรรษาเพื่อเฮาจะได้ไปถวายที่ปุณณะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เนาะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมศรัทธาสาธุชนคนดีเฮาทุกท่านก็จะไปลืมเนอะวันนี้นะเฮานัดกันมาหัวปีหัวแป้นแล้วเนาะนัดกันมาตั้งแต่หัวปีหัวแป้นแล้ววะวันนี้เราจะมาหล่อเตียนกันนี่นะเพื่อความสามัคคีกันหล่อเตียนสะพองก็ว่าเนี่ยบ่ซื้อเอา อันใดก็ซื้อเอาเงินเขาตุบเอาเมื่อใดก็เอาเงินเขาตุบความสามัคคีมันก็เลยบ่มีบ่เดียวแต่ก่อนนี้จะแต่ก่อนนี้เพิ่นจะห่วมกันสามัคคีกันหล่อเตียนเนี่ย เฮาว่านะเนาะเฮาว่าถ้าเปิ้นหล่อได้อีนะหล่อได้เหมือนใจนึกอีนะเนาะหล่อได้แล้วคนเฮานี่เป็นปกติคนเฮานี่เป็นคนหล่อคนงามนี่นะเฮาจะหลอมตัวเก่าเฮาอย่าเนาะให้หลอมตัวเก่าเฮานะหล่อใหม่ อันนี้ฝ่ายคมเอาเนาะมันบ่งามบ่ดี เจว่าประยุทธ์เต่าหลอมไม่บ่อยหรอ อันนี้ก็อู้กับสถาญาติโยมกันเอาม่วนๆไปได้เนาะอู้กันเอาม่วนตอนรับเจ้าอารุณสวัสดิ์วันใหม่ถ้าอาตมาจะถ้าอู้ถึงถ้าจัดรายการในสถานีมันไปทำอย่างหนึ่งถ้าไม่ภาคสนามอาตมายอมรับว่าบ่ค่อยบ่แกว่นเท่าใดถ้าว่าจัดรายการนี่นะมันหูลุกที่ไหนหูมากำอู้นี่นะมันลื่นไหลได้แต่ถ้าว่าจะใจอย่างไม้ภาคสนามเฮามาอู้นอกสถานที่อีเนาะมันกึดอันใดบ่ออกสถาญาติโยมเนาะมันกึดอันใดบ่ออก เราลุงอ้ายเนาะโอ้ก็แม่นย่าโอ้กึดอันใดบ่ออกบอกบ่ถูกอีเนาะ
ôi anh biết ai bà dai cò po nhà bà sắpไปเชิญมาเนี่ยหันหน้าก็เคียวกันนะเขาสองคนนี่นะนะลุงไอ้โอ้ยท่านมาหาว่าเกียมbà trâu hơnลุงไอ้นะbà trâu chột ngắm mà cả bà ao nhờ ông bà trâu chột ngắm bà sao mà hư nhờ ở về giờ đây nó lừa bà trâu tột némพ่อง่ายอย่างเจโอ้ยจะไปฟื้นฝอยหาจะเข็บnhaจะไปชามหามอนเอ๊ะได้ค่ะแต่คืนนี้ลุงไอ้ยังไงก็แต่คืนน่ะฮะแต่คืนนี้นอนหลับก่อนลุงไอ้ยับพ่องไปยับพ่องเนี่ยนี่อย่างโอ้มันก็ปอจีเนี่ยเนาะยับไปเป็นงีบก็ยับมาก็จืนมาก็ยับไปแถมอันนี้ว่ารับบดีด้วยนะพอถ้าอู้อย่างอี้นี่บ่ไหวแล้วลุงไอ้จะไปถือคนเฒ่าคนแก่เนอะมันจึงเร่งของมันไปอ่ะเอาลุงไอ้มาไปเตื้อสดาญาติโยมเนาะเอาลุงไอ้มาอู้ไปเตื้อว่าอัน ขออีป่อได้อู้เห็นหน่อยแล้วอีหรอลุงไอ้เนี่ยนะถามอายุเท่าใดก็บอกปนห้องลุงก็โคตรนะห้องลุงไอ้นี่โคตรประเดียวเนี่ยห้องพี่ไอ้อีหรอโอ้ยเนาะมันออกเนี่ยมันออกพายุเนี่ยหูก่อพายุดังไปเป็นหมหุกกี้สถานีบ่หันก่อเปิ้นเอาออกพายุเนี่ยมันผ่านกองเอิญเนี่ยหันก่อเนี่ยมันผ่านกองเอิญเนี่ยมันไปผ่านพาเลเจอปุ่นอย่ามันจะไปออกพายุหูก่ออย่างก็ลุงไอ้เขาเปิ่นกาอู้ออกมาเนี่ยฮะว่าไอ้เขาเปิ่นว่าพายุน่ะโอ้ยก็กำบ่เก่าเปิ้นจึงว่าอยู่พายุอยู่ด้านผาเลอเตอร์นั่นหยังอันจีญาอันจีมันเปิ้นเอาแขวนโบนปุ่นญาเปิ้นแขวนโบนปุ่นญาแล้วเนี่ยเปิ้นฮ้องว่าไมโครโฟนแน่กองเอิญนี่คนจะก่อนไปห้องกองเอิญอยู่กับคนเท่านี่มันตึปรับทัศนะคนเท่านี่มันตึมบ่ได้แต่จะเอาอย่างใดก็ยังอันแน่ลุงไอ้ได้กำจะไปว่าคนเช่าจองกำจะไปว่าคนเช่ามันแจงใจผู้ชูงอายุอีไว้ก็ย้ายอายุก็ย้ายอย่างนี้มันจะง่าฟังกำกับคนเช่าจองกำกับคนเช่ายี่บยี่ปากแตกสวกเถอะสวกเถอะลูกคนเท่านี่เฮ้ยไผว่าอย่างก็บ่ได้จะไปจื้อเนอะdùng ai hoài với mà bà dạy anh
แล้วไอ้ก้อนมาก็โอ้มันก็มาไงกะบะก้อนไงมาอยู่เยี่ยวอยู่เดี๋ยวมันว่าเฉียงมันบ่ใครเป็นข้าเมื่อเจ้าอีอ่ะไม่ว่าไง ฮะอืมอืมอืมอันตึงมีสปะสปอนหน่อเจหน่อคิงนี่นะเออ ลุงไอ้ประชาสัมพันธ์งานหน่อย จะไปยืมเงินมาหยอเจียนจะกันเนอะวันนี้หยอเจียนเอาลุงไอ้หลอมบอกลุงไอ้เอาไปคนหนุ่มก็มันทำใจก็โชจะหนุ่มเพื่อพอหมอก15 16นี่บอกหมอกมันกำยอจะไปยืมเนอะชาพ่อแม่พี่น้องเฮาก็จะไปยืมว่ามาหยอเจียนจะกันเนอะไม่เนี่ยเราไป จะไปยืมเงินมาหยอเจียนchoกันวันนี้เจียนจำยำผันฉาเนาะอันนี้ก็อู้กันเรียกว่าอู้กันแห่หน่อยเนาะพอเป็นกระสายยาเอาละเนอะเสียงบ่มีแฮมละยุ่งไปติ๊กๆละเรื่องเสียงนี่นะเริ่มยุ่งแฮมละ เดี๋ยวจะได้ขอนิมนต์หลวงลุงเขาเปลี่ยนทำคำนะเสียงเริ่มแย่ละ ลุงไอ้ ขอบคุณสามเณรเอาลักเฮาเลอร์เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนเราจะได้ทำวัดสวดมนต์เจยกโต๊ะยกออกกันก่อนเดี๋ยวจะได้ทำวัดสวดมนต์กันเป็นลำดับต่อไปเดี๋ยวตามฮักกันมาเพ่เดี๋ยวจะไว้อย่าเก็บเนี่ยเดี๋ยวนิมนต์ท่านอาจารย์อู้เกินนำไปก่อนเนาะนิมนต์ครับตอนนี้เวลา5 โมงครึ่งแล้วเนอะก็นิมนต์พระสงฆ์ศรัทธาเจิญศรัทธานิมนต์พระสงฆ์สามเณรได้มาร่วมกันปฏิบัติประพฤติปฏิบัติเป็นข้อวัดอย่างหนึ่งคือการได้ตื่นขึ้นเจ้าสวดโยโกห้องก็จะใช้เวลาประมาณสัก40 นาทีแล้วก็เดี๋ยวก็ไปฉันพระทหารเจ้าส่วนศรัทธาญาติโยมแม่บ้านก็เอาไปตั้งไปจัดที่เดียวเอาเนอะถ้าเอาไปถวายเปิ้นนี่ก็เดี๋ยวไปเป็นการไปตัวเก็บยากลำบากไปเก็บถ้วยเก็บหยังเอาไปดาที่เดียวแล้วก็หลังจากเปิ้นสวดมนต์ทำวัดแล้วก็นิมนต์ไปฉันจุดเดียวเอามันง่ายดีก็ตอนนี้เวลา5 โมงครึ่งแล้วเนอะเขาจะสวดมนต์กันเป็นการอบรมสมโภชในช่วงเจ้านี้ไปถึงก่อน6 โมงก็กำเดียวถ้าสวดไปถึง6 โมงก็นิมนต์ตุลุงไปฉันก่อนสวดมนต์แล้วก็จะได้มาเป็นโฆษกะที่กองอำนวยการที่กองอำนวยการนั่นก็จะได้ใจเครื่องเสียงของน้องนัดแล้วก็ถ่ายทอดออกวิทยุมจรต่างขึ้นสีขาวก็จะได้เกาะสัญญาณของวิทยุมจรเอาเนอะนั้นก็รับทราบตามนี้เดี๋ยวแหมสกรรมกับเกียมไฟจุดที่แก๊สที่เขาจะต้มขี้ผึ้งเนอะก็เดี๋ยวถ้าสวดมนต์แล้วก็จะได้เจริญชัยมงคลคาถา
แล้วก็จะได้เริ่มจุดเทียนจะได้เริ่มจุดไฟนิมนต์ท่านอาจารย์สงวนนิมนต์พระสงฆ์ได้เอาขี้ผึ้งคนละ9 แผ่น9 แผ่นเอาไปวางเอาไปใส่ในหม้อขางเอาใส่ในหม้อต้มก็จะมีอยู่3 หม้อหม้อไหน9 แผ่น9 แผ่นก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ได้ถือไปตนในก็27 แผ่นนับไป27 แผ่นกำไว้แล้วก็เอาใส่หม้อเอาใส่ที่หม้อต้มนั่นหม้อละ9 แผ่นเสร็จเรียบร้อยก็เปิดแก๊สเบาๆถ้าว่าเตียนเริ่มละลายแล้วบ่เอาก็เติมเตียนไปเรื่อยๆถ้าเอาไปรอต้มเอาตอน7 โมงก็เดี๋ยวคนมาแล้วเตียนมันจะละลายบัดตันบางท่านเพิ่นมาถึง8 โมงปลาย9 โมงเพิ่นจะรอเพิ่นจะเทศเพิ่นจะรอไปก่อนบางคนเพิ่นก็จะไปเอวต่อบางคนเพิ่นมาถึงนี่เพิ่นจะไปเอวก่อนแล้วก็เพิ่นมาร่วมพิธีตอนบ่ายอีกก็มีพิธีนั่นก็จะเริ่มบ่ายโมงอันนี้สำหรับวันนี้นะญาติโยมเขาก็ตั้งอกตั้งใจเนอะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะจิกปิกมาแถมมาใดบ่ฮู้ก็ที่ไหนก็ที่เดียวแล้วก็เตื้อเดียวด้วยนะปีต่อไปก็บ่มีไปที่อื่นปีหน้าก็ไปเวียงป่าเป้าแฮมปีก็ไปที่ไหนก็เวียนไปอย่างนี้แล้วก็จะบ่ได้ปิกมาแล้วนะดังนั้นเราทำกันก็ครั้งเดียวเท่านั้นก็ทำให้ดีที่สุดคือออกมาสมบูรณ์บางสิ่งบางอย่างอาจจะขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขออภัยญาติโยมที่จะเดินทางมาวันนี้พร้อมกันนี้ก็เรื่องการเดินทางกับญาติโยมที่อยู่ทางบ้านบางท่านก็กำลังเตรียมตั๋วบางท่านกำลังทำกับข้าวกับปลาบางท่านก็กำลังเดินทางก็เดินทางอย่างระมัดระวังให้ใจสติอย่างที่สุดบ่ต้องฟังต้องหีบเพราะว่ารถมานักมาหลายถ้าเฮาฟังเฮาหีบก็บางทีก็ลืมมันนั่นลืมมันนี้รถเอาไปตุบไปตำกันก็มางานบุญก็ลำบากสิ่งประการสำคัญแห่งอันหนึ่งก็สัมภาระที่เขาจะกำจะถือนั่นเพื่อได้มีน้อยที่สุดบางครั้งบางทีเขากำเขาถือมาไปเนี่ยการตั้งหน้าไปทำงานตั้งหน้าก็จังลืมไปบางทียังเขานั่งตีเก้าอี้เปิ้นบอกให้ลุกไปรอเตียนลุกก็ลุกตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้สนใจสิ่งของเขาที่ก็ลืมโทรศัพท์พ่องลืมกระเป๋าพ่องจึงมีแต่ละงานเนาะอาตมาก็ยังลืมเนี่ยแต่ว่ามีดเอามาตัดดอกไม้เอาตำไว้ไหนกระบุไผหันก็ขอกรุณาเนาะเอามาคืนกรรมแต่ว่าเอาใจในปลำเนี่ยแต่ว่าเอามาตัดพลาสติกที่หุ้มเตียนแล้วก็เอามาตัดดอกไม้บอกกองสวะจากเตียนสวะจากดอกไม้ก็ไปตั้งหาเตียนที่เปิ้นจุดปูจาพระรัตนตรัยบอกกองใจไปที่ปุ้นเมื่อแล้วเตียนนั่นไปพอที่ขันแก้วทั้ง3แถมสวะมีดเอาไปวางไว้ในกระบุเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นแต่เป็นข้อเตือนใจญาติโยมบางทีเขาจังลืมของมีค่าห้องน้ำห้องท่าก็โทรศัพท์ก็กระเป๋าก็จังลืมเนาะนิมนต์เนอะได้สวดมนต์ด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวจะได้เอาแผ่นเตียนไปต้มได้ทำพิธีตอนนี้ก็จะได้สวดมนต์กันไปก่อนเพื่อเป็นการบ่ให้ได้เสียเวลาเนาะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามินะโมเมสัพพะพุทธานังภาวะติสาวะลาลากาโนตันหังกาโลมหาเวโลเมตังกาโลมหายาโสสารนังกาโลโลกาหิโตติปังกาโลโจตินดาโลโกตัญโยจานาปะโมโกมังกาโลปุเลสาสัมปสุมาโนดิโลเลเอวัตโตละติวัตโนโสเปโตกุณาสัมปันโนอนุมาตาเสสนุปโมโมโรกปัสสโตวะลาโตวะลาสาลาธิปะโตโมตาโลสัตตาสาโลสุเมโตอากาปุกะโลสุสัตโตสัพพะโลกะโกเปยานาสินัลลาสัมปะตาดาสิกะโลเนโกตัมมันดาสิตัมโมดุตโตสิตันโตอะสัมโมโลเกติโสทัตตังวาโรปุโสชะปาวาโรปุโตวิปัสสินจานุปโมสิกิสัพพะหิโตสัพพุสนามาโตนาหาตากาสาดาบาสิสัมโมโลเกติโสวะละตังวะโลปุโตวิปัสสิจานุปโมสิกิสัพพะหิโตสัพพุโสกาตายาโกกะโกสันโดสันตาวะโหโกนาคามโนนาลัญจาโหกัสสัมปุสิลิสัมปันโนโกตโมสักยาปุกะโวอัตถวิสัตติสังขันตาอิเมบุตตามะหิติตากาลุนาคุณาสัมปันนากาบิมปุจิตาเอเตตัสสัมปัลลาบุตตาอุตตมากาปุกะลาเดสังฆาคุณาสุงปิเตเยอะมาตังปะตังเอเตปุตตาเตตาจามังกลาอุนเตปะตังอัตตาวิสัตเตเมบุตเตวันตาอิสะปะตังเดสายาเนนะสีเลนะกันติเมตตาภาเลนะจตุปิโนอนุลากันโตอะโลกายเยนะสุเกนะจาอัตตาวิสัตเตเมพุเตโยนะโรสาลานังกะโตกะปานิสัตตาสหัสสานิโตกะติโสนะกะจติอัตตาวิสัตติพุทธปาลิตังสัมพุทเตอัตตาวิสัญจตาวาระสัญจาสหัสเกปัญจสัตตาสหัสเนนะมะเมเสลาสาหังเตสังรัมมัญจสังกัญจาตะเลนะนะมะเมอะนะมะกะลาภาเวนะอันตวะสะเปอุปัฏฐเวอเนกันตลายาปิวินาสันโดอาเสสะโดสัมโพเตปัญจปัญญาสัญจจตุวิสัตติสังหัสสะเกดัสสะสัตตาสังหัสสะเนนะมะเมเส
ลาสังเตสังดัมมันจาอันดาเลนะนะมาเมหันามากาลานุภาเวนะหันตัสสะเบอุปัฏฐเวอเนกาอันตลายาปิเวนะสันโตอาเสสัตโตสัมพุทเทสัตเตอัตตาจัตตาเลสะสหัสสะเกวิสันติสัตตาสหัสสะเนมิเสลาสังเตสังรัมมันจาสังกัญจาดัลเลนะนะมัมเบหังนามากาลานุภาเวนะหันตัสสะเพเวอเนกาอันตลายาปิเวนะสันโตอาเสสัตโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมธัมมัสสะสวะกตัสเสวะเตเนตันนะโมมหาสังฆสัมเปเวสุนทเสลาเตเตโนนะโมมัตตยาลัตตัสสะลัตตนาตยาสัสสะทุกขังนะโมกติตัสสะตัสสะวันตนตยาสัมเปนะโมกัลลาปัมภเวนังเวกัจจันโตปัตตวันนะโมกัลลานาโสวัตเตหนโตสัพพะทานะโมกัลลาสัตเตเจนะวิติเมโหมิเตเจาวาสัสนาสัจจโลกัสสาวุติภวตุสัพพะทาจะโลกันจะเทวาลากันโตสัพพะทาสัตติงหนโตสุขิสัพเพปะลิวาเลหิอัตตโนอเนกาสุมานาหนโตสหสัพเพหิยาติปิราชโตวาวามนุสสโตวามนุสสโตวากิโตวาอุตกะโตวาปิสัจจโตวากันุกะโตวากันดกะโตวานาคัตตะโตวาโตวาสัตตมะโตวาสันติติโตวาสัพพุลิสัตโตวาจันตาติอัจฉเมกะกุณากุกุลาหิวิจิกาติเปียสัตตลัสสะสุกลมหิสายกะลักขสาธินานาพยะโตวานานาโลกะโตวาโตวาโตวาลักขังกันนันตุปันนิตันนันตุปัตตยะตถาคตัสสะทัสสะปัลลมิโยทัสสะอุปปัลลมิโยทัสสะปัลลมัทธะปัลลมิโยมหาปะเลจาเขติโสจาลียปัจฉิมปะเวกัปปะวะกันติงจาติงอภินิกัมมันังปัฏฐานาจาลียังโพธิปัลลังเกมัลลาวิจยังตายานัปปติเวดังนาวะโลกุตตะละธรรมเมติสัพเพปิเมพุทธโคเนวะจิตตวเวสาลียติสุปะกะลันตะเลโสมาลติงปะลิตังกะลุนโตอายะสัมมานันตเตโลวิยากัลลุญญาจิตตังอุปัฏฐเปตวะโคติสัตตาจักวาเลสุเทวตายัสสานัมปฏิคันหันติยันสะเวสาลิยัมปุเลโลกามนุสปุติกาสัมพุทันติติตัมปะยังกิปะมานตันตัมปะนามาเหเสวนาจะภาลานังบันติตานันจะเสวนาปุจจะปุจนิยานังเอตัมมังกลามุตตมังปะเทสวะโสจังบุเปจักตตะปุญญาตาตัสสัมมาปะนิติจาเอตัมมังกลามุตตมังจาวินายโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะญาวาจาเอตัมมังกลามุตตมังปัตตานังพุทธทาลสะสังฆโหอานาคุลาจักกัมมันตายตัมมังคลมุตตมังจาลิยาจายตกานันจะสังฆโหอานาคุลาจักกัมมันตายตัมมังคลมุตตมังธรรมะจะสัญญาโมอะปะมาโทจะธรรมเมโสเอตัมมังคลามุตตมังอัจเจานิวาโตจะสันรุถิจะกตัญยุตตากาเลนะธรรมัสสวนาเอตัมมังคลามุตตมังกันติจะโสวาสัมมานานันจะทัสสะนังกาเลนะธรรมัสสกัจฉาเอตัมมังคลามุตตมังตะโพจะปัมมัจจลิยัจจานาทัสสะนังนิพพานาสัจจิกิเลยาจะเอ
ตัมมังคัลลามุตตะมา ตัสสะโล กัตตเมจิตตังยัสสนะกัมปะเตอโสกังเวลาจังเขมาเอตัมมังคัลลามุตตะมา ตานิสานิกะตัวนาสัพพะตามาปะ ลาจิตตสัมปตาโสติกัจจันติตันเตสังมังคัลลามุตตะมันติมหามังคัลลาสุตังยังกินเจเวตาเอตาวาโอลังวาสะเกโสวายังลัตตานัมปณิตัง สัมมาเตตาดาคาเตนะเอตัมเปปุเตละตานังปานิตาเอเตนะสัจเจนะโสวัตติโอนโตกายังวิลาคังอมตัง ปานิตัง ยะทัจจกาสกายามุนิสัมมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมาติกินเจธัมเมธัมเมละตานังปานิตาเอเตนะสัจเจนะโสวัตติโอนโต ยังมุต ตาเสโตปาเลวานายิสุติสมาธิมานันตาเลกัญญามาโหสมาธินาเตนะสัมโมนาเวจติดัมเป ระตานัง ปานิตาเอเตนะสัจเจนะโสวัตติโอนโตอิปุคลาดัสสะธัมปัสสะดาจัตตาเลตาเนโยกาเนโหติเตตะกินายาสุขดัสสะสาวกาเอเตสุตินาเนมาปาลาเน สังเขลาตานาปานิตาเอเตนะสัจเจนะโสวัตติโอนโตเยสุปโยตามานาสาดาเนนะนิกามิโนโคตมัสสะสนามิเตปฏิปัตตา ทาโบดานิโบเดงโบจามานาอิดัมเบสังเกลาดานังปณิตาเอเตนะสัจเจนะโสวัตติโอนโตกินังปุรานังนาวังนาเตลาดาจิตายาเตเกปาวาสามิเตกินาปิจาเวโลลาหิจันดานิบันติติลายะทายัมปติโปอิดัมเปปานิตาเอเตนะสัจเจนะโสวัตติโอนโตเมตตัญจสัพพโลกัสสมิมานาสัมภาวะเยอปะเลมานังอุตตะโดจติเลยัญจาสัมปตังอเวลังอสัพพตังนิสินโนวาสยานโนวายวัตตัสสะเวกาตเมโตเอตัสสะเตอะเดตายาปัมมะเมตังเมหลังอิตัมมะโหนุปกรรมศิลาวาดัสสะเนนะสัมปันโนกาเมโสเวนายะเขตังนาหิจตุกะปัสสะยังเตเตติกาลเนยเมตาสุตาปะมโนพุทโธปะมโนธัมโมปะมโนสังโฆปะมนาวันทเนหิเวจิกาสัตตปะเดอุณนาปิสาลาภุโมสิกากัตตเมลาขกัตตเมปะเลตาปะเดกามันโนโบดาเนโสอะนะโมภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธานันเตติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตนุตตะโลโปเลสะธัมมาสาลเตสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวะเตสาวากาโตภะคะวะตาธัมโมสันติเตโกอะกะเลโกโอปันนาญิโกปัจจตังเวทิทัพโพเวนโยเอเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสัมมิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติทังจัตตาเลกะเนอัตถปุเลสะปุกลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยลานิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสาติปะหุงสหัสสมาภินิมิตาสาวุทันตังกิเมกะลังอุติตาโกลัสสาทิธรรมวิธินาจิตตวามุนินโตตันเตจาสาภวันตุเตจายามังกลาเนเลกามาปิโยจิตตาสัพพะละติงโกลัมปนาลวะกามาขมาทันตายาขังคันดิสุดันทวิตินาจิตตวามุนิโตตันเตจัสสาจายามังกลาเนนาลากิเลงกะเจ้าวาลังอติอันตะบูตากามาสันนิวาสุตาลุนันดังตัมปุเสกวิตินาจิตตวามุนิโตตันเตจัสสาภวันตุเตจายามังกลาเนอุกิตาคัตกัมมาติอัตตานันดังวันติโยจันนาปตังโกเลมาลวันตาเอเตปิสังกัตตมันโน
จิตวามุนิโตตันเตจัสสะภวันตุเตจายะมังคลาเนธัมโมตัลลังอิวากะปินิยาจินจายาตุตาวาจานังจายากายามัจเจสันเตนาสมังเวตินาจิตวาตันเตจัสสะภวันตุเตจายามังคลานิสัจจังวิหายามัตติสัจจะกวาทะเกตุงวาทาพิโลอันดาบูตังปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตวามุนิโตตันเตจัสสะภวันตุเตจายามังคลานินันโตปันนันจะกังวิปุตังมาเหติงพุทเตนะเถระพุทธะเขนาธรรมาปัญญันโตเอโตปะเตสเวตินาจิตวาตันเตจัสสะภวตุเตจายามังคลาเนติติพุทธะเขนาสุตตาตัมปรัมมังวิสุทธิจุติเมติปะกาพิธานังยานาคาเทนาวิตินาจิตวามุนิโตภวตุเตจายามังคลาเนตปิพุทธจายามังคลาอัตตะกัตโยวาจโนทินาทิเนสาลเตมตันเตวิเวทานิจุปัตตวานิโมกขังสุขาทิกัมมายานโรสปัญโยมหากรุณิโกนาโตหิตายาสัพพปานินางปุเลตวาปะปะโตสัมโพธิมุตตะมาเอเตนะสัจจวัจเจนะอุตุเตจายามังคลังจยันโตโพธิยาโมเลสักกยานังนันติวัตโนวิชโยหิจยาสุจยามังคเลอปัลลาจิตปัลลังเกเสเสปัตถวิโปกัลเลอภิเสเกสัพพพุทธนาคปัตโตสุมังคลังสุปปะตังสุหุติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุจิตังพัมมาจาเลสุปัทกินังกะญะกัมมังวาจากัมมังปัทกินังมโนกัมมังบันิติเตปัทกินานิกัตวนาลาพันตเตกิเนมหายันทุนิมิตังอวามังคลันจโยจามานาโพสกุณาสัสสะโตโอตุจุปินากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนโตยันตุนิมิตาว่ามังคลัญจาสกุณาสัสสะโตปะปะกะโหตุสุปินากันตังนุภาเวนะวินาสเมนโตยันตุนิมิตาว่ามังคลัญจโยจามานาโพสกุณาสัสสะโตปะปะกะโหตุสุปินากันตังนุภาเวนะวินาสเมนโตอติอุณาสวิจัยโยธัมโมโลเกอนุตตโลสัพพะสันตังหิตังทายะตวงกันนาหิเตปลิลาเจลาจะทันเดอมนุเสหิปาวะเกปญะเกนาเกวิเสปุเตอกะลัมมะละสัพพสัมมามะละนาโมโตตะเปตวกาลัมมะลิตังตัสเสวานุภาเวนะหุนตุเทวสุขิสัตตาสีลังสัมมาทายะธัมมังสุจลิตังจะเลตัสเสวานุภาเวนะหุนตุเทวสุขิสัตตาลิขิตังจินติตังทาละนังวาจะลังกะลุงปะเลสังเทสะนังสุตวาอายุปวัตเตนดาจตาเทวจตาปมาจตามหาปมาจตาเอสิสัตตามหาเอสิสัตตามุนิจตาโพเลสัสสะตามหาโพเลสัสสะตาจักวาติจตามหาจักวาติจตาพุทธจตาปัจเจกพุทธจตาอรหันตจตาสัพพสิทธิทาลานันจตาสัพพโลกาจริยานังจัตตาสัพพโลกาธิปติยานังจัตตาเอเตนะสัจจวัจเจนะสุวัตติอุตุด้วยอังสวหายานะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะสยะติตาหุโรโรสวหายาอินทจัตตาเทวจัตตามหาปมาจัตตาเอสิจัตตามหาเอสิจัตตามุนิจัตตามหามุนิจัตตาปุริสัสสะตามหาปุริสัสสะตาจักวาติจัตตามหาจักวาติจัตตาปัจเจกพุทธจัตตาอรหันตจัตตาสัพพสิทธิวิจัตตาลานันจัตตาสัพพโลกา
ติยานันจัตตาเอเตนะสัจวะเจนะตุยังสุวัตเตโหตุตุยังสวะหายานะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะสัญญาติตังอุรุสวะหายาอินทจัตตาเทวจัตตาปัมมาจัตตามหาปัมมาจัตตาอิสิจัตตามหาอิสิจัตตามุนิจัตตามุนิจัตตาปุริสั สัสสะตามหาปุริสัสสะตาจักวาติจัตตามหาจักวาติจัตตาพุทธจัตตาปัจเจกพุทธจัตตาอรหันตจัตตาสัพพสิทธิจาลานันจัตตาสัพพโลกาสัพพโลกาติปัติยานันจัตตาเอเตนะสัจวะเจนะตุยังสุวัตเตโหตุตุยังสวะหายานะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะสัยยติตังอุรุสวะหายาสุโขพุทธานังอุปโรเอสนาสุขสังฆัสสะสามัคคีสัมมากันันตโพชุโขกติโยเสโตสันเนตัสสะมิเยโคตปฏิจายิโนวิจาจารณะสัมปันโนมนุเสติวัฏปฏิอาทิโจรติมาปฏิจันติมาสันนโตตปฏิปัมมาโนอัตสะปะมะโหรตังพุทโธตปฏิเตจัสสะโลกขญาปะละมาลาภสันตุเทวิสัสสะปะละมายาตินิพพานังปะละมังสุขังขอไปเจียมจุดแก๊สนะจุดแก๊สตีหม้อขังนั่นครับเจียมจุดแก๊สกันเนออันนี้มนต์หลวงพ่อสงวนเป็นประธานเอาขี้เพิงไปพระสงฆ์ทุกรูปเลยที่มานี่นะทุกรูปเลยเป็นปฐมก่อนบ่ต้องเร่งแหงเนอเอามอกเบาๆเกียมไว้กับไฟกาอย่าเตียนชนวนกาอย่าบึดมันจะกังนะลึกตึกตักตัวมูปูจาเบิดก็จะต้องเปลี่ยนเตียนเนอะเปลี่ยนเตียนที่อันโตมูปูจานี่ฮะตัวลุงเอาขี้เพิ่งไปใส่แล้วก็นิมนต์ไปฉันเลยก็เดี๋ยวจะได้มาเปลี่ยนแล้วก็6 โมงกับเครื่องเสียงที่กล่องอำนวยการปุ่นก็เปิดเลยเนอะเดี๋ยวจะตัดสัญญาณไปปุ่นก็เอาตัวปุ่นถ่ายทอดของมจรแล้วก็เดี๋ยวเอาขึ้นสีขาวนี่เกาะสัญญาณของมจรแถมกรรมช่างเครื่องเสียงปุ่นที่โฆษณาที่ประชาสัมพันธ์ปุ่นคนละหม้อไหน9 แผ่นเนี่ยคนละ27 แผ่นนับไปหลวงพ่อสงวนแล้วก็พระเนนเอาใส่ก่อนเลยปฐมมาเลิกก็เดี๋ยวช่วยกันล้วงฝ้ายแหมเนอะล้วงฝ้ายที่เตียนแล้วก็เอามาที่ปลำเพนะมันต้องเล่งแหงเบาๆให้มันอุ่นตุ่นไว้ฮะเนี่ยโยมที่แม่บ้านเขาก็ไปเตรียมพระทหารนี่เตรียมจุดเดียวเอาเดี๋ยวพระสงฆ์เปิ้นแล้วพิธีที่นี่แล้วเปิ้นจะไปฉันที่หั่นจุดเดียวแล้วเขาก็ได้เพียวตีเดียวนะหลังจากที่ทำพิธีนี่แล้วก็นิมนต์ไปฉันเจ้าแล้วก็ตุลุงฉันแล้วก็มาประชาสัมพันธ์สลับกับป้อนหนานเขาเนอะป้อนน้อยป้อนหนานเขาพร้อมเตก้าช่างเครื่องปุ่นพร้อมเตกับใจตัวนี้มันแบบเหมือนเก่านะยังได้โมโหเนี่ยเสียงมันแปบไปช่างเครื่องมินในโมโหคนมันบ่ใจกวานมันเนาะมันใจฉลาเปิ้นออกกระตูเสียงกลางเสียงมันแปบเบิดนี่เขาจะต้องเกียมฐานไว้นักหน่อยมันใจเมินฐานนี่มันชั่วโมงป่ายนี่หมดละ2 ชั่วโมงนี่หมดละแล้วก็ไม้ลอยนี่ก็แ
ถ้าเขาไปถ่ายทอดมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะฟังแล้วมันเบรื่นหูไม่ลอยนี่นะเกือบกุฏิถ้าทานมันอ่อนมันเป็นอย่างใจตัวเนี้ยมาไม่ได้ก็ใจมาอันเนาะเดี๋ยวตุลุงใจตัวเนี้ยมันเป็นอย่างใจตัวนี้เสียงเนี่ยเสียงมันแปบไปลองติดต่อไฟคุมเครื่องได้มันต้องของไผ่ของมันมันแบบเหมือนรูเจ้าเนาะเครื่องเสียงนี่รูเจ้านี่นอนเฝ้าอยู่เนี่ยหรอ ตุลุงกันหลวงพ่อสงวนเนาะเพิ่นได้เอาขี้ผึ้งจำนวน9 แผ่นพร้อมกับพระสงฆ์วันนี้2 4 6 8 9ถึงเน้นหลักเอาเน้นหลักไปเน้นหลักไปจอมด้วยกันเอาบุญด้วยกันก็เขียนยังแบบมาทำหน้าที่เป็นละเปิ้นยังเนี่ยมันละเปิ้นเอาเปิ้นมาแล้วมาเอาเปิ้นดูแลนี่เนี่ยเอาเน้นรักเอาไปบุญด้วยกันเอามาแม่จันเขามาลุกเลยเอาขี้ผึ้งมาใส่9 แผ่นเอาใส่เป็นปฐมฤกษ์แล้วก็อุ่นละไว้หันเนาะอุ่นไว้แล้วเดี๋ยวสักกรรมมันก็เปิ้นมากันแล้วเดี๋ยวเขาก็ทยอยเอาขี้ผึ้งก็ใส่ให้มันได้สักกึ่งกระทะให้มันเป็นหลอมเป็นของเหลวไว้หั่นนะช่วยกันนิมนต์เลยตุลุงนิมนต์ครับครับขอบคุณท่านอาจารย์พระครูอภิวัตรธนวิกรมก็ขอโอกาสครับครูบาอาจารย์เจ้าทุกตนทุกองค์นะครับด้วยความเคารพเจริญพรศรัทธาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองแล้วก็เจริญพรพี่น้องศรัทธาขบวนที่กำลังขยับขยื่นเลื่อนมาเนาะบอกว่าขบวนใดที่จะมาถึงก่อนตอนนี้ที่บริเวณโรงเรียนสนามโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งวัดทุ่งโป่งนี่ก็ญาติโยมก็จะหันในภาพว่าตั้งแต่เฮาสวดมนต์กันมาตั้งแต่ตอนเช้าหลวงพ่อสงวนได้จ่าไปตั้งแต่ตี 3ที่จริงตุลุงก็ตื่นมาก็ล้ำเวลาไปหน่อยดีหลวงพ่อสงวนเพิ่นได้มาเข้ารายการแทนเนาะก็อยากจะอยู่ด้วยกันวันค่ำวันนี้นะหลังจากนั้นก็เขาก็ได้ทำวัดสวดมนต์จนกระทั่งบริเวณนี้กำลังจะหลอดเทียนขณะนี้สมณเณรเอาลักปัญญนนันเนาะแต่คืนแล้วเปิ้นก็มานอนด้วยกันนี่เปิ้นก็กำลังเอาแผ่นเตียนใส่กระถางกระทะเด้อน้องเจเจเป็นตาเฮือเปิ้นต่อจากนั้นก็คุณแม่จันเรือนใสแม่เดือนเพ็ญทิมวางคุณแม่กันดาสีเนตรก็กำลังเหมาเนอะแต่ล้นมือก็เอา2 รอบบ้างบรรยากาศเนอะในตอนนี้เนาะศรัทธาญาติโยมแต่บึดนี่ก็ไปบ่ต้องเร่งต้องอย่างบึดมาไปก็มาก่อนรอเลยปูจาแผ่นนะ20 บาทนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอธิษฐานก่อนขอให้แจ้งอย่างไฟใส่อย่างน้ำเนาะเพราะว่าหล่อหลอมเป็น1 เดียวนะลายจำนวนลาย10 แผ่นและลาย100ลายพันแผ่นก็อีกเนาะได้รับความเมตตาครูบาอาจารย์หลายท่านหลายตนหลายองค์ท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตท่านผอ.เฮาก็ดีทางครูบาดอยก็ดีเพิ่นเอามาเสริมเติมแล้วก็ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นก็เอามาการทำจัดนักจัดหลายเนอะสำหรับเตียนที่เป็นเล่มตัวเนี่ยเอามาช่วยกันพอคอยดูแลแต่วันนี้ก็จะมีหลากหลายเนอะศรัทธาเนาะครูบาอาจารย์ที่เพิ่นจะมากันป้อนน้อยป้อนหนานชมรมน้อยหนานแต่คืนนี้เพิ่นมาอู้กันโตเป็นที่ม่วนที่งาน ป้อนหนานป้อนหนานบุญธรรมเขาป้อนหนานนัชวินเขานี่เพิ่นมาอู้มาจากเดียวก็จะได้มาสลับซับเปลี่ยนกันเนาะวันนี้ถึงวันค่ำฉะนั้นญาติโยมที่เดินทางมาก็อยู่ในระหว่างการเดินทางซึ่งก่อนในมาถึงแล้วก็เขาก็จะเอารถมาจอดตั้งสนามเนี่ยเนาะกว้างขวางพอที่ทำเลในการจอดแล้วก็ญาติโยมเขาก็จะได้มาหลอดเตียนกันกองประชาสัมพันธ์ทางปู้นี่ก็จะได้บอกเอิญเชิญชวนนะ
พี่น้องที่เปิ้นมาทำบุญจะบูชาแผ่นเตียนทำมาจักเอามาใส่มาหลอมกันวันนี้คนจะเหลือปล่อยหลวงนะคือใจว่านะเพราะอย่างไรเพราะว่าที่ครูบาอาจารย์15-6 วันก็จะมาฮับตาลเตียนตัวก็จะแห่แหนกันมาเอาเขาก็จะได้มาปักต้น15 วัดตัวเนาะตาลแต่ละวัดแต่ละวาแล้วก็ต่อจากที่เปิ้นได้ตาลเตียนแล้วเขาก็จะหล่อเตียนกันต่อไปเนาะพยายามได้มาเอาเตียนใส่ในกระถางก็เจินนึแต่กี้แม่จันเลือนใส่ก็เอาไอ้พันเขาไม่ไหนมนทาทิพย์มานึแล้วก็ตังโชเฟอร์ตัวนะมาช่วยอันนี้ก่อนเขาเนาะป้าสวยเขามา เพื่อความเป็นสิริเป็นมังกรเป็นมงคลเนาะก็คือว่าการกิจกรรมอันนี้นี่ร่วมกันแสดงพลังเจ้าพุทธของเราตัวแล้วก็เราแสดงพลังในปัจจัยที่ว่าวัตถุประสงค์นั้นเราก็จะได้ช่วยเนาะปัจจัยโรงเรียนขนาดเล็กแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเอาไปเป็นก้าบริหารก้าน้ำก้าไฟตั้งสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางวัดบุญยาวาสตัวนี้นะเนาะเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมร่วมบริจาคร่วมปูจาแผ่นเตียนกันวันนี้แต่ว่าไปแล้วก็วันเฮาปลูกเนอะวันเฮาปลูกแล้วเราจะเก็บผลกันพุ่นวันที่13พุ่นนะจะไปตาลกันพุ่นที่วัดพุ่นเนอร์ที่เมืองฝางพุ่นเนอร์พัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาซึ่งก็ตังตุปีเลินนี่เป็นมาก็หลายวันแล้วนะมาเอามือเป็นตัวแทนของหลวงพ่อด้วยท่านอาจารย์เจริญโชติธรรมโมเนาะแล้วก็บื้อนี่คุณโยมแม่จงดีเชื้อกันทานะแล้วก็ร้านนาพันธ์หรือว่าคุณโยมตัวรอดถึงแม่บุญปั่นก็เนาะเพื่อนจะมาหลายกันลดเน้อตั้งเมืองฝางตั้งแม่เจียมได้บ่น้อยหน้านะ7-8 กันก็ได้แม่เจียมกำลังเดินทางมานะแม่เจียมก็จัดไก่เลยเมืองฝางก็เน้อจะมาที่นี่นะจะไก่เลยเมืองฝางก่อนเพราะฉะนั้นก็หลายที่แล้วป้าสวยมาเลยแผ่นเตียนไม่หันยิบเอาเลยปุ่นที่เข่งนะที่กุ๋ยนะโอ้ขันตั้งตุลุงมาแล้ว เจริญพรสาธุขอบคุณโดยความเมตตากับครูบาอาจารย์เนาะตอนนี้ด้วยความพลังสามัคคีกันตัวนะแล้วก็โดยเป็นนาบุญกุศลนั้นยิ่งใหญ่ด้วยเนื้อนาบุญโดยเมตตาธรรมสายตังดอยหล่อก็ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะตลอดนะมาถึงวันสายครูบาดอยเขากาเนี่ยเพราะว่าจะเป็นผู้นำแล้วก็นำมาโดยที่ว่าเราเกิดว่าที่จะเสียสละนี่ก็จำได้ก็หาได้ยากเหมือนกันนะแต่ถ้าเมื่อสมัยดอยนางแก้วไหมนะมันก็เป็นพลังของตั้งไปในตัวตั้งไปนอกตัวด้วยบารมีโดยเนาะ ด้วยบุญบารมีของครูบาอาจารย์ตัวเนาะจากนั้นก็ศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญกองหนุนเขาก็คือพี่น้องศรัทธาญาติโยมนะเป็นกองหนุนที่ว่ากินตามที่ไหนก็โดยกันไปโดยเหตุนี้นี่ศรัทธาญาติโยมเขาเนาะร่วมกินร่วมทานพี่น้องศรัทธาที่ร่วมทำบุญไปแล้วทั้งหมดวามาดิก็ขออนุโมทนาอัญเชิญยังเทพไทยมเหสขาตังเทวบุตรเทวดาเนาะตังพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาราช ตังเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณตังแม่ธรณีสลีกุตตะอามาตย์ปรมัยไอสวนตลอดถึงนางนาไทยธรณีเนาะสลีกุตตะอามาตย์ตนจำบุญตนจำบาปตนจืดจำน้ำหยาดใหม่ตาเจิญได้มาปัตตามาโมทนาใหม่ฮับเอาส่วนบุญกุศลที่ปอดที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ศรัทธาญาติโยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลกันในวันนี้นะแล้วก็ขออัญเชิญขึ้นไปได้ร่วมทำบุญทำกุศลในวันยกมือไหว้ไปมือสา
ร่ำรวยเงินทองเนอะแคล้วคลาดปลอดภัยเนอะพระสวยเนอะขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงแต่ว่านี่กันมีรถไอ้นิกรก็ดื่มได้มาถึงครับ มาตัวพระอาจารย์เน้นรักออโตมากันเป็นคณะอู้กันมาสุดต่างตึมใครรับหรอเจก็อู้มาสุดต่างกันยังไปก่อนเจไปยังอู้แถมน่ะอู้มาติ๊กจนกระทั่งมาถึงที่ลานที่นี่แล้วเนอศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโดยบุญบารมีเนอครูบาอาจารย์เฮาได้เจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์สวดธรรมจักรก็ดีเจริญพระพุทธมนต์ก็ดีนะขอบุญบารมีอันนี้นะของญาติโยมไปมาเดินทางโดยแคล้วคลาดปลอดภัยก็เดี๋ยวเอาข้าวต้มมาถวายสมณเณรเอาลักเอาเลยเนอะยกมานี่เลยก็ได้นะเจ๊ยกข้าวต้มมาในสักสามถ้วยเนาะอาจารย์เน้นรักเน้นเปิ้ลได้สารเข้านักเออ เออแล้วก็ต่างงานแม่จันเขาเรียบร้อยแล้วกับแม่จันเอ้ยเนาะโอ้นะกันเหนียวไว้ก่อนเนี่ยอาจารย์พระครูเพิ่นว่านะแต่อันนี้อาหารเบาอ่ะทุกพี่เลินว่านะบุญก่อนก้อยนัก ตอนเพลนวงตาลก็มีจัดนักเนื้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวงตาลก็มีนักมีหลายตัวเดี๋ยวเอาสามเณรเอาลักมานี่เอามานั่งนี้ก่อนเดี๋ยวเอาข้าวต้มเอานั่งนี่เอานั่งเก้าอี้ดีกว่าเจ๊เอาเก้าอี้ดีกว่าปะเอาเก้าอี้ดีกว่าเจ๊ไหนเก้าอี้ไม่นะฮะเดี๋ยวให้เพื่อนอู้นี่ช่วยกันอู้นี่เพื่อนเดียวกันโหเพื่อนนั่งเต้นมาได้นะนั่งกันเพื่อนนั่งเสียไม้อะ เป็นว่าเครื่องเสียงใหญ่ยังมาตัวนึบ่เดียวนี้นะท่านมหากำลังโทรหาอยู่ เจ๊เอาไม้ให้อาจารย์เน้นรักเขาต้มไปกำลังเอาน้ำใส่อยู่ไปกำลัง อันนี้หมดเลยครับอันนี้หมดอู้กันคุณลุงงนกันมาได้ลูกพี่สงวนกันมาไม่ดื้อผมก็ขอขอบคุณหลวงลุงนะครับอย่างที่หลวงลุงว่านั่นเนาะความสามัคคีคือพลังเอากำเดียวเฮาก็จะได้หันในมวลชนของขึ้นสีขาวแล้วก็ขึ้นมวลชนมหาชนทั้งหลายจะได้มาร่วมกินร่วมทานกันในวันนี้มาหล่อเตียนกันเนี่ยเปิ่นหล่อเตียนแล้วก็ที่เปิ่นจะมาฮับเตียนเพื่อเอาไปจุดเป็นพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาในช่วงของพรรษา3 เดือนนี้เพื่อก็จะได้ใจเตียนเนี่ยเป็นแสงสว่างแสงสว่างแห่งปัญญาแสงสว่างกับแสงเหมือนกับแสงธรรมเนาะศรัทธาญาติโยมประกาศถามว่าโอ้บัดเดียวนี่นะเปิ่นเปลี่ยนยุคแล้วเนอะเปิ่นเปลี่ยนเป็นระบบไฟฟ้าละก็เฮาไปเอาง่ายๆแล้วก็ความสามัคคีเฮาก็บ่มีแล้วศรัทธาญาติโยมเนาะฉะนั้นก็ร่วมมือร่วมใจกันเมินไหนเตื้องมันไม่ใช่เจือหรอกปีไหนก็เตื้อเดียวแล้วก็ครั้งเดียว ครั้งเดียวเนาะฉะนั้นก็ในการที่เราจะหล่อเตียนนี่มันไม่ใช่ง่ายๆไม่ใช่ว่าเวลาใดก็หล่อก็ไม่ใช่มันก็ต้องเข้าหน้ามันถ้าปัจจัยช่วงของพรรษาเราก็บ่ได้หล่อเตียนเราก็บ่ได้มีการหล่อเตียนนะจะต้องเป็นช่วงของมันตะอันนะอยู่ๆจะไปหล่อเตียนก็บ่ใช่บัดเดียวเพื่อซื้อแล้วท่านอาจารย์ก็ได้นั่นนะถ้าญาติโยมเอาเงินเขาตุบแล้วเขาบ่มีการร่วมเฮงร่วมใจกันครับละฉะนั้นก็ร่วมเฮงร่วมใจกันเขารอเตียนวันนี้ศรัทธาญาติโยมเปิ้นมาลูกถ้าเขาซื้อไผ่มาฮะเนาะถ้าเขาซื้อก็ซื้อคนเดียวเขาได้อันนี้เปิ้นจะมาร่วมมันมีไผ่มาแล้วตัวซื้อเห็นแล้วนี่ เนาะแม่นก็อันเนี้ยเอามันเป็นความร่วมมือร่วมใจกันที่ศรัทธาญาติโยมเฮาจะได้หันคนหมู่หลายศรัทธาหมู่หลายเปิ้นจะได้มาร่วมกินร่วมทานร่วมหล่อเตียนเนี่ยกำเดียวเนอกำเดียวเปิ้นก็จะได้ปากันมา
บ่เป็นยาใส่เตอใส่เตอมันอย่าฮือมันน่ะมันว่าจะเป็นอันนี้หรอ อะไรเดี๋ยวก็จะนิมนต์หลวงลุงก่อนอาตมาจะพักยกกับเดียวกันอาตมาจะใส่น้ำก่อนเพราะบัดได้ใส่น้ำมันบัดแล้วใจเฮ้ยใส่น้ำก่อนกับนิมนต์ครับ ขอบคุณสามเณรเอาลักนื้อปัญโยนันท์ตอนนี้เพื่อนได้ฉันข้าวต้มก่อนเนาะ ได้หยอดน้ำข้าวต้มก่อนแม่จันเขาก็เอาเนื้อกันบะปะไว้ก่อนอาหารเบาๆสักกำเดียวนี่ก็ศรัทธาเคลื่อนเพิ่นจะมาแล้วนะเพิ่นจะมากันญาติโยมที่กำลังมาก็ดีตะกี้เนาะก็เฮาก็ได้สวดมนต์คาถานกคุ้ม คาถานกคุ้มนี่เป็นคาถาของงานพญานกยุงทองที่เปิ้นกำลังออกล่าหาเหยื่อเปิ้นสวดมนต์บทนี้เนี่ยเลยแคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากบ่วงในพานก็ทำมาอย่างก็บ่ได้ ก็เลยแคล้วคลาดปลอดภัยกับสามเณรเอาลักษณ์ปัญโยนันท์ได้สวดไปเป็นที่เรียบร้อยก็ทุกขบวนเนาะทุกคณะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัยเนอะเอามากินมาตานกันวันนี้จะได้พับโป๊ะปะกับครูบาอาจารย์นักเนาะตั้งสายตั้งลำปางก็มีหลวงพ่อท่านพระมหานพดลหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก็ดีมาตั้งท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตแล้วก็ท่านอาจารย์กาหลง ตั้งตุปี้จอยเพื่อนห้องตุปี้จอยท่านเสน่ห์กาหลงนี่เป็นมีความสามารถหลายอย่างแต่งทำแต่งเข้าแต่งอย่างได้หมดเนาะเข้าจอยต่างๆตุปี้เก๋เขาลายเนอะสายตั้งลำปางนะเดินทางกันมาครูบาอาจารย์บอกว่าจะเป็นตั้งงานครูบาอาจารย์เนาะผอคารวะญาติโยมเพื่อนก็จะมากันนักเด้อในวันนี้นะเพราะว่าเราก็จะได้หล่อเลี้ยงเนาะหล่อเลี้ยงตั้งสถานีตัวหล่อเลี้ยงด้วยครูบาอาจารย์ตั้งโรงเรียนวัดทุ่งโป่งนี่ตัวนี้นะวัตถุประสงค์นี่สองอย่างแล้วก็ตั้งสายตั้งเวียงป่าเป้าก่อนนำทีมโดยครูบาดอย ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเดี๋ยวนี้ก็ส่งลูกศิษย์มานอนโดยการนะตุพี่อ๋อยนี่เป็นช่างเป็นศาลาตัว มันนอนเลี้ยงยุงด้วยกันแต่ความจริงยุงก็ไม่ใช่มีมันก่อนนะเพราะว่าเพิ่นเปิดพัดลมด้วยแล้วก็ตั้งท่านพระมหาเสาแก้วพระครูปริยัติรัตนโชติอันนี้เพิ่นจะเอาลูกศิษย์ลูกหามาสวดธรรมจักรโดยเนื้อแล้วก็ตั้งครูบาสมานโดยวัดป่าแงะครูบา40,000โดยวัดสันกูทองวัดสันกูทองก็จะมาโดยวันนั้นนี่ครูบาวัดป่าแงะเปิ้นเอาศรัทธาไปที่งานทำบุญสัตมวานปิศพของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าเนี่ยไปถึงการลดตู้กันเนอะไปถึงการลดตู้เพราะว่าเปิ้นนั้นไปเอาเปิดโรงตาลโดยนะศรัทธาญาติโยมนั่นแหละแล้วก็ทำลายตนเนอะครูบาอาจารย์ที่เพิ่นจะมากันเนาะแม่จันอ้อมลำไยได้ตะกี้ก็จิ้มหัวละนาหวานได้กะลำไยสารปีด้วยนี่นะ แม่จันเลือนใสเวียงตะการเวียงตะการแล้วเปิ้นจะเอามาเป็นของว่างอาหารเพลโดยเนอะ แล้วก็ตังปุ้นนี่ก็ตังป้ออาดุลก่อนนี่ป้ออาดุลก่อนนี่ปาฏิคำเปิ้นเอาบะม่วงมาใส่กล้วยสั่งโดยวะ ตังสายตังปุ้นก็มาหลายกันและถึงว่าครูบาอาจารย์ที่เปิ้นจะมาแต่ก่อนนักสายเวียงป่าเป้านี่ก็หลายตุปินนัทพงศ์เขาก็มีหมดนะแล้วก็จังเตรียมหลายตนหลายองค์
แต่นั่นก็แล้วไปบาปอนี่ศรัทธาตังสายครูบาอาจารย์ตังอาจารย์วรรณชัยชยานันโทตังพระครูสุเมธธรรมเสวีอาจารย์เชื้อท่านพระครูกัลยาณปราโมทท่านพระครูสัทธิสารคุณตั้งสายละปูนเจียงใหม่ตั้งปูนจะมากันทำนักอยู่เนอะแต่พระครูวรธรรมมาหน้าตัวนะฉะนั้นก็ศรัทธาก็มากินมาตานจะพบปะกับครูบาอาจารย์นักเนาะตึงสายละปูนเจียงใหม่ลำปางเบียงป่าเผาที่เพิ่นจะมากันน้องน้อยรุ่นนานเขาก็มาแล้วก็รับข้าวต้มแล้วก็มาเนอะโอ้เจ้าของเครื่องเสียงนี่ได้ความเลย พอแต่9 โมงเนี่ยมาด้วยนี่ ถ้ามาหาโทรหาอยู่น่ะใจผมนึกว่าเพิ่นจะนอนนี่นอนเลย เครื่องเสียงตั้งใหญ่พุ่นน่ะเครื่องเสียงเพิ่นดังเนอะแต่คือแล้วเพิ่นเปิดบอกว่าเอาฮอนมาใส่โดยนโยมตุลุงก็เป็นห่วงก็ฮอนมันดังไปไกลเนาะแล้วก็โยมเอาบ่ต้องฮอนนะตุลุงกล้าเสียงกลางเนี่ยเหลือกินอ่ะนี่เด็กอ่ะเสียงดังเด็กอ่ะเดี๋ยวก็คงจะอยู่ในระหว่างการเดินทางนะทางเจ้าของเครื่องเสียงใหญ่นะเดี๋ยวก็มาถึงแบบนี้ก็ใจเครื่องเสียงน้อยไปก่อนเนาะก็อันนี้ก็เสียงดังฟังชัดดีในประมาณในบริเวณเนาะในบริเวณเพราะฉะนั้นตอนนี้นี่ตั้งเต็นท์ประลำที่เปิ้นหล่อเตียนนี่9 เล่มนี่ก็ติดไฟไว้แล้วทางครูบาอาจารย์ได้ปฐมมาเลิกไปแล้วอาจารย์สงวนได้ปฐมมาเลิกไปแล้วนะแผ่นเตียนตามพูนนี่อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเพิ่นบอกว่าถ้าไปปูจาแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลก็เพาะนะวันเดือนปีเกิดนี่มันจะจ้าวะเพิ่นว่านะมันจะจ้าน้อยฉะนั้นก็เฮาก็ปูจาแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลลงไปเฮาก็อ้อมอย่างเขียนก็ได้ปากกาก็ได้เด้อปากกาก็ได้มันมาเขียนง่ายมันบ่ใช่เหมือนแผ่นตองถ้าแผ่นตองเนี่ยใจอันเล็กโกน กำเดียวนี่ท่านพระครูก็ว่าแต่คืนนี่เนาะเขาจะได้ย้ายขันแก้วทั้ง3เนอะแต่ย้ายไปตังใดเพราะว่าแต่บูธนี่คนจะมานักใส่ขันดอกไม้นี่ใส่ขันแก้วทั้ง3นี่เอาไว้ลานทั้งจิตพูดนะเนาะตังตังลุ่มตังสนามพูดเนาะเดี๋ยวก่อนเนาะหาคนยกก่อนเพราะว่าทุกเจ้าเดี๋ยวเป็นนายกหมดอ่ะ ตัวพี่วันใหม่เขาก็ช่วยกันยกตัวพี่หนุ่มเขาตัวพี่อ่อยเขาดังไอ้พันเขาก็ถ้าว่างก็มาช่วยกันย้ายขันแก้วทั้ง3กับลือฉะนั้นก็สดาญาติโยมวันนี้บรรยากาศก็เย็นสบายมีเมฆมีฟ้าแต่ฝนบ่มีเนอะเพราะว่าวันนี้จะเย็นสบายแต่ตั้งเต็นท์อาหารโฮงตาลก็มีแต่พ้นเป็นแลบย้ายกันเป็นแลบเนาะกว่าที่จะมาเป็นอย่างอี้นี่ก็ใช้เวลาเมินเหมือนกันนะเนาะเพราะว่ามีเต็นท์เป็น40-50พวกก็เนี่ยแปลงผ้าโดยแปลงผ้าแปลงโบโอ้หลายวันเนอะนี่นะแล้วก็ทางแม่หลวงบ้านนะเพิ่นเป็นผู้หญิงนะเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ปิกพอดึกก็ตะคืนเนี่ยเนาะเพิ่นก็มาช่วยพอคอยดูแลต้อนรับครูบาอาจารย์ตัวตลอดถึงคณะแม่บ้านพ่อบ้านเฮาก็มากันนักกันหลายแต่คืนนี้ฉะนั้นก็เจอเนอศรัทธาพี่น้องบ้านเฮาบ้านตุ้งโป่งเนี่ยกินข้าวน้ำข้าวงายแล้วก็ปากันมาเป็นหน้าเป็นตาเป็นซักเป็นสีเนอของบ้านเฮาเมืองเฮาเพราะว่างานข่าวงานขึ้นสีขาวนี่ถ้าไปไหนนี่คนจะนักเลยนะอย่างที่ท่านพระครูอภิวัตรเพิ่นว่าแต่ว่านี่ป้อน้อยป้อหนานเพิ่นมาตู้พี่อ่อยเขามานี่มาเอามือ เพราะว่าปีหน้านี่เขาจะไปจัดไปหลอดเตียนกันที่วัดพระธาตุม่อนจอมพอที่ครูบาดอยนะแต่กับทั้งสายดอยสะเก็ดทำดูทั้งครูบาแดงเขานี่พระครูชลทานพิทักษ์เขานี่เปิ้นก็จะมาตะกี้ได้รับสายของหลวงพ่อมานิษฐาวโรว่าไม่ได้ไปเด้อตุลุงหลวงพ่อหอมท่านครูบาแดงมาแล้วนะ หอมมาแล้วก็ดีเนาะได้มาก่อนเป็นอย่างถ้าอยู่ทางบ้านทางจองก็ฟังกันได้เนอะเปิ้นถ่ายทอดเสียงก็ต้องขอบคุณทางทีมงานถ่ายทอดเสียงภาพนอกสถานที่
โดยทีมงานของวัดฝ่ายหินในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจแล้วก็ได้นำตุปี้หนุ่มนะนำทีมมาตุปี้ตะวันสัมมเนรแล้วก็พี่นานทินตั้งรักอยู่นี่แต่เมื่อตะวามาแล้วนะ ได้ถ่ายทอดเสียงเมื่อตะวาวันสื่นตุปี้เลินซะมาก่อนนะก่อนมาก่อนได้2-3 วันมาช่วยกันเนี่ยตุปี้เลินนี่เปิ้นมีความขวนขวายช่วยเหลือว่าการงานที่ไหนก็ไปก็เอามาใส่มือเนาะเวลามีการมีงานวัดพระพุทธบาทอุดมนี่ท่านมาหาเพิ่นไปทุกครั้งเนอะเพราะว่างานเล็กงานน้อย ท่านมาหานี่เป็นตัวแทนขึ้นสีขาวท่านมหาสมชาตินะไปตลอดงานต่างสายต่างจอมตองวันนั้นก็ไปช่วยงานพุ่นวัดเหล่าปาตาน ต่างแม่แจ่มพุ่นตัวอย่างนะอันนี้เปิ้นภารกิจเปิ้นบอกให้มีเปิ้นจะเป็นเจ้าวาดดูตั้งไปนะช่วยงานครูบาอาจารย์ถ้าว่าว่างๆเปิ้นก็จะไปพักผ่อนอิริยาบถที่วัดที่ตุปี้วันใหม่พุ่นนะธนัชชาวรปัญโยวรยาโนตุปี้วันใหม่ที่พุ่นมณฑาทิพย์ ก็มีกุฏิกุหลังนะถ้าไปเมืองฝางเปิ้นก็ยกกุฏิขึ้นหลังนึงหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์นะเปิ้นก็ยกกุฏิขึ้นหลังนึงเอากระแจมอบไปเลยแต่ถ้ามาในกลางเวียงเชียงใหม่เนี่ยที่วัดฝ่ายหินในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจก็มอบกุญแจขึ้นหลังนึงนะแต่ถ้ามามณฑาทิพย์อันนี้ พวกหลวงทรงเขาแปลงให้เลยแปลงกุฏิให้ท่านอาจารย์มาหาก่อนเลยนะแต่ถ้าว่าไปทางวัดพระธาตุดอยน้อยมีกุฏิรับรองไปนอนนั่น2 คืนนะในเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจันนันท์ตุลุงก็จัดที่นอนให้เพิ่น2 คืนมีกุญแจให้ อันนี้เพราะว่าเจ้าอาวาสหลายวัด ไปได้หมดทุกสถานที่ที่สามเณรเอาลักเพื่อก็ไปนะมีการมีงานก็ไปช่วยวัดพระครูสุมเมธพระครูสมหวังไปหมดอันนี้ก็อันเนี้ยเพื่อก็หารความดีของท่านมหานี่เพื่อก็มาการหมดนี่มาการมาช่วยการช่วยงานตามวัตถุประสงค์ที่ท่านมหานี่เปิ้นบวชมานี่เปิ้นเตียวเนาะเตียวสันถีเตียวแล้วก็ไปพักตามสุสานป่าช้าบอกว่าไปเที่ยวที่ไหนไปนอนนะค่ำในนอนหั่นเพราะว่าจะเดินเพื่อการกุศลช่วยนี่กะช่วยโรงเรียนขนาดเล็กไปนอนตามป่าช้ากามจากการเนี่ยฝนตกฟ้าย้อยก็ไปพบไปปะหลายอย่างไงนะไปของไปหาที่ของที่มันลี้ลับมันบหันนี่นะแต่ก็หูด้วยจิตเหมือนกันนี่นะเพื่อนว่านะแต่อย่างตุ้ลุงเนี่ยโอ้โหจ้างคืน3,000เลยไป มันบอกใจกลัวนะคือมันง่อมมาได้ยก อันกลัวแต่มันกลัวมันง่อมถ้าคนจะไปนอนที่วิเวกอย่างนั้นนะมันก็ต้องมีจิตแข็งเนาะไปปะวันนั้นไปช่วยงานที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าไปปะท่านอาจารย์คำนวณวัดพระบาทอันนั้นก็เหมือนกันเนอะไปนอนตามป่าเหี้ยวเพิ่นไปอธิษฐานจิตแผ่เมตตาปลดปล่อยจิตดวงวิญญาณอันล่องลอยติ้มมีญาติด้วยนะไปปลดไปปล่อยเพิ่นไปถามเพิ่นก็โอ้มีแต่เนอะทุลุงท่านอาจารย์คำนวณนี่เพิ่นเป็นคนทางเมืองแป้เมืองน่านแบบเพิ่นก็บวชแล้วก็ไปนอนตามป่าช้านอนวัดก็วัดล้างไปนอนก็นอนตามป่าเหี้ยวมีหันวันนี่เพิ่นไปอธิษฐานจิตที่ป่าเหี้ยวปุตโตเป็นป่าลึกดึกหนานี่เป็นป่าช้าผีดิบเด้อมากันว่าปุตโตอยู่รอพ่วงกันมาเพื่อก็ลาบตาอยู่รอพ่วงกันมาแล้วก็ขึ้นไปที่เมนแล้วก็ดักเงียบไปก็เดี๋ยวก็มาทำไมแผ่เมตตาซัมเตอร์ก็เป็นสัตว์พ่อง อันนี้คนที่เปิ้นจิตแข็งเนาะที่เปิ้นได้ไปนอนตามป่าช้าตามสุสานป่าช้านะขนาดตุ้ลุงเขาไปเข้ากรรมเนี่ยเพื่อก็ไปสวดแวดเมนจะว่าเมนก่อนนี่มันเป็นเตาเผาธรรมดาเนาะแต่บางตนบางองค์นี่ไปเข้าปริวาสกรรมที่วัดม่อนฤาษีนะก็ครูบาอาจารย์ทุเจ้าไทยนี่มันจะกลัวหรอทุเจ้าไทยนี่ไปแปลงเตี้ยนอยู่ที่หิมมันเตาเผาเลยจิตเปิ้นแข็งไปอธิษฐานจิตเป็นนั่งอธิษฐานที่ขั้นใดนะเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมเด้อวันนี้
เป็นวันดีวันเมงก็สดใสเป็นวันไตก็มดปอดคือว่าปีในก็มีเตื้อเดียวงานหล่อเตียนภาษาเก้าเล่มวันนี้นะแล้วก็โหวัดที่เปิ้นจะมาฮับเตียนแถม15 วัดที่เปิ้นเขียนเตียนวันนี้นะ15 วัดแล้วก็แต่เตียนแต่ละเล่มนี่ก็มีเจ้าภาพหมดเนอะชุดละ1 ปันนี่นะเปิ้นก็มีเจ้าภาพแล้วก็เขาก็มาต่อยอดมาปักต้นแต่ละวัดเนอะวันนี้เปิ้นปักต้นวันนี้แล้วก็15 วัดนี่ก็เอาใบซาวก็ได้ใบร้อยแล้วแต่ ถ้าว่าใบซาวนี่ก็เสียงบาหลายถ้าใบร้อยนี่ก็15ก็1,500 เนาะก็มาปักบ่มีต้นขาที่นี่ด้วยเนาะอันนี้แหละนะเพื่อความสามัคคีแสดงความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเรียกว่าพลังของเจ้าพุทธเฮาแต่บืดก็ล่อเรืองห้ามนึที่เปิ้นจะมากันนี่นะแต่ละสายคณะสายแม่แจ่มในไก่ที่สุดอะกะขนาดตุลุงอยู่ที่วัดพระธาตุโดยน้อยนะไปอำเภอแม่แจ่มนั่งขึ้นไปแม่แจ่มนี่พอเจ็บแอวแล้วก็ตางมันโคตรเขียวนะขึ้นห้วยลงดอยแต่ว่าตางเปิ้นดีเนอะ15จะมากัน7-8 กันกับว่าแต่ท่านพระครูว่านะโอ้พี่น้องแม่แจ่มเดี๋ยวถ้าพอเด้อถ้ามาพี่น้องแม่แจ่มมาแต่หูด้วยเปิ้นนุ่งสิ้นตีนจกเพื่อถึงเหมือนไป เพราะฉะนั้นก็หลากหลายที่เนอะที่เปิ้นจะมากันการรถตู้ใน60 กว่ากันตึงรถปิกอัพส่วนตัวรถเก่งรถอย่างแบบนี้ก็111 ว่าตอง1พอดีอาจจะเกินกว่านั้นเนาะ เพิ่มเติมขึ้นมาแบบบางที่ก็ยกเลิกก็มีเนาะแล้วแต่เพราะฉะนั้นนี่คณะสัตยาญาติโยมเนาะอันนี้แสดงพลังของเจ้าพุทธเปลี่ยนบรรยากาศเนาะเขาก็มากินมาทานทางนอกสถานที่มาพบปะกับพี่น้องหลากหลายที่ตึงลำปูนลำปางเชียงใหม่ทางเมืองฝางเนี่ยมาโซกันนี่เนาะมาโซกันเนี่ยลู่กินลู่ตาลนะเป็นว่านะอยู่บ้านเฮาเขาก็ตานวัดเฮาแต่นี่เขาก็มารวมพลังถ้าบ่มีหัวมีนายนี่ก็นักแก่เนอะไปไผไปมาเนี่ยมันก็บันนักแต่อันนี้อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเพิ่งก็ประกาศถึงวันนะไปที่ฮั่นที่นี่เขาไปกินไปทานที่ไหนก็ขึ้นสีขาวก็ไปกันนักกันหลายก็ด้วยเหตุว่าความสามัคคีกันเนาะขึ้นนี้สำคัญด้วยนะลองขึ้นสมมติว่าเขามีเงินก็ไฟฟ้ากำอย่างการนี่ดังเมืองลำปางนี่นะดักแซบเนอะเนี่ยเพราะอย่างนั้นถึงว่ามาต่อยอดต่ออายุนะเป็นการน้ำก็ไฟวัดว่าสถานีของบุญญาวาสตัวนะสถาญาติโยมทั้งหลายจากนั้นก็บางท่านบางคนก็โอนมาได้ยินแต่คืนนี้ได้ยินท่านพระมหาสมชาติกับท่านพระครูเพิ่นบอกว่าถ้าเพิ่นโอนเข้ามานี่เป็น60,000แล้วนะดูแล้วก็กล้าโอนนะแต่เรื่องที่มาวันนี้ก็จะเป็นกำไรก็วันนี้ มีทุนแล้ว6แล้วนะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมก็บ่ได้บักบ่ได้แบนเด้อแต่ตามแต่เจตนามาปูจาที่หน้างานนี้นะจะเป็นแผ่นเตียนธรรมจักรก็แผ่นละ20 บาทท่านพระครูเพิ่นบอกว่าตุลุงมันจะคนนักคนหลายถ้าว่าเพิ่นต้องเขียนชื่อนามสกุลก็พอนี่นะถ้าว่าเขาก็อธิษฐานจิตเอามาใส่ที่กระทะมี3 แก่นเด้อศรัทธาเนาะ3 แก่นเอา3 เล่มเตียนนั้นก็เขาก็ตักให้กำ3 เล่มเตียนก็ตักมันก็จะวนได้นะเพราะว่าเปิ้นแปลงที่กลางสนามนี่นะได้ถึง2 ภาคเลยนะเตียวไปถึง2 ภาคเปิ้นมีน้ำบุยด้วย มีน้ำบุยตักหล่อชุดละ3 เล่ม339นะโยมเนอะตามเหมือนกุปีนะกันเนาะเหมือนกับกุปีนะเพราะฉะนั้นก็ขอประกาศงานแดมที่นันเดศรัทธาที่วัดดอนน้อยก็วันนี้แล้วที่เพิ่นจะมีการยกจ่อฟ้าศาลาปฏิบัติธรรมส่งน้ำพระธาตุทอดพระป่าเปลี่ยนหลังคามุงกระเบื้องที่ศาลาตัวที่วัดดอนน้อยวัดดอนน้อยนี่อยู่ตำบลเขตตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูศรัทธาพระครูวิมลสุตตาพรเนอะอาจารย์มหาประเสริฐ เปิ้นก็จะมีงานวันนี้เนาะ
แล้วทำงานนึงก็ประกาศแถมน้อยนึงเนาะอันนี้ก็งานออกเมนประชุมเพลิงศพในที่วัดเหล่ายาวใต้เพื่อนรับสัญญาณอยู่วัดเหล่ายาวใต้นี่ก็จะมีงานประชุมเพลิงศพของอาจารย์พระครูสังฆรักษ์สมบัติอภิรามนิโยเริ่มวันที่19ถึง22เนอะ19ถึง22เป็นประชุมเพลิงศพทำงานนี่ก็ที่วัดโป่งรูตำบลนครเจดีย์ก็จะมีงานในวันที่20เนอะ20กรกฎาคมสุดท้ายตอนนั้นก็เข้าวสาแล้วนะต่อไปก็จะได้ยื่นไมค์ไปทางพระอาจารย์เนรลักษณ์ฉันข้าวต้มเรียบร้อยนอกใจเนาะนิมนต์ท่านอาจารย์เนรลักษณ์อู้เอิ้นไปแถมกรรมเปิดโอกาสให้เปิ้นเต็มที่ศรัทธาญาติโยมแต่เบิดฝ่ายจะร่วมทำบุญในการสร้างศาลากับสามเณรเอาละก็เขียนชื่อไว้เด้อโอ้อันนี้หอมมันแพรเมชั่นชิดมุงหลังคาอันนี้หอมเสาเนอะก็เขียนเป็นอย่างและเปิ้นก็จะได้เอาไปดำเนินการตามวัตถุประสงค์กันต่อไปนิมนต์อาจารย์เนรลักษณ์ครับก็มาพัดเปลี่ยนกันนะพัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันหลวงลุงว่าฉันแล้วบ่ต้องพักว่าไปเลยยังนะศรัทธาญาติโยมเนาะอย่างที่หลวงลุงป้นว่าตะกี้ก็ร่วมกันสามัคคีกันการรอเตียนเนี่ยปีไหนก็เตื้อเดียวถ้าเรียบร้อยนี้แล้วปุ่นนะปีหน้าก็ไปแถมปีในก็ไปแถมเขาจะพัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันแต่ละปีเนาะที่ว่าการรอเตียนสะพ่องก็ว่าโอ้โหเป็นผมนะท่านอาจารย์จะซื้อเอา อันอย่างว่านะถ้าซื้อก็ได้ก็ญาติโยมคนเดียวนั่นนะจะหวังว่าเปิ้นจะมาว่าเปิ้นถ้าจะมาห่วมกันเนี่ยก็ไผจะไปมาเนาะก็โยมซื้อเป็นเล่มไปอย่างแล้วนี่ไผจะมา ถ้าอย่างอี้นี่มันห่วมกันลูกเนาะถ้าอย่างอี้นี่มันห่วมกันคนละเล็กคนละน้อยมันก็ม่วนอกม่วนใจกันมีอย่างก็กินกันไปมีอย่างก็อู้กันไปถ้าโยมซื้อมาแล้วไผจะมาอู้ฮะนะหมอไผก็มาละโยมก็ได้ตานคนเดียวโยมนะ เนาะญาติโยมที่ได้มาแล้วเนาะศรัทธาญาติโยมที่ได้มาจะร่วมทำบุญปู่จาขี้เพิ่งก็ดีปู่จาขี้เพิ่งเพื่อว่าจะเอาหล่อเตียนเฮาเนี่ยก็อันนี้ก็น้อมเจริญปอนเนอะตาใดเฮาก็บอกว่าเนาะตาใดเฮาก็บอกว่ากันญาติโยมก็ร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยเพื่อความสามัคคีกันการให้การหอมกันเพื่อถือว่าหรอจะหอมเต้าใดหอมน้อยหอมนักสมัครใจยื่นให้คนเดียวหอม5 บาท10 บาท100 บาทใบแดงใบเขียวเพื่อความสามัคคีกลมเกลียวตาใดก็ได้เขาบอกว่ากันละตาใดเขาก็บอกว่ากันเนาะศรัทธาญาติโยม อันนี้ก็อู้กันลงส่งกันปอครับโอ้ขอบคุณเนอะพี่สวยเปิ้นเอาน้ำมาฮื้อขอบคุณเนอะนะน้ำจิตน้ำใจนั่นแต่ว่าหรอกินข้าวบ่ได้กินน้ำมันก็ขาดอะไรอย่างไปอย่างเพราะมันขาดอะไรอย่างมันจะแกนมันจะอย่างกินข้าวแล้วน้ำเหี่ยกำมากันเรียนเนี่ยก็บักกินข้าวแล้วบักกินน้ำมันตึกคอเนี่ยมันไปบ่ได้ละ เนาะอันนี้ก็แจ้งกับศรัทธาญาติโยมที่ได้มาแล้วเนาะที่เปิ้นจะมาแถมก็วันนี้ได้ยินอย่างที่หลวงลุงว่าเปิ้นจะมากันนักแน่นี่ลูกเปิ้นจะแห่แหนกันมาเปิ้นจะมากันนักกันหลาย
อาตมานี่บ่หารเปิ่นมานักอาตมาก็บ่หารเปิ่นเปิ่นมาน้อยอาตมาก็บ่หารเปิ่นอาตมานี่มีจุดด้อยอย่างเดียวด้านนะฟังอย่างเดียวกันหูบ่ดีแต่นี่ตายละสดาญาติโยมกันหูฟังบ่ได้แต่ละตายละตายแน่ๆตายกำเดียว ดำบ่ต้องโพกันแล้วกันอันนี้ยังดีว่าเฮายังได้ยินเสียงเปิ้นอยู่แต่ว่าเฮาบอกว่าเปิ้นมานักมาน้อยเตื้ออันนี้ว่าเล่นกับบ่ได้เนอะเฮานี่เอาเปรียบเปิ้นหน่อยเปิ้นหารเฮาบ่หารเปิ้น แน่ศรัทธาญาติโยมเนาะนี่เฮาก็มาโอ้ยมันใหญ่ปากกาnhỏมันใหญ่ปากกาnhaมันมีเป็นอย่างอยู่เดี๋ยววันอย่างจะไปวันอันนี้มันเวลานี้มันกระชั้นชิดเนอะ วันนี้ก็มาแล้วทีมงานมากับเนื้อไอ้ก้อนก็มาละลุงไอ้ก็มาละเนาะโอ้ยเนาะเนาะอันไอ้ก้อนคนงามอีกอะ มันดึงตายได้บ่เฮ้ยมันก็บ่โป้นนะบ่เฮ้ยโอ้จะว่ายีเนาะ อันทีมงานหมู่นี้นายไปถือมาเนอะสดาญาติโยมอันทีมงานเพราะเขาว่าทีมงานบะลูบะทูทีมงานใจบะได้ ไอ้ยาวโมโหผีเบาหูนะกะเนาะทีมงานของลุงไอ้ลุงไอ้ก็มาละไอ้ก้อนก็มาละปาก่อนมา ลุงไอ้ว่าขอมาห่วมกินห่วมตาลขอมาห่วมหล่อเตียนยังเก่งเอาขี้เพิ่งจอมแผ่นหนึ่งก็ปอละเพราะว่าบัดนำได้ไปที่ไหนนี่อย่างถามว่าอย่างกับแข่งกับขานี่ว่าไงลุงไอ้ว่ากับแข่งกับขามันบาดีว่ะแข่งดีแต่มันปวด ลุงไอ้โอ้มันดีโมจะแต่ว่ามันปวดมันย่างเจ็บบักขย่อยอีบะยายโอ้ยดีแต่ว่ามันปวดไปบุกมันอย่ามาก็ให้อย่าเกาก็กะเนาะเล่นกับไปเนอะสดาญาติโยมมาทีมงานนี้มันเป็นทีมงานที่ว่าบักเครียดแล้วคืนนี้ทีมงานนี้ก็จะไปรายการธรรมะคลายเครียดตั้ง104แถมคืนบื้นนะถ้าตอนเวลาเนอะถ้าปิกตอนเนอะถ้าปิกตอนก็จะได้ไปห่วมรายการธรรมะคลายเครียดถ้าว่าปิกบัตอนหรือว่ามันโยมบะก็เอวังก็มีประการเช่นนี้มันโยมเหมือนกันหรอ เนาะอย่างกาแฟอันว่าซื่อๆนะกาแฟแท้ๆกินมาได้ถ้าเน็ตนี่ได้อยู่ จะกินกาแฟเนอะก็กลัวมันเป็นโอวัลตินสดาญาติโยมเหยเจว่าเอากาแฟบ่เฮาก็กลัวไปโอวัลตินเฮามากิน โอวันเท้าก็เด้อกันเด้อขอนิมนต์หลวงลุงกับกับผมจะขออนุญาตฉันน้ำฉันยาก่อน
ยาติดมาแล้วบัดได้ฉันยา เพราะว่าโรคประจำตัวจะต้องฉันยาขาดยาก็บัดได้หมอดาดึงนักแกพ่องนาเดี๋ยวขอกราบนิมนต์หลวงลุงก่อนนะครับ โอ้ก็ขอบคุณสมณเณรเอาลักษณ์ปัญญนันท์เนาะบางคนก็โทรมาว่าโอ้จะเปิ้นอุ่นนักเต้อเนอเสียงเปิ้นแบบปกติดีเต้อแต่ก็ตุลุงก็เฮือเปิ้นแจมพ่องเพราะว่าพุทธนี้เปิ้นจะมีกันหลายอยู่ในระหว่างการเดินทางซึ่งก็ทางคลื่นของเฮานี่เฮาจะพอว่าคลื่นใดจะมาก่อนขบวนใดจะมาก่อนตอนนี้ขอเอื้อนประทางพ่ออาจารย์พ่อนานบุญธรรมเนอะพ่อนานบุญธรรมท่านมาหาว่าขอมาช่วยอู้ตัวว่ะมาทางพี่เนอร์ฮับเขาต้มกาแฟเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ช่วยกันอู้เอื้อนกันไปก่อนเพราะว่าในตอนนี้ก็ศรัทธาก็ยังมาเตื้อเครื่องเสียงใหญ่ก็ดีเจอยู่ในระหว่างการเดินทางก็เดี๋ยวมาถึงละ เดี๋ยวมาถึงแล้วนะก็วัยรุ่นอาจจะรับลุกขวายไปหน่อยจ้ะก็เป็นอย่างน้อยมาจ้าดีกว่าไม่มาแต่ว่าก็มาตั้งเครื่องเสียงพอค่ำเหมือนกันนะเพราะละอ่อนเขาเฮียนหนังสือเดี๋ยวก็คงจะมาละขอบคุณเด้อศรัทธาญาติโยมตังแม่หลวงบ้านเฮานะพร้อมด้วยคณะแม่บ้านเพิ่นแกงเข้าเรียบร้อยไปแล้ว ข้าวต้มนั่นแม่หลวงว่าเพราะว่าเอาอาหารเบาๆก่อนเนาะตุ้ลุงแถมบืดก่อนนี่นะบืดในเพื่อนจะเอาเพนมันหอมกันหลายอยู่ก่อนเป็นยักษ์เนาะกองทัพนั้นเดินด้วยท้องก็ฉันกันไปอิ่มแล้วอิ่มหนำสำราญกันเนาะจากนั้นศรัทธาญาติโยมเด้อวันนี้นี่เป็นการที่เราจะได้ทำบุญหล่อเทียนกันใครจะมาร่วมทำบุญจะมาให้จะมาหอมเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าศรัทธาเนาะเป็นการปูจาแผ่นเตียนธรรมจักรนะแผ่นละ20 บาทเขาจะเอาตานหาคนตายก็ได้ด้วยตานไปหาญาติกาวงศาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเผ่าพันธุ์วงศาตั้งญาติโกโหติกาก็ดีญาติสนิทมิตรแก้วสหายที่เขาเจ้าตั้งหลายล้มหายแต่จากไปประเดี๋ยวนี้เปิ้นตั้งกองพระป่าบนตัวพี่วันใหม่พี่น้องปักตังเจริญพร้อมกับโยมพันนิตาเปิ้นตั้งต้นพระป่าแม่จันเลินใสเขานี่แม่กันดาเขาแม่เดือนเพ็ญเขาตั้งมาแถมต้นหนึ่งใสเป็นสายขึ้นตั้งสันป่าตองแม่วางห่างดงเนาะ ตั้งแม่แจ่มก็คือว่าเขาได้ติดสอยห้อยตามกันมากินตันที่ไหนก็ไปวันนี้วันเขามาปลูก มาปลูกเป็นต้นแล้วก็อาจจะเอาไปปุ้นเป็นผลเป็นหน่วยกันปุ้นแห่งเมาะที่เมืองฝางเด้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายภายจะร่วมทำบุญทานเนาะก็น้อมเจริญพรได้ ได้ทำบุญถวายทานทางอาจารย์เพิ่นบอกว่าถ้าทานเตียนนี้ทานได้หมดเนาะเอาจัดทานเป็นวันเกิดก็ดีจัดทานไว้ไปหน้าก็ดีนะหรือว่าจัดทานไปหาญาติกาวงศาได้หมดเนอะศรัทธาอธิษฐานจิตเนอะอธิษฐานจิตเอาเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมตอนนี้เพิ่นกำลังตั้งต้นพระป่ากันตอนนี้เพิ่นก็กำลังปั้งต้นกล้วยแล้วตำบลนี้จะเป็นต้นเตียนเนอะบืดก่อนมหาชนบืดมากันต้นเตียนนี่ก็จะเป็นต้นเตียนหัววัดแต่ละวัด15 วัดด้วยกันเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเขาจะได้มาปักยอดปักปลายวันนี้ครูบาอาจารย์มหาเถระจะมานักนะฟังอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติว่าโอ้พระมหาเถระระดับเจ้าคณะผู้ปกครองนี่จะมากันนักเนอะทั้งสายลำปางนี่ที่เพิ่นจะมากันทางสายเชียงใหม่นี่ใครเอิ้นไปทางปูนทางวัดศาลาบุญด้วยนะตำบลน้ำแพร่ ในเมตตาบารมีตามหลวงพ่อพระครูโชติสุวรรณสอนเจ้าอาวาสวัดน้ำแพร่ลูกศิษย์ของครูบาเจ้าอินตาเกิดยามเมื่อฮอดเฮาแปลงปุ้นเอาไปสร้างที่ดอยนางแก้วนะปุ้นเอารถบัสรถเมล์มากันเนอะโอ้ทางพ่อบุญยงกับพวกนะทางห่างดงพวกนะเนาะจากนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมอาภัยที่มาแล้วจะหล่อเตียนเจิญเลยนะเจ้าเด้อ
เตียนไม่นี่แล้วนะพอจะมาหล่อเตียนหยิบเอาเลยแต่บื้อนั้นเขาก็ได้ปูจากันเนาะปูจาเตียนแผ่นเตียนธรรมจักรได้เอามาใส่อธิษฐานจิตเนอะอธิษฐานจิตขอบุญกุศลที่เราได้หล่อเตียนตานเตียนในครั้งนี้ก็จงเป็นตบะเดชะเป็นภรวะปัจจัยขอให้เรานี้มีพยาปัญญาแจ้งอย่างไฟใส่อย่างน้ำเนาะหิมากะขึ้นอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนมีโจกมีใจอยู่ให้มีความสุขกายสบายใจปราศจากทุกโศกโรคภัยแต่ว่านี่ท่านพระครูหลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจจันนันท์รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยน้อยนะหลวงพ่อตุลุงนี่ ตุลุงก็อยู่กับเปิ้นก็หอมเตียนมาหลายเล่มนึกไอ้หอมเตียนมาเอาหอมเอาไปตุลุงก็เป็นตัวแทนของหลวงพ่อตัววันนี้เปิ้นจะได้เดินทางไปปุ้นตังวัดยางทองดอยสะเก็ดนี่เพื่อจะมีการตาน100 วันหลวงปู่ครูบาที่วัดยางทองด้วยเนาะครูบาแดงจะได้มาก็แฮะ ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ถ้าจะไปปุ้นจ้ะตาน100 วันครูบาจ้ะแต่ก็เป็นอย่างเนาะครูบาแดงเพื่อก็มาตลอดไปมาหาแว่เปิ้นมาพอพิธีกรรมพิธีการมาพอลาดเราปีหน้าเพื่อจะจัดก้า เอาเลยนะโยมเด้อเอามาเปาะมาหอมกันฮะเนาะพระจะหล่อเตียนอธิษฐานจิตแผ่เมตตาโต้ยขอครอบครัวเฮาอยู่เย็นเป็นสุขเนาะเฮาจืนถ้ากำยอมว่าจืน เปิ้นหล่อเปิ้นจืนกันทางครูบาอาจารย์ก็ได้หล่อกันหมดแล้วเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตอนนี้ก็เป็นเรื่องของท่านครูบาอาจารย์เป็นเรื่องของคณะศรัทธาเขาเจท่านมหาฮ้องเอาไปในวันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมเฮาได้ร่วมยินดีกับโยมเด้อเด้อที่ได้หล่อเตียนไปแล้วทีมงานจ้างฟ้อนตะคืนนี้ตุย ของลูกศิษย์ลูกหาของโยมนางสาวพันนิตาพรหมมินนักร้องตุยสายดอยสุเทพจะมาก็แฮ ดังปุ้นดังท่านพระอาจารย์โหน่งเขากานี่ เดี๋ยวนี้เปิ้นเป็นพระพรหมไปแล้ววันนั้นเพราะว่าเปิ้นเป็นพระพรหมมาแล้วไปไหนยากพระพรหมหยังพรมน้ำมนต์ถึงวันคนขึ้นดอยสุเทพเพื่อกับพรมน้ำมนต์เนาะเพิ่นไปร่วมบุญกุศลแล้วก็ท่านใบดิกาเลยเนาะประเสริฐปัสสันโนจะมาอยู่จ้าแล้วก็ทางสายทางในกลางเวียงเชียงใหม่แม่ครูธัญญาเขานี่ทางปุ้นทางสายท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมวันนั้นก็เพิ่งก็ไปวัดพระบาทถึงลำรถตู้อาจารย์มหาได้มาอยู่เนิ่วันนี้นะทางท่านพระมหาพิษณุจารุวันโนจารุธรรมโมเนาะที่วัดเจ็ดลินพี่นาน74เขาเนี่ยคงจะมาอยู่นี่พี่นาน74วันนั้นก็ไปปะการที่วัดห้วยดินจีอำเภอดอยหล่อเนาะเป็นเจ้าพิธีที่ห้านก็ใช่แต่ถ้าหลานเน้นอยู่นะเจ๊คงจะไปต้องลุ่มพวกฮะด้วยพี่ฮะแต่น่าจะควรจะเข้ามาจ้ะก็เดี๋ยวถามพระครูกันเนาะเอาว่าโอ้อันนี้คณะดันไดมาแล้วเน้อรถปิกอัพดีแม็กเต็มลำรถเขาอันนี้ดีเจก็มาเปิดเครื่องครับใช่ก็ โอ้เข้าใจเว้ยเนี่ยเปิดได้เลยแค่ได้ใครกล่าวเครื่องเสียงใหญ่นะตอนนั้นก็คณะศรัทธาเดี๋ยวก็ถามพระครูกันเพราะว่าจะว่าต้องรุ่มไว้นะต่างงานขานแก้วต่าง3ที่นี่แต่คนเข้ามาก็คนจะเข้ามาตอนนี้จ้ะก็เดี๋ยวก็ถามกันเนาะเอาไปตั้งถ้าตั้งปุ้นให้เหมาะกว่านะเนี่ยปฏิมันเติกแผ่นเตียนที่เพิ่นจะรอลองพิจารณาด้วยพี่ลองพิจารณาเนาะถ้าพี่เลินลองพิจารณาพอที่5นี้เติกแน่นอนเพราะคนจะเตียวเข้าเนี่ยมันเป็นปากตางลองไปพอสถานการณ์ทั้งลุ่มเนาะบอกให้มันเติกที่เพิ่นจะมาหล่อเตียนเนี่ยเนาะศรัทธาญาติโยมเริ่มมากันแล้วเน้อพอจะมาปูชาแผ่นเตียนแผ่นละ20 บาท5 แผ่น100อย่างตุลุงว่านะเพิ่นตานได้หมดเนาะจัดตานเป็นวันเกิดจัดตานเป็นตานไปหน้าต้องหลายคนเนอะมันหน้าไปน้ำพุหน่อยพี่ที่มันเบิดเติกเส้นทางการเดิน ตอนนั้นก็ได้เนาะที่มันเบิดเติกเพิ่นได้เข้าถึง2 ปลายเนอะทั้ง2 ภาค
อันนี้ก็ขันแก้วต่างเอาแล้วครับมาแล้วเน้อมาแล้วนึ่งการรถตู้ตังใดบอกว่าเน้อเมืองฝางไงกันนี่มาแล้วการนี้การแรกเดี๋ยวมาฮับรางวัลที่สมณเณรเอาลักเด้อกระบวนแรกนะ ขบวนแรกมาแล้วทางใดจ้าพุทโธโอ้อันนี้รถเก่งรถจิ๊บมาแล้วเจิญกันได้เจิญกันได้ตามอารยาศัยห้องน้ำมีทางในพี่ดูทางข้างศาลานี่กินข้าวกันมาแล้วกะห่อเข้ามาก็ถ้าห่อเข้ามาก็ข้าวต้มดูแกงข้าว โอ้วัดตุ้งโป่งนี่ก็วัดงามเนอะลงโยมเนอะเปิ้นมีครบหมดมีอุโบสถแต่คืนแล้วตุลุงก็ไปจำวัดไปนอนปุ่นที่แรกก็จะนอนตัวตุลุงสงวนเนี่ยที่อันปลำเนี่ยนะผมได้ตุลุงยุงนักท่านพระครูอภิวัตรก็นิมนต์ไปนอนโดยการปุ่นที่ในวิหารตู้พัดลมมุนจนรับดีคนบ้านทำ2 คนนอนในวิหารปีก่อนนะปีหลายปีนะก็มานะกะมานอนในวิหารนะตัวพี่หนุ่มเขาตัวพี่ตะวันเขาว่าจะนอนด้วยกันเนี่ยไอ้นะนอนไปแล้วไปสะดุ้งตื่นไปว่าเหลือเฮาคนเดียว อันนี้ไปนอนในมดแล้วเราระวังเวงหมดเนาะวิหารเพื่อก่องามเนอะตัวลุงก็อู้ขั้นเวลาไปเรื่อยๆเนาะศรัทธาญาติโยมตอนนี้ก็ศรัทธาเริ่มมากันแล้วเครื่องเสียงก็ตำปุ้นก็มาแล้วเนอะเครื่องเสียงตำปุ้นนะตัวพี่หนุ่มเอาใบก้อมมาละเดี๋ยวตัวลุงประกาศจะได้ประกาศก็ศรัทธาญาติโยมเด้อเริ่มมากันแล้วก็ตามอัตยาศัยก่อนเนาะประกาศเอาเลิกเอาชัยก่อนเด้อแต่ว่านี่ก็ประกาศประกรรมแม่จันเรือนใสคุณแม่เดือนเพ็ญทิมหว่างคุณแม่กันดาศรีเนตรก็ร่วมทำบุญไปแล้วนะอันนี้คุณศรีไลบุญพินร่วมหล่อเตียนวัดบ้านทุ่งโป่งลำปางแถม1 ซองเนอมาหั่นเป็นใบร้อยนะตัวพี่หนุ่มมาฮื้อนี่เนาะแต่ต้องขอบคุณเนอขอคุณโยมคุณศรีไลบุญพินพร้อมด้วยลูกหลานเนออยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนมีจุกมีใจปราศจากทุกโศกโรคภัยนะมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะมีความโชคดีมีใจตลอดปีตลอดไปเนอะอันนี้ประกาศเป็นซองแรกที่วันนี้ที่เพิ่นมาร่วมทำบุญกันฉะนั้นญาติโยมที่มาแล้วก็จะไปปู่จมปู่จาต่างแผ่นดวงแผ่นเตียนธรรมจักรเขียนชื่อนามสกุลช่วงเจ้านี่ก็เขียนวันเดือนปีเกิดได้อยู่ที่เปิ้นได้ร่วมทำบุญได้กินได้ทานกันจะทำบุญถวายทานเนาะไว้ภายหน้าทานไปหาตังญาติพี่น้องของเราก็เขียนได้เนอะเครื่องเสียงตามปุ้นถ้าติดแล้วเดี๋ยวตุลุงจะไปปุ้นเด้อตังดีเจเพิ่นมาแล้วเนาะเดี๋ยวจะไปลองเสียงตามปุ้นก่อนท่านพระอาจารย์ฉะนั้นก็ศรัทธาที่กำลังมาก็ดีเจิญกันได้ จะมาปูชาแผ่นเตียนในโอกาสช่วงนี้ก็เจิญกันได้เนาะขบวนทันใดมาก่อนนะมารายงานตัวเนาะ แม่มาแล้วเนาะเจิญได้นะเจ้าเนอะท่านมหามีทางปุ้นเนอะท่านมหามีทางปุ้นมีปุ้นท่านมหามีที่ปลำปุ้นไปที่ปลำก็ได้เนาะฮะปลำกองโดยการพวกครับเดี๋ยวตุลุงอย่าไปพูดเนาะเนาะ ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายรอกำเดียวเนอะก็เดียวหลวงลุงเปิ้นจะไปประจำการที่เครื่องเสียงชุดใหญ่เนาะอาตมาภาพก็อู้ไว้ก่อนเพราะว่าบ่ฮื้อสถานีมันเงียบเดี๋ยวศรัทธาญาติโยมก็รอกำเดียวเนาะก็เดี๋ยวเปิ้นจะไปประชาสัมพันธ์ฝ่ายจะหอมฝ่ายจะห่วมอะไรอย่างก็เดี๋ยวหลวงลุงเปิ้นจะอนุโมทนาบุญ
ประกาศให้เนาะสำหรับญาติโยมที่มาในวันนี้เปิ้นเริ่มทยอยกันมาละสถาญาติโยมเปิ้นเริ่มทยอยกันมาอาตมาก็ได้ยินเสียงรถเข้ามาประมาณ2-3 ลำละเนาะก็เดี๋ยวเปิ้นก็จะทยอยกันเข้ามาก็เดี๋ยวก็แต่ละท่านเดี๋ยวเปิ้นก็จะปากันมานักมาหนาเนาะนี่ก็รอจากกองอำนวยการเนาะกองอำนวยการที่เปิ้นจะได้มามาจ้าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการรอเตียนในวันนี้เตียอาตมาก็ดีหลวงลุงก็ดีประชาสัมพันธ์ไปเนาะเอาเลยครับ
8ท่านด้วยกันเพิ่นตั้งไว้แล้วเนอะตั้งต้นขบวนเรียกว่าตั้งต้นผ้าป่าไว้แล้วก็ต้องขอบคุณทางเจ้าสมณศรัทธาแล้วก็มหามูลศรัทธาทั้งหลายที่ได้น้อมนำเอาผ้าป่ามาในวันนี้ตัวเนาะคณะใดที่จะเอาต้นคาเอาเลยพี่ตั้งรูปนี่ก็ได้เอาตั้งรูปนี่ก็ได้นี่อันเนี้ยมันง่ายนั่นมีไปเอาเพื่อตัวเนี่ยคณะของวัดปักตางเจริญก็เอาไปแล้ว1 ต้นคณะของโยมปานิตาก็เอาไป1 ต้นเนาะเชิญกันได้เนอะศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาแล้วก็ดีไปจะไปมาปูชงปูชาถวายทานเทียนแผ่นเทียนนั้นก็เชิญได้เจ้าโอ้อันนี้เจ้าภาพโรงทานแม่หลวงพระนามานี่ท่านอาจารย์พระมหาสมชาติชาตปัญโยห่วงเป็นห่วงทานโดยปัจจัยเต็ม2,000 บาทสาธุสาธุตึงห่วงทานอาหารแล้วก็ห่วงทานน้ำตัวคุณวราพรพานองค์รักเนาะพานองรักอีกจับแถม500 บาทคุณวรัญญาจำกัดแถม500 บาทคุณแม่แก้วปัญญาทิพย์500 บาทแม่สีแม่ทองสีเนอะอักเสแถม100 บาทพ่อคำปันแม่ลอยเนอะมนทานี่ก็น้ำดื่มแถม10 แพ็คด้วยกันเนอะยินดีเนอะแม่กอบแก้วคัดน้ำดื่มแถม10 แพ็คเป็นปัจจัยแถม100 บาทอันนี้แถมยอดตาลน้ำแถม100 บาทแม่บัวแม่บัวเสาก็เนี่ยเนาะหน้าปัญญาก็เนี่ยมาเลย200 บาทต่อจากนั้นก็มีเพิ่มเติมมีแม่บัวแก้วนายบันลังก็ที่สมน้ำดื่มแถม10 แพ็คเนอะแล้วก็มีแม่จันคำแถม50 บาทแล้วก็มีนางสุนีสุทธศิลป์น้ำดื่มแถม10 แพ็คนี่ตานน้ำคุณบุญมีคุณบุญเทียมเนี่ยเนาะคุณฟองบุญเทียมเนาะทองฟองพิมพ์กันเนาะอันนี้เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวเนอะเพื่อจะมาเปิดเป็นโรงทานวันนี้นะแล้วก็มีคุณพ่อล่าแม่บัวลอยชมพูอันนี้ก็เป็นโรงทานด้วยเป็นโรงทานแล้วก็มีคุณแม่ละออเนอะคุณแม่ละอก็อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาบอกตอนนั้นคุณกุ้งเนาะคุณกุ้งคุณชัยเป็นขนมจีนขนมจีนไม่นักได้คุณกุ้งกับยุ้ยเนาะ กุ้งกับยุ้ยแล้วก็มีศรัทธาที่เพิ่นมาร่วมทำบุญแถมหลายน้ำดื่มโรงทานน้ำดื่มโดยกองต้องขอบคุณเอาเขียนชื่อเลยพี่แม่เขียนชื่อเลยแผ่นละ20 บาทถูกที่สุดเอามาเลยพี่ไปใครร่วมทำบุญก่อนมาดูน้ำบวยกำลังมาฮั่น เอาน้ำบวยไปพุ่นเลยเนอะน้ำบวยตักหล่อเอาปากกาเขียนได้ไหมเชิญกันได้เนอะในตอนนี้มาช่วยเขียนก่อนนะปัญญาช่วยกันตัวพี่เขียนเนี่ยเอาปากกาเขียนได้พี่เขียนด้านหลังนี่นะเขียนชื่อนามสกุลเอาเขียนชื่อนามสกุลเขียนเลยพี่แม่ชื่ออย่างเจ้าแม่เหรอแม่คำน้อยอินคำเตี้ยมาจากบ้านใดแม่บ้านแค่นี่เนาะแต่ว่าก็กายมากเนาะร่วมทำบุญแบบ100 บาทเนอะแม่คำน้อยเนอะมากันหลายรถตู้ด้วยแม่เนาะอันนี้รถตู้แม่คำน้อยเขามาจากบ้านแค่เนาะนี่แม่หยังแม่ชมพิมพ์เนาะสมเพนแม่สมเพนนามสกุลหยังสมจักเนาะมาโดยการแนะนำบ้านเดียวกันเนาะแม่ก็ร่วมทำบุญมาแต่100 บาทนะแม่เขียนนะเขียนเลยเขียนเตียนเลยแม่มา5 แผ่นเขียนเลยเพราะว่าบริจาคไป100 บาท
ภายใครได้บะม่วงนู่นแต่ก็ลืมไปบะม่วงนี้มันมีหลายเวยไม่ใช่มันมีเขียวเฉวยก็มีไองาจังแดงมีทูมุกไม่ใช่มีโอทูมันผสมผสานกันนะโยมนะอย่างซุกนะตู้เอากลับเข้าในกืนหม้อมาปูจาได้เนอะถุงละ20 บาท ไอ้พันว่าถุงละ20 บาทนะโอ้โยมพาณิชย์เอาของดีมาตัวนี้กำไรเงินกำไรทองได้ปูจาเอาเงินเข้าวัดเนี่ยนะสดาญาติโยมทั้งหลายเนาะเป็นต้นใดแล้วเขียนมานะพี่เนอะอันต้นใดอย่างมีอย่างบ้องให้นะของดีก็มีเนอะสดาญาติโยมทั้งหลายจะปูจากำไรเงินกำไรทองมีเหล็กใส่แขนมีแหวนใส่ก้อยมีสร้อยสังวานมีผ้าเลี่ยมทองนี่ มีบะม่วงด้วยนะบะม่วงนี้ก็มาปูจาถุงนึงก็20 บาทมีเป็น5-6 แก่นว่ามันแก่นใหญ่นะโยมมานะโยมมาค้าได้ของดีมาเว้นะแผ่นค้าได้ของดีแผ่นละ20 บาทนี่เอากลัวมาเสี่ยงแบบนั้นมันจะเดี๋ยวขึ้นมหาชนเดี๋ยวมานักนะนะเอาทับซองมาได้ลุงอ่านก่อนเนาะเดี๋ยวเดินอ่านก่อนพี่น้องเปิดมาร่วมบุญก็มีเพิ่มเติมเนอะโอ้อันนี้ขายแหวนขายสร้อยบนดอยปุยนั่นนึง นายอเนกนางกมลวันจันตาใหม่โอ้เจดีย์3 ยอดคนบ้านเดียวกันเนาะเอาจอมเลยพี่3 ยอดมาแล้วขายนั่นไงโอ้มันนอนนี่แหละบอกโหนี่มาข้ามไอ้สร้อยไข่แหวนตะบุญแผ่ก็ได้แหวนใส่ก้อยสร้อยสังวานไปตะบุญเปิ้นไข่แหวนไข่สร้อย พี่น้องเจดีย์3 ยอดมีพวกก้านแก้ววาสนาหมื่นอภัยก้านแก้ววาสนาเหมือนบ้านน้ำดิบเนอะน้ำดิบอำเภอป่าซางอันนี้เปิ้นขายผ้าเนอะไอ้ก้านแก้วสุพรรณนี่นะ ไอ้แก้วเปิ้นมาขายผ้าเนอะแล้วก็ผ้าปูที่นอนโดยขอบคุณเนอะการแม่นไข่มานเนอะการแม่นไข่มานกันแล้วก็มีเพิ่มเติมเนี่ยอันนี้ก็ขายอันของเหมือนกันนะครับโอ้ขอบคุณเนอะโอ้อันนี้ญาติโยมทั้งหลายอันนี้เป็นกำไรเนอะสดาเป็นคล้ายๆกับลูกบรรนับเย็นนะแล้วเป็นยกเด้อสุมาเด้อเป็นยกเย็นนะท่านมหาเพื่อนเอามาใส่แขนประคำยกเอาไว้นับกรรมฐานอันนี้ถ้าว่าโยมแต่ร่วมบูชานะก็99 บาทโยมพานิตานี่เอามาเป็นของจำนวนบัตรนักนะ99 บาทนี่เอาเงินเข้าโรงเรียนหมดด้วยนะมีจำนวนจำกัดผ่านเข้าได้ของดีก็มาได้แม่ชื่ออย่างเจ้าแม่อย่างบอกก่อนสาธิฐานเลยแม่อย่างฮะนายไหวนางสุรินเนาะเตชะอ้ายอยู่บ้านใดพี่โอ้พี่น้องห้างชัดมาแล้วร่วมในบน100 ฝ่าย 200ไงเขียนเตียนเลยพี่พี่น้องห้างชัดก็มาแล้วบอดตอดแต่นั้นหมายมีร่วมทำบุญเนอะสถานีโดยนายเมืองทองนางอุบลเนอะชัยพรหมมาโอ้พี่น้องปาตานเขานี่ปีตานบันแซมได้มาขายข่าวขายของด้วยเนอะของการแมนขายมาเนอะพี่น้องปาตานเจอกันได้นะโยมเนอะในโอกาสในตอนนี้ไปจะร่วมทำบุญทำกุศลได้ปูจาแผ่นเตียนธรรมจักรตอนนี้ปักต้นปักปลายถ้าไปเขาได้ของดีนะเป็นลูกประคำยกนี่ก็ถ้าว่าไผ่จะปูจาก็99 บาทเอาไว้เป็นกรรมฐานนับกรรมฐานได้เนอะกำไรยกอันนี้เป็นลูกประคำมาปูจาได้99โยมพานิตาว่าเปิ้นมีจำนวนจำกัดไผ่เขาได้ก็มาปูจาได้เนอะใส่แล้วก็ร่ำรวยเงินทองท่านมาหาว่า เดี๋ยวจดชื่อก่อนพี่จดชื่อก่อนเอาปากกามาจดชื่อปากกาไม่นี่จดลายหมายชื่อได้นั้นวงตาลพี่เอาตั้งหลายนี่จดหลายนี่มาจดชื่อได้นะโยมเนอะปัจจุบันตามบุญตานไปหน้าตานไปหาตังญาติกาวงศาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป่าปานวงศาตังญาติโกโหติกาวันนี้บรรยากาศบดดีด้วยมันเบาฮ้อนนะ
อากาศวันนี้บดดีด้วยกันปักต้นตอนนี้คณะกรรมการก็ช่วยกันปักต้นเนาะต้นหมื่นต้นแสน ได้ห่วมทำบุญได้กินได้ทานกัน ไปข้าได้บะม่วงก็มาเด้อที่ไอ้พันนะปู่จาก็ซาวบาทบะเจ้แปลงเนาะเอาไปกับข้าวก็ได้เป็นบะม่วงหวานเนี่ยบะเจ้หวานเกินไปม่วงมันก็มีเขียวเสวยก็มีจดที่จำนวนเปลี่ยนบ้านด้วยกับเมตตาตุลุงนะท่านอาจารย์สมุชัยวัฒนาคาเสโนตุลุงยองนะฉายาในการจัดรายการสถายปล่อยแม่ตั้งหลายเนอะไผ่ที่โทรมาอาตมาตึงบอกไว้ก่อนแล้วนะวัดวันนี้ตึงได้ครับหัวหมุนติ้วอยู่นี่เนอะถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตมันก็ตึงเวินนะเวินก็หึมหูเรื่องเนาะไผ่ที่โทรมาตอนนี้นะขอบอกว่าอาตมาบอกหูเรื่องละบอกให้โทรตะวาแล้วว่าไผ่มีปัญหาเรื่องการเดินทางโทรมาปรึกษาแล้ววันนี้โทรมาอาตมาบ่ได้รับเนอะฉะนั้นก็โทรหาครูบาอาจารย์รูปอื่นที่ศรัทธาญาติโยมหู้จักตู้ลุงยองนี่เปิดเดินทางมาถึงแล้วสามเณรเอาลักนี่มันถ้าถามเปิ้นนะหู้ตางนี่นะมาตัวเขาเนาะตอนนี้เนอะอีปอยอีแม่ตั้งหลายสำหรับสถานที่ในการจัดงานเตรียมกันเรียบร้อยแล้วจอดรถจอดราตอนนี้ที่ฟังอยู่ตั้งบ้านเนอะอปพลพี่น้องที่ดูแลการจราจรเสียงคงจะไปถึงตั้งบ้านอยู่ก็ขอเข้าใจมาช่วยกันตอนนี้รถจากต่างบ้านต่างจองจากต่างในเวียงโยมแม่ปาวลีโยมแม่เล็กปาวลีเนอะร้านปลาสวยงามอยู่ที่หน้าบิ๊กซีอีแม่ปลาครอบครัวเดินทางมาถึงแล้วนะซ้อหาที่จอดรถก็บ่มีภัยช่วยพอช่วยดูแลก็ขอพี่น้องอปพรของเฮาเข้าใจมาใครที่พอจะสำรองช่วยเหลือกันได้บ่ได้ใส่ชุดก็บอกเป็นหยังเนอะบ่มีนกหวีดก็บอกเพื่อนเอามาตั้งเพมาจอดตั้งเพมาเจอว่าจะจอดรถก็มาถามมหาสมชาติตายเพื่อเนี้ยเนอะตอนนั้นก็มานี่นะถ้าเป็นสีเหลืองแล้วก็นิมนต์ได้ทุกรูปเนอะที่เป็นสีเหลืองนี่ทุกรูปทุกองค์อีพ่ออีแม่ไปตานก็เปิ่นหันเลยนะเปิ่นตานเรียบร้อยแล้วเปิ่นก็จะเอาซองมาใส่ในตู้เนี่ยตัดตังปุนส่วนตังปุนไปก็ส่วนตังในนี่ก็กำเดียวจะเป็นคือศรัทธาได้ร่วมกันทำบุญหมู่ที่เปิ้นเข้ามาอยู่ตังในปลำนี่ก็อาจจะได้ทยอยในการที่จะรอเตียนในปีนี้ส่วนที่กล่องโฆษณาเปิ้นก็จะประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆที่ส่วนพิธีนี่ก็อาจจะเป็นการได้ถ่ายทอดเสียงญาติโยมที่จะเดินทางมาบางคณะที่เดินทางมาก่อนเปิ้นก็ได้เสาะติดจอดรถได้ขยับขยายอาศัยสถานที่จอดรถก็กว้างขวางดีที่ในวัดปุ่นก็มีแล้วก็ที่ในโรงเรียนนี่ก็ได้จอดกว้างขวางอันนั้นพิธีในการรอเตียนนี่ก็จะเริ่มเวลา13 นาฬิกา13 นาฬิกาหรือว่าเวลาบ่ายโมงก็จะเริ่มพิธีศรัทธาเฮาทั้งหลายบางท่านที่มาถึงก่อนฟังรายการอยู่ที่บ้านมาถึงก่อนบางท่านก็จะเดินทางไปที่อื่นที่ไกลต่อก็จะรอเตียนก่อนก็ได้เวลาสัก8 โมงจนถึง11 โมงก็จะรอเตียนในช่วงแรกสำหรับวัดต่างๆจำนวน15 วัดนั้นก็กำเดียวครูบาอาจารย์เปิ้นเดินทางมาถึงแล้ว
ศรัทธาเฮาที่อยู่ในบริเวณวัดที่จะถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์พระสงฆ์ที่เดินทางมาก็คือเปิ่นไปพักผ่อนอยู่ในวัดก่อนก็ได้ไปพักผ่อนอยู่ในวัดตามอัธยาศัยไปพักในวิหารในศาลามีห้องน้ำห้องท่าอันนั้นเป็นส่วนที่จะได้ต้อนรับเป็นที่พักของครูบาอาจารย์ส่วนศรัทธาญาติโยมเฮาก็พักในโรงเรียนพักในโรงเรียนซึ่งที่โรงเรียนนั้นก็กว้างขวางพอสมควรแห่งสกรรมถ้าว่าพระเจ้าพระสงฆ์เปิ้นเดินทางมาถึงศรัทธาที่จะทำบุญกับครูบาอาจารย์ก็สามารถที่จะทำบุญได้ญาติโยมที่อยู่บริเวณในวัดก็อาจจะรับประทานอาหารขั้นเวลากินข้าวน้ำข้าวง่ายบางคนมาถึงสถานที่แล้วก็หาที่จอดรถอย่างสะดวกบ่ให้คัดขวางการจราจรตั้งคณะกรรมการเปิ้นจัดที่จอดรถไว้ก็เป็นสัดเป็นส่วนพอสมควรที่สนามโรงเรียนอันนี้ก็จอดได้อยู่หลายสิบกัน60 กันนี่ได้ที่ในโรงเรียนนี่ก็20 ปลายจอดได้ในวัดนี่ก็ประมาณ10 กว่ากันอันนี้รถไปจอดได้สำหรับบรรยากาศที่วัดตุงโป่งนี่ก็แดดลมตกนะอากาศก็ดีเจ้านี้ก็เวลานี้7:19 นาที7:20 นาทีก็แดดยังบ่ออกเด้อมีเมฆออกเต็มท้องฟ้าทำให้อากาศนั้นบ่ร้อนเท่าใดเปิ้นฮ้องว่าอากาศเป็นใจแดดลมตกบรรยากาศชุ่มชื่นโอ้ดังปูนอย่างเปิ้นขายครัว เพราะท่านมาหาเปิ้นได้ตักได้อู้กับศรัทธาญาติโยมสลับซับเปลี่ยนกันวันค่ำกระเดียวก็ตัดเสียงไปปุ้นเป็นช่วงทางนี้ใจเสียงก็ได้เชื่อมสัญญาณไปต่างปุ้นได้เกาะสัญญาณเอาเชื่อมโยงหากันตอนนี้ก็จะใจประชาสัมพันธ์เป็นช่วงเป็นระยะเอาไว้ปั่นปอนพ่องนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่จะเชื่อมสัญญาณตั้งกล่องอำนวยการประชาสัมพันธ์ปุ้นก็เอาเสียงปุ้นออกนี่ได้แถมสลับกันไปเนาะบ่คือมันได้เงียบนะตะวันเอาไม้ไปปุ้นแถมกะเป็นระยะเป็นช่วงในท่านตะวันเน้นเอาไม้ไปปุ้นแหมกำเป็นช่วงไป
มันเงียบเอาออกไปตัว กว่าแม่กว่าแม่สตางค์รวมห้องดอกมือน้อมนบนาเคารพมาผูกดาสักการะบูชาสาพระแก้วเจ้ามัดเดี๋ยวนี้นะเวลาบ่ายเจ้าก็เชิญท่านเจ้ามาร่วมโมทนา วันนี้วันดียกมือไหวสาเดือนกรังกฎาวันที่ยังจะเจ้าเก็บกันเนื้อเอาวันที่ยังพี่น้องวันที่15ดาราใส่ชุดขาวบางห้องกับผมยาวบางห้องกับผมสั้นบักใบม่วงใบแดงใบสาวอยู่จันจันหัวใจใหม่มันล้วนนุ่งผ้าขาวเปล่าแล้วมากันเด้อน้องตู้น้องจอยละน้องน้อยน้องแถวเจ็บหลังเจ็บเอวไปกินพุ่นยาดมลาบของไอ้ขมเอาไว้ไม่แรงก่อนเนอบ่มีลาบเดียววันนี้นี่นะ ยกมือวันตาครูบาอาจารย์ปอน้อยปอนานสาวเถิบสาวเท่ามีหมูเนื้อวันนี้นุ่งข่าวนุ่งดีใจดีประสบเศร้าลูกหลานตันเต้าลูกศิษย์หลวงพ่อครูบาถ่ายหูปเห็นเด้อกำมือถือไว้ถ่ายหูปไว้นาเพิ่นใส่แว่นตาพออย่าอายุสาวเก่าเบิ่งกันแต่นาไม่ข่าวมาครั้งนี้เจอเด้ออยากกินยาดมน้ำมันเด้อเดี๋ยวกันเจอกันที่บูเดี๋ยวปีไหนมีครั้งอยากได้ฟังจากวันนี้15กรกฎาคมไฟเฝ้าวันที่1ที่2นะสิงหานี้เล่าพระโสองค์เจ้าจะเข้าประสาแนวเนอพระมหาสุชาติใจสะอาดสะเนอจัดกันนี่เนอความป่ารวมสร้างดึงนายดึงนางพระโสองค์เจ้าเฝ้าพร้อมหมดเนอเทวุฒิเทวดาอยู่จันฟ้าเบื้องสูงขอจักขอจุงมาโมทนารวมดำหมู่เฮาเจ้าพุทธนลำปางแวดอ้อมภาคเหนือก็พร้อมออกรายการทีวีจัดรายการวิทยุสีขาวงามของสีบุรุษสตรีตุปีตุอ้าวเจ้าขาล้วนมีศรัทธาวันตาน้อมน้อมลูกเต้าเราหลานช่วยดูแลห้องน้ำเก็บเนื้อนักเรียนนักศึกษานะต่อไปเลยแห่งเพลงหนึ่งเนาะมันดึงกู้กันเนาะ ขอขอบคุณพระขาวสวัยยืนถ่ายรูปด้วยตั้งใจไฟประสานขอขอบคุณทุกท่านยิ้มแย้มและแจ่มบานดึงน้อยนานทหารเก่าขี้เหล้าตัวเองมีหมูขี้เหล้าวันนี้อันตะกี้แหละขี้เล่นลูกเจ้าขี้เหล้าลูกควายพระสงฆ์องค์นายลุกตี4ตี5กรรมการตรงโป่งกินเพียวลาบเพียวซาอยู่เจ้าวัดพาฉันกะมายำเอาเปรียบกันก็ไม่วันนี้จัดเด้อ ปากันนอบน้อมพร้อมใจหน้านำของกินน่ะล้ำเอามาเกณฑ์หลวงพ่อเจ้าฉันเจ้าฉันเห็นกันเต้นกันสาววันนี้
คุณแม่หมอนุชเปิ้นก็ใส่ชุดหน้าขาว มาด้วยตุปอดตุอาววัดเงินนาไก่งานคืนเดินเมืองได้มาจ่ามาไวทุกกิโลดนิสัยอยู่วัดอย่างก็ต้าสมบ่อยเนื้อนะลำปูนลำปางยังหายมากลายด้อยหล่อด้อยเล่กับมากไม้เจ้าขาวันนี้สตาร์ต่างก็มานอบนอบเอาใครจะหอมอย่างนี้วันนี้นึกวันนี้นานขึ้นเอาของดีมาแจกเนอะนานขึ้นเดินเมืองอย่าเอาของดีมาปั่นมาช่วยหลวงพ่อพระอาจารย์ชาติผู้พันจะช่วยนั้นเนอเจ้ามาไวมาสามาหาตั้งตู้ตั้งเจ้าถ้าอยากกินเขาคือสุดไปห้องครัวอ๋ออาหารเก๋มาแล้วเนอะขันตั้งนานเคินมานี่เลี้ยวนาวุ้นเส้นนี่กาได้จากแม่ขาวสาวน้อยมาพอมากอยเหมือนลมจอยแดดลวงมีนมด้วยเนอะอันนี้ตู้อ้าววัดไหนนั่งปะปากปะจาก็ว่าครูบามันนั่งรับในอยู่นี่พี่น้องนักโตโป่งหัวใจเป็นครีใจเย็นใจดีบ้านดงเมืองบ้านคนหนุ่มมักเล่าและคนเฒ่ามักหวานไผ่มักกินมักตาลมาปักใบแดงเจ้าขาใบม่วงใบปันหวันกันมาเศร้าเดี๋ยวนี้ได้หลายแสนเลยนะครับปิดไปก่อนปิดเสียงไปก่อนปิดไม่ได้กินน้ำสักแก้วเดี๋ยวนี้ขอขอบคุณแม่ขาวคุณหมอจ๋ามีเมตตาต่อหนาน้ำหวานจ่อยมีของกินยังประเสริฐและเลิศลอยนานก็คอยมืดแต่เจ้าและก่อนไงกำลังมาเดียวนี้ดูใครจะกินจะทานเจิญเนอะทำบุญหรืออธิษฐานทำทานให้แผ่เมตตาวันนี้กระผมเอาท้าวเวสสุวรรณเนอะพระอาจารย์สุชาติมาช่วยพระอาจารย์สุชาตินี้ให้ทำบุญทำทานปุ๊บนะท้าวเวสสุวรรณนั่นมาแจกเนอะครับมีหญิงชุดหนึ่งประชาชุดหนึ่งประวัติเป็นมาจะได้กำลังดังในช่วงนี้นะไปทำพิธีข้างยิ่งใหญ่ที่นครสวรรค์นะพระอาจารย์มอบผมมาและเมื่อกี้วันเนี่ยลูกไม่อายเนี่ยติดพม่าเลยกันมาเมื่อกี้วันนี้หลายปลูกเสกใหญ่ๆถึงนั่นเนอะครับอยากได้เงินต้องทำงานจึงผ่านพบอย่าเรียนจบต้องขยันหมั่นศึกษาอยากได้บุญสุนกระเป๋าเดินเข้ามาอยากมีแรงศรัทธามาเพเลยเอาซองใส่ในตู้รู้กันแน่เชิญมาแว่ก่อนนะจ๊ะอย่าอยู่เฉยเชิญก่อนนะจ๊ะอย่าละเลยโอ้ละเหยแม่ขาวดำชื่นฉ่ำใจสาธุชนคนดีเด็กครับโอ้คุณยายกำลังเดินมาแล้วพอดังๆอย่า35เหมือนกันเนอะพอดังหน้าติ้วกระเป๋าจัดปึงเมจันคะเมจันเรือนใสโอ้ใสมากๆดูอาบนักหนาพาสดใสเตียวกับขาวเสื้อกับขาวชื่นฉ่ำใจเกือบใหม่ๆกับสีขาวอย่างพลาแพรวขาวมดถึงหนอดถึงไหนแต่ทางไหนกระเป๋าเนี่ยใบปันหรือใบหมกฮะมีเลี้ยงใจบุญส่วนกระเป๋าเข้ามาหาโดยแรงแห่งศรัทธาไม่ไปไหนไม่เล่นใสหอมเต้าใดใบปันใบใหม่ๆยืดมาเลยเขียนชื่อนามสกุลจำเนิบประจัดทานเพื่อไผ่อุทิศส่วนกุศลทำบุญให้อธิษฐานทำทานให้แผ่เมตตาเนี่ยจ้าอธิษฐานความสุขสามประการหนึ่งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัตินิพพานังปรมาสุขังสหายอย่างปเลี้ยงจดชื่อเลยโอ้นี่กะชื่ออย่างนามสกุลอย่างเมียกี่คนใส่เข้าไปนี่ฉินมันต้องใส่ตัวไผ่ตัวมันจะตานเพื่อไผ่พ่อฮะชื่ออย่างนามสกุลอย่างอยู่บ้านไหนกี่คนไงหรือยังเบอร์บอกชื่อมาถ้าบอกเนอะกดเดียวดาหูชื่ออันยังบอกมาอย่ากังขาและสงสัยชื่อเมียเก่าเมียใหม่ใส่ให้เห็นบรรยากาศวันนี้มันเย็นเหมือนนึงเป็นสวรรค์ประทานมาสาธุโดบลาเปิดหน้ามือหนานก็เนาะเปิดหน้ามันครับหน้าหลวงพ่อพุกเสกแล้วขินแล้วมดนี้มดสินฮะเน้นกันนี่เน้นรุ่นไหน
รุ่นแรกสามเณรอายุ52แล้วมหันต์เนี่ยเน้น52ครับอ้าวเดี๋ยวผมจะอ่านแล้วชื่ออย่างกับบ่เนาะอ่านอย่างกับบ่เนาะกูหอนถึง500ดักปินกรรมการเอาไปแดกเห็นก็นี่ไม่ได้เหรอทำบุญในอธิษฐานทำทานแผ่เมตตาพอเกียรตินิวันติมาเกยจี้เรื่องน้ำแข็งทุกแห่งหนช่วยงานวัดนันบาหลายตำบลถ้าหัวหมุนจนก็ให้ดมยาเดี๋ยวหลวงพ่อแจกยาไปจำเนื้อขอบคุณนะประสมเกียรติเนอนามสกุลสมเครือกันแล้วต่างสมเครือนี่เป็นแฟนเบอร์เลยนิวันตินะมีความริแก่ใจไฟประสานเห็นเป็นจ้างกินจ้างบุญได้เอาใจเบิกบานมาร่วมทันตาครับมาแวะบ้านแพะหอมลอยขอบคุณเนอประสมเกียรติเนออายุมันขวัญยืนนอนไม่คืนนึกอุ่นจุลุนเนอโอ้หลายปันนี่อ่านอย่างกันบอกเนาะพระมหาสมชาติเนี่ยดิเจ้าตีใหญ่เจ้าป่อใหญ่พระมหาสมชาติชาตปัญโยได้เชิดชูความศรัทธามาแต่ไหนท่านสร้างวัดสร้างบามาแต่ใดสตังมีเท่าใดหอมหมดเลย 1,000 บาท10,000 บาทนะ22,000 บาทขอประกาศดังๆฟังอีกหนเทวบุตรเทวดาอยู่ทางบนวันนี้ขอห้ามฝนอย่างแน่นอนคุณวราพรนะฮะพานทองรักจิตประจักษ์ในวัดวามาแต่ไหนใบ500บ่มกระเป๋าอยู่ข้างในอดมาได้จกมาผ้าทำบุญ500 บาทคุณวรัญญาจำกัดไม่ขัดเคืองอู้ถึงเรื่องบุญญาพาโสสีร่วมทำบุญ500 บาทด้วยไมตรีถ้าหากจกยังมีมาแหมเนอ มันปอปันเนี่ยจำกัด500 บาทแม่แก้วปัญญาจิ๊บยิบเอามาแหม500 บาทบริจาคที่นี่เนอครับแม่ทองศรีนามสกุลหยังอัดหยังอัดอาเสโนไม่ลวนเลเรื่องบุญญานั้นสุดใสรวมทำบุญแม่ตั้งอกแม่ตั้งใจจะตั้งแม่มีหมอกใดหอมแล้ว100 บาทพ่อคำปันแม่ลอยครับอย่างนี้มุลาดเลยมูลเทแหละหอมน้ำดื่มเน่ดูสดชื่นนักหนาน้ำใสๆร่วม10 แพ็กจากน้ำจิตจากน้ำใจลูกหลานมีเต้าใดร่วมโมทนาแม่กอบแก้วขัดน้ำดื่มอีก10 แพ็กนะรวมแล้ว100 บาทสตังค์นางบัวเจ้าบัวจำนะบัวเจ้าเนาะหน้าใหญ่แห่งกำดูหอม200 บาทนะแม่บัวแก้วนายบรรจงที่สมน้ำดื่ม20 แพ็คด้วยกันแม่จันคำที่สมเนี่ย50 บาทนางสุดีสุตศิลป์นะครับน้ำดื่ม10 แพ็คด้วยกันคุณบุญยำคุณฟองพินขนมจีนน้ำเยี๊ยวน้ำยาน้ำปลาน้ำแพะแวะมากินกันฟรีวันนี้วันคำเนี่ยคุณป้อลาเมียบัวลอยเนี่ยชมพูข้าวต้มถวายเนนพระเหลืออยู่ก่อนนานก็หิวเข้าเลยเนอะขอสักถ้วยที่ศาสตร์กุเจ้าครับข้าวต้มหอมๆเนอะถวายพระคุณแม่ละกาพรวันนักภกิจนะขนมจีนเนี่ยเหมาะน้ำเงี้ยวน้ำยาคุณถึงคุณครับสมเลี้ยงครับขนมจีนเนี่ยเหมาะแกงเขียวหวานอร่อยครับพร้อมโดยเนี่ยสตาจีบได้หลายจีน้ำบริจาคมาแหมหลายร้อยลงทานรวมกันดีนางก็ไก่ถึงฮอดฮูกABถึงดาวชายเศษเนอะนี่หมดละคุณธนวัฒน์จำกัดไม่ขัดเคืองพูดถึงเรื่องบุญญามาแต่ไหนร่วมทำบุญวันนี้ด้วยน้ำใจอดมาได้จุกไปปันไม่ต้องทอน 1,000 บาทขอบคุณมากนายสมเกียรติตะกี้ผู้เล่นสมเกียรติเนอบ้านแพะแวะมาแหม100 บาทเลี้ยงน้ำแข็งกินจนกัดซัดจนอิ่มยิ้มจนมาออกยอกจนวันคำเลยนะขอบคุณเนอฟรีหมดนะวันนี้นะไปทำบุญอย่างไหนเอาอย่างบริจาคบอกกิมเนอเขาจะได้ประกาศในที่บุตรเทวดาเจ้าที่เจ้าดังนะครับได้ทราบโดยตรงนะครับโอ้มาแล้วเฮ้ยอาจารย์มันปะวันนั้นอยู่พอดีบ่าวขึ้น
ถ้าทาเป็นนอกเปลี่ยนปองวงสาแยงอยู่เวลาตัวใดได้เจ้า8 โมงปลาย7 โมงปลายอยู่กะ7 โมงปลายเข้ามาแต่เตา35 เม่นตัดพ่องกับกินคนเดียวอิ่มจุบกัดพ่องกับต้องแห้งอยู่นี่ข้าวต้มขี้ซาตัวเจ้ามีก่อขอโทษเถอะขอดื่มน้ำสักนิดหน่อยบัวลอยจ๋าปากหนานแห้งแล้วหนาหน้าสงสัยดื่มน้ำดังดวงในน้ำใจและน้ำอันนั้นมีอยู่ไหนไม่เอามา ห้ามกินเหล้ากินเบียร์ในวัดนะคนใดกินเหล้าจะฮือเสียกินเบียร์จะฮือลุเกียรตุได้สบายพระครูอภิวัตวิกรมโอ้เดนเดอร์ถ้าอาจารย์นี่เนอพระครูอภิวัตวิกรมผอ.เดี๋ยวผู้อำนวยการคลื่นสีขาวโอ้เพื่อชาวประชาวัดปากทางเจริญอำเภอดอยหล่อโอ้คนเลี้ยวมือนานกับไปกำไม่ได้หรอเนาะวัดเนี่ยวัดองค์เป่าเนี่ยวัดเป่าเนี่ยนะเราเป่าไป2 วันด้วยกันเนอะผู้ประดาสีมาฟังลูกนิมิตนะเราเป่าเนอะผู้เมตตาสนับสนุนงาน8 จังหวัดภาคเหนือเจื้อไว้เตอะมีปะเลอะคนฟังนั้นฉะไหนท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใดเปิดฟังได้คลื่นสีขาวนะตุอาวคอยบริกรอ่อนหวานบริการประทับใจอาจารย์มีรถมาทางเพนี่ก็มาด้วยรถเปิดนะหลวงพ่อต่อเลยต่อเพลงตะกี้เลยอันนี้เหรอ1อนุรักษ์ประเพณีวัตถุประสงค์ในจัดครั้งนี้นะครับสวัสดีครับแม่ชุดรอนี่เขาก็ว่ารอเนี่ยโอ้เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือครูบายังมีพระครูอย่างอนุรักษ์ประเพณี2จุ้ยกองทุนพัฒนาโรงเรียนครับบ้านทุ่งโป่ง3จุ้ยก้าน้ำก้าไฟก้าสถานีกับ106.7.50อ่านดำไปพอใจมาไหนเพ่มาช่วยกันอู้กันจ่าเพ่ถึงเวลาแล้วแม่แก้วกันตาถึงเวลามากันเจ้าว่าย้ายเครื่องเสียงดีเจละดีเจเปิดต่อคำกี่เปิดต่อคำไปสอนได้กี่คำต่อคำแลมีก็ถ้าแลมีก็เจ้าแลอยู่ในขี้ปุ่มนี่หมดละคะแนนขันตั้งตึงด้วยแล้วกินน้ำแร่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นพันเอาเลยศรัทธามากล้นของคลื่นสีขาวมีแผ่วตุอ้าวสตาลายปังคนเนลาคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาทั่วหน้าวัดป่าตางจะเดินเจ้าตามอำเภอดอยหล่อโน่นางเมตตาสนับสนุนเผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดภาคเหนือนาหุบปะต่ำเนลาโรงเรียนบ้านตรงตรงลงใจดีแต่มากันเด้อห้องก็ใส่สิ้นลายห้องก็ใส่เสื้อขาวปีแล้วผมยาวปีนี้สลิดผมสั้นตั้งใจดีแบ่งใจแม่นมันหัวใจสอดดันวัดวารามละมหาจารย์สุชาติสงสัยไต่ถามแต่งอัดบางน้ำช่วยกันเนลาไม่ออกศรัทธามาท่านสาวอันนี้เหรอเอาเตียนเนอปุจจาเตียนทำมาจากประสักสี่แผ่นมากี่บาทต่างเนอวันนี้20 บาทเนลาเต่าอายุซ้ำดีเกิดญาตินี้จัดนาสวรรค์จันฟ้าเปิดประตูรอยฝ้าห้องครึ่งลึงฝนจังลงซอยเหลียวพอบนดอยยินตาจิวอันนี้ปอเลี้ยงขี่รถมาเอาอย่างมาจ้าเด็แต่มีเครื่องเสียงติดพร้อมด้วย
ปักผ้าป่าด้วยกันเนอะเวลาปักผ้าป่าเอาหัวพระเจ้าอยู่หัวขึ้นข้างบนเนอะพอดีๆนะไปเอาหัวมันลุ่มๆเดี๋ยวไปอย่าเมาหัวมองขอเชิญพี่น้องปักผ้าป่าร่วมกันพวกไผ่เมียมันช่วยกันหวันถูกต้องบ้านตรงโป่งบ้านเดิมช่วยกันเกี่ยวข้องเจ้าพี่นายน้องมาหลายปันเนอะนะพระอาจารย์สุชาติเป็นนักเก้าเป็นตาได้จัดป้าป่าร่วมกันที่เจ้ากินหวานตานเอาจุนเบาโยงโยงหันใส่เวอุ้ยนั่งไข่หัวยุยอยู่นี่เลี้ยวนาอายุเท่าใดจ้าพอประมาณ30เก่าอยู่ดีกินดีจะ80แล้วเราแหม2 ปีเนื้อเจ้าจะ80แล้วก็2 ปีแล้วว่าจะได้ชิ้นกับโปรงลายใส่เสื้อขาวงามตาพอตั้งดังอย่างตาลามีผัวแล้วก้าเจ้าขอถามสักคำอย่ามางามผัวเมียขาดแต่เจิญมาเด้อห้องน้ำห้องท่าบนเนี่ยไปพอเด้อห้องไหมสะอาดใหญ่กับปุ้มเต็มแดกขนาดนี้ไหมฮะขายโยมก็จะมากวาดมาเพี้ยวไม่พอห้องน้ำทำโมสะดุ้งมดพยากาเข้าหันจะกิมตกโตอยู่หันหยับเอาเพลงที่2เลยจิ้วอย่างมาแม่ขาวพราวสบายถุงจันใหญ่มาเพลอย่างนี้หาของลำบัตรเพเบดาลามาเพตอนนี้หลวงพ่อนั่งรับในนี่เป็นแถวหนึ่งเกิดเป็นมนุษย์ในวัฏสงสารเขาจะอยู่ยืนนานหรือว่าอายุด่วนสั้นต้องต่อกิ่งต่อการต่อใบบานน้ำใสต่อผ้าป่าใดปักแป้งแข่งบุญมานี่เลยครับด้วยกันประจักษ์มาเป็นนาลักบุญนนอันนั้นเยอะอันนั้นเอาอย่างห่อนไปห่อนมานะกาแฟครับเหลือก็ขอแก้วแล้วลูกมันเนี่ยไม่ได้กินอย่างเดือนผลบากินดิ๊กขอบคุณดวงแดงเอากาแฟมาฮือนานพอถามคนค้านขับนมปังบะหมี่กะเจ้าของมันคู่กันจะเดียวออกเดียวเขาคนใดเกี่ยวเว้าเว้นดูเว้นเห็นวันนี้อาจารย์สุชาติด้วยกันนาเกี่ยวเข็นแบ่งใจเย็นเป็นนาเก้าเป็นตนมาสร้างบุญกุศลที่บ้านบงพี่น้องวัดตรงโป่งวัดเก่าวัดเดิมของครูบาอาจารย์พระราชกินดานายกนี่นาเจดีย์สาวเนื้อเจ้าเขาเรียกครูบาคำอายตั้งแต่ต้นแต่เก่าเพื่อนเป็นดูเจ้าตะกอนอยู่บ้านเก่าบ้านเดิมมาเพยายมาเพเด้อมาดังเพเด้อยายเดินมาเป็น1เป็น2ห้องกะสีขาวห้องกะสีทองย่อมมาตะวานกันเจ้ากินหวานตาเอาดึงหน้าลงยาวนานน้องอันนั้นผมสีทองเหรอไปให้ไล่ลั่นมาบนขอบคุณพี่น้องตรงงานโล่งใจมากันหลายดึงเปิ้นดึงขาบ้านเอื้ออารีมากันแล้วเจ้าค่ะมากันที่3 คนกับตู้ลุงคุณหมอวรนุชบริสุทธิ์ใจจุงมากับตู้ลุงกำนานเคินเจ้าค่ะขอเชิญสตาป้ากันมารวมสอนให้ใส่สีแดงไหลเดี่ยวขาวปึ๊กไปนะเชิญเด้อปิดก่อนขอขอบคุณกาแฟผีโพดมาแล้ว1 แก้วบัดตักถึงมาได้กินได้นะเขาเนาะกินย่นปากอย่างย่นจางพอไปพอมากินกิสาทุเจ้าได้สบายใจนี่
โบราณเป็นสอนจะกินให้พอต้องจะย่องให้พอตัวจะกลัวให้พอเหตุเจ้าจะเตะยังพอเวลาจะกินยุกกินยาให้พอพญาจะแสดงความสามารถให้พอกำลังจะกินเอ็นกินหนังให้พอกลางพอเขี้ยวจะเลี้ยวให้พอตั้งจะวางให้พอตีจะหนีพอเงินคิดจะหล่นให้พอบาพอแห้งจะแสงให้พอลดจะกดจะไปกดเงินวัดเงินวาจะไปใหญ่กรรมการวัดอื่นวัดนี้มีขอขอบคุณสองสีขามาแทบแป๊บยิ้มเย็บๆด้วยใจใฝ่ประสานคุณนิสิตนะฮะบุญยริศนันนี่แหละนนแหละบุญยริศนินนใจเบิกบานยิบทองขาวสายตาผ่าน300เอ่ยขอบคุณเน้อจันฟ้องลังกาปอนย้อนมาอีกไม่ลมหลีกไปไหนให้ใจเสียร่วมทำบุญวันนี้ไม่เคยเพลียนานเคยเปียออกมา1ใดแดงครับ100 บาทคุณสวงนามสกุลจันฉายโอ้โหจิตใจท่านสบายเป็นไหนร่วมทำบุญวันนี้อย่าตั้งใจยกไปแดง1 ใบไม่ต้องทอนนายจิรจิตบรรพบุรุษยี่กะบรรพบุรุษนสสุพินทาตายุโดครับเด้อท่านมหาสมชาติอยู่นี่เด้อเจ้าป่อใหญ่อยู่นี่เด้อมามีอย่างมานี่ใจตกอกลั่นมานี่ขยากินอย่างไปห้องครัวปุ้นอยากกินอย่างซ้อกี่คนเดียวใหญ่แล้วรุ่นนี้รุ่นเราสู้กันวัดหันซองขาเดินมามาตะเพะไม่เลี้ยงจะอ่านอย่ากำเนอะทำบุญอธิษฐานเนอะทำทานแผ่เมตตาข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้ไปแผ่ประสานถึงบิดามารดาครูอาจารย์พร้อมลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมเคยรักสมัครให้ขอจงได้บุญกุศลผงคนชันเท่าเจ้ากรรมในเวรและเทวันให้พ้นทุกข์ได้สุขสันต์เหมือนนั้นเถินว่าจะได้เสื้อสีลายเตี่ยวสีขาวใส่แว่นตายาวๆพลาวสวัยสไปกระเป๋าสีน้ำตาลมา1 ใบสตังค์มีดอกใดหอมหมดเลยไปนะพี่นะชื่อหยางยายอันนี้เจ้มาจากไหนใจตัวจุยเลยเนาะฮะสีบุญเหลืองเบียงเหรอนะโอ้หมูนี่หมูเดียวกันเด้อนะสีบุญเหลืองเก้าเจ้าเนี่ยตาเขาน้อยหมูนี่แม่นดึงนั่นน่ะกลมเหนือนะกลมใจที่อยู่นั่นเคลื่อนนั่นน่ะงานได้ไปช่วยกันตลอดนี่นั่นเคลื่อนนะจำมาได้กะเนี่ยมันรอเก่าก็วันรู้ลงมันรู้ลงอ่ะเท่ามาแล้วเนาะเท่าแก่แล้วดังเหี้ยวประมาณไอ้ยังกัญญาณเริ่มเติมตามอย่างบนว่านะจะกินไอ้ยังรถตู้ทุกการจอดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะจ๊ะแล้วปุ้นมีขายมีร้านขายผ้าด้วยกะขายผ้าถูกราคาการกุศลกันเองจากละปุ้นเชียงใหม่เนี่ยเป็นว่าขยายหยังโอ้บ้านตรงปงอันนี้เป็นบ้านโล่งอกโล่งใจบ้านบุญบ้านกุศลบ้านกว้างบ้านใหญ่หอมบริจาคเอาซองมาอ่านก่อนเขียนชื่อเหียนามสกุลเหียนี่สินมันต้องบอกเหียอาจารย์นี้ดีเนาะครับเป็นสมศรีชัยมณีจากลำปางไม่จีดจางเลือกวัดวามาแต่ไหนร่วมทำบุญวันนี้กับอามหาอย่างน้ำใจยกไปแดง1 ใบไม่ต้องทอน100 บาทผู้จ้าหลอดเตียนพรรษาที่วัดตุงโปงแหมเนอร์ครับจะเข้าภาษานี้นะตั้งจิตอธิษฐานเนอร์พอจะลดจะละจะเลิกก็บอกอันนี้ต่อนาตุนาเจ้านี้9 เดือนเมามาเชียงตีเว้นสัก3 เดือนมาได้กะมันจะลงแดงก็คือมันหู้ไปกะวันที่15 กรกฎาคม66จำนวนเงิน400 บาทขอประกาศดังๆฟังอีกคนเทวบุตรเทวดาอยู่ทั้งบนเนี่ยด้วยห้ามฟ้าห้ามฝนหน่อยสิครับ1 2นี่เนี่ยสาธุอันนี้มาหอมเลยแม่แหละครับแม่ชื่อหยังเนี่ยชื่อนี้นั่นแม่แสงมาละนามสกุลแสงเทียนเลยตาสว่างปึงประตานเตียนเนี่ยมาได้ตามาได้เปลี่ยนใหม่นะอันเก่าได้เลยครับไม่จืดจางเรื่องวัดวามาแต่ไหนร่วมทำบุญ9 แผ่นอย่างน้ำใจครับขอบุญนั้นใช้ได้คุ้มครองแม่น้องนางอายุมั่นขวัญยืนสัก10,000 ปีมีชีวิตจริงๆจะไปจืดจางมาอีกแล้ว2 นายและ2 นางอันนี้แผ่นละแผ่น20 บาทเนอะ
ไปซื้อต่างประเทศไปจะได้นะนั่งเครื่องบินไม่เสี่ยงตัวใดแล้วครับอันนี้รูดสีมาธรรมจักรได้แก่จักรหยาธรรมจักรกับประวัตนสูตรเองจากมูลพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์สู่สาธุชนทุกชิดลูกหาเขตนิคมมดเนี่ยตอนตัดสรู้ใหม่ๆเนอะถามแผ่นเนี่ยแม่3 แผ่นชื่อหยังแม่บุญเทียมนามสกุลหยังถาบุญชูรู้เกตจิตงามจิตดิดเหมือนเดิมเสริมราศีบูชาแผ่นทอง3 แผ่นด้วยไมตรีแผ่น20 บาทน้องพี่รวม60แผ่นละสาวหลังนี่ก็เขียนหลังนี่ปากกามินิอันนี้70 ถึงหรือยัง72ยังผ่องพันยังแน่นหนาเอากำลังย่างงามๆแข่งกันมาข้างเราเฮ้ยพออย่าเปิดมีจ้าง4 ตัว 5 ตัวย่างยังหลังมาเลยมาทั้งเพศ เห็นสีขาวที่ไรใจอบอุ่นเหม็นบุญนั่งหนาหาผ้าเสื้อใส่เห็นสีขาวเนี่ยสุกอกและสุกใจเห็นสีดำไม่ได้ใจบดีพอสีขาวไว้ก่อนเนาะยังนางคำเนี่ยคำเอ้ยแหละเนาะบอกมันนางคำเอ้ยทำใจกุลนางจันฟองคำประกายสิทธิ์1 2บอกมันมาช่วยบนนี้กันมาช่วยจัดเตียนนี่กันเร็วๆมีไผ่นี่มานี่นี่ปืนจัดเตียนนี่นางพัชรีนางสมศรีชัยมณีมีน้ำจิต2 ซองด้วยกันอาจารย์จัดการอ่านอย่างกำเนาะ5 แผ่นจดอาจารย์นั้นสตังค์ยืนอยู่ได้บ่ต้องถอนเพราะร้านนี้มีทั้งถอนคือร้อยเอาร้อยคือปันเอาปันแปะได้ตัวปีหน้ามาจ่ายได้ขออ่าน2 จำเนอแม่สมพรดวงรัตน์ดูชัดแจ้งหอมน้ำบุญนะหลอดเตียนเข้าพรรษาณวัดตุงปงเมืองปานจำนวนเงิน599 บาทท่วนเอาไปได้มั้ยช่วยกันนี้เนอะอันนี้ก็เป็น500เป็นปันเป็นยังกับมาแม่ขาวนี่ขาวเนี่ยใส่ชุดนี้นะแม่ขาวลังกาปอนเกิดวันพุธวันพุธแล้วแม่เกิดวันพุธแล้ววันพุธในปางสมาธิให้ดำริแก่ใจไม่วายวุ่นเกิดวันพุธ13 88ปัตตอต่อใดแล้ว78นะเนาะนางวิภาดาวิบูลพันธ์นะครับเกิดวันเสาร์ที่17 กรกฎาคมทดสอบ2 3 4ปนัดมานั่งเพ่แหละก็เดี๋ยวจะมีปนานจากตังเวียงป่าเป่าประเด็นนี้จะ3 ธรรมะเนอะ3 คนบริหารจัดการจะช่วยกันอันนี้สภาวัฒนธรรมอำเภอเวียงป่าเป่าเวียงป่าเป่าเวียงป่าเป่านี่ประมาณคนเดินเมืองห้องนอดห้องนอดก็เดี๋ยวจะได้ช่วยกันช่วยกันอู้กันจะส่งไม้ให้กันเนอะปนานนั่งนี้อันนี้ปนานวันนี้นานถึงนั่นเนอะไม่5 มีเดี๋ยวนี้มาเลือกเอาเดี๋ยวนานถึงนั่นนี่เปิ้นบ่เลือกละก้านาน นานเท่าแล้วได้เปลี่ยนรัตนศิลป์เนอพร้อมลูกเต้าเหล่าหลาน1 ซองดังเดียวอ่านป้อมจังอ่านเอาประจานช่วยกันเนอนี่วันนี้แล้วอ่านให้คำด้วยอ่านต่อยคำครับแม่ขาวลังกาปอนเกิดวันพุธที่13 มิถุนายน 2488โอ้โหอายุมัน70 ปีแล้ว77 78แล้วครับกี่คนด้วยกันนะแล้วก็มีนางวิภาดาวิบุญพันธ์เกิดวันเสาร์ที่17 กรกฎาคม 2508นายอเนกวิบุญพันธ์เกิดวันที่ 28 สิงหาคม 2510นายพดุงเลิกสุขตะกัวเกิดวันที่ 8 มีนาคม 2522นางนิธิมาสุขตะกัวเกิดวันที่ 12 มิถุนายน 2524อันนี้อย่างใดกับบ่ฮู้แน่เนาะเพิ่นมาฮืออ่านก็อ่านไปมีวันเกิดวันอะไรอย่างตัวก็บ่ฮู้เหมือนกันเนาะก็จะได้ก็มาที่นี่ได้มาทำบุญทำกุศลด้วยกันนะครับจะนักจะน้อยบ่มีปัญหาเนอะพี่น้องทั้งหลายมาที่นี่ก็
ให้กันหอมให้หอมกันไปเปิ่นทำบุญที่ไหนเฮาก็ได้ทำบุญที่หันเปิ่นว่าทำบุญหลายที่เหมือนกับมาเข้าอย่างตักน้ำหลายตามาเข้าหลายไหไปทางใดบะอับบะโจรบะกันบะยากเนาะก็จะได้พบแต่สิ่งที่ดีงามนะครับบางพ่องนั่นมีเงินเป็นกวยบะกินตันตัวตายไปบะได้อันทรัพย์สิ่งของเงินทองบะได้บะได้ตัวไปสักเชื้อกันดับจิตตายเหลือแต่จิตเนื้อเน่าเหม็นอยู่ล่องคนเดียวสลีเคยใจไผ่บะแลเหลียวนอนสาดผืนเดียวมุ่งก็บะฮือได้หมอนขี้ไข่ดำไตคือตื้อเอาไปเผาด้วยป่าจ้าอันทรัพย์สิ่งของเงินทองจ้างมาไว้ฮือคำแก้วมาลูนทำบุญไปเตอะตึงมหายศูนย์จักได้เป็นทุนเอาไว้ไปหน้าบอกว่าฮือไผ่ตึงเปิดตึงข้ามันหากเป็นมาแบบนี้แก้วมาลูนไข่ห่วงขี้มาจากปากโอเสียงแหงแก้วมาลูนแต่บะปอกินแหนงกว่าแก้วมาแซมปะไหนเอาหั่นปะไหนเอาหั่นแถมเหมาะขนาดเฮยแก้วมาแซมเนี่ยนักแกเนอะแก้วมาแซมจิตใจเตียงมันเงินมีกี่ร้อยกี่ล้านแก้วมาแซมจิตใจประมาณเอาไปขี่ซื้อรถใหม่เอวงาน ครับจะปีแน่นอนปอน้อยปอนานจิตใจเจ้าบ้านตื้อเปื้อนตึงค่าวันนี้บ่มีเรื่องลาบและซารอวันผูกคนเตอะป้ากันตั้งเรื่องพ่องกันนั่งเจเมื่อพ่องไข่ขี้ข้าวต้มหลายมากันจะครับมากว้างหลวงลายตึงยินตึงใจตึงเปื้อนตึงค่าลืมอยู่ไงอยู่ไหนวะอยู่ไหนตาเขาน้อยเนาะจำมาได้เปลี่ยนทรงผมใหม่หมดตาเขาน้อยไม่ไกลในเมียงแน่มาแวะด้วยใจไฟประสานสีบุญเรืองก็มาอย่างเบิกบานจิตสำราญหอมสตังไม่หลายแดงเกิดชาติหน้าอย่ารู้เข็นได้เป็นใหญ่นามวิไลเป็นเสน่ห์ดังเลขาเกิดชาตินี้ไปลืมวัดไปลืมบาอยากกินอย่างขึ้นมาซ่อคนเดียวครับเอาหัววันเนอร์ขอบคุณท่านที่ได้มาให้มาหอมกันที่นี่นะครับคุณบุญถมสกุลพาณิชเจริญโอ้นามสกุลดีขนาดทั้งครอบครัว200 บาทมาให้มาหอมกันที่นี่แม่แก้วตอนรับบานติ้ว100 บาทแม่ทองอย่างแม่ทองดีก็ว่าแม่ก็นี่แม่ทองอย่างทองลี่เนาะอย่างอันเสร่วมทำบุญการศึกษา100 บาทแม่น้อยทองซื่อ100 บาทแม่ฝ้ายการมีทอลอนี่คือที่ไหนนี่100แม่ท้องสีครับแม่ท้องสีนามสกุลในอย่างก็ฮัดเสครับแม่ท้องสีฮัดเสเอามาให้มาหอมทุนการศึกษาให้กับเล็กละอ่อนทั้งหลายส่งเสริมการศึกษาก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยเนอขอให้เกิดปัญญาเหมือนกับแสงสว่างที่เฮามาหล่อเตียนกันวันนี้แสงสว่างสวัยก็เหมือนกับพญาปัญญาของเฮาได้จุดประกายขึ้นแล้วก็สว่างสวัยส่องไปหลายตีหลายแห่งพี่น้องเหยปัญญาทั้งนั้นที่เขาหันในโทรศัพท์นี่นะหันลูกหันหลานอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศก็เกิดมาจากปัญญาของคนเนาะปัญญาโลกัสมิงปัจโชโตปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกนัตถิปัญญาสมาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีครับนั่นแหละฉะนั้นในธรรมในหูมืดปัญญาไปส่องได้หมดครับบินบนหนอากาศใต้น้ำใต้ดินปัญญากึดขึ้นไปได้หมดเตียวขึ้นบนอากาศเตียวลงในน้ำพอไปตายเกยน้ำก็มีปัญญาเนี่ยครับจะมาปูจาเตียนจะมาปูจาขี้เพิ่งตั้งนี้เน้อเพื่อเขาจะได้รอด้วยกันพี่น้องทั้งหลายเอาบุญเอากุศลด้วยกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยให้หอมกันให้หอมกันมาเตอะแม่แสงเพียนแก้วมาร่วมทำบุญที่นี่นะครับขอบคุณมากอนุโมทนาสาธุในส่วนบุญส่วนกุศลของพี่น้องทั้งหลายมานี่แถมแล้วนะครับแม่สายพินมุกดานันร่วมทำบุญหล่อเตียนพรรษา100 บาทขออนุโมทนาสาธุได้ประกาศชื่อเสียงเรียงนามเฮอเทวุฒิเทวดาเจ้าทั้งหลายแก้วดวงติบหยิบมาหาด้วยแรงแห่งศรัทธาไม่ไปไหนร่วมทำบุญวันนี้อย่างตั้งใจอยากจะหันข้างในซิจริงๆ1 2มูไม่ย่าไม่ยิงหรอนสาวแซ่จีงามมาใกล้ๆเพ่ที่เขียนหนังสือข้างๆมานี่หาสมชาติเอ้ย
ไม่ออกถามหานี่เปิดไข่ฮือตานกับมือมหาสมชาติเนอะมันแน่นดีถ้าตานกำนานกับมันนี่นอนเหมือนมึงบอก ขอขอบคุณยายจ๋ามาจากไหนกำไป500ฮะขอเบอร์โทรท่านมหาสมชาติเจมมหาสมชาติที่เบอร์โทรเจมเนอร์นี่แฟนคลับกันทั้งถามหาบุญบ้านเดี๋ยวนี้แม่เทียนเก้าแผ่นด้วยไปเอาเก้าวัดหมูดเก้านี่แหละหวังดีออกมาหลายๆนะขนาดเก้าออกมาแล้วอยู่แถวเนี้ยท่านมหาเอ้ยมีญาติโยมต้องการปุ๊บด่วนที่สุดในโลกเนอะถ้าป้ามหาจะบ่หอมเหมือนว่าเข้าใจไหมเมลาพรนิพาพรอันอย่างแหมลายพรดูขับบ้านป่างิ้วป่างิ้วดินไหนปื้นกันไม่ขจานมึงกันป่างิ้วเวียงป่าเป้าเฝ้าคอยหาเดินทางมาแต่ไกลด้วยใจหวังมาช่วยกันเสริมเบอร์พลังแม่ได้มีสตังหอมหมดเลยอยู่ยังป่าเป้าวันนั้นเนี่ยขึ้นกับพานมาหน้าเนี่ย1 2ด้วยกันเนี่ยพระมหาสมชาติจ๋ามาปะญาติโยมจิมเนอร์มาหาอื่นมาเกี่ยวบนว่ามหาสมชาติคนเดียวองค์เดียว แม่อุ้ยแดงแก้วดวงทิพย์รวมทำบุญวันนี้มีทุกปีมี2 เปล่าก็ขอ2 เปล่าจิมเนอร์มหาสมชาติมาให้ญาติโยมต้องการปุ๊บนี่เปิดเอาเข้ามาขอมาถวายนี่ทุกปีเอา2 ไม้มานี่2 ไม้2 ไม้2 ไม้มา2 ไม้มา2 เก่าไป2 ใหม่มาอันนี้เดินอยู่อันนี้นี่เป็นมหาสมชาติเอ้ยอันนั้นนะรอเหลียวเพื่อนนั้นนะพอเถอะสุดรอเนี่ยทำหาเขาใครใจไปเป็นเอาของมาถวายสาตุสามันตาจะกาวาเลสุอิดากาฉันตุเทวตาโยอากันตัวปุญญโนอนุโมตตุกันนันตุพาลามุตตมังฟังลาผู้มุตเตปาและเตปินอินตะพมโยมราชดาวทุกดันดาวเกิดไปบนสุภาษตาวจนะไข่ข่าวประวุติกาขอตานผู้ข้าขออันเจเตวบุตเตวดาเจ้าอันนักษาป่าโคปาเหล่าบ้านลุงเฮาที่นี่น้ำปลาถิ่นห้องช่วยกับมาเสษซ่อนสาธุการเบิกบานที่บ้านใจบัสตานแห่งอยู่ปากันเจียวมาเป็นหมู่เป็นจุ่มเสียสละจตุปัจจัยไทยธรรมกุศิบาท20 บาท100 บาท1,000 บาทตามเจตนาผู้พาเจตนามุนจนะเจตนาและอปราเจตนาหังพิกเวกัมมังวัฏามิพระพุทธเจ้าตรัสว่าเจตนาเป็นตัวกรรมนะเจตนาดีเป็นกุศลกรรมเจตนาบันดีเป็นอกุศลกรรมดองสีจัดงามเนาะเพิ่งกับเจ้าบนแต่แม่ยังก็แม่เชี่ยมล่าเป็นคนจีนแหละนั่งเครื่องบินไม้ดาวาแหละนั่งเชี่ยมล้อแม่เชี่ยมล้อวาริยะอาริยะลัคนากุลปัตตรูนามสกุลยาวิชอกลัคนากุลอยู่นางเหลียวบ้านนางเหลียวเนาะในเวียงหนาและครอบครัวจิตชัวนั่งหนาพาสดใสร่วมนำบุญวันนี้อย่างตั้งใจขอเงียงดูข้างในเป็นใบแดงขอบคุณมากๆครับเอาเลยครับจะปอบเปลี่ยนกันครับท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านครับท่านมีความปรารถนาอยากจะบูชายังขี้พึ่งนะครับที่อยู่ที่ในกล่องนี้พ่อแม่พี่น้องตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านมาห่วมกินห่วมทานด้วยกันก็ขอเชิญชวนนะครับหน้าที่การประกาศบริการให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับเขาสร้างบุญต่อเขาได้ก่อบุญใหม่ด้วยกันครับทำบุญร่วมชาติทักบาทร่วมขันในการนี้ครับโดยบ่มีการที่จะบังคับขับเข็นเนาะอยู่ที่เจตนาของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านท่านจะให้จะห้อมอย่างใดก็สู้แท้แต่เจตนาของพ่อแม่พี่น้องนะครับอันความกรุณาปราณีจะหามีไผ่บังคับก็หาไม่ย่อมหลั่งมาเองดังฝนอันชื่นช่ำใจจากฟ้าสุราลัยสู่แดนดินครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยู่ที่เจตนาครับเจตนาของพ่อแม่พี่น้องตั้งจิตตั้งใจมาจากบ้านจากจองแล้วจะมาหล่อเทียนด้วยกัน
มาสร้างประทีปนะครับประทีปแห่งปัญญาในวันนี้ครับมาจากตั้งเหนือตั้งใต้ตั้งวันตกวันออกเนาะมาโดยกันครับทราบข่าวแล้วมาสร้างบุญต่อมาก่อบุญใหม่โดยกันณที่นี่ครับศูนย์รวมแห่งการทำบุญในวันนี้ในการรอเตียนเข้าพรรษาครับในการรอเตียนถ้าพ่อแม่พี่น้องอาจจะคิดว่าโอ้มันเนี่ยหยังอีเนาะครับเนี่ยมันเนี่ยหยังเป็นการบ่ได้ไปซื้อเอามาดีกว่าอันนั่นก็ซื้อได้ครับแต่ว่าความร่วมไม่ร่วมมือมันบ่มีเนาะเฮาสร้างโดยจุดประสงค์ในส่วนของความสมัครสมานสามัคคีในการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันครับมีสตางค์ไผไปซื้อก็ได้ก็ได้ครับแต่ว่าเปิ้นบอกว่าเนาะครับพ่อแม่พี่น้องบางผู้บางคนมีเป็นคนมั่งคนมีแต่บ่มีบริวารบางผู้บางท่านมีบ่มีเงินบ่มีทองแต่มีบริวารนั่นก็คือเป็นผู้ที่ได้ทำบุญสุดตานมาแต่ก่อนมีพักมีพวกเนาะอันนี้ก็เหมือนเดียวกันครับพ่อแม่พี่น้องเฮามาให้มาหอมกันนะตรงนี้สร้างบุญกุศลด้วยกันครับเกิดมาในภาวะชาติใดเฮาจักได้พบปะซึ่งกันและกันเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมด้วยกันครับสร้างบุญในครั้งนี้ครับก็เป็นพระกุศลผลบุญกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับพระพุทธเจ้าเปิ้นเป็นนอโพธิสัตว์เปิ้นจะทำบุญครั้งใดเปิ้นยังอธิษฐานนะครับด้วยสัจจะอธิษฐานว่าขอให้ได้สำเร็จเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในโอกาสข้างหน้าหากบุญมาวาสนาทรงอีนะครับเปิ้นก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทำบุญครั้งใดเปิ้นอธิษฐานลูกครับอธิษฐานสัจจะอธิษฐานก็เพราะฉะนั้นครับก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะเจาะใส่หัวเจาะใส่เก้าเนาะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นปัจจัยที่จะนำเป็นพลังที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อกับวัดเพื่อกับสาธารณชนในโอกาสต่อไปครับเชิญพี่หนานครับครับเอาเดี๋ยวนี้3สหายอยู่ด้วยกันเนอะเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือมาม่ายังมีลำยำเหนือของลำยังมีของแสบเหนือแกบยังมีลำ ครับเป็นบาตะกี้เนี่ยพระโพธิสัตว์หมายถึงผู้ที่จะมีโอกาสที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในโอกาสต่อไปกำลังล้อคิ้วกันอยู่ถ้าล้อคิ้วอยู่จันหยาจันดุสิตาครับจตุมหาราชตามันดิสายามาดูจัน14เนี่ยเนอะครับนักบุญทั้งหลายที่ตายไปปุ๊บไปล้อคิ้วอยู่นะพระเจ้าของเขาเกิดมาในโลกใน28พระองค์ด้วยกันจำได้ก่อนประทับจำมันนักเอา5องค์แรกให้ก่อนแล้วก็5องค์สุดท้าย5องค์สุดท้ายปัจจุบันนี่นะที่เอาไว้อยู่5องค์แรกมีตันหังกะโลเวทังกะโลสนันกะโลที่ปังกะโลโกนทันโยจบประทับเอาหน่อยมันยาวเอา5องค์สุดท้ายอย่างกับกุศลโธโกนะกัมนากัสสปะสมณะโคดมและพระศรีอริยเมตไตรคือพระศรีอานในโอกาสต่อไปนี่สร้างเวทตึงบัดเสียลายจึงยินจึงใจไม่ห่างจังเท่าคุณพองพันแก้วประภา100 บาทอ่านเหตุกรรมกูหอมจึง100ดับปิ้นนี่หมดได้กะเอาไป500มาคูมกันมันดูเห็น500ที่ไหลน้ำลายย้อยเห็นใส่ใบ500น้ำลายไหลใบปันเธอละจ๊ะอยู่ตัดใดยกเอามาไวๆหนานจะทอนตัวเกิดวันหยังเกิดวันติดแล้ววันติดสีแดงมาแรงนักใจทึกทักนักหนาพาสดใสกำใบม่วงใบนี้อย่างตั้งใจและมีแหมเท่าใดยกมาเลยเมน้อยทองชื่อ100 บาทสีส้มนี่เกิดวันหยังเกิดวันพี่ท้ายก็เกิดวันจันทร์สีเหลืองรุ่งเรืองนักสีประจักษ์ของพระสงฆ์ผู้ทรงศีลมีเสน่ห์นักหนาเป็นนาจินไปทุกวัดทุกถิ่นได้กินฟรีวันนี้กินวันข้ามฟรีเนอะนี่เหรอจะข่าวเกินมาอย่างเดี๋ยวกันนะอันนั้นเหรอเกินวันอย่างเกิดวันพัดเนี่ยปางสมาธิให้ดำริแก่ใจไม่วายวุ่นรักษาศีลกินเพลเดินเต้นตรงจะดำรงคงเช่นเป็นคนดีวันนี้ได้กินฟรีเหมือนกันแม่ฝ้ายการมีบ้านทอรออย่างตรงหลวงนะบ้านตรงหลวงแหละกำทุ่งหลวงเดี๋ยวว่าตรงหลวงถ้าว่าตรงหลวงอันนี้ก็กำยองนะดามเมือง
ครับ100 บาทเนี่ยเกิดปีหยังปึ่งหยังตัวปึ่งหยังเสียขาว วันนี้ปึ่งวัดปึ่งวานเนี่ยวันนี้นะอันนี้เสื้อขาวนี่ปึ่งหยังนี่ปึ่งหยัง ครับไวสาท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูชลทานพิทักษ์ครับหรือตุลุงแดงตัวปึ่งตัวจุนนะครับ12 ราศีนี่ก็ได้มาร่วมกินร่วมทานนะครับปึ่งมาเอาสบายดีของเมทองดีอัคเสหอมพิเศษทุนการศึกษาครับการศึกษาคือแสงสว่างชี้ทางให้เกิดปัญญาเพียงท่านสนใจใฝ่หาชีวิตพัฒนาแน่นอนผู้ไม่มีการศึกษาย่อมเป็นเบี้ยล่างเสียหลุมแก่ผู้มีการศึกษาอยู่ทุกวันนี้ครับฉะนั้นการศึกษาเป็นสิ่งที่เกิดคนจะใครมีการศึกษานี้ต้องท่องคาถาหัวใจนักปราชญ์เนอะว่าจะได้เสี้ยลายเดินมาแล้วแค่เอวบางอย่างสะสมใส่เตียวยีนมาแต้แม่ชื่นชมหอมตัวใดอันที่หอมเนี่ยคุณเนอะเมแก้วตอนรับโดโอ้บ้านเมติวครับเปิดมาได้มาบ่ได้นะติวมาน่ะบ้านบนนี้ คือรถกับบ่ได้เกิน100 บาทได้จ้าแผ่นทองเหลืองเนอครับทองธรรมจักรนี่นะนิด20 บาทแผ่นละ20จะเอาเต้าอายุก็ได้เนอครับ5 แผ่นนี่ก็100แล้วเจ้าปีในน้องเปื่อนปองวงสาเยงพอเวลาขวายมาแล้วเจ้า8 โมงบ่ายเข้ามาเด็ดเต้าจะ15 นาทีเม่นตัดขจายปักกันเจงจัดปักใบม่วงใบแดงเกิดมาจากนี้บันไดบันแดงมักพอมาเยงกินหวานตาลต้อมเนื้อพระป่าสมาคีกำลังเวทอ้อมตังอจุอาจะขจายมานิจะมาตุปะปันสินปันปอนมากันเด็กกับบันไดหลอกหลอนที่เหตุเมงจอนไฟบะจอนมันเด่นอาจารย์ว่าต่อโอ้ครูบามาแล้วครูบา10 ปันครับท่านได้เดินทางมาพร้อมกับคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านครับสัตว์กูก็ดิทำไมขอเป่าหัวเขาเดินนี่สินนักวังดิครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยากจะร่วมในการปูชาขี้ผึ้งหรอครับท่านครูบาวันอยู่นี่ท่านเกิดวันหยังเนี่ยเนาะเขียนลงไปก็ได้ครับเกิดวันหยังปีหยังเกิดวันติดความคิดผึ่งผายอยู่สุขสบายต่อเท่าคุ้มเท่าครับเกิดวันจันทร์ใจบานบ่เศร้าดับจิตไปบนชั้นฟ้าวันอังคารกล้าหาญสง่าอยู่ในบ่ท่ากลัวภัยวันพุธวิสุทธิมดใสผาธนาใดสมใจไฟอ้างครับวันพัดสมบัติมากกว้างเข้าของเงินคำปะเลอวันศุกร์สนุกแต่เนอคนอื่นเบิ่งข่อยโยนวันเสาร์บ่ท่ากำสวนบริวารมวลมากมายชื่นสู้นะครับจะกินอายังถึงหลอบถึงรูอยู่ในวัดนี้พร้อมเกิด7 วันจิตใจนอบน้อมมาสาววัยวันตาดิวกระเป๋างามดีนักหนาพอเหมือนดาราอายุสาวเก่าคำมาทำให้แล้วปุ้มขันเงินมาแล้วอันที่จื้ออย่างก็ได้กี้ถามเลยครับเนาะยังไม่ได้กินเด้อบัดหูจักเนาะคุณแม่มหาชาติอายุแต่ไหนวันนี้ดิเน็ตประกาศเนาะ81เด็ดในยังใสเขียวเหมือนดังแก้วมณีอันมีค่า81พอดังหลังเหมือนดาราเนี่ยพอดังหน้าจะบวชชีไม่กี่วันนะก็บวชชีกันเนอโดยน้ำใส่ใจจริงของคุณแม่ครับแต่คืนนี้ได้ไปพักได้ไปนอนณที่บ้านของคุณแม่ยมของท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยแต่คืนนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะได้ในการที่มีความกรุณาปราณีจากผู้มาจากแดนไกลนะครับน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านตลอดถึงแม่หลวงนะครับแม่หลวงบ้านเนาะมีจิตใจไฟเอื้อเป็นมิตรแก่จิตมิตรแก่ใจครับหมู่คณะทุกท่านนะครับวันนี้ต้อนรับขับสู้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านในการรอเตียนเข้าพรรษาครับเชิญประธานครับครับก็ผ่านไปผ่านมาก็มาตั้งนี้เนอะกองอำนวยการที่นี่นะครับจะมาปูจาขี้เพิ่งที่จะร่วมรอเตียนด้วยกันวันนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะมาให้มาหอมช่วยเหลือการศึกษามาเลยครับด้วยความยินดี
คุณมากนะครับผมก็จะอ่านรายชื่อรายนามของพี่น้องนักศิลป์นักบุญทั้งหลายกับเทวบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลายได้จดใส่ไว้ในสุวรรณปัตตาแผ่นเงินแผ่นคำมาอำนวยพรให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอายุมั่นขวัญยืนนึกคิดอันใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาก็ขอเชิญทุกท่านมาที่กองอำนวยการได้เนอรถราทุกกันเข้ามาแล้วก็มาสู่ทั้งสนามโรงเรียนนี่ก็ได้ที่จอดเขามีปันเลอะให้พอนั้น ครับไปมาสะดวกนั่งลุกสบายครับณบริเวณงานที่นี่เนาะ นี่หันไปเวียงกาหลงในหัวเรามาจากเวียงป่าเป้าเวียงกาหลงแม้แต่กายังมาหลงคนเห็นคงหลงกว่ากาถ้าไปเห็นเวียงกาหลงเวียงอุดมเวียงร่มเย็นยังคงเป็นเวียงป่าเป้าชาวเชียงรายครับไปแอวกันได้เนอที่เวียงกาหลงวันนี้รถจากเวียงกาหลงมากันเป็น10 กว่ากันบุญกะเนาะนักเหมือนกันนะครับ จากการรายงาน100 กว่ากันเนอะครับวันนี้นะครับสายทานศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องไปกันมาเนาะครับมาวันนี้อย่าแวะทางเพเนอเลี้ยวขวามาเพทางปุ้นไปฝั่งนั่งเดี๋ยวจะรับไหนเรียกตกเก้าอี้รถทุกการจอดเป็นแถวแนวตลอดรถที่สำคัญเนอมีสปะรถทุกยี่ห้อรถเก่ารถใหม่รถไฟแนนซ์รถแปะรถดาวกับรถเขาไปเก็บได้แล้วรถจะงามอยู่ที่สีนะจ๊ะรถจะดีอยู่ที่เครื่องรถจะมีเรื่องอยู่ที่คนขับรถจะโดนจับอยู่ที่ผิดกฎหมายรถจะหายอยู่ที่คนลักรถจอดในห้องพักคือรถตำรวจรถใส่คนเจ็บคนปวดรถอปภลว้าวบ่สงสมรถต่างจากใดบปอคือรถหลังอ้อยรถนั่งตัวเมียน้อยคือรถเกบ้านกับนั้นมือนี้มันสลิดพอดีเนาะรถดิดพินดำๆคือรถเจ้าชู้รถเปิดจักรปัญญูคือรถลากศพรถขับลี่ๆลบๆคือรับของเห็นคุณครูกับนักเรียนมาเวียนแวดมาดึงเจ็ดดึงแปลกไม่ไปไหนห้างกับแขวเอวก็มุนอย่างสมใจนั้นลูกไผ่มุนอุ้มลุ้มจุ่มเนอเขาด้านไหนนะลูกหลานเนออาจารย์ชื่อหยางพอชื่อหยางนักเรียนบทต้องถามมันนักหรือไม่ เห็นนักเรียนนักศึกษามาญาติจิตอึบอกุศลบุญราศีร่วมทำบุญกับอาจารย์ด้วยไมตรีสตางค์ที่หนูมีหอมมาเลยเป็นใบแบงค์ใบสาวหรือใบร้อยครับหอมนิดๆหน่อยๆอย่าพาเฉยบุญกุศลนะจ๊ะอย่าละเลยโอระเหยบุญมยามหาบารมีเกิดชาติหน้าอย่ารู้เข็นได้เป็นใหญ่งามวิไลเป็นเสน่ห์ดังเลขาเกิดชาตินี้ได้สร้างวัดได้สร้างวาได้ปักยอดผ้าป่าก่อนร่วมกันเกิดมาทั้งดีต้องเอาดีให้ได้จะตายทั้งดีต้องสร้างความดีให้ไว้ชาตินี้เรามีหวังยังต้องเกิดเรียกทำเดินความดีทั้งมีผลเมื่อชีพวายมาลายศูนย์บุญบันดลกับบุญกุศลนี่จะอุ้มปองไปน้องนางเอาจื่อมานี่เอาจื่อมานี่อ่านเดี๋ยวกับล้อโอ้เน็บใบลอยมาให้ผมกับทุกเปิดอันนี้ใบลอยเดี๋ยวเปิดเน็บพึ่งอาจารย์กันเดี๋ยวว่าปู่จ้าเสียงมันดีครับลงทานทุกลงทานเขียนชื่อมาเจมเนอร์ตัวมาหอมอย่างพองไปฟังเปิดเจเนอร์นายศรีวันนางคำนนเกิดบอกวันเกิดด้วยมดพุทธเกิดวันที่3 เดือนกันยายนวันพุธปีงูให้มันกำกลห้ามกินกินวันครับบ้านหนองยางลำปางเด้อจันฟ้องคำนนบ้านหนองยางลำปางครูบาเจ้าไอ้ยังเอามากะมาเด้อเขียนกันเห็นครูบาใส่ชุดดำงามแต่อันนี้ดูลงทานวัดหนองยาวตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายมาไก่เนาะโดยจิตเจตนาศรัทธาของพ่อแม่นะครับมีอย่างครับสายบุญแม่จันกันทิยะที่มี500เนี่ยบ้านหนองยาวเวียงป่าเป้าเชียงรายมีน้ำดื่ม600 ขวดเข้าพัด5 กล่องนะครับ5 กล่อง53 53นะครับครับผมหล่น1 ร่วมรอเตียนแม่จันกันศรัทธาที่นั่งบริเวณในเต็นท์นี้ตอนนี้ก็ที่จะ
หล่อเตียนก่อนก็เจริญปอนเนอะเพราะว่าพิธีนี่จะเริ่มเวลาบ่ายโมงตอนนี้ช่วงว่างนี่บึดคนจะหลายฉะนั้นก็ฮือศรัทธาเฮาที่มาถึงบริเวณสถานที่ก็ขอเจริญปอนลุกขึ้นแล้วก็ไปรอเตียนก่อนเลยบึดมันจะกั้งแล้วก็คนจะหลายจะลำบากโดยเฉพาะคนเฒ่าศรัทธาเฮาที่มาถึงในสถานที่บริเวณนี้ขอเจริญปอนไปรอเตียนได้เลยเนอะลุกไปรอเตียนเริ่มต้นตั้งแต่ที่ตุเจ้ายืนแล้วเขาก็ใจน้ำโบยตักน้ำเตียนแล้วก็รอตั้งแต่เวลานี้ได้ส่วนเตียนที่ตั้งที่ประลำนี่จำนวน15เล่มอันนี้จะตาน15วัดศรัทธาเขาจะมาปักมาทำบุญก็ตามเจตนาเขาจะตานอยู่3วัดกา5วัดกาหรือว่าจะร่วมบุญถึง15วัดนี่ก็ได้ก็ขอเจริญปอนได้เลยเนอะได้ลุกขึ้นมาเลยศรัทธารอไปเรื่อยๆโดยที่เข้าทางวันออกเนอะทิศตะวันออกเข้าทางวันออกรอได้เลยศรัทธาลุกไปเลยแล้วก็กำน้ำโบยกำน้ำโบยแล้วก็ปุ้นจะมีกลวยอันสุดท้ายปุ้นเข้า2 แถว2 แถวขนาบไปเลยตั้งปุ้นกับว่าไปเรื่อยๆตั้งปุ้นก็ว่าไปเรื่อยๆประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆน่าลุกเลยแม่บึดคนจะหลายเฮารอเตียนไปมาต้องฟังก๊อก1เฮือยอดได้3เล่มแล้วก็เตียวไปแล้วก็ตักแถมแล้วก็ยอดแถม3เล่มบะฮื้อเข้าตั้งข้างเฮาเข้าตั้งหน้าแล้วก็ออกตั้งหลังที่เดียวครูบา40,000เพิ่นจะบอกแนะนำนะครูบาอาจารย์นิมนต์เลยนะครับนิมนต์รอก่อนศรัทธาที่มาถึงก็เจริญปอนเลยช่วงนี้มันดูต่างดีเก็บภาพถ่ายภาพนะเราอ่อนลูกหลานนักเรียนตัวเนอะนักเรียนคณะครูนักเรียนมารอเตียนก่อนเลยเอานักเรียนมารอเตียนเลยคุณครูนักเรียนตั้งแถวมารอก่อนเพราะว่ากำเดียวจะต้องไปเสิร์ฟน้ำไปบริการด้านอื่นศรัทธาบ้านเฮาคนเฒ่าคนแก่ไปรอเตียนได้เลยนะแล้วก็เอาน้ำโบยนั้นไว้ในกลวยฮันเนอร์จะมีกลวยไว้เฮากำไปตัวศรัทธาเอาขี้เพิ่งไปตัวเนอะคนละ9แผ่นกำไปเลยนับขี้เพิ่งไป9แผ่นแล้วก็เฮาก็เอาจอมในฮันเนอะกำขี้เพิ่งไปตัวแม่ขี้เพิ่งอยู่ติโต๊ะฮันน่ะคณะกรรมการช่วยบอกกล่าวแนะนำกำขี้เพิ่งไปตัวนับไป9แผ่น9แผ่นเขาก็หม้อขางนะก็จอมไปหม้อขางอันไหน3แผ่นแล้วก็ตักน้ำเตียนแล้วก็หยอดแล้วก็เอาขี้เพิ่งนั้นไปจอมแหม3แผ่นเนี่ยเอาขี้เพิ่งไป9แผ่นเนอะศรัทธาขอเจริญปอนเลยเอาขี้เพิ่งไป9แผ่นแล้วก็เอาน้ำโบยป่อไปเสาะคนมาช่วยเนอะกรรมการบ้านตุ้งโป่งเฮานากรรมการที่จะวนน้ำโบยตัวกรรมการที่จะเติมขี้เพิ่งตัวนะเพื่อมันตันกันเจริญพรเลยเนอะญาติโยมกำขี้เพิ่งมาคนละ9แผ่นนิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ขอนิมนต์ได้นะครับได้หล่อเตียนแปลงห้อมแปลงตางให้รู้เจ้ากำเนอะเข้ากาตังหน้าบ่เฮือย้อนสอนนะกำขี้เพิ่งไป9แผ่นเจริญพรเลย
ครูบา40,000ช่วยอยู่ตรงนั้นแนะนำศรัทธากรรมเนาะขี้เพิ่งเอาไป9 แผ่นแล้วก็เขาจอมในหม้อขังฮะเนอะบ่ต้องเอาจ่งก้อยๆปล่อยมันจะสะเด็นเข้าใส่กำเอาขี้เพิ่งไป9 แผ่นนะ9 แผ่นแล้วก็เอาน้ำบวยกำน้ำบวยตักจะไปเยิงสูงแม่น้ำบวยถ้าเขาตักน้ำตาเตียนแล้วมันจะย้อยเข้าใส่แขนเขาต้องก้อยๆเอาระดับหมอกอกเขานี่ถ้าเขาไปยกสูงแล้วก็เดี๋ยวน้ำตาเตียนมันจะย้อยเข้าใส่นะเอาขี้เพิ่งนิมนต์เลยครับทางนั้นนิมนต์ขี้เพิ่ง9 แผ่นเนอะครูบาเนอะตำปูนจัดตำปูนไปประคับประคองช่วยกันแล้วก็ตั้งนี้ก็ทำบุญนะจะทำบุญแถมก็ขอเจริญปอนได้เลยเนอะตัดเสียงเลยตะวันตัดเสียงเมาเล่นคอม เน้นเดี๋ยวเมาเล่นมือถือตัดเสียงเลยตะวันเลยตะวันเปิดไมค์เลยเปิดไมค์ทำเมื่อเฮายิ้มแย้มแจ่มใสบุญทำเมื่อเฮาเกิดความคิดดีๆครับปนันครับปุญญังโจยหิทูหรังปุญอันโจรนำไปบ่ได้สุโขปุญญสะอุจโยการสร้างสมซึ่งบุญนำความสุขมาครับบุญยังสุขังชีวิตตะสังขยมหิบุญนำสุขมาให้ในเวลาสิ้นชีวิตตัวเองนะครับครับเพราะฉะนั้นเราสร้างบุญสร้างกุศลไว้สร้างบุญไว้เตอะจักบ่อสูญหลายจักสุขสบายต่อเท่าคุ้มเท่าครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้สร้างบุญกุศลด้วยกันมากหน้าหลายตาเนาะที่ท่านมาตั้งหลายมาตั้งหมู่ตั้งมวลนี่ก็มาสร้างสมบุญกุศลพ่อแม่พี่น้องอยากจะปูจาที่เพิ่งเนาะตามเจตนาบบักบแบนชาวบ้านก็ได้50ก็ตามจะฮื้อมันงามสัก100ก็ได้อีนะครับเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนอะครับในการที่จะเทียนครับถ้าท่านจะปูจาขี้เพิ่งไปทางนั้นนะครับปูจาเขียนเสร็จแล้วเอามาใส่ทางนี้ครับแล้วแหมเพื่อเขาจะเอาจากทางนี้ไปหล่อปุ่นนี่เนาะครับโดยความตั้งใจของพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยบุญกุศลก็ขอให้ได้สำลิดผลทุกผู้ทุกคนเกิดมาชาติใดก็ขอให้จงพบแต่กลุ่มเงินกลุ่มคำเนาะเงินไหลทองไหลมาครับด้วยบุญกุศลที่สร้างมาละศรัทธาเฮากระเดียวก็ตั้งในปรำเพกะเดี๋ยวเราฟังครูบาเปิ้นนะนิมนต์ท่านอาจารย์40,000เปิ้นเจิญศรัทธาที่เข้ามาก่อนก็เจิญหล่อเตียนไปก่อนทยอยหล่อไปเรื่อยๆเอาเตียนเอาขี้เพิ่งคนละ9 แผ่นนะกำขี้เพิ่งไปคนละ9 แผ่นแล้วก็เอาจอมตีหม้อขางแม่กำขี้เพิ่งไปตัวเอาขี้เพิ่งไปตัวแม่ขี้เพิ่งมีตีโตเนี่ยเอาขี้เพิ่งไป9 แผ่น9 แผ่นนะจอมแล้วก็รอให้มาปักทำบุญที่15 วัดก็มาปักไปเรื่อยๆศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญท่านทั้งหลายรอเตียนพรรษาในวันนี้มารอเตียนพรรษาในวันนี้แม่เขามาเดินยิบเอาขี้เพิ่งอยู่ในตะกร้านี่ได้เนอะนะเจ้าหน้าที่ย้ายตะกร้าขี้เพิ่งไว้ซ้ายขวาย้ายตะกร้าเก้าอี้ไปทางผักทางมันออกแหมสักตะกร้าสองตะกร้าก็ได้พอเวลาพวกมาเอามันไม่โซนกันเนาะยิบไปคนละ9 แผ่นล่าไปอธิษฐานใส่ว่าต้องจำกัดว่าเขาจะได้เขียนชื่อลงห้ามไม่ได้เขียนบอกว่าเขาทำบุญร่วมกันแล้วก็อธิษฐานใส่ก้อยหยอดลงไปให้มันไหลลงไปนะเพราะน้ำเตียนมันฮ้อนมันจะกระเด็นขึ้นมาแล้วก็ยกตักยกขึ้นอธิษฐานหยอดไปกำน้อยจนถึงสุดหัวแล้วก็เอาน้ำบุญน่ะ
หยอดใส่ลงตะกร้าบ่ต้องย้อนสอดออกมาแล้วก็ออกทั้งซ้ายทั้งขวาได้เลยเนาะทำความเข้าใจญาติโยมว่าเทียนที่เป็นแผ่นลูกธรรมจักรนั้นคือไปปูจาปุ้นเนอที่กองอำนวยการที่ปนานเปิ้นประกาศประชาสัมพันธ์ปุ้นคือกองอำนวยการอันนี้ส่วนย่อยในการบรรยายเนาะไปปูจาปุ้นมาแล้วก็เอามาใส่ในตะกร้าหรือว่ามาใส่ในกระทะได้เลยส่วนถ้าญาติโยมที่เดินเข้ามาหลอดเทียนคือเข้าสองด้านเนอแมเนอร์ปอเนอร์ซ้ายขวาเข้าด้านซ้ายกับด้านขวาก็ได้ก็ยิบน้ำบุยน่ะตักแล้วก็หยอดลงไปยิบเทียนที่อยู่ในตะกร้าคนละ9 แผ่นเนาะอธิษฐานหยอดลงไปเลยเพราะว่าเขาทำบุญที่กองด้วยการบุญแล้วนะเจ้าทายาทโยมเนาะแล้วก็เดินออกไปเนิ่มต้องย้อนสอนพิกมาละนะบ่จำเป็นต้องถอดกึบนะบ่จำเป็นต้องถอดกึบเนาะเพื่อความสะดวกนะบ่ต้องจำเป็นต้องถอดกึบแล้วเขาตั้นทั้งหลายเสร็จแล้วก็มานั่งในศาลาตรงนี้ท่านใดที่จะร่วมทำบุญปักยอดต่อยอดถวายเทียน9 เล่ม9 วัดถวายเทียม9 เล่ม9 วัดโอ้มีหลายวัดหลายวายนะ15 เล่มกะปัจจัย9 เล่ม15 เล่มขอสุมาภัยเนาะปักตั้งแต่หัวนี่มาถึงสุดท้ายตายนี่ก็เจริญพรเนอะเฮาจะทำพิธีถวายเทียนพรรษาวันนี้ร่วมกันหมดทุกผู้ทุกคนทุกท่านทุกนามนะทุกผู้ทุกคนทุกท่านทุกนามในวันนี้เฮามาสร้างบุญด้วยกันสร้างแสงประทีปแสงสว่างให้กับตัวเองสร้างให้เป็นแสงนำมรรคะคือหนทางเฮาไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าท่านใดที่ยังบ่ได้บูชาแผ่นเทียนเป็นรูปธรรมจักรนั่นคือมรรคมีองค์8ก็ไปบูชาที่ปุ้นได้เนื้อที่ศาลาที่เต็นท์ด้านวันออกปุ้นเนาะเสร็จแล้วก็เดินเข้ามาเต็นท์หลังนี้ที่มีผ้าโบสีเขียวนี่สีเขียวอ่อนเนี่ยแล้วก็เดินเข้าไปซ้ายขวาเนาะแล้วก็ยิบเอาเทียนที่เป็นลูกธรรมจักรเนี่ย9 แผ่นเอาหยอดลงในกระทะเลยเจ้าหน้าที่ครูบาอาจารย์ดูแก๊สกำเนิดเพื่อมันนักมันบะแห้งมันบะฮ้อนเนาะเสร็จแล้วโยมแม่โยมพ่อท่านทั้งหลายจะมาร่วมปักยอดนี่คือเทียนพรรษาที่เขาจะถวายในวันนี้ในช่วงเวลาบ่ายเนาะก็15 ต้น15 เล่มเจริญพรตามเจตนาศรัทธาเนอะจะขึ้นยากหน่อยเนอะอีแม่ก็ก่อยขึ้นขั้นใดนี่เนาะเพราะว่าทางนี้มันเป็นตะลิงเนาะเป็นตีดอนหน่อยทางนี้ทั้งนั้นขึ้นสีขาวเพื่อชาวชาและพระนักจัดรายการร่วมกันโดยมีพระอาจารย์ท่านพระครูอภิวัตรพัฒนวิกรมหรือว่าอาจารย์บรรยงผอ.สถานีในเครือข่ายทุกเครือข่ายได้ร่วมกันประชุมก็ตั้งแต่แรกเริ่มมาก็ทยอยมาแล้วก็มาจัดงานกันในวันนี้ถือว่าเฮาทั้งหลายวันนี้เป็นวันรวมญาติวันที่เฮาจะได้มาจุดแสงประกายของชีวิตและกับความสว่างในชีวิตเป็นแสงสว่างส่องตางมรรคะคือหนทาง15 วัด15 เล่มสถาญาติโยมทั้งหลายเฮาไปบางครั้งไปแค่9 วัดนะวันนี้เฮามาที่เดียวได้15 วัดก็เจริญพรเนอะน่ะยิบเทียนลงไปใส่ในกระทะหรือหม้อขางว่าพ่อครูแดงว่าอันหม้อขางเอาขี้ผึ้งก็ได้อันยังก็ได้หมดเนาะถ้าโยมแม่เขายังบ่ได้โยมพ่อเขายังบ่ได้บูชาก็ไปบูชาที่เต็นท์ปุ้นเนอด้านตะวันออกปุ้นเนาะแม่นะกะถ้าอุ้มผิดเนาะเสร็จแล้วก็เอามาเขียนชื่อคนเดียวที่ปุ้นเจ้าปากกาเขียนอย่างเขียนก็ได้มาอธิษฐานแล้วท่านได้ที่บูชาแล้วก็มายิบรอนี้ได้จะมีตู้ปีปุ้นจัดไว้คือ9 ตั้ง9 เล่ม9 แผ่นเป็นตั้งยิบใส่กระทะเลยอธิษฐานใส่กระทะแล้วก็ตักน้ำบุยจะมีในตะกร้าเนาะตึงหัวตึงใต้เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่เพิ่นก็จะเก็บน้ำบุยมาฮื้อเฮาต้องกำเดินมาละมันจะย้อนสอนเพิ่นก้อยๆตักอธิษฐานไปตักคือมันครบเพราะว่า
หม้อขางกระทะเนี่ยเปิ้นเตรียมไว้2 จุดเนาะ2 จุดนะอธิษฐานเอาเนอะในสิ่งที่เราจะได้วันนี้คือก็ได้ความสว่างอกสว่างใจในบุญปารามีที่มาร่วมกันรอดเทียนพรรษาแล้ววันนี้เขาก็จะได้ถวาย15 วัดพอดุนะมาตีเดียวได้15 วัดสถาญาติโยมทั้งหลายมาต่อยอดเลยอีแม่นะ30 100 200ก็แล้วแต่เจตนาศรัทธาอันนี้คือกันถวายเตียนยอดเนาะโยมแม่ไปบูชาปุ้นเดิมต้องมาบูชานี่นะปุ้นเต้นปุ้นเต้นติดต้นปักปุ้นนะกองประชาสัมพันธ์ว่าอันนี้ ไปบูชาปุ้นเด้อนะที่นี่เป็นที่รอเตียนแม่ในเมื่อรอเตียนแล้วก็มานั่งในศาลาเนอะแม่เนอะปอเนอะเข้ากับเป็น2 ด้านเนาะเทียนนั้นไปบูชาที่เต้นด้านออกคุณเนอะแล้วก็เอามาอธิษฐานใส่ในกระทะในหม้อขางนี่เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยโยมแม่เขาเอาขี้เพิ่งไว้ใส่อันตั้งกลางด้วยเนอะเดี๋ยวมันจะใส่กอันกระทะอันหัวนะเพราะว่าตั้งกลางมันก็จะวิทย์ไปล่ะเนาะช่วยกันเนาะรวมมือรวมใจกันในวันนี้วัดทุ่งโป่งในโครงการนี้ก็ เป็นโครงการอันดีอันงาม1เราจะได้ช่วยเหลือโรงเรียนวัดทุ่งโป่งแต่อำเภอเมืองปานนี่แล้วก็2สถานีวิทยุมจรลำปางเนาะเอาแผ่บุญแผ่กุศลไปทั่วสารทิศและแหมอย่างหนึ่งในวันข้างหน้าเราจะได้ไปถวายเตียนที่วัดพระบาทอุดมหรือน้ำบ่อสาวาเมืองฝางอำเภอฝางเชียงใหม่เนาะเนี่ยวันนี้15 วัด15 เล่มถวายวัดที่อยู่อำเภอเมืองปานนี่หมดทุกวัดนะก็เจริญพรเนิ่มมาร่วมกันปักต้นปักหยดต่อยอดอีแม่ต่อยอดเจตนาศรัทธาเนาะ30 50 100 200แล้วเจตนาศรัทธาถ้าโยมแม่จะขึ้นท่านใดทางนี้เนอะขึ้นมาทางเพศเนาะขึ้นขั้นใดนี่มันกลัวจะพเลิดนะทำความเข้าใจครั้งหนึ่งเฮ้ไปบูชาขี้พึ่งตีปุ้นเนอร์แผ่นชาวบาท19 สาวสาวแห่งบาทนึงใจนี่เท่านี้สูงเหียนะก็เป็นกล้าบำรุงกันไปเหียเสร็จแล้วก็เอามาใส่ในตะกร้าหรือว่ามาที่ฐานใส่ในกระทะในหม้อขางได้เลยคือเข้า2 ฝั่งเนอะแม่เนอะก้อยใจเย็นนิ่มจะไปฟังจะไปฟ้าวมันฮ้อนบางผู้บางท่านใส่ชุดขาวหรือพร้อมกำเหลืองเอิมซึมขี้เตียนใส่เหี้ยละเนาะก็แจ้งคือพี่น้องศรัทธาญาติโยมมาหรือท่านใดจะร่วมปักต้นปักยอดตั้งพุ้นก็ได้มาปักต้นปักยอดนี่บุตรเขาจะถวายพร้อมกันนี่ถวาย15 วัดจะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนเป็นค่าน้ำกับไฟกาอย่างของวัดต่างๆเนี่ยหลายวัดอาตมากับมูจักเนอะวัดอย่างพ่องพ่อป่นมีชื่อฮือหันกับป้ายก็อ่านได้เพราะว่ามันตัวหนังสือมันโก้งเหี้ยถ้าจะมีรายชื่อวัด15 วัดฮือก็จะดีนะก็จะดีขอรายชื่อวัดที่ตัวเถอะเพื่อป่นลูกที่อื่นที่ไก่มาป่นหูวัดอย่างพ่องเนี่ยอาตมากับพ่อกับเล้งกับหันเนี่ยหันกับน้ำโจ้เนี่ยมันก็บ่ครบถ้วนเนาะเจริญพรเนอะชะตาญาติโยมเฮาวันนี้เฮามาสร้างบุญใหญ่บุญนักซักใหญ่สร้างแสงสว่างให้กับชีวิตสร้างแสงสว่างส่องมรรคะคือหนทางขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าในกิจกรรมของคลื่นวิทยุคลื่นสีขาวพนักจัดรายการก็มากันทุกทั่วหน้าทุกสถานีนำโดยท่านผอ.สถานีคือท่านพระครูอภิวัตรวัฒนวิกรมรู้จักกันในนามอาจารย์บรรยงอภิวัฒโนนี่ท่านก็จุดประกายอาตมาเขาเนี่ยอาตมาครูบา40,000เนอะวัดสันกูทองเมืองปานนี่
ได้ยินมีคนโทรไปหาอาตมาก็มีนะขึ้น 94.50 แม่กระจานโมเดิร์นวิดีโอเนี่ยถึงเมืองปานไหมนะแต่อาตมาออกเฉพาะวันอังคาร2 ทุ่มถึง4 ทุ่ม2 อังคารล่ำได้ออกทิกงานข่าวดำได้ออกเพิ่นก็โทรถามเนาะคุณนั่นแม่อันนี้จากบ้านสาเจริญนะบ้านหนองหอยเนาะอันนี้ก็เบงกับเป้าขึ้นได้มาแม่ก้อยขึ้นก้อยย่างคนหนุ่มคนกำขึ้นตะลิงกันได้ก็ขึ้นเนอะปักทุกต้นนะแม่ตั้งแต่หัวมาเลยเนาะพอเนอะ15เนี่ยเขาจะได้เลขงาม1551ไปแน่อย่างวันผูกวันฮือนี่ นี่นะอธิษฐานเอาเขามาที่เดียวเขาได้ถวาย15 วัดบัดนี้พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์มากันพ่องละเนาะแล้ววันนี้บุญก็ได้ไส้ก็ติ๋มนี่เขาได้บุญโดยไส้เขาติ๋มโดยอิ่มท้องโดยเขาจะถวายทานให้พระสงฆ์เท่ากับว่าถวายอาหารให้พระสงฆ์เท่ากับว่าท่านทั้งหลายเนี่ยได้ฮื้อชีวิตได้ฮื้อเลือดเนื้อได้ฮื้อกำลังให้สติปัญญาที่ครูบาอาจารย์เนี่ยจะนำเอากำลังสติปัญญาเนี่ยไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาเผยแผ่ธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากนั้นวันนี้เรามาร่วมกันณจุดนี้เป็นจุดที่ถือว่ากว้างขวางใหญ่พอสมควรนะค่อยๆขึ้นเลยแม่เนอะถอดเกลือไว้หลุมมันน่ะมันเป็นยังค่อยๆขึ้นค่อยๆย่างขึ้นมาเนาะแล้วก็มาที่ฐานเนอะบุญญาปารามีที่เราได้นำปัจจัยได้มาโดยชอบประกอบด้วยศีลด้วยธรรมเนี่ยบ่ได้ไปโคดโกงไปให้มาขอเป็นปัตเทยังอีแม่อีป้าเหยคำว่าปัตเทยังคือข้าวห่อเสบียงห่อต่อต้าตางไปสวรรค์นิพพานยามที่เฮารับตานาโลกไปแล้วมันก็จะไปเติมแท่งเปิ้นบอกว่าบุญเนี่ยเป็นที่เพิ่งของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายอันบุญตานการกุศลทำใบเตอะบะเสียหลายจักสุขสบายในภายภาคหน้าสุขแรงล่าในอมตะมหาเนรปานถ้าเฮาใจเฮาสุขกายเฮาก็สุขตัวบุญเกิดแล้วปิติเกิดแล้วมันสุขมาจากตั้งไหนจุกมาจากตั้งไหนนะมันก็เปล่งออกมาตั้งนอกคือการกระทำของเฮาวันนี้เฮาท่านทั้งหลายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาถือว่าเป็นมหาอุบาสกมหาอุบาสิกาที่ได้ร่วมใจพร้อมเรียงใจกันมาอธิษฐานร่วมทลอดเทียนพรรษาในปีนี้ถ้าเฮานับแล้วสถาญาติโยมบนทนพิธีตรงนี้มี15 วัดแหม9 วัดวัดพระบาทอุดมบวกไปห่อเป็นตัวใดนะเพราะฉะนั้นวันนี้เฮาหันคลื่นสีขาวเนี่ยวันนี้วัดตุ่งโปงโรงเรียนวัดตุ่งโปงวัดตุ่งโปงข่าวเพื่อกด้วยข้าวตอกมาจากไหนจัตุรทิศทั้ง4 ทิศนี่ข้าวตอกโอ้ข่าวเพือกนะเนี่ยบุญตานการกุศลทำไปเตอมันบ่เสียหลายบุญกินข้ามภพข้ามชาติอีพ่ออีแม่เนาะเฮาเกิดมาด้วยบุญเก่าเนี่ยเลี้ยงขาบเน่าตึงวาลินเท่าหมดแท่งบุญใหม่เหมือนเขาเอาชะตางไปฝากธนาคารแสนเนี่ย2-3 วันไปกดอาทิตย์1ไปกดเดี๋ยวยอดมันจะบอกเหลือ0ยอดของท่านเหลือ0มีแล้วเฮาเหมือนการเกิดมาด้วยบุญถ้าเฮามีชีวิตอยู่เฮาบัดเติมแท่งบุญเนี่ยยามรับตาลาโลกไปก็มีอย่างกินนะฮ้อนก็บ่ได้อาบโอ้ขยากก็บ่ได้กินเป็นทุกขเวทนาเนาะนั่นอธิษฐานโยมแม่เนอะคนหนุ่มคนกำมานี่หันแล้วปีติเกิดขึ้นครั้งแรกที่อาตมาพามาประชุมจะจัดงานเนี่ยตึงพระอาจารย์บรรยงเนี่ยหันแล้วก็อินดูละอ่อนอินดูครูโอ้ครูแต้ๆนี่แต่ตัวครูแต้ๆนี่บนมีคนบูนั้นเป็นจิตอาสาช่วยกันโรงเรียนวัดตุงโปงอีแม่เขาระวังเนอะก่อยขึ้นก่อยเกาะก่อยกำขึ้นเนาะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันรวมญาติสถาญาติโยมเนาะญาติธรรมญาติทางธรรมบ่ใจใส่เลือดกันแต่เป็นญาติกันเพราะอะไรอย่างพวกเราได้ทำมันร่วมกันมาในอดีตชาติก็เลยมาพบมาปะกันตรงนี้ทุกสถานที่ทุกวัดทุกวาทุกกิจกรรมเราก็จะเจอกันเนาะอย่างธรรมะสัญจรงอเทียนพรรษาอย่างต่างๆเขาก็จะมีผู้นำทางสงฆ์ก็ได้ช่วยเหลือโอ้จ้าตู้แม่มาบนนอนเจ้ามาหมดเจ้านี่อันนี้สถาญาติโยมวิ่งป่าเป้าเนอะ
วิ่งป่าเป้าเนาะทำบุญกับอาจารย์บรรยงเนอวันนี้หนังฮับปอนเนอนะนั่นน่ะชะตาจะโยมปักแล้วก็มาที่แม่น้อยบ้านกูทองมีไหนแม่น้อยบ้านกูทองมีไหนเอาไม้มาถวายเพื่อหรอไม้ที่เขานำมาไม้แหนบเงินน่ะแม่น้อยเมียกองบ้านกูทองเอาไปถวายมาถวายเพื่อก็ได้ไม้ปักยอดนี่นะชะตาญาติโยมเจ้าหน้าที่โอ้ยแม่ขึ้นเพ่กันแม่ไปขึ้นปุ้นลงไปไหมขึ้นมาได้ไปขึ้นปุ้นตอนนี้สถาบ้านปูงหนองเนาะดำโดยพ่อบุญธรรมแม่รัตนาอันนี้ก็เป็น FC เนี่ยแฟนครับทุกสถานีเนาะเจ้าหน้าที่ขอมาดูไม้เสียบสตังค์กันบ่ไม้มหัศจรรย์เนี่ยไฟลงกาวเลยไฟลงกาวเสานี่ไฟมันลงกาวก็อย่างนั้นเนาะก็เดี๋ยวหวังกุดกำนะผ่านเนาะจี้นะว่าผมจี้เนี่ยก็ได้บนกำห้ามดีนะเจ้าเดี๋ยวก่อนกำลังหิวน้ำตอนนี้ก็ลังไหลกันเข้ามาเนอะจะทายาทโยมโอ้วันนี้ถ้าทายาทโยมมากันหลวงกันหลายเนาะปักต้นปักยอดขอเจ้าหน้าที่มาดูไม้มหัศจรรย์มาหน่อยมาทางนี้ด้วยไม้มหัศจรรย์จะหมดแล้วแต่เจ้าแม่น้อยเมียกองบ้านกูทองเอามาตัวไปถวายไหนล่ะแม่น้อยไม้หีบไว้ไหนเหี้ยเอามาถวายพี่ตีเฮาลูกบ้านแม่น้อยมาเนี่ยร่วมกันเนอะปักต้นปักยอดอธิษฐานเอาเนาะสุขโขโหมิข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญต่อไปภายภาคหน้าถวาย30จะได้40ถวาย100จะได้10,000ถวาย10,000จะได้ล้านเนาะแล้วแต่จิตนาโยมแม่เข้า2ข้างเลยแม่ข้าง2ข้างเลยจะไปข้างเดียวครูบาอาจารย์ตุปีตุน้องอยู่หันบอกบนตัวเนาะบอกบนตัวเตือนบนมาตันได้ฟังสาธุนะสาธุป่ะสาธุเข้าทั้ง2ข้างเนอะญาติโยมทั้งหลายไปกันทั้งหน้าหัน2ข้างเลยโยมเนาะแล้วก็ยิบเอาเลยตีอยู่ตั้งอยู่ทั้งหน้าน่ะคนละ9 แผ่นเพื่อความก้าวหน้าเจาะใส่หัวเอาใส่ในกระทะเลยในหม้อขางเลยนะกำเมืองว่าเขาว่าหม้อขางเนาะเสร็จแล้วก็ก้อยตักยอดไปถึงสุดแล้วก็เอาตักน้ำบุยเนี่ยใส่ตะกร้าไว้อย่างเก่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บเขาก็ออกซ้ายออกขวาไปเลยไม่ต้องย้อนวิ่งมาแล้วเนาะส่วนตังบนนี่หันผ้าแล้วปลื้มใจเนาะแน่นถนัดเนาะถ้าทายาทโยมทั้งหลายก็ร่วมกันปักต้นปักยอดเพื่อจะถวายเทียนพรรษาในตอนภาคบ่ายนี้15 วัดเด้อทายาทโยม15 วัด15 วาอธิษฐานเอาแรงอธิษฐานหรือว่ากรรมผาฐานะของเขานั้นน่ะมันก็จะเป็นผลต่อเนื่องคือเขาทั้งหลายนั้นได้อยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญกินบะเสี่ยงเนาะจกตะใดก็มีอยู่ตลอดเพราะเขาว่ากินบะเสี่ยงบุญทานการกุศลที่ทำไปหลายๆตีหลายๆตั้งนี่สะสมไว้ซึ่งกองการกุศลเนี่ยกองบุญเนี่ยบุญมันเตือนแท่งเขาได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็สร้างบุญสะสมไปเพื่อเพื่อจะให้มันเป็นปัจเทยังข้าวห่อเสบียงห่อยามที่เฮารับตาลาโลกไปเนี่ยชะถาญาติโยมเฮาก็บอกว่าเฮาจะไปอยู่ภพภูมิใดแต่ถ้าบุญเฮาได้เติมแท่งไปเฮาก็จะได้วิวสวรรค์ชั้นฟ้าบางคนก็จะได้เกิดเป็นเทบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมเนาะได้อยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าสวงสวรรค์ชั้นฟ้าเนาะฉะนั้นวันนี้เฮามาร่วมบุญกันเนี่ยชะถาญาติโยมคือพอเตอะกิจกรรมใจปีไหนมีครั้งหนึ่งเปิ้นได้เยอะกันถึงวันแล้วเทียนพรรษาเนี่ยเป็นเทียนที่จุดเป็นประทีปก็คือแสงสว่างส่องน้ำตาเฮา
เข้าสองข้างโยมแม่เนอะยิบเลยก๊อกคนอันน้ำบุยน่ะเปิ่นแปลมือเข้าสองข้างเนาะวันนี้ถ้าไผ่พลาดโอกาสนะโอ้มีแหมละรอปีหน้าพุ่นเนาะรอปีหน้าพุ่นเสร็จแล้วก็มาร่วมกันปักต้นปักยอดเนอะวันนี้นะ15 วัดโอ้นะจะได้ถวายมาตีเดียวได้ถึง15 วัดมันต้องไปแต่ละวัดละวัดละเอาไปแต่ละวัด15 วัดวันนี้วันข้ามกับเสี่ยงแต่ละวัดไปมันจะไปคำเดียวแล้วก็ตานหล่นใจนะวันนี้ครูบาอาจารย์มหาเถรานุเถระจะได้ขึ้นนั่งอาสงฆ์เขาก็จะยกยอถวายกับวัดกับว่าปัจจัยนี้เพิ่นจะได้เพิ่นจะไปบริหารจัดการในวัดในวาการน้ำการไฟการนั่นการโน่นการนี่จะปะจะปิดเนาะวันนี้ไม่น้อยไม่มองบอกถั่วเอามากะถวายตัวเดียวเนาะไปได้กินหัวเนี่ยอันนี้เจ้าตำรับถั่วเอาเบี้ยงกับเป้าบ่ได้กินมหาชาติแล้วกินกุฏิพุ่นเนาะ ก็อูเล่นอูหัวอูหนัวกันไปเนาะเอาเตียนมาแล้วอธิษฐานใส่ในกระทะเลยไอ้เนาะพอละอ่อนเนอะอุ้มละอ่อนให้หน่อยอินดูเนาะโอ้ลูกเล็กเด็กแดงครับไข่ซ่อหามหาชมชาติเมืองปานอยู่นี่เนอะสารานี่เนอะเปิ่นถามลุงแดงครูเองก็ตอบบ่ได้ ส่วนแผ่นเตียนเป็นรูปธรรมจักรไปบูชาตังวันออกปุ่นดื้ออันนี้คือมายิบเอาเลยเฮาบูชาแล้วปุ่นจะใส่ตะกร้าไว้หั่นแล้วปุ่นจะโยกมาพี่เฮาบ่ต้องสำคัญนั้นจื่อเฮาใจมันต้องสำคัญเฮาทำไปแล้วเหมือนกันมันก็จะได้เหมือนกันเต้ากันเนาะแล้วยิบไปคน9 แผ่นยอดอยู่ในกระทะเลยจะมีตู้ปีตู้น้องปุ่นเจ้าหน้าที่ปุ่นดูแลไฟมันอ่อนมันอย่างไปกาเสร็จแล้วเฮาก็กำน้ำบุยน่ะเข้า2 ฝั่งเนอะเสร็จแล้วก็ไปรอให้สุดเสร็จแล้วก็เอาน้ำบุยใส่ตะกร้าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มันเก็บปิกคืนมาแล้วศรัทธาญาติโยมก็ออกซ้ายออกขวามานั่งทางเพมาปักทางเพต่อตอนนี้แน่นถนัดเนอะโอ้ไข่มีวิดีโอถ่ายไว้เนาะตอนนี้ออกอากาศสถานีวิทยุนะตัวศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองเนอะได้ยินเสียงสารการกุศลบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นี้แล้วเจริญพรเนอะนะมาร่วมกันเนาะวันนี้เรามาร่วมบุญกันที่อำเภอเมืองปานเนาะวัดทุ่งโป่งโรงเรียนวัดทุ่งโป่งกิจกรรมนี้จะเกิดมาได้ถ้าเราว่าพร้อมเพียงเลี้ยงหน้าหรือว่าพร้อมใจกันเพราะอย่างเพราะบุญได้กำหนดไว้แล้วว่าบุญจัดสรรเขาจัดสรรกันมาล่ามดีนะเป็นบุญจัดสรรเนาะจากนั้นก็เจริญพรเนอะปักต้นถึงเพศนั่นแม่จุดท้ายเพศเนอะนะจุดท้ายไม้หีบมีเปลือก15 ต้นกันนะ15 ต้นเนอะเจ้าหน้าที่ขอไม้หีบไม่มหัศจรรย์มีอีกไหมแม่น้อยรอแล้วไปเอาไม้หีบมากำตีเขาลูกบ้านทำมาน่ะลูกบ้านทำมาน่ะมาถวายเลยนี่มาถวายบางตีก็จะหมดละเพราะขืนศรัทธานักหนาป่าปังใครบ่มีสตางค์จะแลกไปแลกที่กองด้วยการได้เลยบางพวกท่านเจตนาพุ่นเจ้าเช้า40หรอ แต่ละต้นเนาะถ้าปักถึง15 ต้นนี่ก็โอ้1551มันจะไปไหนเหียบาล่างกระบนพ่อเฮ้ย อันนี้ก็คือกำลังใจเนาะที่เฮาเพิ่งมีในส่วนของกิจกรรมวันนี้เฮาจะสังเกตได้ว่าความตั้งใจของครูบาอาจารย์หันความสำคัญก็เลยได้จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อสนองสิ่งที่มันเป็นอันดีอันงามของศรัทธาญาติโยมขึ้นสีขาวเขาตัวและของทางวัดทางวาตัวนะวันนี้ก็ได้ร่วมใจกันโต้หลายด้านหลายฝ่ายเพราะว่าจะเป็นตั้งเจ้าหน้าที่โรงเรียนเจ้าหน้าที่หมู่บ้านพ่อหลวงเนาะพ่อกำนันหน้าที่อบต.เทศบาลอย่างก็ดีได้มาร่วมกันวันนี้สนามตรงนี้กว้างขวางศรัทธาญาติโยมทั้งหลายกว้างขวางมากเฮาอยู่กันวันนี้บ่ฮ้อนเด้อบ่ฮ้อนเย็นสบายใครไปเดินเล่นน้ำก็ด้านหลังกุฏิอาจารย์ธงชาติทั้งพวกทั้งพุ่นนะมีน้ำห้วยหันอยู่เนาะเดินเข้ามาเนอะปักยอดปักต้นตอนนี้ก็โอ้ลังหลายนะตั้งแต่หัวถึงปลายที่แม่เนอะอธิษฐานเอาเนี่ยถ้าเอาทำบุญแล้วกินตึ้มเสี่ยงมีจกมีจ่ายตลอดบ่ต้องกลัว
แต่บุญเขาต้องเติมแท่งญาตมาว่าตะกี้ว่าจะเอาเงินไปฝากธนาคารได้กระถอนอย่างเดียวเนี่ยมันได้หมดเดี๋ยวจะยอดท่านเหลือศูนย์เนี่ยบุญเขาก็เหมือนกันยามที่เขารับตาลาโลกไปเนี่ยมันจะมีอย่างเขาได้กินได้ใจก็คือได้กินได้ใจนะบางคนฮ้อนก็ไม่ได้อาบโอ้มันเคยได้ตาน้ำยาก็ไม่ได้กินได้ตาเข้านี่ครับอย่างปรึกษาจำจงเอาละตอนนี้ก็ยอดไปเนอะนะเข้าใจว่าเตียนอาจจะล้นเดี๋ยวนี้เนี่ยตุลุงแดงสุมาถ้าไปพอกำเตอะเตียนล้นบอกเนาะล้นก็บอกตอนนี้มาร่วมปักยอดตรงนี้เนอะตุลุงอ่อยดูกันวะมันล้นบอกจะไรตอนนี้ก็ขึ้นสีขาวเขาเยอะเข้าใจว่าวันนี้เป็นลักพันนะลักพันเขาจะหาวิธีช่วยกันจะได้เนาะน่าอธิษฐานปักเอาแม่เฮ้ยป่ะเฮ้ยขอเจ้าหน้าที่เนี่ยอาตมาประกาศหลายครั้งไม้หนีบสตางค์มีแหมอยู่ก็เอามาขจายมานะพี่ขจายมาตามต้นต่างๆพี่เจ้าหน้าที่นะไม้มหัศจรรย์เอามาดุยโอ้ยตุลุงแดงไปกำคนเดียวขนาดเนาะอนุโมทนาบุญตัวนะตัวรวมด้วยช่วยกันหลายสิ่งหลายอย่างเนาะตอนนี้ได้ยินกะเปิ่นก็ยอดไปแม่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวมันก็จะลังลงตั้งลุ่มจะแน่นหน่อยกับเป็นหยังนะถ้าปอเสียบซ้อนกันก็ได้เนอะไม้โอ้วันนี้ไม้จุดป้อมปอดอกบุญแตะบุญว่าเนาะบุญขนาดนักเสียท่าอย่างเดียวมันสุกเฮ้ยมันบ่ใครสุกวะมันอยู่ปืนต้นไม้สักนี่ก็หามันเลยเขียวมันบ่ใครสุกเนาะว่าเป็นหยังร่วมกันเสียบซ้อนกันก็ได้เนอะเจตนาเป็นที่ตั้งเนาะเจตนาได้เบื้องต้นท่ามกลางและในที่สุดมันก็จะเกิดผลบุญเกิดขึ้นนะบุญนั้นไขว่าได้ต้องทำเองเนาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก็ด้วยจิตด้วยใจด้วยเจตนาอันดีอันงามอีแม่เสียบซ้อนกันเลยเพราะมันปอนะซ้อนมันเป็นหยังจิกุงมันยังซ้อนน่ะเขาแค่หันซ้อนสัก10 ใบมันนี่นะแต่เสียอย่างเดียวมันบ่สุกนี่กา มันบ่แดงเหือกไว้มันอยู่ปืนต้นสักมันเขียวไปตัวต้นสักไว้เนี่ยบ่เป็นหยังเนาะก็ได้บุญแล้วนะเอาละกิจกรรมนี้ชะตาญาติโยมเขาจะสังเกตได้เนาะโยมแม่บ่ต้องนั่งคุกเข่าเนอะยืนเอาก็ได้บ่เป็นหยังเพราะคนไก่ไปไก่มากไว้โอ้อายเจ้าขุนก็มานี่นะอายเจ้าขุนเนาะรอนร่างพิการไล่แขนแต่เก่งเนอะนะจากวังเหนือเนาะโยมแม่เขาถ้าจะนั่งกากรมเป็นยังกรรมการดูพี่ตุ้ยอ่อยดูละเตียนล้นลำเดี๋ยวนี้แน่นแท็กด้วยแรงศรัทธาอันแรงกล้าของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะที่มาร่วมกันวันนี้นี่แหละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอันบุญทานการกุศลทำไปเตอะว่าเสียหลายจากสุขสบายในภายภาคหน้าสุขแรงล่าอมตะมหาเนรปานตุเจ้าก็ทำบุญอาตมาเข้ามาปุ๊บก็ทำบุญไปละนี่อาตมาก็ได้บุญหรอรับตาลาโลกไปหน้าอาตมาจะได้อย่างกินเนาะก็ได้บุญเนี่ยไปกินนะขันเข้าอาตมาก็ตานชะตางอาตมาก็ทำบุญก็อยากได้บุญเหมือนกันโยมพ่อโยมแม่ก็เช่นเดียวกันเนาะเพราะว่าบุญกุศลนั้นน่ะมันขอใครมาได้ถ้าเป็นพระแค่นี่ขอได้กะบุญนี่ขอมได้คนใดทำคนนั้นได้เนาะอยู่ที่แรงอธิษฐานหรือว่ากรรมพัฒนาเขาโยมแม่กรรมไม่หีบขอมานี่ก็มาแม่เฮ้ยโอ้ไม่หีบมาละเอามาเพ่แม่อนุโมทนาเนอะปนหื้อหัวบอกไว้ก่อนนะอนุโมทนาแม่มาเพ่โอ้วันนี้ดีอกดีใจเนอะเอามาตั้งบนให้แม่เอามาตั้งบนเพ่เอามาตั้งบนเพ่เอาละไม้มหัศจรรย์มาแล้วเนาะเจินนะบุญเกิดขึ้นแล้วเนาะโอ้เตบุตรเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าตีเจ้าตางเจ้าน้ำเจ้าท่าหันแล้วก็ดีอกดีใจบัดนี้เป่งว่าพนะโอ้ตะกี้เดินทางมาฝนตกไว้ฝนตกหนทางบัดนี้เป่งลึงแดดออกแล้วฟ้าแจ้งฟ้าเปิดแล้วชะตาญาติโยมเนาะสบายอกสบายใจเอาแบ่งเนอะไม้หีบนะแบ่งเป็นตีป่อแบ่งเกิงมาทางใต้ห้องป่อเนี่ยไอ้เนี่ยแบ่งมาให้กึ่งแบ่งเกิงกัน
เนาะแบ่งครึ่งกันแบ่งครึ่งโอ้อนุโมทนาบุญเนอะวันนี้โอ้ล้นหลามเนาะแม่เขาก็ก้อยลงเนอะระวังนะแต่ตาหบนะแม่เฮ้ยแล้วก็ก้อยลงเนาะเสร็จแล้วมานั่งเต้นนะเดี๋ยวขอหย่อเข้าพอในเต้นโอ้หลายอันละรู้นะตายพุ่นก็เป็นโรงทานอาหารอย่างกันน่ะโปโตธโมสังโฆเนาะห้องน้ำด้านเพเนอร์ด้านใต้เพตะวันตกเพเนาะห้องน้ำห้องท่าเนาะน่ะอันเนี้ยศรัทธาญาติโยมเขาจะหันได้ว่าเขาเป็นชาวพุทธบอกชาวพุทธใจบริสุทธิ์เขาเป็นชาวพุทธนี้ทำบุญแล้วบ่ได้เสียดายของบ่ได้ไปอะไรอาวรณ์คนใดทำบุญแล้วเสียดายของน่ะบ่ได้บุญเนอะกับจะได้บาปตั้งใดบาปตั้งใจนะเพราะฉะนั้นเจตนาความตั้งใจของเขามาจากบ้านบางคนก็มาจากปุ้นดอยหลอไก่เหลือปุ้นบางคนอาจจะมาจากตังฝางเนี่ยจากแม่แตงเอาละตุลุงมาบอกว่าตอนนี้เตียนติ่มแล้วแต่บ่เป็นยังโยมแม่เขาบูชาได้อย่างน้อยก็เอาคนหยอดก็ได้คือได้รอเหมือนกันเนาะโอ้บุญแต่บุญว่าบุญจนล้นจนหลามเนาะก็อนุโมทนาบุญนะส่วนทางบนพี่มาปักยอดเนื้อนะต่อยอดเฮ้อวัดต่างๆหลายวัดหลายวาอาจารย์มหาชมชาติไม่ไหนเฮียผมใครได้รายชื่อวัดเนี่ยเปิ้นก็อ่านบ่ออกกันล่ำดิขอรายชื่อวัดที่เขาจะถวาย15วัดนี่ตัวพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่านั่งนี่ตั้งเจ้าละเนาะโอ้จ่าชื่อวัดไปหน่อยกะจะเป็นไรแย้งพอก็อ่านบ่ออกเนาะขอรายชื่อวัด15วัดนี่กำนะขอชื่อกำจะได้ประชาสัมพันธ์ออกตามวิทยุว่าวัดไหนพ้องครับนิมนต์ครับศรัทธาญาติโยมเด้ออันนั่งอยู่ในเต้นนี่หันก็ เจ้าขุนนั้นมีศรัทธาญาติโยมว่าเจ้าขุนคนอย่างใดนะเจ้าขุนมาหาตุลุงให้มาเจ้าขุนมาเพะอันนี้ก็น้องเจ้าขุนมากับตุลุงเพะอยู่ทางบนเป็นพ่อบะหันพังมาเถอะนะศรัทธาติโยตั้งนานี่ห้ามมาใส่ซองเถอะตกลงกันก่อนอีแม่ไปย่ำใส่ไหมเขากะอีแม่เอาละน้องมานี่ลูกตอนนี้ห้ามใส่ซองห้ามใส่ยามเถอะเพราะว่าตกลงกันก่อนยามนี่แบ่งกันของเกินกับตุลุงเอาก็มาเอาครับเอาเสียงเบาๆไว้ว่าเอาครับอีเราอีแม่วันนี้เจ้าขุนมาเปิ่นเอาอันหงตาลมาตัวเอาผ้าป่ามาตัวมาช่วยการศึกษาอีแม่พังหอมจ้ะต้านะวันนี้น้องขุนมาทำบุญแล้วก็วันนี้เปิ้นจะมาแจ้งข่าวให้ศรัทธาญาติโยมฟังว่าบัดเดียวนี้น้องเจ้าขุนจะได้แปลงบ้านใหม่แล้วเสา15 ต้นบัดเดียวกำลังได้5 ต้น ต้นแต่ฮือก็บอกตุลงวันนั้นว่าต้น1,500เขาไปถามร้านเปิ้นเอาต้น900ไหม เอาบอกฮือเอา1,500เขาจะฮือ900เนี่ยบอกว่าบัดเดียวแล้วมีแล้ว5 ต้นที่เหลือตุลงจะเหมาหมดแล้วไผ่จะเอากับตุลงนี่ต้นปันเนอะไผ่จะเอาเสาบ้านเจ้าขุนต้นละปันบัดเดียวปกเสามงคลแล้วเนาะวันนี้เจ้าขุนมาถึงแล้วก็อยากจะให้อีป่ออีแม่ได้ฟังเพลงตีน้องเจ้าขุนเปิ่นร้องนะเปิ่นร้องวันนั้นนี่อาตมาเปิดในรายการค้นให้กันทึดๆนะแต่วันนี้นี่ห้ามให้ก็เดียวเขาจะพอหน้าไว้ถ้าไผ่ให้เขาเก็บ100เนอะถ้าไผ่ให้ฮือหานเขาจะเก็บคนละ100เนาะน้องเจ้าขุนจะร้องเพลงตอนนี้ห้ามมัดอีแม่ห้ามลุกห้ามลุกบ่ฮื้อใส่ก็เดี๋ยวจะลุกกันมาวนๆจะฮื้อเปิ่นร้องเพลงก่อนจะฮื้อเปิ่นร้องเพลงก่อนเด้อขอเพลงจากตั้งงานเครื่องเสียงตั้งไหนกำมีเวลาหน่อยเนอะโอ้ครูบาอาจารย์เดินทางมาแล้วขอซาวเพลงขึ้นมาอีปอยแม่ต่อน้องเจ้าขุนร้องเพลงห้ามมาเถอะเนอะห้ามมาเถอะห้ามใส่เถอะเปิ้นจะเสียสมาธิฮื้อเปิ้นร้องฮื้อจบก่อนเนาะฮื้อเปิ้นร้องฮื้อจบก่อนมาฮื้อเอาใส่เหี่ยก่อนแล้วเพลงว่าอย่างใดเพลงตั้งใดขจายขึ้นกัน
น้องเจ้าคุณเพลงทางไหนมันมาเถอะร้องเพลงที่ศรัทธาญาติโยมเคยได้ฟังน้องเจ้าขุนนี่นะแม่เปิ้นบ่ได้อยู่ด้วยเปิ้นมาเป็น5-6 ปีแล้วเนาะอีแม่พังมาเถอะกะพังมาเถอะจะให้น้องเปิ้นร้องเพลงก่อนมาแล้วเนอะเพลงมาแล้วใครจะห้อมเสาเอาใส่ถุงไว้เลย เตรียมตัว นั่งอยู่กับที่มันต้องมาเจ้าขุนไปดีกว่าเจ้าขุนไปหาเปิ้ลเลยลูกไปเด้อไปแอวหาเปิ้ล
ไผ่ไข่กอดไข่หอมหอมคนเดียวเถอะหอมละ10 บาทท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ครูบา40,000มีไหนละท่านอาจารย์เสน่ห์กาลงมาถึงแล้วยังโอ้สละอันนี้หอมเตียนเนาะหอมเตียนล่ะสาธุท่านโอ้สาธุจ้ะปักตนสตังเลยเนอะครูบาอาจารย์เด้อท่านอาจารย์เสน่ห์กาลงมาแล้วยังอาจารย์เสน่ห์กาลงกับท่านอาจารย์ตุปิต้อมตุปิเกมาแล้วมานี่เลยเนอะท่านสามเณรไอธีรพลทาอาสาถ้าเดินทางมาถึงแล้วมาเพศเลยเนอะท่านอาจารย์เสน่ห์กาลงโอ้ศรัทธาญาติโยมโอ้ตอนนี้พี่น้องตั้งใดใส่ชุดอย่ามางามแต่ว่าอีป้อสาธุท่านจ้ะเอานโมทนาเนอะตีได้ฟังไปคือน้องเจ้าขุนวันนั้นได้ออกรายการทีวีรู้สึกว่าจะเป็นไม้ทองคำอย่างที่อย่างเนี้ยถ้าทายาติโยมเจอก่อชีวประวัติของน้องเจ้าขุนนี่ทำมือสุนารีราชสีมานักร้องดังแห่งเมืองไทยฮ้องให้โซนะแล้วตอนนี้เพลงที่ฮ้องไปเนี่ยเป็นเพลงประจำตัวเพิ่นเนอะนะพอได้มีคนแต่งเพลงเฮ้น้องเจ้าขุนเนาะนะพ่อแม่ทิ้งแล้วก็อยู่กับย่ากับยายอยู่ในชมรมคนพิการบางเหนืออาตมาภาพก็ไปมาละชมรมคนพิการตั้งแต่โยมประนดบัดเสียชีวิตละเนาะในตอนนี้ศรัทธาญาติโยมบ้านประจันนำโดยท่านพระครูประหลัดณัฐพงศ์วุฒิศิริแล้วก็แม่ครูแม่ครูธนาวันแม่ครูธนาวันแล้วแม่บัวก็ตัวแล้วก็ลูกหลานศรัทธาบ้านประจันดอนจันอันนี้เป็นจังฟ้อนเนอะจังฟ้อนตอนนี้ตังโบนี่เจริญพรมาต่อยอดต่อบุญกันเนอะปักต้นปักยอดนี่15 ต้นโยมพ่อโยมแม่โยมปี่โยมน้องโยมอาวโยมอาตั้นทั้งหลายวันนี้นะบุญทั้งนั้นบุญได้ก็ไส้ก็เต็มด้วยบุญก็จะเต็มไส้เต็มต้องเนาะตอนนี้เขาต่อยอดบุญก่อนไข่ไส้ไข่ปักเช้าได้50 บาท ไข่ปัก40ได้80ก็ครบตามนั้นนะกะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่เจตนาของเขาเนาะ15 ต้นเนี่ยอีแม่เขาไหลมาตั้งปลายห้องสุมาเตอตั้งเหนือตั้งบนหัวมันแน่นละ มาตั้งปลายห้องตั้งปลายแพวก้อยมาตั้งปลายให้แม่มาตั้งปลายให้เนาะตั้งแต่7 8 9 10เนี่ยมาให้เนาะมาปักตั้งเพศห้องนะเพราะอย่างวันนี้เขาพอต้นเขียวอื่นๆเพราะมันอยู่ต้นไม่ซักใบมันเขียว ใบมันบะสุกมันบะแดงก็บะเป็นหยังเนาะมันตันสุกเตี่ยมันวันนี้เตี่ยถ้ามันนี้ก็จะนี้แล้วก็นี้ด้วยกันให้มันนี้ก่อนนี่นะโอ้ตอนนี้ขอลงไปดูตั้งหลุมพอเหรอโอ้เต็มขนาดนักญาติโยมที่พอที่จะนั่งขึ้นทางบนได้ก็นั่งได้เนอะแบ่งกึ่งให้ทุกเจ้าตัวเนาะแบ่งกึ่งทุกเจ้าตัวตั้งหลังนี้ล้นแล้วเนี่ยเก้าอี้มีเสริมก็ยังก็โอ้ลานควงลานสนามนี่เต็มไปด้วยผู้คนเข้าตอกข่าวเผือกด้านปูนก็เป็นโรงทานอาหารปะโรสถานญาติโยมวันนี้นะอาตมาถึงบอกว่าบุญก็ได้ไส้ก็เต็มโอ้สบายอกสบายใจดีอกดีใจเนาะเฮาตันทั้งหลายนั้นสั่งสมซึ่งบุญเนาะบุญนี้กินข้าวโพดกำชาติบุญต่อเนื่องไปถึงจัดหน้าแม้กระทั่งเทวดาเนี่ยเขาได้บุญบุญนี่เป็นที่เปิ้งนะตึงวันเฮาเปิ้งบุญเนาะมันได้เปิ้งอุ้ยคำอุ้ยมีแต่เปิ้งบุญแต่ก็มันก็เปิ้งกันอยู่อาซาเปิ้งอาศัยซึ่งกันและกันเนาะอาทรซึ่งกันและกัน วันนี้เป็นวันมหาบุญมหากุศลเนอะเขาพอต้านต้องออกตั้งกล่องชาติสัมพันธ์ว่าอันนั้นเป็นอยู่กลางแดดเป็นสุกเต็มต้นนะ อันนี้มันอยู่พื้นต้นซักเลยเขียวไปอาตมาก็เติมแท่งไปให้น้อยเนาะแต่ที่ก็ทำบุญไปพูดละเนาะเติมแท่งที่ฉะนั้นจะทายาติโยมไหลมาตั้งกลางของเด้อปักยอดนะสุมาถ้าข้ามไปหน่อยก็ถ้าท่านใดมี15ก็เป็นยังมาตั้งกลางตั้งใต้ไปห้องตั้งปลายเพื่อไข่แพวไว้ว่าไข่หนาเนาะว่าใดครับนั่งได้สักเกิงเกิงเดียวเนาะเกิงตั้งปลายตั้งใต้พวกนั้นนั่งจะโยมพูนมีเก้าอี้นั่งละเกิงตั้งใต้ไปเนอะ
นะเอาวันนี้เราดูมุมภาพแล้วสถาญาติโยมเนี่ยเป็นปั้นป่ายนะก็ด้วยแรงสถามาแหม1รถตู้ปัดโตโตธรรมโมสังโฆนะวัดทุ่งโป่งโรงเรียนทุ่งโป่งนี่แค่ไปถนัดตาไม่มหัศจรรย์อยู่ฮันเนอร์นะโยมแม่แปลงใบหันกำเงียงกังงังนะใบหันน่ะต้นน่ะเงียงกังงังนะแปลงกำนะลุมมือแม่ตีปักขนาดเปลี่ยนแปลงกำมันเงียงกังงังขนาดนะโอ้ตอนนี้รถตู้เข้ามาส่องกันสถาญาติโยมทั้งหลายเนี่ยบุญจัดสรรแล้วเฮาตั้นทั้งหลายได้มาอยู่สถานที่นี้เฮาจะหันได้ว่าเป็นแรงศรัทธาทั้งนั้นแรงศรัทธาแรงเกิดจากศรัทธานั้นศรัทธาคืออย่างศรัทธาคือความเชื่อในสิ่งที่คนเชื่อพุทธเจ้าบอกว่าความเชื่อนั้นจะไปเชื่อไปเลยจะไปฟังปุ่นว่ากันบ่ได้จะไปเชื่อในคัมภีร์พ่องจะไปเชื่อบ้านเหนือบ้านใต้ห้องแต้มหู้ข่าวต้องกองถ้าจะเชื่อเนี่ยต้องเชื่ออย่างตถาคตหรือพุทธเจ้าบอกเนี่ยนะให้มีความเชื่อจากใจของเขาจากความคิดความตั้งใจของเขาเนี่ยว่าหันแล้วเชื่อได้เนาะตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นวัดอันยังล่องกูก็วัดยังตมาก็พอป้ายมาใครหันเนาะไก่กันไปนะมาแล้วเนอะน้องหนูเยาวชนก็มาละได้ยินข่าวว่าวันนี้จะมีน้องหนูเยาวชนโดยอาจารย์พระครูปริยัติรัตนโชติมาเสาแก้วดำชัดนักเรียนมาสวดธรรมจักรตัวน่ะสวดปากเปล่าน่ะสถาญาติโยมเนาะตอนนี้ก็ตีรอเตียนก็รอได้เรื่อยๆเนอะเจ้าหน้าที่ผลปั๊บละเนาะรอได้เรื่อยๆก็รอไปมันเป็นยังเนาะตั้งใจกันละโอ้หันแล้วปิบอกปิ่มใจเนาะอิ่มอกอิ่มใจสถาญาติโยมวันนี้มาตีเดียวได้ถวายถึง15 วัดไปพอไปหน้าเขาจะถวายแหม9 วัดความมงคลเนอะขึ้นทางเพศป่ะขึ้นทางขั้นใดเพศระวังนะก็ก้อยลงจะไปฝั่งลงแหงลงบุยเนาะอะไรอย่างพุ่นป่อไปบูชาพุ่นเลยพุ่นบูชาแล้วไปใส่ตู้บริจาคพุ่นเลยป่อตู้บริจาคพุ่นเลยครับตู้บริจาคพุ่นเนาะสาตู้เนอะมาบูชาเตียนเนาะตู้กองด้วยการเดียวพุ่นตีพุ่นนานพุ่นนะเอาละโอ้บางภูท่าปกตั้งตั้งใจลูกบ้านมาเนาะมาเอาไม่หีบไม่มาสาจันตีนี่ก็มาปักมาใจกันนี่มาตั้งป่ายห้องอีแม่ อินดูตั้งป่ายห้องเถอะ มาตั้งป่ายไว้ห้องนะตั้งป่ายให้มันแผ่วลงไปโอ้ไม้มหาจันไม้หีบเงินเนี่ยเอาต้นใดก่อมปอกไว้ขนมาต้นใดก่อมปอด้วยแรงศรัทธาบางภูท่านปนกับปัก15 ต้น15 อันก็ย้ายกันมาเนาะจากนั้นอย่างเจ้าอนุโมทนาเนอะสาธุได้เป็นเศรษฐีนั่นหูกเนอะสาธุนะมาถวายคนที่จะได้เป็นเศรษฐีละเนาะอนุโมทนาสาธุเอาละตอนนี้กิจกรรมเฮาเวลาต่อใดเดี๋ยวนี้ลองดูกันเนอะยังมีเวลาหำเยอะแยะกำลัง9:20 นาทีเยอะแยะเวลาเฮาแม่หลวงว่าแม่หลวงคนใดหมูเด้อพระครูใหญ่ผู้ใหญ่แม่หลวงบ้านพระครูจุลธานพิทักษ์หรือว่าตุลุงแดงวัดแม่ของไข่ต้องการเจอตัวแม่หลวงเนาะมาหาพระครูจุลธานพิทักษ์หรือว่าตุลุงแดงกำดื้อนะแม่หลวงบ้านทุ่งโป่งเนี่ยนะสถาญาติโยมเขาจะหันได้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขาที่มาหาได้เนี่ยได้มาด้วยความบริสุทธิ์ได้มาด้วยชอบธรรมบางคนก็นักล้ำก็ใจมันเสี่ยงบางคนรวยล้ำก็ใจมันเสี่ยงก็เจียดมาใจการกุศลให้คนอยากไล่พ่องรอนักเรียนพ่องวัดวาลามพ่องก็จะเป็นสิ่งที่ดีแต่เงินทองที่เขาหามาได้กำ10 กำ20 กำ30 40 50 100เนี่ยก็เป็นบุญต่อเนื่องต่อตาต่างไปสวรรค์นิพพานทุกคนทุกท่านยามรับตาลาโลกไปแล้วปรารถนาอยากจะไปนิพพานใครบ่อยากไปในทุกขติใครไปสุขกติก็คือความสุขที่อันปุถุชนว่าสุดยอดถึงขั้นสูงสุดก็คือนิพพานเนาะวันนี้ก็ได้มารวมด้วยช่วยกันเนอะชะตาเอากล่องอย่างมาหากล่องอย่างเจ้าขอแจ้งหน่อยกล่องอย่างมาแจ้งหน่อยผ้าเจ็ดตีนสุมาด้วยผ้าเช็ดเท้าเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่แจกเฉลี่ย15 วัด
น่ะตุ้ลุงเปิ่นไปกวาดขี้เยื่อมาตีนเปื้อนไปได้จิตโมทนาสาธุผ้าเช็ดเท้าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เฉลียถวายเลยวันนี้ใครเอาอย่างมาถวายหมดนะอนุโมทนาเนอะจากตั้งใดบ่ฮู้แต่มาถวายเนี่ยโอ้เป็นกองเป็นหอก็อนุโมทนาสาธุเนาะในวันนี้ศรัทธาญาติโยมที่นั่งบ่ได้ปอตั้งเพเนอะขอฮึ่งเกิงเดียวนะฮึ่งเกิงเดียวเพื่อครูบาอาจารย์เนาะเดี๋ยวถ้าเหลือจากพระสงฆ์เขาเจ้าพระสงฆ์เน้นก็จะแบ่งเก้าอี้แหมเนาะโอ้พร้อมมีปอที่นั่งที่อยู่ที่ก้อยเต้นก็เต็มเนาะโอ้ศาลาก็เต็มอีนะศรัทธาญาติโยมเอาใครจะเข้าห้องน้ำดันปูนดื้อดันปูนเนาะเนี่ยลังไหลกับขันมาโอ้ข่าวเพือกเหมือนข้าวตอกลังไหลมาจากสวงสวรรค์จนฟ้าศรัทธาญาติโยมเฮาเนี่ยงานบุญงานกุศลอาตมาถึงอู้เสมอว่าอันบุญการกุศลทำไปเตอมันบ่เสียหลายบ่ต้องไปเสียดายเขาจะสุขสบายในภายภาคหน้าสุขแรงล่าอามาตามหาเลปานว่าคำว่าในละปานนี้ถึงบัดดับบัดเกิดหรอแต่มีความสุขสุดยอดบ่ได้ไปทุกขเวทนาอยู่ในหม้อหนองหกบ่มีใครเอาไฟมาสุมใส่ก้นบ่มีใครเอาน้ำทองแดงตักใส่ปากเพราะว่าเฮาทำดีมาตลอดความดีมันก็สังสมทุกสิ่งทุกอย่างใดๆในโลกล้วนอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาหาคงที่เช่นสังขารตัวตนของคนเท่านี้ย่อมมีเกิดแก่เจ็บตายและดับไปทั้งคำชมคำสรรเสริญเงินลาภยศย่อมมีหมดเวลาตามอายุไขเหลือเพียงแต่ชั่วและดีที่ทำไว้ประดับให้โลกหันเป็นผลงานหันก็ศรัทธาญาติโยมความชั่วความดีน่ะคงไว้ร่างกายเขาจีไปแล้วเขาทำความดีวันนี้เปิ้นโอ้ก็จะหอดปออุ้ยสมเนาะแม่มีเนาะแม่แก้วเนาะมาร่วมทำบุญกันนี่เปิ้นไปสบายแล้วเขาสุมาเด้อจื่อคัตตาจื่อไผก็บ่ได้อุ้งฟังบ่ได้เปิ้นก็ไปอยู่บนสวงสวรรค์ละนะความดีเปิ้นก็จะโอ้จากันเล่าถึงกันกึศทอดกันเนี่ยใดๆในโลกมันล้วนอนิจจังแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะขึ้นอยู่ที่การกระทำของเขาเนาะการกระทำของเขากรรมของเขาเนี่ยกรลมอ่านว่ากรรมคือกรรมดีและกรรมชั่วเขาจะเลือกทำกรรมใดเนาะกรรมดีก็คือสิ่งที่ดีเนี่ยเขาว่าทำกรรมดีเนาะก็จะได้สิ่งที่ดีที่งามขึ้นมานะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากใจเกิดขึ้นจากมโนจิตใจของเขาใจเขาใจเป็นนายกายเป็นบ่าวอีพ่ออีแม่เนาะถ้าใจเขาก็จริงใดกายเขาก็จะทำอย่างนั้นเนาะปักต้นปักยอดเน้อมาตั้งใต้ห้อง อาตมาของห่วงตั้งใต้ขนาดนักเนาะเพราะว่าเขาจะยกถวายหมดเลยนะถ้าตั้งเหนือตั้งบนมันแน่นก็ปอห้องก็ได้ขยับมาตั้งใต้ไปนี่ไอ้เนาะอีน่ะรวมด้วยช่วยกันเนอะศรัทธาญาติโยมไม้มหาสัจจันมีเยอะแยะหลังจากที่รอเทียนแล้วตอนนี้รอได้อยู่เนอะหยอดไปได้อยู่เนาะเพราะเจตนาเขาตกละตั้งมันละมาในวันนี้แล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกันปักยอดปักต้นนี่เนอะสาธุโยมแม่อนุโมทนามาร่วมด้วยช่วยกันต่อยอดนี่ต่อยอดบุญเพราะว่าเขาจะถวายบุญนี่15 วัดศรัทธาญาติโยมเนาะวัดเมืองปานเนี่ยอันอาจารย์มหาชมชาติจะขอใบรายชื่อวัดมีไหนเฮียผมบอกฮู้จะประกาศชื่อวัดอย่างเพราะบ่อนมีรายการให้ผมครับเนาะศรัทธาญาติโยมผู้ใครฮู้โอ้เขาทำบุญไปวัดไหนบ้างนะ15 วัดเนี่ยอีน่ะผมก็ยังฮู้ขอใบรายชื่อวัดกันเนอะใครเขียนได้เขียนเหมือนกันไปสอดสายตาซองพ่อก็บหันนะดีนะเพราะว่าบุญมันหุ้มวัดบนละบุญหุ้มวัดบนละเนาะเจริญพรเนอะตั้งเหนือตั้งใต้ตั้งกลางเดินเข้ามารอเตียนแล้วก็มาต่อยอดบุญไปเนอะศรัทธาญาติโยมโอ้บุญหนักสักใหญ่เนาะบุญกินไปเสี่ยงกินไปเตอะใจไปเตอะจ่ายไปตึ้มเสี่ยงจกอะไรก็ตึ้มเสี่ยงเนาะกินไปเสี่ยงศรัทธาญาติโยมเนาะมาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ในงานประเพณีบุญประเพณีหล่อเทียนพรรษาในเครือข่ายขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชา8 จังหวัดภาคเหนือนำโดยท่านพระครูอภิวัตรพัฒนวิกรมผอ.ขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชาคณะพระจัดรายการธรรมะทุกรูปพร้อมทั้งญาติธรรมญาติโยมปางกระดังเงียงกังงังเครือข่ายขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชาเนาะจากนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเนอะมาร่วมด้วยกันในวันนี้วันเสาร์ที่15 กรกฎาคมวันรักมันอีพ่ออีแม่วันเสาร์นี้นะวันรักมันโอ้ตั้งมันอยู่ไหนตั้งมันอยู่ใน
กุลรัตนะสามคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะตั้งมันเนาะเอาละเดินเข้ามาเฮ้ยอีพี่มาเฮ้ยมาใต้เฮ้ยขอเตอะมาใต้เฮ้ยมันตั้งใต้มันแผ่ว ตั้งปลายมันหนาตั้งบนมันแน่นแท็กเจ้าอันนี้เดี๋ยวจะหือเจ้าพาเปิ้นใส่หือเนาะไอ้แม่เอาถวายที่อาจารย์บรรยงเลยบึดบอกเปิ้นว่าจะถวาย15 วัดเดี๋ยวเปิ้นจะหือเจ้าหน้าที่แจงนี่คือวิภาจิตตีนนี่นะเนาะบอกอาจารย์บรรยงเลยถวายอันอย่างเจ้าว่าไรได้เอาละเนาะเดี๋ยวสักครู่ขอใครจะฟ้อนเอาแฟลชได้เพื่อเจ้าที่ตีหน้าต่างไหมเนอะปนจะมีฟ้อนข้าราชการไว้สาเนอท่านอาจารย์พระครูปริยัติรัตนโชติเนาะจะมีฟ้อนขันดอกฟ้อนเทียนเนอจากลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานคุณโยมพนิตาพรหมมินทร์อันนี้ก็เป็นมหาบาสิกานะญาติโยมทั้งหลายที่มีข้าวของจะถวาย15 วัดเอามาตีพระอาจารย์บรรยงนี่เดี๋ยวผมจะแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งกันเป็นวัดเนาะแจ้งกันเป็นวัดนะข้อมาทางเพ่พ่องอีแม่อีพี่เฮ้ย มาทางเพ่พ่องเนาะตั้งหนือมันหนาพ่องละมันแน่นเนาะฟักลงละเอาละต่อยอดเนาะท่านใดที่มีกิจกรรมจะฟ้อนจะยังก็มาใครใครหันเจ้าของสถานีวิทยุ94เดินมานี่แล้วนี่โยมพนิตาผมโยมทิติรัตน์พรหมมินทร์หรือแม่นงเนี่ยเดินมานี่เจ้าของสถานีที่อาตมาอาศัยขึ้นบนเนี้ยสัญญาณบนเนี้ยมาฟรีกะเสียงตังแม่อนงเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นเจ้าของบริษัทขายกาแฟเป็นเจ้าของสถานีคลื่นวิทยุ 94.50 แม่ขจารโมเดิร์นเรโอที่อาตมาเขาออกรายการเนี่ยวันนี้โยมแม่อนงเอากาแฟมาแจกให้ทุกท่านจิมเนอะกาแฟอันแรกมีแหงคอฟฟี่ก็กินแล้วมีแหงอาตมาไม่กินแล้วกลัวอื่น เล่นได้เนาะมีแหงกาแฟอันที่สองอ่านว่าอย่างเป็นภาษาอังกฤษนี่เป็นโกโก้โมโลฮิยะนะใครที่อยากจะจิ้มตั้งปุ้นเนอะตั้งเต็นเนาะนะสนใจติดใจอยากจะซื้อติดอุ่นหนุนไปติดไว้บ้านจิ้มพอบ้านใดเดี๋ยวเครือข่ายทางเพศก็จะมีมาลงมาอันนี้คือเจ้าของสถานีโยมแม่นงพรหมมินทร์มาร่วมด้วยช่วยกันนี้แล้วเอากาแฟมาให้เขาท่านหลายจิ้มตัวเนาะใครอยากจะจิ้มกี่แก้วก็ตามจิตนากาแฟมีแฮงคอฟฟี่แล้วก็โกโก้คนเฒ่าบางคนก็กินกาแฟกินโกโก้เนาะก็โอเคอยู่โอ้ตอนนี้เก้าอี้นวมมาเสริมละเนาะอนุโมทนาเนาะเอาละท่านใดที่อยากจะร่วมด้วยช่วยกันตอนนี้เจิญเนอะนะมาต่อยอดด้วยกันเนอะจะตายญาติโยมเฮาตั้นทั้งหลายนะขอถ้าปักนี่ขอปักตั้งแต่กลางพี่มาหน่อยเลยเมเนอะตั้งเหนือวันแน่นแท็กละอินดูทั้งป่ายนะไอ้นะ มาตั้งตะมาใต้เพ่เถอะแม่น้องมาใต้เพ่มันจะว่าอันอีนะมันไม่สมดุลน่ะ มันไม่สมดุลนะแล้วก็มันอย่างเดียวนะที่ว่านะมันอยู่พื้นต้นสักมันเลยขิวอื่นๆกว่าพวกมันอยู่กลางแดดมันแต่งขวะว่าโอ้อีน่ะบ่เป็นหยังเนาะบุญจัดสรรละมาร่วมด้วยช่วยกันปักตังเพ่มาน่ะอีแม่อินดูเตออีน่ะวันนี้พระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะวัดสังฆาธิการมีครูบาอาจารย์พระนักจัดการมาลูกกันตอนนี้หันแวบๆท่านอาจารย์พระมหาสมชาตินันทธรรมิโกวัดหนองยาวนำชะทามาพวกหันไปไล่ถ่ายวิดีโอตอนมันออกพวกน่ะ ก่อนอนุโมทนาญาติโยมที่จัดหลอดเทียนยังได้อยู่นะเป็นยังตักหยอดได้ตอนนี้มีเสริมละตอนนี้ตู้ปีอ่อยเพื่อนบอกยกมือบายละเนาะเสียงไม้กับลูกจะแคบไปจะเบาไปนะเข้ามาทางเพ่โยมแม่ที่ยืนอยู่ทางพุ่นมาเพ่เก้าอี้เสริมเพื่อเลิศนี่นะถ้าเป็นไปได้มาเสริมทั้งหลังนี่ก็ได้เนี่ยโยมเก้าอี้ทั้งหลังตัวเจ้าขยับเก้าอี้สีทองเข้ามาหน่อยมาตั้งตัวเจ้านิ่มหน่อยเนาะเข้ามาเนาะโอ้วันนี้เฮาหันแล้วว่านี่แหละคลื่นสีขาวของเขาถ้าเฮาเกาะกลุ่มกันแน่นอีแม่อย่างข้าวต้มมัดเขาก็เอากำปุ่นมาใจหน่อย อย่างข้าวต้มมัดเนี่ยเปิ่นมัดตู้เจ้าไว้ชะท้าญาติโยมเป็นตอกจะไปให้ตู้เจ้าป่ายหนี
ต้องมัดไว้มันแน่นๆอย่างเขาต้มมัดนี่นะตั้งมันถึงกอดกันวันกันอย่างนั้นน่ะจะทายาทโยมมาก็เหมือนกันเป็นเหมือนดังเขาต้มมัดนี่ก็ได้เพราะว่าจุนเจือช่วยเหลือพระสงฆ์เขาเจ้าที่อยู่วัดอยู่ว่าเปิ่นผู้นำศาสนาเปิ่นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนำคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเผยแพร่ให้เขาตระหนักได้ยินได้ฟังจูบ้านจูจองแต่ต้องมีวิทยุอาตมาภาพเขาจัดรายการเนี่ยถามตั้งแต่อาจารย์บรรยงมาบ่ใจมีเงินเดือนเนอะอีแม่อีพ่อทั้งหลายทำด้วยในฐานะที่เป็นศิษย์ตถาคตนะศิษย์ของพุทธเจ้าลูกศิษย์พุทธเจ้าเผยแพร่พุทธศาสนาบ่ได้มีเงินเดือนเงินดาวแล้วก็ขึ้นสถานีเนี่ยก็บ่ได้ไปเจ้าพ่อโยมแม่นงเปิ้นถวายเวลาคือขนาดจ่ายกาลิงพอดในเปิ้นก็บ่เอาสักสลึงอ่ะอีน่ะก็อนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งขายไปแม่ขาจานก็แวะได้เนอะร้านพรมมินพริกลาบซอย13ตังเข้ากาดแรงไม่ขาจานเนาะไข่ไข่จิ้มกาแฟไปได้เลยไข่ไข่มีแห้งตัวนี้ไปได้เลยปรารถนาจะจิ้มได้เลยใครต้องการโกโก้ไปลูกได้เลยแม่ลูกได้เลยเนาะเปิ้นมาฮื้อจิ้มสนอกสนใจจะอุดหนุนไปไว้กินบ้านก็ได้นะอันนี้ก็เอาให้น้อยขออู้เปิ้นให้น้อยเนาะก็อนุโมทนาสาธุมาพักตั้งใต้ไปน้องตั้งใต้ให้น้องเนอะตั้งบนนี่แน่นละแม่เหยพอเหยอินดูตั้งใต้นี่อ๋อไว้นะมาตั้งใต้ให้แม่ตั้งใต้ให้ พ่อใจอย่างอาตมาหันละดูด้วยสายตาเนาะเพราะว่าเขาจะเสมอภาคบ่มีใครเพราะว่าบ่มีใครที่จะสูงจะตามเท่ากันพระสงฆ์ของเขาเจ้าเหมือนกันเนี่ย227มดนี่หนังนี่เท่ากันมดแต่เขาเคารพในศีลจารวัตและอายุพรรษาเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่เป็นมาเนี่ยห้องหลวงปู่โกมพิษโอ้มาแล้วตุลุงดอยตุลุงศิษย์พระครูปฏิภาณธรรมทินเนอะอันนี้มาแล้วนักบุญแห่งขุนเขาม่อนจอมพอเนาะมาถึงละเนาะวันที่ครั้งแรกที่มาประชุมก็ได้มาประชุมด้วยกันอาจารย์พระมาเสาแก้วหรือพระครูปยรัตน์รัตนโชติก็ได้มาประชุมปรึกษาหารือร่วมกันถึงอาจารย์บรรยงถึงครูบาอาจารย์ใครหันเน้นลักปุ้นเนอะนั่งอยู่เต้นปุ้นบุตรจะมาเนี่ยตุลุงยองก็อยู่ปุ้นเนอะนะขึ้นมาพักตั้งใต้เพ่ตั้งใต้แตะเนาะเฮาบ่ได้น่าเป็นยอดนะญาติโยมทั้งหลายต้องทำความเข้าใจว่าปักต้นยอดทำได้วัดนั้นได้ยอดต้นบ่ได้นะเฮาปักตามต้นเนี่ยนะพอตั้งหัวบนมันแน่นมาทางใต้พี่แม่นะบ่ได้ลำเอียงอย่างใครนะมาทางใต้พี่แม่เอาทางใต้ให้แน่นๆพ่องอินดูเปิ้นเนาะ มันไม่สมดุลเพราะว่ามันไม่สุกมันเขียวอื่นๆนี่นะมันเขียวอื่นๆนี่หรอเอาละตอนนี้การรอเตียนกับบางตาแล้วเนอท่านใดที่มีเจตนาศรัทธาอยากจะทำก็ได้นำเป็นหยังฉลองศรัทธาเนาะฉลองศรัทธาขี้เพิ่งเอาไปปุ้นไปเลยป่ะเอาไปปุ้นเลยขี้เพิ่งเนาะโอ้ยสุมาเตอะคล้องใส่คนเท่าละแล้วก็วันนี้ในภาคกลางวันเขาก็จะได้ร่วมกันถวายเพลได้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าครูบาอาจารย์โอ้นักเด้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนักเด้อนักขนาดพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านี่บัจจัย9 ตน10 ตนนะนักเพราะนักจัดการก็หลายแล้วกิจกรรมดีๆอย่างนี้เขาจะมีปีละครั้งเบิดฟังพระอาจารย์บรรยงท่านผอ.สถานีอยู่ว่าปีหน้าเพิ่นจะไปทางใดเขาก็ตัวเพิ่นไปเอาบุญไปเอาบุญตุยอย่างอี้เป็นต้นเนาะจากนั้นสาธุจากนั้นเขาก็ร่วมด้วยช่วยกันเนเอาขึ้นมาตั้งบนให้เนนางสาราติตมาครูบา40,000ประกาศเยอะๆนี่นะ มาร่วมด้วยกันต่อยอดเนาะต่อยอดมาตั้งใต้ห้องอีแม่เนาะเพราะว่าตั้งใต้นี่มันบางไปหน่อยนะก็จะได้เสมอภาคกันในส่วนปัจจัยเนี่ยวันนี้เขายกต้นถวายนะเขาได้มานั่งนับกันนะมันจะลำบากเวลาเนาะจากนั้นก็เชิญทางอาจารย์พระมหาชนชาติอันนี้เป็นนักเทศบัดนี้เนอะโอ้เสียงป้อยขนาดนะนักเทศนี้ท่านใดที่จะไหวจะเอาเวลาใดที่จะฟ้อนจะเล่นแสดงก็บอกแจ้งมาเนอะนะเพราะว่าวิญญาณสถานนี้มันดับพอศรัทธาญาติโยมมันฟังถึงเชียงใหม่ดีนะได้ยินกับเสียงครูบา40,000ดีเนี่ย ฟังถึงเชียงใหม่โอ้เขาก็เด็ดนักแกเฮ้ยเสียงเขาไปถึงเชียงใหม่เมืองน่านหมดดิเนี่ยเขาอยู่ตรงโป่งเขาได้เสียงเขาอยู่เมืองน่านหมดนะอำเภอนาน้อยเนาะเอาละมาร่วมด้วยช่วยกันนะอันบุญทานการกุศลทำไปเตอบาเสียหลาย
จักสุขสบายในภายภาคหน้าสุขแรงล่าอมตะมหานิลปานบุญกินบะเสียงถ้าเฮาอมเมียงกำเดียวก็ขวางแล้วพ่อแย่มันบะลำแล้วบุญนี่กินข้ามภพกรรมชาติโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายเอ๋ยเนาะเจอขึ้นมาอีแม่ขึ้นได้กันนะอันขึ้นได้ก็โอ้ยก้อยๆเนาะมันมีห้าวแม่เฮ้ยมันมีห้าวก้อยๆเนาะจะเย็นๆนะมาถึงตีแล้วก็ทำบุญกันเนาะเอาละตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มเข้าที่เข้าทางเนาะท่านใดที่มีของที่จะถวายวันนี้15วัดเอามาแจ้งความจำนงที่อาตมาภาพได้เนอะเดี๋ยวอาตมาภาพจะให้เจ้าหน้าที่เพิ่นแจกแจง15วัด15วาเพิ่นจะได้แจกแจงกันถวายเป็นบุญเป็นกุศลหมดเนาะอันเนี้ยมันจะเป็นปัจเทยังมาอู้เสมอคือเข้าห่อสบิงห่อมาแหมแล้วกระบอกหลอดเตียนเนี่ยบุญจัดสรรชะทาญาติโยมตัวลุงแดงพระครูจุฬาท่านเอามาละใครบ่ต้องน้อยใจว่ามันได้รอเดี๋ยวได้รอเนี่ยตุ๊กพี่อ้อยจัดการมาแหมเหลียนี่กระบอกว่าละตะกี้เต็มล้นนะอาจจะได้เจ้าจองร้อยอีแม่ขออีแม่ไว้ใส่ตู้พุทธเจ้าซองนี่กะซองไปใส่ตู้ปุ่นซองจองนี่มันก็ไปใส่ตู้ปูนตีลุงหนานปูนนะปวดตีต้นสีแดงๆปุ่นอ้าวจังฟ้อนจันใดที่จะฟ้อนยุดไหนยังไดเอาซองไปใส่ตู้เอาเตียนใส่ได้เลยขี้เพิ่งใส่ได้เลยเจ้าแม่อธิษฐานใส่ได้เลยท่านจังฟ้อนจันใดจะได้กับไปแจ้งปุ่นเจ้าที่คุมเครื่องปุ่นเอาแฟลชไดร์ไปให้ปุ่นเลยเนาะวันนี้ก็อากาศร้อนละเนาะโยมที่ได้ถวายแล้วขอเมตตาลูกเนื้ออาตมาเข้าได้ ถวายแล้วปฏิสถานครูบาอาจารย์แล้วลูกเนื้อมาแหมแล้วนึ่งการรถตู้จากตังใดบอกโอ้จะเป็นมือเนี่ยก็จะสมกับครูบาสีมือเนี่ยก็ โอ้คนนักคนหนาวนี่นะอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งอนุโมทนาบุญเนาะบุญกินบุญทานที่เฮาตันทั้งหลายได้สร้างสมวันนี้ได้เป็นบุญกุศลต่อเติมแท่งต่อเฮาไปตั้งหน้าเนาะมีอายุ5 60 70 80 90ก่อขึ้นได้150พ่อวันนี้151551นะขอขึ้นได้กันมาคู่คนเนอะถ้าได้แล้วจะไปลืมว่าสันคูท้องนะอู้กันไปม่วนกันไปเนาะจะทาญาติโยมทั้งหลายวันนี้เขาจะมีเยาวชนสวดธรรมจักรนะอาตมาอู้ตรงๆเลยบางพระสงฆ์บางตนนี่เขาจะมากันมาขายสวดธรรมจักรปากเปล่ายังไม่ใครได้ก็มีนะแต่น้องอยู่ประชนนี่ฝึกซ้อมมาเนาะโดยท่านพระครูปิยรัตนโชติหรือว่าอาจารย์มาจอแก้ววันนี้เอาน้ำเปล่ามาครับโอ้เนี่ยเอาน้ำเปล่ามาตุยใครอยากดื่มน้ำเปล่าชื่นใจได้เลยวัดห้องกูสถาห้องกูเนอะอันนี้น้ำเปล่าใครลืมสวยไว้นี่ มาตั้งใต้ห้องแม่มาตั้งหางให้ห้องแม่ปุ้นตั้งหัวเด้อเขาก็หันตั้งหางบางๆนะอินดูเป็นแตะเนาะโอ้เก้าอี้มาแหมละเจ้าหน้าที่เก้าอี้ขอให้มาตั้งบนให้เก้าอี้นวมเนาะกรรมการขอต้นมาเสริมแหมวัดละต้นกรรมการได้ยินก็วัดตุงโป่งต้นขาตีอยู่ตรงปูนตั้งก่อนด้วยการยกมาเลยมีต้นไม้ถวายมดวันนี้เพราะมันแน่นมันปักมันลงละเนาะเอาต้นมาเสริมเร็วต้นติดเลยมันบอกมันบานกับปักเอาเสริมไปเพราะว่าศรัทธาบนล้นหลามนะกรรมการวัดตุงโป่งโปรดทราบเอามาเลย15ต้นเลยนะเอามาเลย15ต้นทุกต้นโอ้นี่นางฟ้าลูกจากไหนมานี่สีม่วงสีขาวกว่านางฟ้าสาวเหลือน้อยวันนี้จะมาฟ้อนกับเจ้าอนุโมทนาเนอะเขาขายได้ซอยเด้ขายได้กี่บาท โอ้โยมจะฟ้อนเอาแฟลชไดร์ให้พูดเลยเนอะยื่นหน้าต่างท่านเลยเนาะขอเจ้าหน้าที่เอาเก้าอี้นวมมาตั้งบนให้กรรมเดี๋ยวขอย้ายเก้าอี้นี่ให้ครูบาอาจารย์ดีกว่าเอาเก้าอี้สีตองให้เจ้าบ้านนั่งเนี่ยเจ้าหน้าที่ตีขนเก้าอี้นวมมาตะกี้ขอมาเปลี่ยนตีทุกเจ้านี่กรรมเนาะเดินทำละเก้าอี้นวมขอมาตั้งให้ตัวไอ้เหยไอ้เสื้อลายคนรอไอ้เสื้อลายคนรอสีน้ำเงินน่ะมาเฮ้มาเปลี่ยนของทุกเจ้าเฮ้ไอ้ได้สีน้ำเงินลายขาวน่ะยกเฮ้ได้
เอามาเสือเปลี่ยนของทุกเจ้านะนี่คือเจ้าบ้านนั่งเหียเนาะเจ้าบ้านนั่งเหียอันจะล่มละเนาะเอาละเจ้าหน้าที่บ้านตุงโปงขอต้น15ต้นเนอต้นคาที่อยู่ของหน่วยการน่ะยกมาเลยนะต้นเปล่านั่นนะมีไม้หนีบตางก็เอามาตัวก็ดีตอนนี้บุญล้นหลามเดี๋ยวมันจะสุกทีหลังเพราะเดี๋ยวมันเขียวอยู่พอถวายแล้วทุกเจ้าจะไปอุกอยู่ ดีละเลิศล้างเขานักหนาป่าป้างเนาะเขาพอกำเตอะปอดมันเหลือป้อยหลวงกันเนี่ยเหลือป้อยหลวงวัดตุงบงกันเนี่ยโอ้อีนะอนุโมทนาสาธุตันใดอยากจิ้มกาแฟเนอะของโยแม่อนงพรหมบินเจ้าของขึ้น94.50ไปด้านปุ้นได้เลยฟรีใครมีแห้งก็กินกาแฟมีแห้งนี่ใครกินโกโก้ก็เอาโกโก้นี่นะคุณเท่าสมบัติผมใครกินกาแฟน้อยเหมือนรับอยู่อ่ะขนบึกเอาฟ้อมแล้วเสียงเพลงฟ้อนอะไรฟ้อนทางบัตตีบอ้าวขอเปิดเพลงฟ้อนทางบัตตีบจากแม่แตงเนาะฟ้อนตัดใดฮันลูกเอาตัดนี้เลยกะอ้าวเอาตามใจที่จะชอบอ้าวขอเสียงครับเพลงฟ้อนทางบัตตีบอ้าวรับชมเนอฟ้อนทางบัตตีบจากละอ่อนเยาวชนเป็นอย่างลูกจุดแรกก็จุดไปเพราะว่ามันดับแล้วก็จุดแล้วเป็นอย่างเนาะเอาเลยเจิญตอนนี้งดเสียงกำเจ้าหน้าที่วัดตุงโปงเนอะขอต้นมาเติมกันเนอะโอ้วันนี้ครูบาสมานมาแล้วเขาก็นึกว่ามาอะไรนะมาอยู่เฮ้ยอนุโมทนาครูบาเนอะวัดสมานเนอวัดปังแง่ยังกับเป้าเนาะเอารับชมเนอฟ้อนทางบัดนี้นะจากรอนเยาวชนอำเภอแม่แตงเนาะตอนนี้เขากำลังรับชมการฟ้อนทางบัดนี้ของน้องหนูเยาวชนอยู่อำเภอแม่แตงเนาะนำโดยคุณโยมพนิตาพรหมบินลูกหลานดันเต้าฟ้อนบูชาองค์เทพองค์ไตฟ้อนบูชาเทพไทยมเหสิกาเทพุทธิดาวันนี้ทุกฝ่ายศรัทธาญาติโยมเข้า2ด้านเลยแม่มันออกผลอ้อกันเต็มมาเดินหน้าเลยตักเดินเข้า2ด้านเลยแม่เนาะกระบอกเสร็จหรือยังพุ่นท่านจะล้อกระบอกอยู่วันนี้โอ้จัดสรรเต็มที่เนาะเตียนจนล้นจนหลามเนาะเพราะว่าแรงศรัทธานักก็เลยต้องจัดบอกรอเตียนแหมหูจักตุลุงดอยจะกี้อยู่ต่างวันนี้ไปไหนจะกี้เตียวมาเนี่ยแต่เพิ่งก็ได้หาแล้วแม่เนาะเพิ่นอาจจะไปทำธุระส่วนตัวอยู่เอารถตู้มาแหมแล้วมาแหมแล้วบุญจัดสรรกลางควงนี่แบบพอจอดแหกก้านี่นะลานสนามเนี่ยมาแหมแล้วเจ้าหน้าที่พอเลิศอนุโมทนาถึงรถส่วนตัวรถตู้มาดีรถทัวร์มากำนะเนาะอาจจะมาแต่จะจอดตั้งนอกเพราะว่าเข้ายากเนาะตอนนี้ศรัทธาล้นหลามเป็นประวัติศาสตร์ของตุ้งโป่งอาตมากล้าอู้ได้เลยว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวัดตุ้งโป่งโรงเรียนวัดตุ้งโป่งที่ครูบาอาจารย์ได้มีฉันทามติโดยผอ.สถานีวิทยุท่าอาจารย์บรรยงได้ประชุมร่วมกับพระมหาเถระผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนหนึ่งในนั้นก็คือสถานีวิทยุมจร.ลำปาง2เพื่อเป็นทุนการศึกษาช่วยเหลือละเอกละออนเข้าน้ำอาหารของโรงเรียนวัดทุ่งโป่งครูมี5 คน4 คนเป็นจิตอาสา5 คนนั้นเป็นครูแต่บางคนบางท่านยังแบบมีเงินเดือนได้สักบาทเป็นปีมาแล้วเพราะทุนทรัพย์ของรอนเยาวชนพ่อแม่บ่ไหวแต่จะล้มมาได้เพราะการศึกษาเป็นรากฐานของชีวิตฉะนั้นวันนี้ชาวตลาดทั้งหมดทั้งมวลได้มาร่วมกัน
ช่วยเหลือด้านที่เป็นไปได้แห่งการมีน้ำใจมีเมตตาต่อกันอันนี้ก็คือจะญาติโยมเข้าใจเนาะว่าวันนี้กิจกรรมดีๆอย่างนี้ปีไหนจะมีเตื้อนะตอนนี้ต้นมาเสริมแล้วเนอะนะเทวพุทธเทวดาท่านทั้งหลายจะมาต่อยอดเจิญนะเอาเพลงอย่างดับไปเหียฮัลโหลฮัลโหลเพลงปุ่นดับปุ่นฟ้อนจบแล้วก่ะจบแล้วปรบมือโอ้ใครจะมีน้ำว่าน้ำใจให้ลูกหลานก็ได้เนอะบอกว่ากันเนาะแฮมเพลงหนึ่งแฮมเพลงหนึ่งเพลงที่สองครับนะขอเพลงที่สองด้วยมาเลยใครจะต่อยอดตรงนี้ตอนนี้นะดีละโยมปีโยมน้องกับมัวเนาะไม้หีมันตกก็เก็บกำเนาะไขละปากกาไว้นี่เขียนแล้วก็ลืมเนี่ยเนาะนะมาต่อยอดกันเนอะต่อยอดบุญเนอะนะอาตมาได้ประชาสัมพันธ์ทางวิทยุก็ดีอย่างนี้เปิดเพลงได้ครับฟ้อนขันดอกนะ152เลยว่ะมี15อยู่เฮ้ยวัดถุงโป่งเรียกว่า152ว่ะได้บอกคุยนะจดคอเดเตอร์152นี่ว่ะตอนนี้รับชมฟ้อนขันดอกเนาะลังไหลกันเข้ามาต่อยอดต่อบุญเนาะอันใดตีได้ร่วมกันกระทำกันไปตอนนี้รอเตียนก็ยังรอได้อยู่ฉลองศรัทธาเพราะว่าเปิ้นลูกบ้านมาแล้วเย็บเอาเลยแม่เย็บเอาเลยแผ่นเตียนในตะกร้าเย็บเอาเลยก็เอาใส่ในตะกร้าเนอะตอนนี้เป้าเตียนมาเสริมเราอาตมาหันตีแรกเนอะตีเสริมเป้าเตียนนี่นะเป็นประวัติศาสตร์ของตุ้งโป่งเนอะท่านเจ้าอาวาสท่านดูเนอะตุมาเนอะอะไรชื่อท่านเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ของคลื่นสีขาวที่นำโดยพระนักจัดรายการอันหมายมีผอสถานีของเราเนี่ยได้เป็นตัวตั้งตัวตีแล้วก็จันทามติร่วมกันช่วยในด้านกำลังต่างๆวันนี้เนาะอนุโมทนาสาธุเนอะต่อยอดเนอะต่อยอดบนกี่ปีเก็บนี่กรรมเนี่ยตกขนาดปีตกขันเก็บกรรมเก็บเสียบกรรมตกขนาดเก็บเสียบกรรมตกขนาดเก็บเสียบกรรมเอามาท่านใดที่เอาต้นจากทางใดหาเข้ามาทางไหนสถาอาจารย์มันยงอยู่นี่มาเลยตัวปีดที่หลังบอกผมเข้ามาให้เลยเข้ามาเลยต้นเด็กกรรมอยู่ขนาดเอามาถวายเลยเข้ามาจากวัดใหญ่ทางใดเนาะวันนี้จะมีฟ้อน2-3 ชุดกันนะท่านญาติโยมเนาะก็เป็นกิจกรรมที่ว่าเมื่อเราได้ผ่อนคลายรีแลกซ์เนาะได้รีแลกซ์ตัวเองผ่อนคลายอาตมาก็เริ่มฮ้อนแล้วนะพี่นะแต่อาตมาห่วงอาตมามีผู้ช่วยนี่ก็สบายมากเนาะแม่เขามีเพียงพัดเขามีพัดลมเนี่ยตัวช่วยจะดีขนาดเห็นไหมตอนนี้เนอะรถเข้ามาละตอนนี้บอกรถตัวเนอะต่อยอดต่อบุญมาจากทางใดอันนี้จากทางใดครับนี่พระนาศธาวัดทุ่งทองอำเภอแจ้ห่มเนอะอันนี้วัดทุ่งทองอำเภอแจ้ห่มมาเอาก่อนเดี๋ยวอาจารย์มันโยงให้เร็วแล้วก็นิมนต์ครูบาอาจารย์มานั่งได้เนอะนิมนต์ครูบาอาจารย์มานั่งเก้าอี้ได้ไว้สาปากมีธรรมเนอะตู้ปีตู้น้องไว้ก่อนเนาะตู้เนอะตอนนี้การรอเตียนของเราเป็นแถวเป็นแนวยาวแล้วญาติโยมเนาะฉลองศรัทธาเพิ่มเป้ารอเตียนไว้แหมนี่จำกัด15-16 เล่มอย่างว่าไปติ๊กเพื่อจะเป็นแสงประทีปส่องนำทางเอาท่านทั้งหลายส่องมากๆคือหนทางไปบูชาเตียนติดพุ่นเด้อเต้นตังเหนือพุ่นเด้อเอาสัตตะคือ7พระเดชพระคุณท่านมันต่อบอกว่ารอแหม7 เล่มบทโตตโมสังโฆสัตตาญาติโยม7 เล่มเพิ่มไป7 เล่มนั่นดิเต็มที่ด้วยกันรอใครไม่ได้รอได้เลย
นะมีแหมเจ็บกระบอกเจ็ดเล่มนะแล้วก็พี่น้องชาวล้นหลามแล้วมันไล่ตีเขาละลงมาลงให้ดีกว่านะฮัดปอนจากตัวเนอร์วันนี้สนามโรงเรียนวัดตุโป่งตราพร่ำไปด้วยเตบุตรเดียวดาเพื่อเนาะโอ้ชะตาพี่น้องทั้งหลายตอนนี้ตุลุงดอยกำลังเดินแอวเดินชมบริเวณเต็นท์โยมพ่อโยมแม่ที่ถือม้ามโบยไว้ก็เตรียมตักเข้าสองฝั่งเนอะก้อยตักจะไปโยนกันเนาะก็เอาแต่เสื้อผ้าสีขาวถ้าเตียนมาโดนผ้าสีขาวมันส่งออกยากนะเอาน้ำร้อนก็ใส่มาก่อนเหลืองเสริมเยอะนะเอาละตอนนี้ใครต่อยอดเจอเนอะตอนนี้เราจะถวายบทกัน15 วัด15 เล่มดังมีรายชื่อวัดต่างๆในตรงนั้นโยมต้นไปไว้พูดเลยเนอะพูดเลยเนอะที่เต้นประธานพิธีพูดเลยนะเต้นกองในการเนาะปรบมือโอ้สวยงามเทวดาน้อย เดี๋ยวนี้สาวอยู่เดี๋ยวสาวเหลือน้อยมา จะมีชุดสาวเหลือน้อยอยู่นะเอาละอนุโมทนาใครจะมีรางวัลน้ำใจให้ก็ได้เนอะลูกหลานตันเต้าเนาะเยาวชนคนเก่งคนกล้าเนาะเนี่ยใครหันตุลุงดอยนี่เตียวตีเต้นนี่เนอะนะใครหันตุลุงดอยเนาะเอาละตอนนี้มาต่อยอดโยมพ่อโยมแม่ปักต้นตั้งหน้าเนยแม่ต้นที่บนเสริมเนี่ยต้นเปล่าๆเนี่ยต้องปักเพิ่มให้ละมันแน่นเนี่ยต้นบนมาเสริมนี่นะต้นที่บนมาเสริมเนาะปักต้นที่บนเสริมหั่นอันนั้นต้นมันแน่นละเนาะปักต้นที่บนเสริมหั่นต้นที่ยังไม่ได้ปักเนี่ยอยู่ตรงหน้าเนาะอันนี้ก็จะสั่นแล้วก็เทียนรอได้แหมเพิ่มไปแหม7 เล่มสัตตะแปลว่า7โอ้วันนี้วันนี้นะ7อย่างน่ะ715กะเห็นหรอโอ้ก่อนนี้ก็กรอเตียนกันยาวเหยียดเป็นแถวเป็นแนวหันแล้วปิติเกิดขึ้นเนาะรถก็ลังไหลเข้ามาบอกว่าจะเป็นรถตู้รถปิกอัพรถส่วนตัวโอ้ลังไหลกันขึ้นมาเจ้าหน้าที่ดูตัวเนอะส่วนห้องน้ำจะตายญาติโยมพอทั้งขวามือเนอะเมตตาเข้าน้ำนักเบาละกุราราดตัวเนอะคนอื่นเข้าจะได้สบายใจเนาะเอาเสียบเลยนะก็นั่งกับไฟเจิญอาจารย์ยงอาจารย์ทุปินัทช่วยอาจารย์ยงกำเพื่อจะรับญาติโยมเนาะเอาละตอนนี้เฮาตั้นทั้งหลายเนาะจะอยู่สุขสบายก็เพราะอย่างก็เพราะว่าเฮาตั้งหลายนั้นได้สร้างสมบุญเนาะบุญทานการกุศลทำไปเตอร์บ่เสียหลายจากสุขสบายในภายภาคหน้าสุขแรงล่าอมตะมหานิลปานเฮาตั้นทั้งหลายได้ร่วมบุญกุศลด้วยกันในครั้งนี้ถือว่าเป็นมหาบุญเนอะไวสาเนอะท่านอาจารย์สมานชนะวโรครูบาสมานเจ้าวาดวัดปะแงะจัดรายการเป็นจ้อยเป็นพวกอย่างเป็นก้อนเป็นข้าวนะลุงสมานนี่นะวัดพุ่นก็งามเนอะใครได้ไปแอวตังเบียงเป้าวัดปะแงะนะไปแอวเขาเถอะบรรยากาศริมกังต้งนะริมกังต้งตอนนี้โยมแม่เอาน้ำอย่างมาฮะน่ะเนาะโกโก้กาแฟจิ้มก็อาตมาจะเป็นหนูทดลอง เอามาเอาได้ดีกาแฟเนาะกี่แล้วอาตมาถ้าจะมีแหงโอ้ได้วันค่ำกันฮะเนาะพ่อบอกให้สถานีมันเงียบจะทายญาติโยมตอนนี้ถ่ายทอดสดไปตังเจียงใหม่เจียงไฮ้เวียงป่าเป้าแม่แจมลำปางเมืองน่านไปหมดทุกสถานที่เนาะเอาละเนาะตอนนี้ถ้าทายญาติโยมใครพบปะครูบาอาจารย์ตนใดก็ได้เนอะนะที่ตามที่เฮาได้เจตนาไว้น่าจะบำรุงกันน้ำกับไฟแต่บอกว่ากันน่าเจตนาเป็นที่ตั้งเนอะตอนนี้8 จังหวัดภาคเหนือโอ้ถึง8 จังหวัดที่ไม่ใช่ธรรมดาสถานโยมสถาบันปะแงะเนาะแม่เมียเขาแม่หลายท่านมาละเนาะมาตัวครูบาสมานปุ้นเนอะบริจาคอยู่ปุ้นเต้นตั้งปุ้นอันนี้รอเตียนปวดติดปุ้นหนานปุ้นเยอะๆปุ้นนะนั่นบริจาคให้หอมเนาะรอเตียนกับตัดนี่เนอะนะมาร่วมด้วยช่วยกัน
ขายไข่หันตุลุงยองกับปวดเตียวตั้งหลังพุ่นนะแมทสีเขียวอ่ะนะหลังเต้นพุ่นตุลุงยองอยู่พุ่นเนาะเน้นลักก็นั่งอยู่เต้นทั้งเหนือพุ่นนะมาร่วมด้วยช่วยกันเนื้อชะตาญาติโยมทั้งหลายวันนี้เนาะร่วมต่อยอดต่อบุญด้วยกันวันนี้มหาบุญมหากุศลที่เราจะได้ถวายเทียนพรรษานะในไตรมาสนี้พระสงฆ์เขาเจ้าวันที่2 สิงหาก็จะมีการเข้าพรรษาแล้วกิจกรรมของพระธาตุสีสองเมืองเนอะจะไปลืมเนอะวันที่2เหมือนกันเนาะที่ดอยนางแก้วประเพณีส่งน้ำพระสีสองเมืองเชิญทุกท่านขึ้นสีขาวของเขาทุกท่านทุกคนไปร่วมบุญประเพณีด้วยกันเนาะพวกเขาว่าแฮม1 ค่ำปีนี้เข้าภาษาขวายหน่อยแต่ประเทศพม่าประเทศลาวบนเข้าไปแล้วนะประเทศมาประเทศลาวเข้าไปแล้วแต่เมืองไทยเขาเข้าที่2 สิงหาหลักกิจกรรมดีๆนี้จะเกิดขึ้นที่ม่อนพระศรีสองเมืองแห่งแล้วพระธาตุสองเมืองเนาะที่เขาร่วมด้วยช่วยกันสร้างก่อนเจิญเนอะตอนนี้บริเวณสนามมีการแสดงมีการแสดงนะโอ้อย่างฟ้อนดาบก็จากตังใดบูนะเนาะละอ่อนพอใจหนุ่มน้อยเนาะเจิญเนอะเจิญมาร่วมด้วยช่วยกันตอนนี้ตะลุงดอยเดินขึ้นมาบนศาลานี้แล้วเนาะญาติโยมอะไรใครพบปะก็เจิญเนอะนะชนมากเพื่อนก็จะหู้จักจังตะลุงดอยอาจารย์มันโยงเขาเนาะพอเสียงสัญญาณบางครั้งอาตมาภาพเขาก็ออกช่วงกลางคืนนะแต่เมืองปานนี่ฟังอยู่นะจังเวียงกับเป้าก็นึกโมทนาสาธุเนอะเอาละมาต่อยอดต่อบุญตังเพศให้แม่มาตังเพศตังใต้เพศมาป้าตังใต้ให้แม่ตังใต้เพศเนาะตังใต้มันบกมันบางไปตังเหนือตังบนเนี่ยมันแน่นละเนาะเดี๋ยวแฮมเบิร์ตขอเจ้าหน้าที่หรือพระสงฆ์เขาเจ้าก็ได้จัดเนาะผ้าเช็ดเท้าแล้วของที่โยมมาถวายนี่เปิดถวายทุกวันเลย15 วัดเนาะเป็นมาอย่างพ่องมัวนะก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ก็ในกิจกรรมดีๆอย่างนี้อาตมาก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะให้มันเป็นบุญแท้ๆนะความสุขมันเกิดจากทั้งใจแล้วมันก็จะเปล่งมาทั้งกายนะไว้สาเนอครูบาอาจารย์นิมนต์นะครับเด้อนิมนต์นะครับเด้อวันนี้มาร่วมบุญด้วยกันเนาะส่วนตถาญาติโยมที่ได้นำเทียนมาก็หรือว่ามาบูชาที่พุ่นได้เนอที่ตังเหนือพุ่นนะตักยอดอีแม่มันต้องถอดเกิบแม่ไม่เว้ยว่าต้องถอดเกิบเดี๋ยวจะจ้านะมันเป็นยังเดี๋ยวก็เกิบข้าไปไหนซ้อหาขึ้นหล่องกันนะมันต้องถอดแม่เฮ้ยตักยอดเนอที่เจ้าที่บอกเสริมไปแหม7 เล่ม 7 แห่งตถาญาติโยมทั้งหลายโอ้เพิ่มมาแหม7เนอนะพ่ออย่างพ่อบุญล้นหลามบุญจัดสรรแล้วบุญได้มาซึ่งความที่เขาตั้งใจจากบ้านเนี่ยบางพวกท่านห่อข้าวห่อน้ำมาตุยดูมาจากเมืองฝางแจ้ห่มดูมาหลายที่หลายต่างมาจากเชียงใหม่เชียงไฮ้มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้เจิญด้านอะไรมาต่อยอดไม้มหัศจรรย์หรือไม้หีบเงินเนี่ยมีฮันละหนีบเข้าไปอีแม่หนีบเข้าไปพ่อเขาก็จะถวายเป็นบุญกุศลเวลาเขายกถวายนะคืออธิษฐานคนเดียวปรารถนาคนเดียวเนอะนะบุญไหวบุญมันนะจะได้เติมแท่งเขาเนาะเกิดมาจากนี้มีบุญแล้วก็จะได้เติมแท่งเนาะอันขอนิมนต์พระนักจัดการมาแตนหุ่มทุกคนเนาะทักตุนแล้วครับครูบาสมานอาจารย์มหาธรรมชาตินิมนต์ครับมาแตนของเรานิมนต์ผมโอ้ทั้งหมด7 วงละนิมนต์ครับขอนิมนต์ออกอาการวิทยุตัวหนาตอนนี้นะเขาเป็นพระนักจัดการช่วยกันเร็วนิมนต์อาจารย์มหาธรรมชาตินิมนต์ครับผมโอ้ทั้งหมด7 วงละมาพระนักจัดการตนได้ก็ได้ครับนิมนต์ครับขอมาโอ้กรรมเนาะเพื่อจะทายาทโยมเพื่อจะได้พบปะนะจะไปอายเขาเป็นพระสงฆ์ดีอายนะต้องแสดงออกหันเนาะเพราะช่วยเดือกันเพราะผมโอ้หมด7 วงละนะนิมนต์ครับมาเปลี่ยนกรรมเด้อเนาะบางครั้งจะไปเข้าห้องน้ำกับมหาธรรมชาติตุงโป่งในห้องหาเยอะๆกี้นะอ้าวจะทายาทโยมเด้อตอนนี้กิจกรรมเขาก็ดำเนินไปเรื่อยๆเนาะเวลาก็ยังมีอยู่นิมนต์ครับขอมาเปลี่ยนเนาะโอ้กำเตอะจะครูบาอาจารย์เนาะเขาเป็นพระนักอาจารย์แล้วก็เพิ่นได้หู้จักก็จะเป็นสิ่งดีอาจารย์ชาตินิมนต์ครับมาช่วยกันโอ้กันกำนะบายกันบดอย่างอันล้ำเหลือนั่นกะมันมีใครแตนเพราะสถานีมันจะเงียบครับอาจารย์ยงบอกมาครูบาสวรรค์มามันเป็นเจ้าของดีไอมาช่วยกันนะอันนิมนต์ครับโอ้นะ
เอาแล้วไม่เดียวมาเป็นยังมาโอ้แล้วนี่มนต์ครูบาอาจารย์ครับบัวสมานเนอะมันรายการของรายการย่อมือ10 นิ้วต่างกิ้วเกษาอ้างวันตาพุทธาตันเจ้าครูบาอาจารย์ญาติโยมหนุ่มเท่าที่ป้ากันฟังธรรมะมาป้ากันแถมตึงบ่เกยละการฟังธรรมะเนื้อนายเจ้าปีในน้องศรัทธาตั้งหลายฟังสาธยายน้ำทำกรรมก้อมเอาละเนาะ ก็ขอกราบไหว้สาครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปทุกตนทุกองค์เนอะเจริญพรคณะสัตยาติโยมอีป้อยแม่ป้าอุ้ยแม่อุ้ยโอ้สาธุคุณแม่สุทธิพรกันทิยะเนาะปากทางเจริญประทานโมทนายแม่เนอก็หลายท่านที่มาจากที่อื่นที่ไกลเนาะอย่างน้อยวันนี้ถือว่าเป็นเนื้อนาบุญอันยิ่งใหญ่ที่หมู่เฮาได้มาพบกันมาปะถึงตัวเจ้าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระนักการรายการวิทยุในเครือข่ายของคลื่นสีขาวแล้วก็ในการตอนนี้เขาได้มีโอกาสได้มาปะกันตอนนี้เป็นการที่เขาได้มีโอกาสและมีบารมีที่จะได้มาร่วมกันสร้างวันนี้ถ้าบ่มีบุญกุศลบ่มีเนื้อนาบุญเฮาหมู่เฮาเจ้าข้าตั้งหลายก็คงจะได้บ่มีโอกาสมาปะกันตอนนี้เนาะไม่เนาะพ่อเนาะถึงพระสงฆ์ของเจ้าเพราะว่าเป็นเนื้อนาบุญเฮาได้มาปะกันแล้วมาปะกันในปันนี้เฮาก็จะมีการเริ่มในการสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันแห่งทุกภพทุกชาติที่เราจะได้เกิดมานั้นก็จะเป็นหนทางที่เราจะได้มีโอกาสมาปะกันตั้งนี้เนาะตะกี้ครูบา40,000เพิ่นได้ได้ใจป้อยแม่เขานักได้อธิบายเกี่ยวกับการรอเตียนในวันนี้เนาะจุดประสงค์อย่างต่างๆเนาะมาภาพก็คงจะอธิบายมากมายนักเนาะเพราะว่าอย่างน้อยนั้นครูบา40,000เพิ่นได้ประทานโมทนาแล้วก็ได้บอกกล่าวกับญาติโยมได้อย่างเต็มที่นะวันนี้ก็เป็นเนื้อนาบุญที่หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายได้มาปะกันที่นี่ที่โรงเรียนแล้วก็วัดตุงปงซึ่งติดกันที่นี่นะอำเภอเมืองปานที่นี่วันนี้ดีใจเนาะที่ป้อยแม่เขามากันนักขนาดเนาะอย่างน้อยนั้นก็วันนี้ถือว่าเฮาได้มีโอกาสมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันแหมเนาะเพราะว่าบุญกุศลนั้นบ่มีไผที่จะมาจักจูงเฮาไปสร้างได้นอกจากที่ใจเฮาต่ออันที่เฮาจะได้ปาใจตัวเก่าไปเพราะฉะนั้นบุญกุศลอันใดที่จะเกิดขึ้นได้กับตัวเฮาได้นั้นเฮาต้องตั้งจิตตั้งใจด้วยตัวของเฮาเองเนาะวันนี้ถือว่าเฮาได้มาร่วมกันแห่งครั้งหนึ่งได้มาร่วมจิตประมวลเอาดวงจิตประมวลเอาดวงใจประมวลเอาคุณงามความดีเอาบุญกุศลทั้งหมดมาร่วมกันในการก่อสร้างรอสร้างรอเตียนในครั้งนี้การรอเตียนนั้นเป็นการรอหลอมเอาคุณงามความดีเอาสิ่งเอาซ้ำเอาอย่างต่างๆที่เราได้สร้างกันรอหลอมไปด้วยกันในเตียนเล่มนี้ซึ่งเตียนเล่มนี้ก็จะไปจุดแสงเป็นแสงสว่างเนอะเป็นแสงสว่างครับญาติโยมด้วยเนาะการจุดเตียนนั้นเปิ่นทำได้9 เล่มกันไม่เอ่ยเผยเพราะฉะนั้นเป็นก็มีโอกาสที่ให้ป้อยเขามีโอกาสได้ร่วมด้วยกันโดยการที่ได้ร่วมสร้างไปจะเอาแผ่นเทียนแล้วจะเอามาหล่อด้วยกันอธิษฐานคือว่าขอเทียนเล่มนี้ที่เราจะได้สร้างตอนเนี้ยให้มันเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตให้กับจิตกับใจของเราเนาะเทียนเล่มนี้ก็จะส่องสว่างในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาตอนนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็นการจุดประกายเทียนให้แสงสว่างไปทั่วเนาะในหมู่พุทธศาสนิกชนหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายในวันนี้ก็ถือว่าเราได้ร่วมจิตร่วมใจกันหลายที่หลายทางอำเภอทาง
ลำปางเจียงใหม่ละปูนเวียงป่าเป้าเจียงไฮ้โอ้เป็นมากันนักกันหลายไม่เหยเผยเนาะถือว่าวันนี้เขาได้สร้างกัลยาณมิตรเพื่อกับตัวเก่าเฮาตัวเองแล้วก็สร้างกัลยาณมิตรเพื่อกับญาติโยมที่ได้มาร่วมด้วยกันในวันนี้ถือว่าเขาได้สร้างแต่นี่หาโอกาสหาเวลาที่จะเป็นอย่างนี้ได้นี่ยากเนาะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วครูบาอาจารย์เฮาพระสงฆ์ข้าเจ้าเฮาโดยเฉพาะหลวงพ่อพระครูปฏิภาณนามตินหลวงพ่อพระครูพิวัฒนวิกรมเนาะแล้วก็ครูบาอาจารย์หลายรูปหลายตนหลายองค์ที่ช่วยกันผลักดันในโครงการนี้เพื่อจะให้ก่อให้เกิดบุญกุศลกับหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายนะหลังจากที่การรอเตียนของเขายุดไปหลายปีเนาะยุดไปหลายปีเนื่องด้วยโรคภัยไข้เจ็บที่บังเกิดขึ้นมาโดยตลอดนะเพราะว่าปีนี้ก็เลยถือโอกาสแล้วก็บอกกล่าวครูบาอาจารย์เพื่อไม่ได้บอกกล่าวทางสถานีวิทยุหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายได้รับทราบกันเนาะแล้วก็หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายก็เพื่อที่จะได้ก่อสร้างบุญกุศลกันนี้เกิดขึ้นกับตัวเก่าเฮาเนาะโดยเฉพาะการทำสร้างบุญสร้างกุศลนั้นไม่เหยเผยเนาะเฮาจะต้องสร้างด้วยตัวเก่าเฮาบ่มือไผ่จะมาทำแทนเฮาได้เนอะในการสร้างบุญสร้างกุศลเนาะเพราะฉะนั้นถือว่าวันนี้เฮาได้ทำอย่างเต็มที่เนาะได้ทำอย่างเต็มที่บ่ปล่อยโอกาสจะไปปล่อยโอกาสนั้นคือลุล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์เนอะวันนี้ไผ่ยังบ่ได้ไปปูจาเตียนปูจาแผ่นเตียนเตื้อกลับไปได้เลยเนอะแล้วก็เอามาใส่ที่หม้อขางเปิ่นหม้อขางนี้เปิ่นก็จะต้มไว้ให้ละนะต้มไว้แม่เขาพ่อเขาก็ไปตักเอาคนละก๊อกแต่จะไปใส่นักเนอะก่อยใส่ไปตัวน้อยเตียนนั่นรอโอ้นักเลยหลายสิบเล่มอยู่เนอะหลายสิบเล่มอยู่ในวันนี้เนาะแล้วก็หลังจากที่พี่น้องเมืองฝางยินดีต้อนรับพี่น้องเมืองฝางเนอะที่ได้มาร่วมมาหลายรถตู้อยู่โอ้เพิ่นจะมาจากของใกล้ๆเนอะจากเมืองฝางมาแต่นี่มันใช้เวลาแค่2 ชั่วโมงใช่นะหลายชั่วโมงอยู่เพราะฉะนั้นก็ถือว่าพี่น้องเมืองฝางนี่เปิ้นมีจิตใจที่ดีที่งามไฟในการที่ของบุญของกุศลอย่างยิ่งอยากจะได้มาร่วมบุญกุศลกับพี่น้องตั้งอำเภอเมืองปานตั้งพะเยาตั้งเชียงใหม่ตั้งลำพูนตั้งลำปางตั้งเชียงรายเนาะอันนี้ก็ได้มาได้จากกันได้มาปะกันในวันนี้ถือว่าเป็นเนื้อหน้าบุญอย่างยิ่งเนาะมาภาพก็คงจะได้ได้จากกับญาติโยมก็ปตอีกเนาะได้จะมอบหมายกับครูบาศรีหมื่นได้ดำเนินการต่อไปเกี่ยวกับพิธีขั้นตอนในอย่างต่างๆเนาะนิมนต์ครับกราบขอบพระคุณท่านพระครูบาสมานชนะวโรเจ้าวาดวัดบางแงะเนาะพระนักราชการขึ้น94.50แม่ขจารย์มณฑลเรดิโอสถานญาติโยมเหยขอใครก็ได้เอาน้ำมาถวายครูบาอาจารย์นั่งในเต็นท์นี่กันวะเอาน้ำมาถวายกับน้ำเปล่าน้ำเย็นๆน่ะเอามากับเตออาตมาหอแล้วมันมีน้ำเนาะเอาถวายเป็นกำเนอแล้วก็ครับอันนี้อย่างเดี๋ยวกันเนอจะได้มูทนาบุญเนอพิธีกรรมตลังฉันเพลนะญาติโยมตอนนี้ได้แจ้งว่าพี่น้องเมืองฝางได้มาหลายการละตูนเนอะนายศิษย์ลูกศิษย์ลูกหารองพระเดชพระคุณท่านพระครูเจ้าหน้าอำเภอเจ้าอาวาสวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาเดินทางมาถึงแล้วเนาะเราจะญาติโยมที่จะต่อยอดเนอะมาตั้งใต้ตัวก็ได้ใครจะเข้าป้าครูบาอาจารย์เจิญเนอะตอนนี้อาจารย์บรรยงตุลุงดอยพระตุลุงแดงพระครูโชทานพิทักษ์อยู่หน้าตรงนี้15 วัดที่จะทายญาติโยมทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะได้ร่วมถวายกันวันนี้ก็หมายมีพระเดชพระคุณท่านพระครูวิจารณ์วรการเจ้าคณะอำเภอเมืองปานวัดปลายนาหลวง2ท่านพระครูโสพลวิพัฒนาวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานวัดบ้านทุ่ง3ท่านพระครูโสพิษตพัฒสารเจ้าคณะตำบลบ้านขอเขต1วัดทุ่งซาน4ท่านพระครูวิธานสารพิษเจ้าคณะตำบลเมืองปานวัดบ้านแพะ5ท่านพระครูสุจิตปุญญโชติเจ้าคณะตำบลหัวเมืองวัดทุ่งปิ้งเนาะ
6ท่านพระครูอนุศาสนวีรธรรม เจ้าคณะตำบลแจ้ซ้อนวัดสวบลีก็ว่าสวบลีผมว่าพูดเขียนมาอีเนาะแต่มาก็จะคนมานี่เนาะเอาคนไปกับเป้า 7ท่านพระครูอัฐสารโกศลเจ้าคณะตำบลทุ่งกวาวเขต1วัดทุ่งกวาว8ท่านพระครูพิพัฒน์วิริยคุณนะอันนี้เพิ่นเขียนมาอีกก็ว่าสตามนี้เนอะท่านพระครูพิพัฒน์วิริยคุณเจ้าคณะตำบลทุ่งกวาวเขต2วัดทุ่งจี้สีเจริญ9เจ้าวาดวัดโสปานจื่ออย่างมัวเพิ่มได้พิมพ์มา10เจ้าวาดวัดน้ำโจจื่ออย่างมัวเพิ่มได้พิมพ์มา11เจ้าวาดวัดดอนแก้วจื่ออย่างมัวเพิ่มได้พิมพ์มา12เจ้าวาดวัดหลวงเมืองปานจื่ออย่างมัวเพิ่มได้พิมพ์มา13เจ้าวาดวัดพระธาตุวงตา14เจ้าวาดวัดดอนชัย15เจ้าวาดวัดทุ่งโป่งที่นี่เนาะเป็นเจ้าภาพที่นี่อันนี้คือ15วัดที่เขาจะน้อมกินถวายหมดกันบึดนี้เนาะส่วนทายาทโยมที่นำลงทานมาเต็นเลยเนอะเต็นตั้งนังเหนือพูดเลยรถใส่อาหารมาแล้วนะอาหารก็มาบุญก็มาพร้อมกันต่อไปจะประกาศบัญชีรายชื่อผู้ที่ร่วมบริจาคปัจจัยรอเทียนพรรษาวัดทุ่งโป่งเมืองปานสายบุญจากอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นี่โอ้มาเป็นสายนะลายสายจากดอยสะเก็ดเนอะอันหมายมีท่านพระครูจุฬาพิทักษ์วัดแม่ของไข่ 1,000 บาทพ่อหลวงพ่อบุญปันปุญญธรรมโมวัดแม่โป่งดอยสะเก็ด 1,000 บาทนายอินจันนางบันเย็นมุ่งเมินบ้านตัดเหมย300 บาทแม่อุ้ยนากันทวนพร้อมด้วยลูกหลานบ้านป่าปาน200 บาทป่อวิโรธแม่อำนวยทายันโตบ้านแม่โป่ง100 บาทป่อน้อยแสงชัยแม่ยวงคำพี่ไลล่าบ้านแม่โป่ง100 บาทแม่อุ้ยฟองคำญาติฝูงบ้านแม่โป่งดอยสะเก็ด120 บาทแม่อุ้ยเลยคำใสบ้านแม่โป่งดอยสะเก็ด100 บาทแม่แสงจันทร์ธรรมใจบ้านแม่โป่งดอยสะเก็ด100 บาทหลวงพ่อมานิตถาวโรสำนักสงฆ์หอมบุญ300 บาทแม่ประภัยยอดคำลือบ้านจ้อง300 บาทแม่ละบุญสอนง่ายบ้านโจ้600 บาทนายพัดชิตอีกสอนง่ายบ้านโจ้100 บาทเด็กหญิงดวงตาสอนง่ายบ้านโจ้100 บาทนายสุรพลสอนง่ายบ้านโจ้100 บาทนางกฤติกาสอนง่ายบ้านโจ้100 บาทนายธีรเมธสินทุมงคลชัยบ้านโจ้100 บาทนางสาวประภัยใจฟันบ้านโจ้100 บาทแม่สาดีบ้านโจ้100 บาทบริจาคในนามครับมาบริจาคมาในนามเทพเทวา3 ลูกโอ้บ้านโจ้100 บาทบริจาคในนามแม่ย่านางทุกองค์บ้านโจ้100 บาทแม่บัวจันทร์นุ่งวัฒนพรบ้านป่าซักน้อยปูคาจักรแปง100 บาทนางกองแก้วอินตานินางกุยตาฟูย้อยบ้านไร่พัฒนา120 บาทแม่อุทุมพรใจกันทะบ้านอย่างเนี้ย100 บาทปออินถาแม่สีพลอยกาติท่วนอีกบ้านอย่างก็มึงอ่านออกเนาะ100 บาทแล้วก็ป้อน้อยทองแม่วิไลยกกำจูบ้านอย่างการเขียนวัด100 บาทเนาะป้อผมมินนางลำดวนน้ำกุนอ่านออก100 บาทแล้วก็ป้อถนอมแม่กองสายกายิ่งสนิท100 บาทอันนี้ไข่หมูเนาะชาวบาทเนาะก็อ่านไปได้ออกอ่านบ่ออกแล้วก็มีศรัทธาเปิ่นจากจังหวัดลำปางเมืองปานเนี่ยเปิ่นฟังอยู่ทางบ้านเนาะประกาศเปิ่นจื่อฟังตีประกาศบัดกี้เปิ่นฟังอยู่ทางดอยสะเก็ดพุ่นนะแม่คำตายกะเลือนกะจากอำเภอลีลำพูนร่วมบริจาคหลอดเตรียมพรรษาเนี่ยวัดทุ่งโป่งนี่แหม200 บาท
ล่าผู้ไม่ประสงค์ออกนามแถม100 บาทดอกก่อนอนุโมทนาสาธุเนอนะอาจารย์ตุลุงอันนี้ก็เป็นรายชื่อรายนามพร้อมทั้งรายชื่อพระสงฆ์เขาเจ้าโยมแม่ร่วมปักยอดต่อยอดเนอนะตอนนี้เนาะที่นั่งเหลือไว้ให้ทุกเจ้าเนอนะที่นั่งที่บนศาลาที่เก้าอี้เหลืองนี่นะเปิดไม่ได้มาเปลี่ยนกิจกรรมตอนนี้กิจกรรมในการที่รอเตียนพรรษาก็รอได้อยู่นะชะตาญาติโยมปนพระพนเสริมแม่7 เล่มโอ้มาแล้วนางฟ้าสาวเหลือน้อยปนจะฟ้อนอย่างจ้าฟ้อน3ปอยหลวงวันนี้เขามาปอยเดียวนะ เอาเพลงคือแฟดได้พูดเลยคือเจ้าหน้าที่ทางเทคนิคพูดเลยจะฟ้อนตรงไหนเจ้าฟ้อนตรงนั้นเนาะขอพื้นที่ให้คุณพี่หรือว่าคุณน้องคุณพี่หน่อยเพื่อนจะฟ้อน3ปอยหลวงโอ้อันนี้สุกมาตั้งเก้าตั้งปลายมันบักสุกเตี้ยมาเจินขึ้นมานะอันนี้มาจากเมืองฝางมาจากเมืองฝางมาแล้วมหาบาสิกาบาสุกบาสิกาเมืองฝางน้ำบ่อชาวามาละโยมที่เอาของมาเอาตั้งมาเนอเป็นอย่างโยมกองนั้นขี้เพิ่งจะตานก่อนไปพูดเลยตานก่อนมาเตียจ่ามันโยงรอชุดนี้แล้วก่อนเนาะบุญนักสักใหญ่บุญล้นบุญหลามเนาะรอชุดนี้แล้วก่อนใจเย็นว่าจะได้เจ้าวัดไหนเหรอบ้านจอมตองน้ำลัดจอมตองเจ้าของรถตู้น้ำลัดจอมตองเด้อมีคนไข่ปลาที่ต้นสักให้เด้อเจ้าของรถตู้วัดลัดจอมตองปฏิรถก็ได้เด้อนะแม่ไปบอกต้องพูดประกาศตัวก็ได้มาเตือนเสียงมันได้พร้อมกันเนาะครับจะฟ้อนแล้ว3ปอยหลวงเจ้าหน้าที่ตัวพี่ตัวน้อง3ปอยหลวงเริ่มแล้วเด้อโยมที่เตียวไก่ท่านบ่ต้องเตียวละเดี๋ยวจะปัดใส่จ้องปุ่นรับชมรับฟัง3ปอยหลวงเด้อเพลงนี้มันม่วนนะมันจับใจนะลีลาอ่อนช้อยงดงามถึงจะเป็นสาวเหลือน้อยแต่ก็มีกำลังเยอะดีหรอกอนุโมทนาศรัทธานโมสาวาดอกนำโดยแม่จงดีมาละโยมแม่ตีเสร็จแล้วออกเลยเด้อนะขยับขยายตีมันแคบเนาะวันนี้ตีแคบไปเลยนะตุลุงขอซ้อมไปครับซ้อมตีมันแคบก็แคบไปมาแล้วแม่สีดาคุณงามมาแล้วอันนี้ก็โอ้นะไปทุกที่ทุกทางอนุโมทนาดังสีทองทาบทาเอื้องเมืองฟ้าเอายืนหลบที่ไถนาเนี่ยก็วันนี้ขาเขาแข็งเนอะยืนตั้งแต่7 โมงละเนาะตอนนี้บริเวณโอ้เก้าอี้บาเสริมแหมละโอ้เนี่ยเอามาหมดเมืองปานนี่เลยเนาะเพราะว่าขึ้นสีขาวเขานักเก้าอี้เสริมแหมละตอนใดก็บ่เนาะโอ้นะอันนี้แหละบุญทานการกุศลทางเป็นตื้อสถานญาติโยมมันบ่เสียหลายหรอกเนาะสาธุแม่อาสมัครจังฟ้อนแม่สีดามาบอกเดี๋ยวนี้นะตอนนี้เฮาออนแอร์เนอะถ่ายทอดสดอาตมานี่ถ่ายทอดสดนะไปทั่วเชียงใหม่ทุกสถานีเครือข่ายนะทุกสถานีเครือข่ายเนาะเก้าอี้มาละแหม1 ลำรถมาเสริมบุญเสริมกุศลเข้าไปเนาะโอ้วันนี้แน่นหนาแน่นขนาดเนาะอาตมาได้เลยว่าเนี่ยงานเนี่ยใหญ่กว่าแล้วก็กระจายข่าวไปทางสถานีวิทยุครูบาอาจารย์ทั้งหลายเป็นกระบอกเสียงเป็นสะพานบุญที่เขารับชมนี่คือฟ้อน3ปอยหลวงฟ้อน3ปอยหลวงสวยงามสวยสดงดงามผ่านไปหลายโอ้มาแล้วครูบาอาจารย์วัดผ้าขาวเด้อท่านพระครูนิมนต์ทางเพครับนะนิมนต์ทางเพนี่กับพระทางจัดรายการเด้อโอ้นะอาจารย์วรรณชัยมาแล้วนิมนต์มาเพครับนิมนต์ครับท่านพระครูวัดผ้าขาวนะเจ้าคณะตำบลกันเนาะ
มาละดอยรอมาละบูนมากันละเนาะเนี่ยจะราญาติโยมหลายบุญเนี่ยใครทำคนนั้นใดใครทำคนนั้นใดบุญจัดสรรแล้วเขาก็รีบช่วยเอาตอนนี้ใครจะรอเรียนภาษาได้อยู่เด้อมาแหมเจ็ดกระบอกโอ้บอกรอเรียนแหมเจ็ดกระบอกเนาะฉะนั้นก็ในภายในศาลานี่ก็จะทาญาติโยมนะที่ได้มาต่อยอดบุญนี่นะถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอนุโมทนาปรบมือสวยสดงดงามต่อครับก็ต่อแล้วปิดแล้วครับปิดเลยครับปิดครับผมจบไปแล้วฟ้อน3ปล่อยหลวงโดยสาวเหลือน้อยงามไปสาท่านพระครูได้สาอาจารย์วรรณชัยนิมนต์ครับมาแล้วนี่โอ้นักเทศเสียงเอกแห่งวัดพระขาวละปูนครับอาจารย์วรรณชัยอ้าวตอนนี้ใครจะฟ้อนอย่างขาดใจฟ้อนเนอะเดี๋ยวเพิ่นจะยุดฉันเพลกาอย่างกาพิธีเขาจะทำตอนบ่ายจะตาญาติโยมเพราะตอนนี้รับสลายทานศรัทธาบาวาดไว้ไม้หนีบสตางค์ปอมนี่นะเอายัดกันบ่เป็นยังจี้กุงมึงยังซ้อน เฮา2ซ้อนนี่แค่ได้3-4ซ้อนนู่นนะ อ้าวช่วยกันเนาะท่านได้ที่ถวายที่พระอาจารย์บรรยงแล้วกรุณาเมตตาลงมาข้างล่างได้หาที่นั่งได้เดี๋ยวพ่นจะเดินมาเสียบยอดต่อยอดมันจะลำบากทางเดินเนาะเอาละโอ้นะวันนี้วัดตุงโป่งเนอะประวัติศาสตร์จะจารึกไว้พ่อหลวงท่านเจ้าอาวาสกำนันคณะครูชาทาจะบ้านทุ่งหลวงเนี่ยจารึกไว้ในประวัติศาสตร์บ่เคยมีลักษณะนี่แต่วันนี่มีกระย่าอย่างเดียวแดดซองเนี่ยบ่มีรถวันนี้พอเหรอโอ้อีน่ะจะทาญาติโยมทั้งหลายเฮาเหยเนาะเนี่ยเฮาก็ถึงบอกว่าการบุญการกุศลเนี่ยบอกว่าที่ไหนใครๆก็ใครทำใครๆก็อยากทำ15 วัดวันนี้ยังบ่อิ่มเฮาจะไปตานแห่ง9 วัดอำเภอฝางแล้วบอกเดี๋ยวนี้ต่อไปแห่ง7 เล่มเนี่ยจะอยู่ในดุลยพินิจของครูบาอาจารย์พระมหาเถระผู้ใหญ่ว่าจะถวายที่ไหนแห่ง7 เล่มต้องยกเครดิตให้ท่านพระครูชลทานวิทักษ์ตุลุงแดงเฮาวัดแม่ของใครไปหามาจนได้กว่า แห่ง7 กระบอกต่อบุญกับชาติญาติโยมใครจะไปรอรอบ2ก็ได้นะต่อบุญชาติญาติโยมเนี่ยอาตมาถึงบอกว่าบุญนี่กินข้ามภพข้ามชาติบุญทานการกุศลทำให้มันตึ้มเสียหลายเนาะกินได้ในภายภาคหน้ากินชาตินี้ยังเสี่ยงกินชาติหน้าแหมไปพอเขาได้ไปอยู่ไหนสุขติเพราะภูมิพวกสวรรค์จันฟ้าเป็นเทวดาพวกน่ะส่องลงมาบนโลกมนุษย์นี่ยามที่เขารับตาละโลกไปถ้าเขาทำกรรมวันดีมันก็ไปทุกขติไปที่ไหนมอนะ6นะใครเคยหันก็เพิ่นทำเป็นในโอ้อนุโมทนาจากไหนก็อันนี้จากเมืองฟางเอาหมิงมือกูว่า10,000ว่าเขาขนมนะจะอิ่มวะนี่อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของเปิ้นเนอะเปิ้นเป็นไตเนาะตะมือฝางจะไตนักขนมเปิ้นจะเป็นแหลมแจ๊ดเนี่ยพวกห้องขนมอย่างว่าแล้วก็เมี่ยงเนาะอนุโมทนาเนอะแม่เนอะข้าวต้มกับควายอันเดียวพอกะว่าเล่นได้สาธุอันอย่างน่ะอันนี้ข้าวต้มยวนนะกินแล้วจะไปยวนหอยเนอะงอนจะแจ้นะข้าวต้มยวนเมืองฝางข้าวต้มกับควายดูอันเนี้ยเนาะโอ้บุญเอามาแล้วครูบาอาจารย์การนิมนต์นะครับจากทางใดบอกฮู้เนาะโอ้ท่านพระครูสุเมธสาธุนิมนต์ครับตอนนี้ตั้งโดยรอมาแล้วเนาะมาแล้วมาร่วมบุญด้วยกันเนอะครูบาอาจารย์ท่านใดจะมาเปลี่ยนห่มก็ได้นะครับนิมนต์มาแจ้งความจำนงมากะอินดู40,000เด้อดูครูบา40,000ห้องคลองแห้งเราเลยนะพ่อออนแอร์อยู่ท่านอันนี้ตู้ปีกล้องก็อย่างก็ครูบากล้องก็ครูบาอย่างก็เอาแม่ปองเห็นอาจารย์มันมีโควิดแดดพวกได้เบื่อนี่ออกเห็นภาษาอันนี้อาจารย์เนี่ยครับดานุพลเนาะวัดอย่างครับห้วยแหนเจโฮมเนาะจะมาพบปะสถานญาติโยมเนาะทางลำปางเชียงใหม่ดอยสะเก็ดเมืองแพร่เมืองน่านเวียงกระเป้าฟังอาจารย์ตนนี้เนาะปนมีวาทศิลป์จะได้เอาแม่บอกเห็นอาจารย์
บ่เป็นหยังบ่ต้องกลัวแดดมันเผาว่าผมยังมีนี่ต้องกลัวพวกเปิ่นเบ้อเบือเอาละตอนนี้จะมอบไม้ให้อาจารย์อาจารย์ดุพลเนอร์ติดแจโฮมเนอร์กาไวสาครับครับยกมือ10 นิ้วไวสาพุทธปฏิมาขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ารถธรรมเจ้าพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าจุโตนจุวรองค์เนอะครับเนอะนะครับจากนั้นเจริญสุขเจริญสีเจริญมีเจริญไว้เจริญจิตเจริญใจเจริญไปโดยศรัทธาบรรดาเจ้าป่อในแม่เจ้าปีในน้องปีปานาอาศรัทธาทั้งหลายดึงยิงดึงใจดึงใหญ่ดึงน้อยนะครับเนอะนะครับพอดีเปิดกระโอนไม้มากระทันหันพอจริงก็มีไม้ตัวเดียวอย่างใครได้สัก2 ตัวนะครับแบบนี้เห็นสักตัวก็ครับผมครับก็จะพอดีหนังสือห้ำปุ่นกะได้มณีเป็นของท่านพระอาจารย์เสน่ห์กาลุงนะครับขอนิมนต์อาจารย์มาด้วยเนอะนะครับจะได้แนะนำนะครับหนังสือห้ำของปุ่นมานิมนต์ครับนิมนต์มาเวมตุนเนอะโอ้อันนี้มวยถูกกู้เนอะพอคุณท่านกะมวยถูกกู้โอ้อนุโมทนาอาจารย์ครับไว้สาอันนี้มนต์ตั้งหน้าเพ่ถ้าทาจะได้หันอยู่ที่ไหนตั้งใดกับบอกจุดเนอะครับผมอันนี้เปิดหูจักกันหลายนะครับถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกๆรูปนะครับเนื่อนักจัดรายการและอีป่ออีเมทต้องขึ้นสีขาวเนาะขึ้นลำปางเวียงป่าเป่าห้วยตองซักปวดทั้งน้ำบ่อสาวาดเนอะอันนี้เสียงเสน่ห์การหลงที่อีป่ออีเมทเคยได้ฟังเนาะที่ได้ฟังรายการข่าวเนอะวันนี้มีห่ำมาแจกเนอะที่ใครได้กันนั่นนะพอเอาห่ำมาแจกตัวนะครับอาจารย์เสน่ห์การหลงห่ำปันกว่าเล่มวันนี้นะเดี๋ยวจะมาห่ำกันในงานมีห่ำศีล5ครับห้ามพระคุณแม่กับห้าม12 เป้งเนอะคนได้ใครได้เดี๋ยวเขามาเอากันนี่แล้วเขาไปว่าด้วยกันเนาะวันนี้เปิดมีงานอย่างก็ตัวเป้วันนี้เปิดมีงาน2 อย่างนะครับขวมกันดิจะได้2 อย่างเพราะว่า1คือการตั้งตนคือการรอเตียนรออย่างพระเอกนี่ครับคือการรอเตียนนะครับอันที่2ก็คือการตานปิดท้ายนี่ครับผมต้นพระป่าแล้วตัวเป้เอาไปวัดเขาสักตนปะเอาไปวัดเขาสักตนปะครับเปิดมาตั้งเก้าผมนี่เนาะผมก็จะเป็นมาต่อเนี่ยเปิดยืนนี่ตะกี้ไว้สาครูบาอาจารย์เนอะคนทุกรูปกัน2 พ่อพระโคนะครับเนอะตั้งอำเภอดอยหล่อครับอะไรมาปะมาปบกับวันนี้ตั้งลำปางเป็นเจ้าภาพนี่โลลำปางเป็นเจ้าภาพเนี่ยกันตีโรงเรียนบันตรงปงครับซึ่งข่าวนี้ออกไปพอเตอร์นะครับมหาชนคนหุ่มกินหุ่มตานตะกี้ผมอยู่เกินปันกับวันนี้เกินปันก่อนโอ้ถ้าจะเกินเกินตะกี้ผมอยู่หลายหน้าบนพอเข้ามาในโต๊ะขาวพอเรียกนะครับตัดเต้าเพราะว่ารถผมออมจะสายเหนือบนหรอตะกี้นะครับออมถึงต้องออกป่ะแล้วกิ้วเข้ามาทั้งเพ่ปรากฏว่าขนกันนักนั่นหันกันนี่โตเป็นตีจุ่มเนื้อเย็นใจแสดงว่าศาสนาพูดเอานี่เห็นมึนนั้นอยู่เนอะถ้าว่าคนยังนับถือกันปานนี้คนยังเจือคนยังหุ่มคนยังศรัทธานี่แสดงว่าศาสนานี่จะอยู่แห่งมึนนั้นจิลังการมันเตียงอยู่นี่ขนาดส่วนหนึ่งที่เปิ่มได้มาเปิ่มฝากซองนะตัวเป้ฝากปัจจัยมานะนี่หลายๆอย่างหลายๆอันยังตีพอถงอย่างเอาใส่นี่ก่อนมันนักข้านกำมือปุ่นเหมือนเพราะฉะนั้นวันนี้มหาชนน้องขึ้นพระเตอตั้งแต่ตะวามแล้วนะครับผมพอไล่การที่เป็นไล่สดจากพระอาจารย์มหาสมชาติครับปรากฏว่ากับประคุณมันมาตั้งแต่ตะวาปุ่นแล้วต่อเปิ่นการมันมีลูกครับบางภูบางทันมานอนเพ่เต็มซ้ำดูนี่ครับวันนี้เอามาฟังลงทั้งเพ่ก็เลยได้ใจสำเนียงดังบานเขาเพ่เนาะสำเนียงเมืองลำปางเมืองปานตั้งเมืองฝางเปิ่นยังมาเหมือนเสียงกำเตือนนะโดเพ่พ่อไก่เนาะเมืองฝางมันก่อนเพียงป่าเป่ากับมาได้ยินว่า11กันก่อนนะพอไล่กลุ่มจะติ้งต้องตลอดในการแจ้งเตือนถึงใครจะแต้ถึงถ้าจะแต้ขนาดมานี่ตะกี้สนามก็ไม่ดีจอดนะครับรถตู้ตึงนั่นนะครับเพราะฉะนั้นเนาะใครใครได้หนังสือข่าวหนังสืออย่างก็แจกฟรีอย่าห้ามครับข้าวห้ามนะครับห้ามศีล5ครับท่านพระอาจารย์เสน่ห์กะหลงวันนี้เอามาแจกฟรีครับแล้วก็แบบใครได้ข้าวแหละสาธุเนอนี่ยมแม่อย่างก็เสน่ห์กะหลงคนนี้แม่นี่ยมแม่อย่างก็สาธุโอ้ยมแม่ใส่ทองทันอยากแก้ว
บ้านห้วยการนะตำบลบ้านโฮงอำเภอบ้านโฮงลำพูนสาธุอนุโมทนานะแม่เนอ อันนี้เปิดมาอ้วมนะครับกับทางอาจารย์เสน่ห์การหลวงเปิดอันนี้เปิดไทยหู ก็ปีหวีผมเนี่ยเปิดมาถ่ายรูป นะมันมีผมมือหวีมันมีตัวเอี้ยนะวัดเท่ากับกระตานหวีกันทึบเถื่อกระตุ้นใจมันได้นะญาติโยมบุตรบริษัททั้งหลายเด้อ ปุ้นสำเร็จได้กี่ตังค์วันนี้ 3 ตังค์ 1 หักคือตาน 2 รักษาศีล 3 เจริญจิตละภาวนานะครับ3อย่างเนี่ยนะครับ ผม ตานศีลภาวนาวันนี้จะพร้อมกำพร้อมจะติ๋มกำติ๋มก็อยู่เตียงเอาเนี่ย พร้อมกระตุเป้พอปนานเคลื่อนผัวเป็นโคซก จะได้หมอดักแซบลังเสียงตะปุ่นเมียกะนะจะได้มาเปิดเพลงละอ่อนร้องเพลงอยู่กะอ้าวใครต้องการนะหนังสือข่าวเด้อ เอาไปแจกได้ครับ พระอาจารย์เสน่ห์การหลวงบนพิมพ์มาวันนี้ปันชุดนะใครสนอกสนใจติดต่อเข้ามาขอกันได้นะสำหรับที่อยู่ทั้งหลังเขานี่ก็เป็นต้นค้าแต่ละวัดแต่ละวาเดี๋ยวจะได้ตานออกนะคือมาสูงเจ้าเดี๋ยวประเด็นมาครับ ครับผม อันนี้ จะปีสมัติอะไรแจกนะครับ นะครับ อะไรแจก ใส่ไม้เสมหนักเสมดีมาช่วยกันอู้เพกกันได้นะตุ๊ปี ครับตุ๊ปีไปแจกหนังสือเดี๋ยวครับหนังสือข้าวตุ๊ปี หนังสือ มันแจกข้าวมาเป็นห้ามเป็นหนังสือห้ามเนอะแจกเป็นไปนะครับหนังสือห้ามเป็นห้ามนะครับห้ามสปะสเปดเผียวศีล5บนอย่าเดี๋ยวตุ๊ปีวาดให้ผมว่าอย่างไรเอาวาดด้วยการห้ามศีล5ก็ได้เนาะเขาว่าห้ามอะไรอย่างตุ๊ปีจะว่าอันใดจะว่าอย่างก็ว่าผมเสียงดีตุ๊ปีไหมว่าพวกวันตะเปินวันตาสาธุน้อมไว้ต่างดวงดอกไม้เคลื่อนกาบย่อวานก็ยังแม่ถ้าวาดด้วยกันม่วนนะวนนะเดี๋ยวยังใส่เบิกดิมาก็เจ๊คือบนแหมกลับมาทันเลยอ้อยแม่อันนี้เสริมงามแหละเสริมงามบ้านหยังแม่ยังก็บ้านนัจลาวันนั้นเขาไปติดรู้อันนี้บรรณัจลาอำเภอเสริมงามแจกก็ได้แม่เนอะเอาแจกในงานเนี่ยแม่แจกหมดกูท่านกูคนแหละเอาไปห้ำกันเนอะบนดึงเนอะช่วยกันห้ำหลายๆว่าพัมๆกันนะท่านพระอาจารย์สำคัญอันนี้ยังไงเน้นลูกไอ้เป็นคนแจกเนอะแจกไปคือปืนกับเนอะจะปีบาทให้ผมจะปีบาทเลยครับเสียงผมมันตึ้มเข้าให้ไหมว่าจัดการเลยนะก็ไม่ได้บูไม่ได้อย่าเป็นกระบาดด้วยนะละอ่อนจะสวดมนต์นะลูกนะพร้อมแล้วยังวัดห้องกูนเนาะเดี๋ยวต่อไปเนาะนะครับเขาก็จะได้ฟังการสวดมนต์เนาะละอ่อนสวดมนต์เดี๋ยวเขาก็จะมาเปิดหนังสือห้ำว่าด้วยกันนะแม่เนาะเมียงจังไห้กับห้องกูนี่ครับนะปันเลอร์ป่ะปันเลอร์ฮะนะโอ้ไปทางได้โมนะฟังอีเมลไปแจกอันนี้ป่ะห้องตู้นี่ก็ได้ปันก่อนเล่มในปอนเนาะต่อไปเนาะอันคณะสวดมนต์เข้าแถวหรือยังคะเด็กๆจากคณะวัดห้องกูนี่ต้องเวียงปะเป้าแหละตุ๊ปีวันนี้มาเป็นโคสวกเลยกูจ้าบนแบบหน้าบนถ้าแม่งเอาเน็บได้เลยเปิดสวรรค์เคยฝันไปแอวหายกับน้องแก้วไปแอวดอยจอมตู้ตั้งนานดินสิคิดบอกที่ดอยตุงร้านเจ้าตัวได้ก็ได้ต้องส่องยุงมุ่งสู่ยอดดอยเนี่ยเสน่ห์การลงแม่ต้นเนี่ยทำได้การน่าเดือนสิบแจกมาแจกต้องหลุมแล้วมดเนี่ยก็ปัดกว่าเล่มเลยแม่เนอะเป็นห้ามเนอะก่อยนะยมแม่เนอะก่อยนะแม่ได้เป็นไรได้มอนเนอร์มาแจกกาแฟของได้แม่เนอะนะคือห้ามเนอะดีกะกีปีเน้นนะปีเน้นได้แม่เนอะปีเน้นเดี๋ยวรอนักเรียนรอกับเนอวัดหลวงปู่ที่จะสวดมนต์แม่อยู่นี่เนี่ยแม่ด้วยกันเนอะยมแม่เดี๋ยวปีเน้นนะเป็น
คันรายการบนฟอนเนี่ยก่อนหลังจากฟอนเขาก็จะสวดมาดึงฟอนดึงสวดห้าวผมกันหมดเอาวันนี้มันจะเบิกกันเป็นตัวเองเนี่ย หลายปีฝากรักสลีบัวแก้วของปีให้ ถ้าปีเน้นให้มาแจกทั้งเพศด้วยคนเท่านั้น ด้วยทุ่งแสน เอากลับในมือ ตามที่เอาหันโดยทุ่งสูงชันบนนั้น เดี๋ยวเอากลับมาตกน้อยนะหยัดมาหยัดมา เอาได้ปากอูนักนางอายเขาจะขอไปไหวสาดอยตุง สำหรับเพลงนี้ที่เขาเป็นตัวธรรมดาเขามาเล่นเลยนะครับตอนนี้ มันออกอากาศอยู่ตรงนี้ ห้ามปั่นปอนนะครับท่านผอนะวิทยุคือสีขาวเอานะครับ ถ้ามันปีสดมาทั้งเพศน้อยนี่จะตกตาฟังนั่น นะ นะ ครับตอนนี้ก็ในฮือบอลนะแล้วก็ห้าม กูเลยพูดเกี่ยวกับว่ามันกำลังถ่ายทอดสดอยู่อาจารย์มันต้องเพศเด้อ ตอนนี้ล็อกการขยับขยายนะครับขยับขยายคลายเคลื่อนพอตอนนี้ตีแต่การตีพวงจะกลายเป็นตีกีบมาละ เสียงมันดีกันแล้วบักเนาะครับครับโอ้หนังสือข่าวมันเอาไปแจกทั้งรูปหมดเนอะมันแจกกันทั้งรูปมันครับเนอะมันเป็นห้ามไปเนอะปัจจัยข่าวเนอะห้ามคล้ายๆเหมือนสรพัฒน์ใต้อีสานนะครับที่เป็นของเหนือเขาโนอีแม่ถ้าขึ้นมามันเสียงไอแม่เนาะเพราะมันเต็มนะยืนไว้ก็ได้ เดี๋ยวคืนมามันได้ก็ยืนไว้ลุมเขาก็ได้เนอะได้บุญอย่างกันหมด ครับผม นั่งได้ยืนได้ นอนลง เสนมไว้ก็ได้หมดอะบุญนี่นะครับพร้อมเดี๋ยวนี้ทั้งบุญนี่ตีกีด ครับ กีดปอทั้งเหนียกับพี่ชันเป็นตีกิ้งกำครับน่ะคนเท่าการขึ้นดอยแอนดูดอ่ะ เพราะฉะนั้นแกอยู่ทั้งลุ่มด้วยก็ได้เนอะไว้เนอะ สาธุเนอะอีผ่านเนอะ จากนั้นเอาไว้แล้วกับปัน ถ้าคนได้ใบหีบ มา มาตอนครับมาตอนเปิดกัดมาถวายอยู่แล้วครับ แม่ตอนกันจะเลี้ยวเด้อเนอะ ที่เป็นต้นนี่ตอนใบเนาะข่าวอยู่ต้องเพศเนอะแม่ห้ามอยู่ต้องเพศเนอะพ่อปีเธอแม่ยืนด้วยกันนี่เปิดมาขอนี่จำเป็นยืนเฮือนี่ยืนเฮือเนอะถ้าคนใดอ่านบัดได้อีแม่อ่านได้หรือบะฮู้ทำน้องเงือไปพอใน YouTube เด้อพิมพ์เข้าไปว่าห้ามศีล5หรือว่าห้าม12เป็งหมูนี่มันจะขึ้นมาเนาะคนใดในหนังสือเปิดเนอะว่าด้วยกับได้เด้อว่าด้วยกับได้เนอะว่าจ้าเนอะพอตัวหนังสือมันน้อยอีแม่เอาเว้นเอามาพอกันเนอะ เอาแฮมเนอร์มันจะเสียงเนี่ยนะมาเอาได้อยู่ห่างวัน สมณีนไอ้โปรเจกต์เนี่ยเนอะ สามือน้อมไว้เข้ามาเด้อ ดวง ตั้งเฟซบนแจก ดอ ฟรี กไม้ขึ้นกาบย่อวาน แจกก็เอาไปเด้อ แก้วเจ้าตั้งสาม มีที่ไว้ก็ไว้หงควาน มัน ไว้ปดให้เขา เอามาตั้งบนหัวปูจาเอาว่าดังๆพร้อมกันนะอีปล่อยแม่นเนอะเจิญโมเอาป่อลุงหน้าป้าพี่น้องเจ้าค่ะสาธุแม่ย่ำเสียงแต่แม่ยาถึงถ้าแล้วนั่นนะสาธุเนอะสาธุแม่เนอะสาธุจอมเนอะแม่น้อยบ้านสีหมดเก้าเนาะอันนี้แม่บอกยิ้มจำได้กานี่หันกันมันอยู่สาธุเนอะโยมแม่เนอะอาดโมตนาตานเนอะ
พ่องกระจกช้องอยู่ฮะนะจะไปทางใดเดี๋ยวละอ่อนจะสวดมนต์ครับอาจารย์นะมันเป็นโอ้ยนั่นมันนักโดนลูกก็นักใบหมวนั่นต่อไปจะเป็นการสวดของละอ่อนเสร็จแล้วเขาจะสวดคนเทาเนาะตีแจกพัตกี้อีแม่เนาะเมื่อเนื่องว่าด้วยกันดังๆเนาะห้ามศีล 5นะเขาไปพอตั้งอีสานสรพันเปิ่นนะแม่ขาวตึงนั่นพ่อขาวตึงนั่นสวดด้วยกันม่วนโลกละอ่อนเขามาต้องให้เห็มน้อยลูกค่ะมันไก่ไหม มันเธอจะอ่านเด้อปีตุลุงกับละอ่อนนะผมสอนซ้อมให้ไม่เซ่เย้าว้าก่อนผาดผัวเอาผัวเอา โปรดสองสร้างบุญอยู่ที่ใจพาเราไปในทุกที่ทรัพย์อื่นถึงเรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตายทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเขามารักเอาไปมีมากเป็นทุกข์ใจกลัวคนร้ายมาแย่งชิงแต่บุญไม่กลัวหายเป็นอยู่ตายก็อยู่จริงไม่มีการแย่งชิงเพราะความจริงต้องสร้างเองขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์ตุลุงตุป่อตุปีตุนาขอความผาสุกในธรรมจงมีแก่บรรดาศรัทธาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายทั้งที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้และกำลังเปิดวิทยุฟังอยู่ที่บ้านทุกคนทุกท่านณโอกาสบัดนี้จะได้ให้กลุ่มยุวพุทธสัมพันธ์วัดห้องกู่ได้มาสวดมนต์แปรทำนองสละพัญญะบทปงสังขารตามที่ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังออกสถานีไปแล้ว2 ครั้งด้วยกันวันนี้จะได้มาปรากฏตัวคือปอยเมอุ้ยทั้งหลายได้หู้ได้หันว่าเราอ่อนตีสวดมนต์ออกสถานีเราอ่อนตีไหนคนใดหน้าเปะตาเป็นยังใดมีอยู่ป .4 เนาะป .3 ป .4 แล้วก็ป .5 เนาะป .4 ป .5 ทั้งหมดมี5 คนที่ได้สวดออกรายการสถานีขึ้นสีข่าวในรายการธรรมะเพื่อชีวีที่วันศุกร์ที่ผ่านมาจะได้มาสวดมนต์แปรทำนองสละพัญญะเพื่อเป็นการขั้นรายการจากที่เขาได้ยินได้ฟังตั้งแต่เจ้าเนาะตอนนี้ขอให้จิตสงบเนาะขอให้จิตสงบเดี๋ยวเขามาสวดมนต์แปรพร้อมกับละอ่อนเด้อให้สวดได้แล้วช่วงบ่ายอันนั้นจะเป็นชุดใหญ่จะได้มาสวดมนต์ทำนองสวดมนต์สาธยายมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรอันนั้นจะช่วงบ่ายเด้อตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วขอเจริญพรบรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้พร้อมใจประนมมือสวดตัวละอ่อนเด้อกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกตนเจ้ากราบสวัสดีป่ออุ้ยแม่อุ้ยผู้ทรงคุณวุฒิชาติวุฒิและวัยวุฒิทุกท่านเจ้าวันนี้พวกหนูกลุ่มยุวผู้สัมพันธ์วัดห้องกูจะมานำสวดมนต์แปรบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณทำนองสารพันยะและบทปรงสังขารมนุษย์แล้วเชิญรับฟังได้ณบัดนี้เจ้าอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวาขาโตภะคะวะตะธัมโมสวาขาโตภะคะวะตะธัมโมธัมมัง
กราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังนะมามิกราบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติองค์ใดพระสัมพุทธสุวิสุทธสันดาน
สวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติธรรมะคือคุณากรส่วนชอบสะท้อนดูดวงประชีชาชวังแห่งองค์พระศาสดาจารย์ส่องสัจสันดานสว่างกระจ่างใจมนทางใดนับโดยมากพ้นเป็นแต่พึงโยนและกล่าวกับทั้งนฤพานสมยาโรอุดรพิสดารอันลึกโอฬารพิสูจน์พิเศษสุขใสหีทางต้นทางคันไรนามขันนามคันไขปฏิบัติปริยัติเป็นสองคือทางดำเนินบุจคองให้ร่วงรูปปองยังโลกอุดรโดยตรงข้าขอทูลออมอุตมงนบทางจำนนด้วยจิตและกายวาจากาบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอามิจจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสายุคะนิอันทปุริสบุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยพาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญาเชตังโลกัสสติสงฆ์ใดสาวกศาสดารับปฏิบัติมาแต่องค์สมเด็จพระขวันเห็นแจ้งจตุสัจเสบบันรูปทางที่อันระนับและดาบทุกภัยโดยเสด็จพระผู้ตรัสไตรปัญญาผ่องใสสะอาดและงามเมื่อมองเหินห่างทางข้าศึกปองมองมีรำพองด้วยจิตและวาจาใจเป็นเนื้องามบุญอำไพสันเดชโร
ประดุจลำพันด้วยเดชบุญข้าอภิวันพระไตรรักษ์อันอุดมนิเลศนิรัสไสจงช่วยขจัดโพยภัยอันตรายใดๆจงดับและกับเสื่อมสูญกับบทปรงสังขารมนุษย์เราเอ๋ยมนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไมนิทานมีสุขอยู่ใหญ่มีไปตัณหาหน่วงหนักหน่วงชักหน่วงไว้ฉันไปไม่ได้ตัณหาผูกพันห่วงนั้นพันผูห่วงรูปห่วงรักห่วงทรัพย์สินสลึงคานจงสละเสียเถิดจะได้ไปนิพพานผ่านพ้นภพสากยามหนุ่มสาวน้อยหน้าตาแจ่มช้อยงามแล้วทุกประการแก่เท่านังยานให้ล้วนเครื่องเหม็นเอ็นใหญ่900เอ็นน้อย9,000มันมาทำเข็นใจให้ร้อนให้เย็นเมื่อยขบทั้งตัวคนคิ้วก็ขาวในตาก็มัวเส้นผมบนหัวดำแล้วกับงอกหน้าตาเว้าวอดูหน้าบาดสีจะรู้ก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โปรยไม่มีเกสรจะเข้าที่นอนพึงสอนภาวนาพระอนิจจังพระอนัตตาเพราะท่านเกิดมาตั้งแต่จะตายผู้ดีเข็นใจก็ตายเหมือนกันเงินทองทั้งนั้นมีติดตัวไปตายไปเป็นผีดูเมียผัวรักเขาชักหน้านี้เขาเหม็นสาผีเปยเน่าผูกพองหมู่ญาติพี่น้องเขาหามเอาไปเขาวางลงไว้เขานั่งร้องไห้แล้วกลับคืนมาอยู่แต่ผู้เดียวป่าไม้ชายเขียวเดี๋ยวไม่เห็นใครเห็นแต่ฝูงแล้งเห็นแต่ฝูงกาเห็นแต่ฝูงหมาเยื้อแย่งกันกินดูหน้าสมเพชกระดูกกูเอ๋ยเหยื่อลายแผ่นดินเลี้ยงกาหมากินเอาเป็นอาหารเที่ยงคืนสงัดตื่นขึ้นมีนาไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์เห็นแต่นกเขาจับเจ้าเรียงกันเห็นแต่นกแสกร้องแรงแหกันมันนอนนุ่งฝีร้องไห้หากันมนุษย์เราเอ๋ยอย่าหลงนักเลยไม่มีแก่นสาอุตสาห์ทำบุญคำจุนเอาไว้จะได้ไปสวรรค์จะได้ทันพระพุทธเจ้า
พระองค์ท่านช่วยใครไม่ได้หรอกแต่ทรงบอกแนวทางวางไว้ให้เราต้องหมั่นฝึกหัดขัดเกลาไปจึงจะได้พ้นทุกข์สุขสมบัติช่วงแรกของงานประเพณีรอเทียนพรรษาวันนี้กลุ่มยุวพุทธสัมพันธ์วัดห้องกูได้นำเอาละเด็กละอ่อนมาร่วมกิจกรรมเพื่อให้ประเพณีในการรอเทียนนี้เกิดความขลังและเกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอีกฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับบรรดาศรัทธาญาติโยมที่ได้ตั้งใจฟังเสียงเงียบทุกจุดมาอยู่ที่จุดนี้จุดเดียวครูบาอาจารย์ตุลุงตุป่อเพิ่นก็มาฟังถึงแม้ว่าเสียงมันจะบ่ชัดเพราะยังบ่ปิดนมกันเตื้อปากยังบ่สิ้นกินน้ำนมเตื้อก็โดยใจตีกล้าแสดงออกก็เลยมาแสดงในจุดนี้ก็เป็นชุดแรกช่วงบ่ายเราจะได้มาพบกันอีกช่วงหนึ่งเนาะก็ต้องขออนุโมทนาสาธุพร้อมกัน3 ครั้งสาธุสาธุสาธุตอนนี้ก็เยาวชนวัดหลวงกูนำโดยท่านพระครูปริยัติรัตนโชติจะมาเสาแก้วก่อนที่จะได้รัตนาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าฉันเพลก็จะกราบนิมนต์หลวงพ่อวัดไซมูลเนาะได้มาพบปะกับสถานญาติพี่น้องพูดว่าขอ2 นาทีถ้าเกินนาทีไปก็จะพักนิมนต์ครับลุกขึ้นลุกเพกอะจะเป็นนั่งเนี้ยจะเป็นนั่งนิมนต์ลุกเพนิมนต์ครับขอกราบนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระพระสังฆาธิการพระสงฆ์องค์เนรจุตนจุองค์วันนี้อาตมาภาพก็ได้มาร่วมกิจกรรมในการหล่อเทียนและถวายเทียนในวันนี้ที่เคยออกอากาศในรายการมรดกธรรมกำเมืองแล้วก็อยากจะขอฝากเป็นทำนองแบบปื้นเมืองเหนือในทำนองแบบเต้ธรรมสักเล็กน้อยจาน40,000ปนฮื้อ2 นาทีสานทะโวดูราสัพปุริสะตั้งหลายตั้งสมณะศรัทธาและมุราศรัทธาเราเจ้าข้าตั้งหลายที่ได้มารวมทำบุญหล่อเทียนและถวายเทียนพรรษาในข่าวครั้งนี้ก็ขอสมณะศรัทธาและมุราศรัทธาเราเจ้าข้าตั้งหลายจงได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำก็ขอจงเป็นภรวะปัจจัยเป็นเสบียงเป็นข้าวห่อเมื่อยามเดินทางเป็นสะพานกายขึ้นเมืองฟ้าโลกนี้โลกหน้าจักสุขใจเป็นกำให้ใจลาบที่นับปราดท่านผู้หัวเป็นจยะมงคลอันอุดมยิ่งกว่าสิ่งใดๆโดยสาเหตุนี้ก็อย่าได้ปากันพมาทละสาตังดีปากันรีบเร่งสร้างปารมีไปใจก็เตียงว่าจักได้สุขได้บานในอนาคตการไปหน้านั้นจุงจักมีเตียงแต้นดีหลีอายุวันโนสุขังพระลางสาธุเดี๋ยวนิมนต์ครูบาอาจารย์ไปฉันภัตตาหารเพลแล้วก็ขอนิมนต์เวลานัดหมายเวลาเที่ยงตรงเนาะเที่ยงตรงเขาก็มารวมกันที่นี่เวลากึ่งชั่วโมงก็จะให้ครูบาอาจารย์เปิ้นได้พบปะศรัทธาญาติโยมในช่วงบ่ายแถมกรรมตอนนี้นิมนต์ครับไปฉันเพลช่วงที่พระสงฆ์ฉันเพลนั่นก็ขอให้ตังชมรมน้อยหนานก็ดีเจ้าบ้านก็มาขั้นเวลาบางเฮือเสียงมันเงียบศรัทธาเขาก็ไปรับประทานอาหารตีลงทานตามอัธยาศัยขอนิมนต์เลยครับนิมนต์ครับ กราบนิมนต์
พระครูบาอาจารย์ทุกรูปฉันนิมนต์ฉันเพลที่ในวัดนะครับศาลาในวัดนะครับศรัทธาญาติโยมที่จะร่วมรอยมอบวัดใจให้กับน้องหนูเยาวชนที่สวดปฏิกี้ก็เจิญได้เนอะเป็นกำลังใจเนาะนิมนต์ในวิหารครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเขาจะพบปะกับน้องหนูเยาวชนอยู่เนาะศาลาในวิหารในวัดนะครับส่วนศรัทธาญาติโยมก็ตามลงทานเนอะกินข้าวน้ำจ้ำข้าวต่อด้วยกันบุญที่เขาได้ใส่เขาจะได้เต็มเนาะกองทัพเดินด้วยท้องเจริญพรเนอะต่อไปนี้เพื่อบ่ให้มันเงียบก็จะได้มอบไม้ปนานอาจารย์นานนาคพี่นานนาคอยู่ไหนขอมาแตนไม้บ่ให้สถานีวิทยุมันเงียบเจิญสภาวัฒนธรรมเจิญมาออกมาให้มาเปลี่ยนไม้นิกรรมตะหอดเจ้าฉันเข้าไปแล้วเนอะข้อสถานีมันเงียบตัวเดียวสวรรค์หรือว่าพระจันทร์นันเคลื่อนเขาออนแอร์ ได้เมตตาไปทั่วเนาะได้มาเป็นนะครับพิธีกรพิธีการเสียงจะไปแทรกตรงนี้เนอะเสียงนี้จะไปแทรกมาจากทางใดจะไปแทรกเดี๋ยวจะออกวิทยุเจิญนาคไวสาครับครับไวสาพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับไวสานิมนต์เนอฉันภัตตาหารเพลหมู่เฮาเจ้าข้าตั้งหลายก็ได้เวลาสำหรับการห้องต้องไปพร้อมกันเนอแต่ว่าถ้าย้อยก่อยๆไปกันนะครับเพราะว่าแหมสักครู่สักยามหนึ่งหลังจากที่พระสงฆ์พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเพลเรียบร้อยท่านก็จะได้มาพบปะมาทำพิธีกรรมพิธีการทางพระพุทธศาสนาเป็นเบื้องต้นปฐมบทแห่งฤดูกาลพรรษาพี่น้องท่านทั้งหลายครับการพรรษานอกจากที่เฮาจะเตรียมหลายๆเรื่องที่มีความสำคัญที่สุดคือประเพณีหล่อเทียนพรรษาหล่อเทียนเริ่มหายไปในระยะหลังเนื่องจากว่าสมัยใหม่มาถึงปุ๊บก็ถวายเทียนตานเทียนเลยนะครับเนาะก่อนเดิมแต่เป็นการหล่อเทียนก่อนถวายเทียนเนาะรอเหียก่อนรอเตียนได้เตียนเป็นเล่มเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะไปถวายเทียนพรรษานะครับมาระยะหลังๆนี่วิธีการสมัยใหม่เตียนสมัยใหม่เตียนวิทยาศาสตร์เนาะมันมีวิวัฒนาการมามากมายครับเตียนก็เลยสำเร็จเป็นเล่มมาอย่างดีเลยนะครับเล่มจัดดีเล่มจัดงามมีโรงงานหล่อเตียนนำดักหากนะครับมีแต่วัดและพระสงฆ์ที่ยังคงรักษาอนุรักษ์เรื่องการหล่อเทียนพรรษาขึ้นมาต่ออันเตียนเดิมเปิดกระจายใจเตียนเมืองนะครับเนาะมีขี้ผึ้งเมืองเตียนเมืองขี้ผึ้งแผ่นขี้ผึ้งที่ทำเองทำมือจากรังผึ้งลวงผึ้งนะครับเป็นเพิ่งแต่นะครับก็ยังมีอยู่นะในปัจจุบันนี่ก็ยังมีอยู่เตียนขี้เพิ่งแต่นะครับมักจะเอามาสีมักจะเอามาต้มมาทำจากที่เป็นน้ำจากขี้เพิ่งแต่นะครับขี้เพิ่งคือเพิ่งที่เป็นตัวเพิ่งที่บินเนาะเอาน้ำเปิ่นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วมันมีขี้เพิ่งอยู่นะครับเอามาตามพญาและภูมิปัญญาของคนเมืองเอามาได้เป็นขี้ผึ้งเมืองขี้ผึ้งเมืองก็เอามาสีวิมอนเอามาปั้นเอามาเปิดห้องว่าสีเตียนกิ๊กเตียนนะใส่ไส้ตามอายุใส่ไส้ตามที่ปุจจานว่านะครับแล้วเขียนคาถากำกับวันเดือนปีเกิดเตียนเล่มนี่สืบชะตาเตียนเล่มนี่สะเดาะเคราะห์เนี่ยเตียนเล่มนี่เป็นเตียนปูจาเอาโจกใส่ไว้ในหันนะครับนั่นคือเตียนปูจาวันนี้เขารอเตียนเป็นเตียนเล่มใหญ่แม่ครับเป็นเตียนพรรษานะครับสำหรับถวายวัดและก็อารามสำนักสงฆ์ต่างๆนี่นะครับนี่การถวายไปกับวัดเตียนพรรษาอยู่หน้าพระพุทธ
ก่อนจะทำวัดสวดโยโกห้องพระสงฆ์เจ้าอาวาสสังฆาธิการก็จะจุดเทียนโต๊ะหมู่บูชาเสร็จเรียบร้อยแล้วจุดธูปแล้วก็มาจุดเทียนเข้าพรรษานี่แหละครับเป็นห้องว่าเทียนพรรษาแสงเทียนก็ส่องสว่างตั้งแต่ฤดูกาลพรรษาวันแรกของการอธิษฐานเข้าพรรษานะครับไปสิ้นสุดปุ้นหลายแม่เอ๋ยออกพรรษาลาพระเจ้าย่ำปอเตื้อเหลืองานบุญเวสสันตละบุญนะครับจุดเตียนพรรษากู้นี่เล่มนี่ไปจนกระทั่งถึงตั้งธรรมหลวงมุนนะครับคืองานบุญเวสสันตละ12เป่งพร้อมเลยนี่ฉะนั้นหมู่เฮามาทำบุญในวันนี้เป็นบุญญาลาภอันประเสริฐบุญญาลาภอันยิ่งใหญ่เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ของหมู่เฮาเจ้าข้าตั้งหลายการไปนำถวายก็ไม่ได้ถวายวัดเดียวทางเครือข่ายพระสงฆ์นะครับขึ้นวิทยุสีขาวเพื่อชาวประชาก็ประสงค์ที่จะถวายหลายๆวัดนะครับโดยเฉพาะวัดในอำเภอเจียงโฮมเฮานี่ก็ในพื้นที่ทั้งหมดก็จะถวายทั้งหมดในพื้นที่ที่นี่ในเมืองปานอำเภอเมืองปานนะครับซึ่งก็นัดหมายเอาวัดทุ่งโป่งเป็นหลักในการนัดหมายศรัทธานาบุญปรากฏว่าวันนี้แคบไปอย่างถนัดลานวัดลานโรงเรียนที่เคยกว้างขวางวันนี้คับแคบไปโดยยวดยานพาหนะผู้คนที่แต่งชุดขาวเรืองรองโอ้สวยงามมากเลยนะครับแน่นขนาดหลายคนตั้งจิตจำนงโดยธูปเทียนดอกไม้ของหอมสวยดอกไม้มาจากบ้านยังปปนะแยกจตุปัจจัยใส่ซองเรียบร้อยมาจากเคหสถานนี่คือการเตรียมตัวของหมู่เฮามาถึงแล้วมาปูจาขี้ผึ้งปูจาขี้ผึ้งปัจจัยฮื้อกะเฮาอย่างเดียวนะเอาฮื้อลูกฮื้อหลานฮื้อเหลนฮื้อโหลนที่บ่ได้มาวันนี้ตัวเขียนฮื้อละอ่อนปุ้นอยู่กรุงเทพกรุงไทยฮื้อเขามีใจยะอันประเสริฐฮื้อเขามามีดิถีเตียงมันหลายคนโอ้แม่อุ้ยถ่ายรูปขอถ่ายรูปเพื่อแม่อุ้ยกันมั้งว่าโอ้โหสุดยอดเลยถ่ายรูปเพื่อแม่อุ้ยเพื่อจะส่งให้หลานที่กรุงเทพนี่โอ้โหสุดยอดเลยเป็นหน้าบุญเอารูปของแม่อุ้ยรอเทียนแทนสวัสดีเมื่อเจ้าแทนสวัสดีเมื่อแหลงนี่นะครับแทนความตั้งใจอันงามท่านที่บูชาเตียนก็เปิดจะเขียนชื่อเขียนนามสกุลวันเดือนปีเกิดใส่ไปในแผ่นเตียนนำมาจักนี่นะแผ่นเตียนที่เขาบูชาโต๊ะของอำนวยการบุญเนอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อธิษฐานออกมารอตอนนี้ท่านทั้งหลายเตียนทั้งหมดที่เตรียมไว้เต็มแล้วเต็มแล้วเหลือ1ต้นหรือท่านได้รอท่านไหนโต๊ะข้างที่ยังไม่ได้รอเอามารอต่อนี้นะครับแต่ว่าทั้งหมดที่จะตั้งฐานรอ9 ต้น10 ต้นนั้นต่อนี้ต้นเทียนนั้นเต็มแล้วเนื่องจากว่าสถานะบุญเฮามันนักมันหลายเด้อนะครับหลายผู้หลายคนมาวันนี้หลายพันคนนะครับยันถ้าหลายพันคนต้นเทียนก็เลยเต็มพี่น้องท่านทั้งหลายครับต้นเงินก็ยังล้นถ้าต้นเทียนเต็มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาต้นเงินเรามาต้นเงินเราสาธุนะแม่เนอห้องต้องกันตัวเนอโอ้โหพ่อมีอย่างกินหรือยังมัวก็ดูโทรศัพท์โอ้โหตอนนี้เขาไปห้องต้องกันเด้อไปห้องต้องตีโรงทานต้องสาธุโมทนากับสถานาบุญนอกจากจะมาต่างจังหวัดแล้วโอ้ยังได้มีเวลาที่มีเวลาที่เอาโรงทานมาตัวเนี่ยใส่ท้ายรถใส่อย่างมาตัวโอ้โหสุดยอดมีถึงอาหารข้าวหวานมีถึงโ
โอ้ตะคืนโอ้ปอนานสุดยอดเลยตะคืนนี่แม่ฟังวิทยุใช่ไหมฮะมันมีน้อยหนานหลายคนนี่แม่ตะคืนเนี่ยนี่แม่ซ้อพอเสียงตะคืนกันแล้วกันเสียงตะคืนเสียงใดนะครับมีนานชอบม่วนนานบัดได้นานบัดเล่านานห้าวคนใดเป็นคนใดหมูหูเป็นล่ำเบลือนะครับเฮ้ยแม่ฟังเสียงเอาเนอะว่าคนใดเป็นคนใดตอนนี้สาธุโมทนาแจ้งโฆษณาใบบุญนะครับนำบุญพระธาตุม่อนเวียงอยู่ที่ไหนนี่พระธาตุม่อนเวียงอยู่บ้านเฮานี่กันเนาะพระธาตุม่อนเวียงก็เป็นพื้นที่ที่บ้านทุ่งโป่งเมืองพานเฮานี่ตั้งอยู่ห่างจากติวการอำเภอเมืองปานประมาณ3 กิโลนี่นะแม่เด้อเป็นพระธาตุที่ตั้งมาเป็นโบราณสถานที่เคารพนับถือของประชาชนตั้งหลายสร้างขึ้นบูรณะขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2400 ปลายบุญละนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นพระธาตุที่มีความสำคัญนี่ในพื้นที่ของเขานะครับทานเข้าไปตัวเนอร์โมทนาสาธุนะครับถ้าท่านไหนที่แม่บรรลุได้พ่ออย่างแม่กลัวเสียเก้าอี้ เอาล่ะลูกบัดได้บ่นานยังไงกลัวเก้าอี้หายวะกลัวเขามานั่งแตนมาเป็นยังนะครับเพราะว่ามีโรงทานพี่น้องศรัทธาบ้านเฮาใจดีที่เป็นศรัทธาตุ้งโป่งนะไปบริการแม่อุ้ยเปิ้นหน่อยเด้อเพราะว่าอุ้ยมอนเปิ้นเดินไปบ่ไหวคือจะเดินไปโรงทานก็บ่ไหวกลัวหกกลัวล่มแถมบ่ปอมมีไม้3 ขาแหมไม้2 ขาแหมก็จะทำมือเกิดการหกล้มฉะนั้นขออนุเคราะห์แม่บ้านเฮากันแล้วกันเนาะนะครับแม่บ้านเฮาบ้านตุ้งโป่งเนาะติดปอมีแหงก็ไปลงทานเสร็จเรียบร้อยแล้วกับบริการอุ้ยมอนเปิ้นหน่อยดูลูกสันปะตองมาย่างก็บ่ได้ย่างได้อยู่แต่กว่าจะไปถึงโรงทานแล้วก็ปิกมานี่กะเนาะจะอิดย่ำปอเก้าอี้หายกำปิกมาแล้วเก้าอี้เมียมีคนอื่นนั่งแตนเอาสงวนสิทธิ์เอาไว้นะครับเนาะสงวนสิทธิ์เอาไว้มีพี่น้องจากลำปางเฮาหลายท่านนะครับจากในเมืองจากอำเภอวังเหนือจากอำเภอแจ้งหมเนาะจากอำเภอเมืองปานแต่ว่าวันก่อนปอนานเขามาเมืองปานเฮาก็นึกว่าเมืองปานนี่เป็นบ้านเป็นเมืองตึกล้ามบ้านช่องมีตึกอยู่จะเป็น7 จั่น10 จั่นนี่เนาะเป็นว่ามาแล้วมีกับป่ากับดอยวะเป็นบ้านเป็นเมืองเอาเลยค่ะแม่ได้ฟังวิทยุสาธุโมทนาเนอมันมีนานบัดได้ก็มีนานบัดเล่าก็มีนานชอบม่วนก็มีหลายนานนะครับเนาะฉะนั้นเราก็ฟังเอากันแล้วกันนะครับเนอสันสาระในช่วงของไปตอนเตี้ยงพระสงฆ์ก็ฉันภัตตาหารเพลอยู่นะครับถ้าท่านมีความตั้งใจอย่างใดอย่างหนึ่งที่อยากจะแลกเปลี่ยนอู้คุยมีโรงทานแต่ละโรงทานไปทักทายเขาจะได้ปะกันแม่ครับอีแม่ก็มาป้าอุ้ยก็มาแม่ป้าหน้าลุงก็มาเนี่ยนะครับวัดแต่ละวัดในหลายพื้นที่พระคุณเจ้าก็นำโรงทานมาเองตัวนำคณะศรัทธาเฮานอกจากศรัทธาแล้วเอาโรงทานมาตัวแหมพอเย็นได้อย่างหรือยังกินข้าวหรือยังโอ้โหน่ะอันนี้อุบาสกใหญ่จองโต๊ะท่านผู้ว่าแล้วไว้เดี๋ยวผู้ว่ามานั่งกับผู้ว่านี่เลยนี่แหละนี่แหละเป็นนักบุญสายใหญ่เนาะเป็นนักบุญใหญ่บุญหลวงนะครับคณะของสถาบันเฮามาหลายท่านเนาะหลายอำเภอนะครับได้ทักได้ทอยกันเนออยากให้ท่านทั้งหลายถ่ายรูปกับต้นเงินอยากให้ท่านทั้งหลายเซลฟี่กับต้นเทียนแล้วบอกเล่า90เจิญจวนลูกหลานเจ้าหมู่เจ้าจุมเข้าพรรษาด้วยกันการเข้าพรรษาในปีนี้ทางชมรมน้อยนานปูจานและก็ทางเครือข่ายพระสงฆ์เป็นห้องว่า
เครือข่ายพระสงฆ์ได้จัดกิจกรรมในนามของอันนี้เตียนหลวงพ่อฮะหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อมาเนาะฉันอยู่ก่ะแล้วหลวงพ่อไปฉันในสกรรมหลวงพ่อพระครูนิวิตศรีละสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าถวายต้นเทียนมาแล้วพร้อมปัจจัยถวายไว้กับงานรอเทียนพรรษาอีก 1,000 บาทสาธุอนุโมทนาพร้อมกับขี้ผึ้งแหม100 กิโลโอ้สาธุโมทนาไอ้ป้อเอาไปจอมตู้บุญคือกรรมตีกล่อมด้วยการทันเด้อครับขอสาธุวันนี้หลวงประเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิวิตศรีละสังวรนะครับเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าท่านก็มาแล้วนำศรัทธาญาติโยมมาเอาขี้ผึ้งมาหอมบุญถวายตัวและก็หอมปัจจัยตัวทั้งป่อบุญเย็นวิชาเถินก็มีแผ่วจิ้นนึ่งมันดูห่อนึ่งก็มีจิ้นนึ่งก็มีมาหลายวัดนะครับก๋วยเตี๋ยวก็มีนะแม่เนอก๋วยเตี๋ยวก็มีจากวัดพระธาตุม่อนจอมพอน้ำหวานก็มีมาแล้วบุญก็ได้ต้องก็อิ่มก็เต็มสุขกายสบายใจอาหารกายสำคัญเพียงใดอาหารใจสำคัญเพียงนั้นเนาะอาหารกายก็มีข้าวมีน้ำนี่อาหารกายต้องยังไว้คือชีวิตยังอยู่นะครับมีอาหารเนาะและยังมาปออาหารที่เขากินในวันนี้เป็นอาหารที่มาจากโรงบุญเนาะโรงบุญโรงทานกระซ้ำจะเป็นอาหารติ๊บอาหารประเสริฐนั่นไหมเนาะเป็นห้องว่าธรรมโอสถอาหารเป็นยาตัวเองนะอาหารกวลิงกลาหารอาหารคือคำเข้าพัฒสาหารคืออาหารที่ถูกใจนะครับแต่อาหารใจท่านทั้งหลายครับอาหารใจในวันนี้ได้เห็นพระสงฆ์สังฆะได้เห็นคลื่นแห่งคลื่นสีขาวนี่เป็นอาหารใจเนอะต่อบุญต่ออายุเขาเนี่ยนะครับที่ได้มาเอาเลยครับแม่ครับอันนี้ได้จิ้นนึ่งมาแล้วก็โอ้โหต่ำไม่แรงจิบนะแม่เนอะได้จิ้นนึ่งมาแล้วไปไหนก็ไปละไอ้ล่อโอ้โหนานห้าวนานชอบม่วนตั้งแต่เจ้าแม่ครับฮะผมมีปัญหาแล้วเพราะว่าถ้าผมสวมไม้นะตอนนี้ผมจะบ่ได้อู้แหมแล้วครูบา40,000จะอู้มัดเขาก็ถือตอนที่เปิ้นสวมไม้นี่ไงแม่กระเดียวท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมอาจารย์บรรยงมาเปิ้นฉันเรียบร้อยเปิ้นก็จะกำไม้เห็นแล้วนี่โอ้ผู้นานบ่ได้กำแล้วตอนนี้เฮาเปิ้นฮื้อเฮาผู้นานจะไปกินข้าวเตี้ยมากำไม้แตนกำเดี๋ยวครูบาจะไปฉันเข้าก่อนเดี๋ยวเปิ้นฉันเสร็จร้อยแล้วก็จะมาจุ่มจ่านำพาหมู่เฮานะครับเป็นบุญเป็นกุศลเนอะนะครับเข้าพรรษาบ่ได้เข้ากับเฮาบอกว่าเฮาจะเข้าพรรษาเพียงกายเนอะการเข้าพรรษาเป็นหน้าที่ตามพระบรมพุทธานุญาตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระวินัยบัญญัติคือพระสงฆ์ในช่วงถึงฤดูกาลวัดสันตฤดูคือเข้าพรรษา3 เดือนเพราะว่ามันเป็นฟ้าเป็นฝนคืออยู่วัดอยู่วาเป็นอานิสงส์กับหมู่เฮานี่พระสงฆ์ไปไหนแล้วเจ้าว่าสังฆาธิการเปิ้นอยู่วัดอยู่วา3 เดือนเฮาก็มีโอกาสที่จะได้ไปฟังน้ำฟังธรรมไปบำรุงวัดวาศาสนาพอวัดพอตู้เจ้าสังฆะติดตามลำตัวเฮาก็เลยถือโอกาสได้อธิษฐานเข้าพรรษาไปตัวเองนะการเข้าพรรษานั้นไปฟังเทศฟังธรรมวันพระวันศีลปฏิบัติปัดปู่วัดวาศาสนาเนาะทำจิตใจให้สงบแน่นะครับลดละเลิกอบายมุขทั้งปวงเข้าพรรษาปีนี้ก็ตั้งใจเลยตั้งใจจะจวนลูกจวนหลานลดละเลิกอบายมุขเช่นอธิษฐานงดเหล้าเข้าพรรษาตลอด
3 เดือนนี่เนาะตลอดชีพหลายคนหมู่เฮาที่เป็นคลื่นสีขาวนี่ส่วนนักบัดได้ดื่มอยู่แล้วบัดได้กินอยู่แล้วนะครับเป็นอานิสงส์นะเอาไอศครีมมาแล้วอีแม่ไอศครีมเย็นมาจากโรงทานให้แม่เดินหน่อยเนอะบางคนเปิ่นได้กินอาหารหวานเสร็จเรียบร้อยแล้วเอายกมือฉายไฟมาใครจะเอาไอติมเย็นไอติมห้อนมีกะมีไอติมเย็นอย่างเดียวไอติมเย็นนะครับกินแล้วเย็นไปถึงเขี้ยวฟักไปเลยเนาะทำมือจิตใจล่มเย็นถ้าเขาได้กินอาหารแม่ทานหรือยังกินข้าวหรือยังกินข้าวแล้วนะครับพี่น้องตั้งหลายได้ฟังสถานีวิทยุคลื่นวิทยุสีขาวเพื่อชาวประชาอยู่ตั้งบ้านยังจองนะครับสุดยอดเลยนอนอยู่ฟังอยู่นั่งอยู่ก็ขอให้ตั้งหลายได้มีส่วนร่วมแห่งบุญนั้นนะครับข้าเจ้าแม่อุ้ยก็ได้หอมไปกับตุเจ้าได้หอมไปกับเจ้าหมู่เจ้าจุ่มที่เปิ่นเดินทางไปวันนี้จะได้แต่วันนี้บัดได้ไปด้วยเปิ่นสกรรมนะครับติดกับเลี้ยงเหลนน้อยนะนี่เขามาละไว้ฮื้อแม่มันก็บอยู่พ่อมันก็บอยู่แฮมมอนก็เลยจำเป็นเลี้ยงนะครับขอให้แม่ได้สาธุเด้ออยู่ยังบ้านยังจองยะการยะงานอยู่ก็ดีนะครับได้เป็นพลานิสงส์ให้กับหมู่เฮาเจ้าข้าตั้งหลายนะครับต้นเงินหรือว่าต้นบุญขณะนี้ก็หลายตั้นได้เจาะจงเนาะเจาะตานมาตั้งแต่บ้านตั้งแต่ก่อนที่จะออกบ้านใส่ไม่เสียบไว้ใส่ซองไว้เรียบร้อยเลยนะครับมาถึงแล้วก็มาปักต้นนี่ต่อหน้าพระสงฆ์ต่อหน้าพระพุทธต่อหน้าสถานที่เป็นลัมมณียสถานเนาะสถานที่ควรแก่การสร้างคุณงามความดีนะครับพบปะกับหมู่เฮาเหลียวไปทางซ้ายพอไปทางขวามีกะคนแต่งชุดขาวมันมีความสุขแต่งชุดขาวพอแล้วมีสุขใจในคณะที่เฮาตั้งหลายช่วงของวันเวลาในห่วงนี้เฮาจะได้ยินข่าวของพระสงฆ์ข่าวของวัดข่าวที่แบบเป็นมงคลที่ก่อให้เกิดการลดทอนปัญญาลดทอนศรัทธาของหมู่เฮาตั้งหลายคือลดน้อยถอยลงเฮาก็ต้องแยกแยะฟังข่าวในสถานีโทรทัศน์ในมือถือก็จะต้องแยกแยะเนาะส่วนไหนเป็นส่วนดีส่วนไหนเป็นส่วนที่เป็นมงคลส่วนไหนที่ควรแก่การที่หมู่เฮาจะต้องทนุบำรุงและปกป้องวันนี้งานหล่อเทียนก่อนจะเริ่มต้นเข้าพรรษาเพราะการเข้าพรรษานั้นเริ่มวันปีนี้เป็นวันที่1 เดือนสิงหาคมพอดีเลยเป็นวันเข้าพรรษาวันพระใหญ่อาสาฬหปูจานะครับแรมค่ำ1ก็จะเป็นวันเข้าพรรษานะครับตามพระบรมพุทธานุญาตคือพระสงฆ์ได้อธิษฐานอยู่จำพรรษาช่วงฤดูฝนถึง3 เดือนเปิดโอกาสให้หมู่เฮาตั้งหลายได้แสวงบุญกันเน้อนะครับได้แสวงบุญกันนะครับอันนี้ฝากอย่างก็แม่จะมีนักร้องเสียงยาวแล้วเฮ้ยเสียงดีเด็กชายเจ้าขุนจะมาร้องเพลงหรือไม่มาร้องดูร้องอยู่นะครับก็เดี๋ยวมีโอกาสและเวลาเขาก็จะร้องเนาะเจิญมาห้องร้องเพลงและก็มีสวดมนต์เนาะก่อนที่จะมีพิธีสงฆ์นะครับมีเรื่องราวดีอย่างไรเขาก็เอามาเผยแพร่นะครับคือย่อมจิตย่อมใจศรัทธาหมู่เฮาเจ้าข้าได้รื่นรมนะครับ
การสร้างคุณงามความดีมีได้ทุกโอกาสแต่ความประมาททำเมื่อเฮาพลาดจากความดีนั่นถ้าเฮาคิดว่าพัดวันประกันผู้วันผู้ก่อนก้อยไปวัดวันผู้ก่อนงวดหน้าเขาจะไปงานธรรมสัญจรโดยปืนวันผู้วันฮือข้าวหน้าก่อนเฮาก้อยไปทำบุญมาถึงวันผู้สักกรรมแม่เคยเนาะมีกรรมมาบังมีอันมาพ้องมาป้านทำเมื่อเฮาบ่ได้ไปทำเมื่อเฮาต้องทุพพลภาพก็มีทำเมื่อเฮาต้องด้อยเปี้ยเสียขาเพราะว่ากรรมมาบังก็มีฉะนั้นเป็นบอกว่าการสร้างคุณงามความดีมีได้ทุกโอกาสแต่ความประมาททำให้เฮาพลาดจากความดีนะครับท่านพระคุณเจ้าเปิ่นกระเตศให้เฮาฟังนะครับประมาทโทมัจจุโนปะทังนี่ละว่านะครับความประมาทนะครับเป็นหนทางแห่งความตายถ้าเฮาประมาทก็เป็นหนทางแห่งความวิบัติถ้าเฮาบ่ประมาทตั้งแต่ขับรถขับลาเป็นต้นเนาะประมาทในชีวิตเป็นต้นประมาทในเวลาเป็นต้นประมาทในวัยเป็นต้นนะครับถ้าเฮาตั้งอยู่ในความบ่ประมาทมันก็จะทำให้งานบริบูรณ์ขึ้นบ่พัดวันประกันผู้นะครับทำให้งานนั้นสำเร็จความตั้งใจเฮาก็สำเร็จเสร็จสิ้นทุกประการนะครับพี่น้องอยู่ยังบ้านยังจองก็เช่นเดียวกันเนาะเขาได้มีโอกาสฟังพระท่านเทศน์บ่ได้มาแต่เขาก็ฟังคลื่นวิทยุสีข่าวเพื่อชาวประชาวันนี้เกาะเกี่ยวสัญญาณหลายๆสถานีเพิ่นถ่ายทอดฟังได้หลายจังหวัดฟังได้หลายพื้นที่นะครับใกล้ไก่จะได้เขาก็ยังได้ฟังก็เป็นบุญญาลาภอันประเสริฐเพราะเสียงธรรมเสียงพระเสียงปุณานนี่แหละเป็นมงคลเพราะว่าได้ได้จ๋าเล่าเรื่องบรรยากาศในงานบุญวันนี้คือพี่น้องยังบ้านได้หู้เรื่องโดยนะครับได้ฟังเหมือนกับอยู่ในงานโดยตอนนี้หมู่เฮาศรัทธาเฮาก็กำลังทานเข้าป่าอาหารไปพร้อมๆกันนะครับไปพร้อมๆกันเด้อขอบคุณสาธุโมทนากับโรงทานที่ได้จัดแจงแต่งดาด้วยความปราณีตบรรจงมีตึงโรงทานอาหารมีโรงทานน้ำดื่มมีโรงทานผลไม้มากมายมีโรงทานชากาแฟน้ำหวานอันนี้ต้องขอสาธุโมทนานะครับสำหรับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาและโมทนาสาธุกับสมณะศรัทธาครูบาเจ้าตั้งหลายทุกรูปทุกตนที่ได้นำศรัทธามาพร้อมกับโรงทานตัวเองนี่นะครับมาพร้อมแล้วยังปอได้จัดแจงแต่งดาน้ำดื่มโรงทานอาหารโรงทานมาเลี้ยงมาดูกันตัวเองนี่คือความเพียรพร้อมและบริบูรณ์ของคณะศรัทธาของสมณะเจ้าศรัทธาครูบาสังฆติมีเมตตานะครับนี่คือการเกาะเกี่ยวนะครับเกาะเกี่ยวความเป็นสหธรรมิกความเป็นสหายธรรมความเป็นญาติธรรมที่จะทำให้งานหล่อเทียนพรรษาที่นับกันเป็นหน้ามูนั้นสำเร็จลุล่วงนะครับนี่ก็ทำให้งานนั้นบริบูรณ์ขึ้นนะครับการหล่อเทียนพี่น้องท่านทั้งหลายอาจจะเอาเทียนมาแต่บ้านเนาะเอาขี้ผึ้งมาที่ลูกหลานจุ้ยไปแป่งขี้ผึ้งมาจากขี้ผึ้งเมืองสมัยก่อนแต่อุ้ยแม่มอนเขาในปืนสะสมขี้ผึ้งเมืองแต่นะครับขี้ผึ้งแต่คือขี้ผึ้งเมืองนะครับตีขี้ผึ้งที่มาจากลังผึ้งขี้ผึ้งที่มาจากตัวผึ้งนะครับที่คัดแยกจากน้ำหวานแล้วนะครับขอความอนุเคราะห์รถ4895ครับ4859เชียงรายขยับรถกำครับ4895เชียงรายขยับรถกำครับรถตั้งหลังจะออกนะครับขอรบกวนท่านหน่อยนะครับทะเบียนคุ้นๆนี่นะครับ
4895ประมาณนี้นะครับขยับหน่อยนะครับเน้อเพื่อรถตั้งหลังเปิ้นจะได้ขยับนะครับต้องขอสุมาภัยที่ลานสนามวัดสนามโรงเรียนวัดทุ่งโป่งโอ้โหคับแคบเนืองแน่นตามที่แจ้งมาท่านอาจารย์แจ้งรถตู้ก็เป็นร้อยแล้วนะครับเนาะรถส่วนตัวแหมนะครับอันนี้ก็เป็นการตื่นตัวของหมู่เฮานะครับเครือข่ายองค์กรพุทธะที่อยากจะมานะครับการรอเตียนที่เฮาได้เห็นก็คือต้นเทียนเป็นเครื่องสร้างความสว่างไสวในใจเฮาสว่างไสวพระสงฆ์ท่านได้ปูจาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จุดเตียนปูจาทำปูจาของเฮานี่แหละคือเตียนพรรษาสว่างไสวในโบสถ์วิหารยิ่งในสมัยก่อนบ่มีไฟฟ้าแม่ครับบ่มีไฟฟ้าเทียนพรรษานี่แหละที่จะส่องสว่างไสวคือลูกพระลูกเนนในวัดได้เห็นหน้าพระพุทธปฏิมากรนะครับอย่างงดงามสว่างไสวในฤดูกาลพรรษาไว้สานิมนต์อาจารย์ครับมาเปลี่ยนป้นนานไปกินข้าวน้ำจำข้าวตอนเดี๋ยวจะว่าจะอิ่มไหมพอคุณบาสีมือนี่อิ่มไหมทั้งหมดเจ้าแล้วนะเพื่อบอกให้สถานีมันเงียบยมพ่อยมแม่โอ้ตู้ลุงแบกคนเดียวทำโมเนี่ยตุกหลวงไม่ใช่ตุกหลวง เวลา 12 นาฬิกาตรงพระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้มาพร้อมเพียงกันในสังฆมณฑลที่นี้ตถาญาติโยมนะเราจะได้ร่ำพิธีทางพุทธศาสนานั่นคือการไหว้พระสมทานศีลกล่าวคำถวายทางนี้ทั้งนั้นไอ้ต้มเปลี่ยนลมไปแล้วเฮ้ยผ้าตกอีแม่อีแม่ผ้าตกทางนี้ทั้งนั้นท่านพระอาจารย์บรรยงผอ.สถานีวิทยุของเรานี่ก็จะได้ชี้แจงแถลงไขอาตมาใครได้ทั้งเจ้าแล้วเก้าอี้หนวมนะมาแทนครูบาอาจารย์นี่ตุปีเพิ่นแบกมาพระพุทธโมสังโฆตอนนี้ญาติโยมที่ยังบ่ได้รอเตียนรอได้เนอะนะรอเตียนได้จะลงไปทั้งลุ่มเห็นน้อยก่อนเพื่อได้หันหน้านะท่านใดที่อาหารลงทานเนอะหรือคนขับรถถ้าจะกินข้าวน้ำจ้างก็ตอนไปแตนปีขยมตุเจ้าได้เนอะตีศาลาในวัดนะของกินของอาหารเยอะแยะแล้วใครรับใครนอนง่วงรับง่วงเหงาเห่านอนไปดื่มกาแฟมีแหงได้เนอะดื่มแล้วจะมีแรงนะอภินันทนาการจากคุณทิติรัตน์พรหมบินหรือว่าเจ๊นงเจ้าของสถานีคืนยุ94.50แม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอนะก็ไปเลือกกินเลือกก้อยกันได้บางพวกท่านพวกของห้องลูกบ้านมาเนาะตอนนี้ก็กินข้าวน้ำจำข้าวตอนเนาะใครจะทำธุระส่วนตัวก็ห้องน้ำห้องท่ามี2 ตีเนอะตีนี่ตีปุ้นตีดังในวัดปุ้นนะก็ดูกันไปวันนี้มหาทานคือเรามาร่วมกันเป็น8 จังหวัดภาคเหนือนี้เจ้าธรรมดาจะตาโยมนะจะเป็นมหาทานและถวายทานเทียนพรรษาเนี่ยส่องประทีปนำทางเขาเนี่ยจะตาโยมท่านได้ตีมได้รอก็รอเนอะเพิ่มมาแหม7 กระบอก7 เล่มนะสัตตะแปลว่า7นะตอนนี้แล้วก็ต้นถ่ายจะมาต่อยอดต้นก็ได้อยู่เนอะถ้าไม้มันบ่มีก็เอาแหนบด้วยกันหันเน็บด้วยกันหันเนาะแหนบด้วยกันหันซึ่งตอนนี้ก็ให้พระสงฆ์ครูบาอาจารย์พักผ่อนสักครู่เวลา1 เที่ยงตรงอย่างท่านอาจารย์บรรยงมันว่าจะได้มาพบปะกันที่นี่แล้วจะได้ให้ครูบาอาจารย์เนี่ยได้พบปะสถาญาติโยมคนละ 4-5 นาทีแนะนำตัวใครเป็นใครตั้งใดพ้องอาตมากับยังหูจักไข่แบบนี้นะ อยู่คือใครนี่ก็ยังเคยหูจักไข่เด้อจากนั้นก็ต้องดูแลด้วยกันเด้อในส่วน
กิจกรรมที่เขาร่วมกันเนี่ยเนาะบางสิ่งบางอย่างสตางค์ผิวเข้าใจใบสาวผิว นั่นต้องดูแลช่วยกันเนาะจะตาญาติโยมนี่คือสิ่งที่เฮาท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงพร้อมใจกันมาเปิ้นบอกว่า8จังหวัดภาคเหนือนี่ไม่ใช่ธรรมดานะมันเกินกว่า1,000ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวนี้เป็น2,000ปลายพุ่นเนาะแต่ด้วยอากาศที่บ่ค่อยอบอ้าวตัวใดอาตมาว่าเพราะว่าอาตมายืนบุดอยู่เปิ้นต้นไม้ มันร้อน อีแม่เขาอยู่ในห่มแล้วตะวีพับมือทำงานกระนักเนาะได้เนอใครจะรอเทียนแหมได้เนอเพิ่มเสริมเติมเข้าไปแหม7 เล่มเนาะ7 เล่มอนุโมทนากับโยมแม่สีดาคนงามปนจื่อปนอีหรอได้เอาน้ำปนห้องน้ำอย่างก็น้ำอารมณ์ดีปนห้ามว่ากัญชา น้ำอารมณ์ดีต่อตัวเจ้าฉันเวลาสวดยังทำเมาเนาะเจอได้เนอะนะโยมแม่สีดาเนี่ยเพิ่งจะไปทุกที่สถานญาติโยมเนาะน้ำอารมณ์ดีนะมันใจกี่แล้วใครหัวค้ายุ่งนะอารมณ์ดีเกินเนาะนะท่านใดที่นั่งปืนต้นไม้ก็จะแควนหน่อยนะมันเย็นอยู่ในเต้นก็พอทำเนาตั้งปูนก็มีโอ้นะใครใดที่ใครไปสุมาเด้อน้ำจุ่มตีนจุ่มน้ำห้วยกับปูนเด้อตั้งกุฏิจานมหาชุมชาติปูนน้ำห้วยเย็นนะก็กินอินนำสำลานอย่างอาตมาได้ไปว่าบุญก็ได้ไส้ก็เต็มนะวัดน้องกูเพิ่นก็เอาน้ำเปล่ามาจะทาตั้งหลายเอามาหูหลายตีหลายตางเนาะกูว่าอาจารย์ก็ได้ฉันได้อย่างจะกี้เพิ่นก็ถวายเงาะมาคนละถุงตนละถุงจะควายมั่วอีนะต่างเมืองฝางเพิ่นก็ข้าวต้มข้าวควายข้าวต้มข้าวอย่างขนมอย่างตะกี้เพิ่นจะมาลืมจื่อไปเนาะ แล้วก็จะไปลืมเนอะกำหนดการที่เขาฟังทางวิทยุที่จะไปถวายเตียนเก้าวัดที่วัดพระบาทอุดมนะก็จะได้ไปร่วมกันแฮมเนาะดูวันเวลาแต่มาก็ลืมลางเหตุบันตารางมันก่อนจากนั้นวันนี้เขาเอาวันนี้ให้จบก่อนกิจกรรมเขามีถึงรอบบ่ายนะเขาก็จะได้หูจักบางผู้บางท่านบ่เคยได้ยินเสียงสัญญาณมาถึงใจเมืองปานนี่สัญญาณอาตมาถึงนะใครหันคนที่โทรไว้อาตมาหาอาตมาเนี่ย2-3 คนเนี่ยนะก็แนะนำตัวหน่อยเนอะนะบดีครูบาศรีหมื่นมานี่ละก็ติดโทรไปในรายการธรรมะก่อนนอนก็มาแนะนำตัวปะหันหน้ากันหน่อยจะได้หูจักมักจีกันเนาะนะแล้วในส่วนของกิจกรรมต่อไปก็จะมีของเยาวชนตัวเขาก็จะแบ่งเวลากันเนอะอาจารย์มาเจ้าแก้วพระครูปริรัตนโชติกับบริหารเวลากันเนอะนะนิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ตุรุงแดงเจ้าวาดวัดแม่ของไข่นี่ออกรายการเจ้าแจ้งก็ออกแล้วนะออกรายการอยู่ที่วัดแม่โป่งวัดแม่ของไข่ดอยสะเก็ดตำบลแม่โป่งนิมนต์ครับผมขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์องค์เนนจุดโตนจูองค์ที่อยู่ในงานและรับฟังรายการสถานีวิทยุที่ลิงก์สัญญาณกัน8 จังหวัดภาคเหนือตั้งแต่ตี 5มาจนถึงเวลานี้ในสถานีวิทยุเชียงใหม่ลำปางเชียงรายแป้น่านอุตรดิตถ์บางส่วน8 จังหวัดภาคเหนือเนี่ยกำลังลิงก์สัญญาณรายการนี้ฮือท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองตั้งวัดตั้งวาท่านทั้งหลายที่เดินทางมาถึงแล้วยังบ่ได้กินข้าวตอนเด้อขอเชิญไปพอทั้งโฮงทานได้เด้อเปิงใจอันใดก็ว่ากันไปตามนั้นบางท่านก็ห่อมาตัวเปิงไผ่สักคนนะพอมาถึงเวลากูยังเตะห่อเข้าละเพราะอุ้ยสั่งไว้ถ้าถึงทุ่งโป่งคือเตะห่อข้าวนะห้องก็กินกันเรียบร้อยก็อนุโมทนากับหลายๆต้านเนอร์ไผ่ยังเอาขี้ผึ้งไว้ในกระเป๋าอยู่บัดนี้เอาปิกเมื่อบ้านเนอะมาใจเมื่อถึงบ้านเหอะ
กูเป็นว่าบ่ได้รอเตียนด้วยสักคำไม่นะปูจาที่เพิ่งไว้ตะเมินละเขียนชื่อเสียงวันเดือนปีเกิดไว้เรียบร้อย แต่บ่ได้เอาใส่หม้อข่างสักกำไม่นะบัดเดี๋ยวนี้เอาไปใส่ได้เลยเนอะเปิ่นรอกันฮะละกรรมการวัดตุ้งโป่งนำโดยผู้ใหญ่บ้านวยาวัจกรก็เดียวฮือไปเสาะหาแป๊บขนาด4 นิ้วมาแถม1 เส้นเนอะแล้วเอามาตัดที่โหงครัวยาวเม่นเอาต้นกล้วยเขายัดตั้งก้นมันเอามาตั้งไว้เพื่อศรัทธาได้รอตะกี้ได้แก้ไขปัญหา9 เล่ม 9 แท่งตีตุลุงดอยแป่งมาจากเวียงป่าเป้าเต็มเมื่อเต็มแล้วอาตมาภาพก็ไปบริหารจัดการเสาะหาต่อแป๊บหน้าซีได้มาแถม7 เล่มประเด็นนี้เต็มเหรอมะ97 79เต็ม97 79นะวันนี้วันที่15วันพุธวันที่16ละถ้าเขาเตี้ยวกายเต็มนี่แห่มาละแผงละ97 79จำมันคนเดียวแบบคนเดียวมันเนอะก็เดียวกรรมการเอาต่อเอสซาลอนมาแหมสักเส้นเพื่อมาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปแต่เพราะขี้เพิ่งเหลือนักคนยังมาแบบเสี่ยงเลยเพราะว่าประกาศเธอเปิดมาในช่วงบ่ายมีช่วงเจ้ามีบางคนช่วงเจ้านี่บ่มาเพราะหันว่าพิธีมีช่วงบ่ายก็จึงเอาอันมาเอาขี้เพิ่งมาในช่วงบ่ายมาได้มาในช่วงเจ้าตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิวิตศีละสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายก็ได้เดินทางมาถึงมณฑลพิธีละหลวงพ่อก็ได้ออกรายการวันอาทิตย์เวลากี่โมงวะตอนแรงครับเวลาตอนเมื่อแรงวันติดหลวงพ่อได้ออกรายการตอนเมื่อแรงรอบค่ำหลายตนหลายองค์หลวงพ่อพระครูอย่างก็ศิลาพิรักษ์ วัดสายมูลจำก็ตั้งป่ายท่านเสน่กาหลงก็มาละท่านด็อกเตอร์พระครูศิริก็มาละหลายตนหลายองค์ที่เป็นนักจัดรายการมาถึงมาเติงกันที่นี่ละบัดนี้หลวงพ่อพระครูนิวิตศีลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าก็เข้ามาสู่มณฑลพิธีละพระเจ้าพระสงฆ์เขาทุกรูปนะครับถ้าทำภารกิจตั้งนอกตั้งป้างเรียบร้อยแล้วก็ขอนิมนต์ในประลัมพิธีได้แล้วนะครับเมื่อได้เวลาแล้วก็จะประกอบพิธีตามที่ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมได้ได้จ่าไว้เสาะหาที่นั่งจิเจ้าเนาะภัยจะถ่ายรูปตอนนี้มีเวลาอยู่เนอะถ่ายรูปตัวต้นขวตาลถ่ายรูปตัวต้นเตียนซึ่งอาตมาภาพพร้อมโดยท่านพระครูสังฆลักษณ์สุเมธสิทธิวรยาโนวัดห้วยบอนอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ตุลุงอ๋อยวัดดอยจอมพอได้บริหารจัดการต้นเงินเอาไว้ตั้งไว้ส่องหน้ากองตาพระเจ้าพระสงฆ์วัดต่างๆอันหลายวัดหลายวาที่จะมาฮับเตียนหมดกัน15 วัดส่วนภัยที่จะเป็นเจ้าภาพเตียนเป็นเจ้าภาพขี้เพิ่งเพื่อไปติดต่อที่กองหน่วยการเต้นทั้งหลายผู้เนอตั้งวันออกวิหารบุญแล้วก็เอามาเปาะมาหอมกันตั้งเพะก็ได้เขาจะรอแถมกรรมการวัดแกวัดกินข้าวแล้วไปเสาะแป๊บเอสซาลอนต่อเอสซาลอนหน้าซีมาแถม1 เส้นเนอเอามาตัดเส้นไหนเม็ดแล้วก็ต้นกล้วยเขายัดปืนเอามาตั้งละมัดไว้ศรัทธาจะได้รอต่อไปแถมตอนนี้ท่านทั้งหลายที่นั่งนี้สวามกระเป๋าสวามถุงเสื้อกลัวว่าขี้เพิ่งจะอยู่ในหันลืมไปนะเพื่อเมื่อถึงบ้านติดไปถึงบ้านแล้วกูจะไปรอไหนนี่วัดเฮาก็บัดจัดเถอะนะให้ลองสวามหมดเด้อให้บัดได้ให้ได้หอมเด้อก็ไปทางปุ้นเด้อแถมสักกรรมก็จะได้ปะ
พบกับพระคุณเจ้าพระนักจัดรายการหลายๆรูปหลายๆตนที่ออกอากาศทางสถานีวิทยุตอนนี้ท่านอาจารย์สาธิตมานี่ละนิมนต์ท่านด็อกเตอร์ท่านสาธิตอู้กันพระครูศิริโอ้นิมนต์ครับอาจารย์สาธิตนะสภาเอามาเพลหน้าเพลหลวงอาจารย์นิมนต์หน้าเพลนิมนต์เอาไม้มานี่ก่อนนิมนต์ทางหน้าเพลไม่เบาเขาต้องโชว์หุ่นกันอาจารย์สาธิตเป็นล้อสภาอย่างพิวัตรก็ลืมชื่อฮันนิมนต์เนอะนะอันนี้โอ้นี่เป็นผู้ที่สุดยอดอาจารย์สาธิตบางพวกท่านคงจะมูจักพวกท่านคงมูจักอยู่นะเป็นพระหนุ่มพระน้อยที่กิ่งนิมนต์ครับอาจารย์สาธิตครับนะครับถวายความเคารพพระเถรานุเถระครูบาสังฆะที่เคารพยังสูงทุกรูปเจริญสุขสวัสดีพี่น้องศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมกินร่วมทานกันในวันนี้ก็คนกูท่านวันนี้เป็นงานบุญที่วัดได้จัดเพื่อวัตถุประสงค์สองอย่างก็คือ1เพื่อระดมทุนในการช่วยเหลือโรงเรียนขนาดเล็กก็คือโรงเรียนบ้านตุ้งโป่งที่นี่คือการศึกษากับลูกกับหลานสืบไปตั้งหน้าอันนี้เป็นเรื่องแรกวัตถุประสงค์ที่2ก็คือสนับสนุนสถานีวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ให้ออกอากาศให้พี่น้องได้ยินได้ฟังน้ำทำคำเสียงของครูบาอาจารย์ตลอดไปตั้งหน้าบ่เฮือมันยุบมันยั้งวันนี้ที่นี่ก็เลยเปิ้นบอกว่าวัดคือแหล่งร่วมงานประสานมิตรวัดเป็นแหล่งร่วมจิตผลิตกุศลวัดเป็นแหล่งร่วมงานการมงคลเชิญทุกคนร่วมวัดพัฒนาเขามากันที่นี่มากหน้าหลายตาหลายที่หลายตางมาเพื่อมาพัฒนาที่นี่ท่านใดที่ยังไม่ได้ไปบูชาเตียนเอามาหล่อก็เชิญเนอะไปร่วมบูชาท่านใดที่ไม่ได้ไปร่วมทำบุญก็ไปทำบุญตลอดจะดึงไปไปพบครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการวิทยุแต่ละรูปแต่ละตนแต่ละองค์ที่เฮาชื่นชอบที่เฮาติดตามภาพฟังอยู่ไปร่วมบุญกับเปิ้ลวันนี้เป็นวันที่เป็นมงคลเพราะว่าเฮาได้มาร่วมกันการรอเตียนเข้าพรรษาเป็นเครื่องมือในการให้พุทธศาสนิกชนนั้นได้มาปะกันได้มากินมาทานกันถ้าบ่มีงานอย่างอี้เฮาก็บ่รู้ว่าจะมาปะกันอย่างใดเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันดีที่สุดถึงแม้ว่าอากาศมันจะร้อนน้อยนึงถึงแม้ว่าคนจะนักจะหลายพยายามรักษาใจให้บริสุทธิ์เปิ้ลบอกว่าใจใส่เป็นบุญใจคุณเป็นบาปต้องรักษาใจให้เฮาใส่อยู่ตลอดเวลาไปเอาเข้าที่ห้องตาลเหลือน้อยเดียวก็จะไปโคตรเตื้อเปิ้ลมาแซงหน้าก็จะไปโคตรเตื้อเปิ้ลมาลู่ไปก็จะไปโคตรเตื้อเฮาบ่มีที่นั่งก็จะไปโคตรเตื้อญะใจฮื้อใสญะใจฮื้อสบายเนี่ยอย่างที่อาตมาภาพบอกใจถ้าใส่แล้วมันจะเป็นบุญใจคุณจะเป็นบาปเพราะนั้นพุทธศาสนิกชนในฐานะที่เฮาเป็นชาวพุทธเป็นผู้ที่ศึกษาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าต้องพยายามรักษาใจของเฮาให้บริสุทธิ์มันยังว่าร้อยป้อปันแม่หมื่นสถานที่แสนวิธีเลี้ยงคนมันต่างกันใจมันต่างใจอยู่ในหน้าอกเหมือนกันแต่มันต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใจให้จุ่มคำเดียวเฮาจะได้กินได้ทานได้ร่วมทำบุญกันวันนี้ต้องอนุโมทนาบุญกับพี่น้องซึ่งมาจากหลากหลายพื้นที่8จังหวัดภาคเหนือตอนบนบอกว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางแป้น่านพะเยาเชียงรายแม่ฮ่องสอนมากันนักมากันหลายมาเพื่อวัตถุประสงค์2อย่างก็คือ1สนับสนุนการศึกษาของโรงเรียนวัดบ้านตุ้งโป่งตำบลเมืองปานอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง2เพื่อมาสนับสนุนสถานีวิทยุวิไลสงฆ์นครลำปางให้มันตั้งอยู่ให้มันไปตั้งหน้าบ่ให้มันยุบมันหายไปซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยพลังของพี่น้องเนอะแล้ววันนี้ครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการวิทยุ
แต่ละรูปแต่ละตนแต่ละองค์ได้มาหันอย่างอี้แล้วก็ดีใจหันอย่างอี้แล้วก็มีความสุขที่พ่อแม่พี่น้องได้มาร่วมบุญกันอย่างมากหน้าหลายตามาเพื่อน้องว่าปีหูสองน้องหูหนึ่งพริกมีบ้านเหนือเกลือมีบ้านใต้ข้าจะใครมีบ้านพี่บ้านน้องมาช่วยกันตุ้มมาช่วยกันเป้ามาช่วยกันยูกันทรงเพื่อกิจกรรมของเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชามันคงอยู่และดำเนินต่อไปและเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไปอันนี้เป็นบุญอย่างหนึ่งที่หมู่เฮาทั้งหลายได้มาร่วมกันทำ สาธุโยมแม่อนุโมทนาบุญกับโยมแม่นะสาธุอนุโมทนาบุญกับแม่จัดหนักเน้อนะสาธุได้มาร่วมบุญกันเอาละท่านผู้ฟังแห่มสักกรรมหนึ่งท่านผู้ฟังตั้งจิตตั้งใจให้สุขสงบเดี๋ยวเราจะได้หูจักกับพระนักจัดรายการวิทยุแต่ละรูปแต่ละตนแต่ละองค์ซึ่งเดียวกำหนึ่งท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นจะได้ประชาสัมพันธ์ให้กับหมู่เฮาทั้งหลายได้หูจักแล้วก็ได้พิธีเข้าสู่พิธีห่วมกินห่วมตานกันต่อไปขอเจริญพรสาธุอาจารย์สาธิตนี่คนหนุ่มไฟแรงน่ะแซงคนเท่า ต่อไปกราบกราบนิมนต์ท่านด็อกเตอร์เนาะนิมนต์ครับผมก็จะสุมมาจำจืมได้อยู่มจรลำปางจะตาลำปางคงจะหูจักมักจีกันดีเนาะอันนี้ก็ท่านด็อกเตอร์นี่ก็คนหนุ่มนะไฟแรงเหมือนกันนะก็ถือว่าเดี๋ยวฉันแนะนำตัวสักหน่อยเนาะถ้าทุกท่านมีนามวัดแจก็จะดีนะเนาะนิมนต์ครับกราบนิมนต์ด้วยความเคารพนะครับหลวงพ่อเจ้าหน้าอำเภอนิมนต์ครับขอถวายความเคารพมายังพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าที่เคารพเป็นต้นเป็นประธานขอถวายความเคารพมายังพระมหาเถระพระเถรานุเถระพระนักเผยแผ่ที่จัดรายการสถานีวิทยุคลื่นสีขาวก็ดีคลื่นลำปางก็ดีขอเจริญปอนมายังคณะศรัทธาพุทธศาสนิกชนคนดีทุกท่านซึ่งก็เป็นแฟนรายการFC สถานีวิทยุคลื่นสีขาวเป็นหลักแล้วก็คลื่นเครือข่ายเป็นต้นว่าคลื่นสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง FM 106.5คลื่นวัดฝ่ายหินก็ดีFM 104.5วันนี้เฮามากินหอมตอมม่วนมาผสมจุ่มนุมกันณวัดตุงโปงแห่งนี้อาตมาภาพก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมกิจกรรมกับคณะศรัทธาทั้งหลายวัดตุงโปงตำบลเมืองปานอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางก็อยู่ตั้งไหนเพ่นแต่ก็ได้หันศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ปากันมาโอ้กระจืนอกจืนใจแล้วก็ขออนุโมทนาตีได้ติดตามรับฟังอาตมาภาพพระครูสิริธรรมบัณฑิตพ่องก็เคยได้ยินได้ฟังรายการอย่างก็ รายการสิริธรรมกำเมืองพอ5 โมงแรงขึ้นต้นรายการมาก่อย่อหัตถาวันตากราบนบตันตีเคารพคนฟังทั้งหลายญาติพี่น้องเพื่อนป้องสหายสาระบรรยายมีหลายบ่น้อยสิริธรรมกำเมืองจ้าลิลำถ้อยขอเชิญฟังกอยเตอครับอู้จวนมวลใจบ่ได้ลี้ลับสำเนียงสิ่งอันล้านนาอนุรักษ์ไว้เรื่องของภาษาเจิญมวลประชาตกเหนือออกใต้เอกเฮามาประกันทุกวันฮือได้เวลา5 โมงเย็นเปิดวิทยุเฟซบุ๊กฮือเห็นเนอจีบานเย็นหนอเน่าเอาละ ยาวกว่านี้แหมก็ถ้าสถาได้ยินแสดงว่าพ่อครูสิริธรรมบัณฑิตมาแล้วแต่บางคนก็อย่างเดือนที่ผ่านมามิถุนายนนี่ก็หายไป เกเรห้องด้วยเนื่องจากว่ามีภาระมันเปิดเทอมใหม่เนาะต้องไปสอนหนังสืออย่างตัว5 โมงแรงนี่มันจ้วนขนาดเวลาเลิกงานจากวัดไปตีวิไลสงฆ์มาวัดนี่ก็30 กิโลแม่กว่าจะถึงเนี่ยบางทีก็รุ่นอยู่เหมือนกันไฟแดงนี่มี7 ตี
จากเกาะคาไปวัดมิ่งเมืองมูลนี่นะบางเตือกกะตันห้องบางเตือกกับบตันห้องขอสุมาอภัยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาเจ้าวาดวัดปักตังเจริญท่านพระอาจารย์พระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจผู้อำนวยการคลื่นวัดฝ่ายหินก็ดีแล้วก็คลื่นวิไลสงฆ์นครลำปางติดได้ให้โอกาสพระครูสิริธรรมบัณฑิตได้มีโอกาสออกรายการวิทยุมามาจามาพบปะกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็จะได้ก็ฝากติดตามรับฟังกันเนาะทุกๆรายการนะครูบาอาจารย์เปิ่นก็มีความทุ่มเทเสียสละบ่มีเงินเดือนเงินดาวอันใดสักอย่างแต่อาศัยกำลังใจของศรัทธาท่านผู้ฟังติโทรเข้ามาในรายการอันนี้แหละคือเป็นมูลค่าตีนับบ่ได้ศรัทธาทั้งหลายมันมีนักกว่ากาจ้างรางวัลกันเนอะติศรัทธาโทรมาแต่ละครั้งเนี่ยนะบางคนก็ค่าฟังนะที่บ่ได้โทรมานี่ก็มีนักเนี่ยมาปะกันที่นี่เนี่ยศรัทธาไอ้แม่ก็มาบอกว่าโอ้ไอ้แม่ฟังอยู่เนอะแต่บ่ได้โทรเป็นกำลังใจให้ตู้พระลูกเน้นทั้งหลายเนาะให้รายการเฮาเนี่ยได้พบได้ได้จ๋าได้พบอยู่กู่กับศรัทธาฟังตู้เจ้าก็มีกำลังใจในการออกรายการอยู่กู่กับขันเอี้ยไปตลอดวันนี้มานักมาหลายมานักเหลือหน้ารัฐสภาก่อนวันนี้นี่นะอนุโมทนาใจชื่นใจบ้านครูบาอาจารย์ก็ดีอกดีใจก็ขอเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันใจอีแล้วก็ขออนุโมทนาศรัทธาหลายๆผู้หลายๆท่านได้สนับสนุนขึ้นวิทยุเพื่อการศึกษาวิไลสงฆ์นครลำปาง FM 106.5 หลังๆมันนี่ก็โดนเบียดอยู่ ขึ้นตั้งจังหวัดแห้งเหลือย่างฮือศรัทธาบางพื้นที่บางห้องกระโทรเข้ารายการบอกว่าโอ้วันนี้มันเป็นจะได้ขึ้นมันบอกใครชัดอีแม่กระท่าฟังอยู่กลายเป็นขึ้นตั้งที่อื่นมากวนไปเหียก็จะพยายามปรับปรุงแล้วก็อนุโมทนาติได้บำรุงการน้ำกับไฟเพราะว่าเขาก็บ่มีงบประมาณตีประจำก็อาศัยศรัทธาติได้ให้ได้หอมกันเนี้ยเป็นบำรุงการน้ำกับไฟของวัดบุญยวาสวิหารกันก็ขออนุโมทนาขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะที่มาในวันนี้อยู่มีใจไปก็มีโจกมีลาภพาแป้ข้าศึกศัตรูทั้งหลายอยู่จุ่มเนื้อเย็นใจปราศจากเสียงยังเคาะเข็นเว้นภัยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาหิมากล้าขึ้นไหลหล่องต้องบันแค่วขาดปลอดภัยเกิดสิ่งอันใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเตินสาธุท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตดลด็อกเตอร์จากมหาจุฬาลงกรณ์ลำปางเนาะต่อไปในช่วงนี้ก็จะนิมนต์พระสงฆ์ข้าเจ้ามาอู้จ่าเรื่อยๆจนก็จะได้สัญญาณจากอาจารย์บรรยงตะกี้ท่านพระครูปริรัตนโชติว่าจะได้หึ่งละอ่อนมาสวดมนต์เดี๋ยวขอช่วงหนึ่งเนาะอาจารย์นิมนต์ครับผมกับมุ้งสุมมาเตอเปิดบ่มีชีตของผมเนาะคณะหลวงพ่อรักษาการเจ้าหน้าตำบลผมยังมู้จักนะนิมนต์ครับคนละเล็กละน้อย5 นาทีไผเกินปั๊บนิมนต์ครับแนะนำตัวอู้จ่าตัวเนาะครับครับโล1 2จับใจแห้งฮือเน่งใจกาจับใจครูบาฮือจับให้ใจพ่อน้อยจับใจมห่อฮือจับให้ใจมตันจับใจปกกำนันฮือตันให้ปกแก่บ้านก่อนว่าจับใจหนานฮือจับให้ใจน้อยจับใจเบาน้อยฮือจับให้ใจสาวจีเหรอ น้ำเปิงเหือเสือเปิงโคตุกโตเปิงผาจักาเปิงก็ไม่ขึ้นเหนือหล่องไตเปิงโลดเปิงล้างแกงจางเปิงบุญเกือขี่เหือเปิงบุญไม่ทอตักน้ำบอเปิงบุญกันเหี้ยวเป็นเปี้ยวกับเปิงบุญยาถ่ายคนอูจะอยู่ได้กับเปิงปะอาสไหลบุญคนฟังเห็นเหรอยกมือ10 นิ้วตังกิ้วเกษานะครับเนอไว้มหาเถระจุโตนจุวละองค์จากนั้นเจริญพรศรัทธาบรรดาเจ้าป่อนายแม่เจ้าปีนายน้องปีปานาอาศรัทธาทั้งหลายตึงยิงตึงใจคิวเว้าคิวเซิง
ไว้นี่ถึงนั่น มาทุเจ้าวันนี้เขาก็มาปะมาพบกันในงานหล่อเตียนภาษาอัตมาภาพพระดนุพลมุนีวังโสวัดห้วยแหนกุเตือเขาจะออกรายการกับประมาณสัก6 โมงนะหลังจากเขาลบธงชาติแล้วถึงทุ่มก่อนพระอาจารย์สนีกาหลงนะครับวันนี้เขาก็ได้มาเจอกันในวันนี้แฮมเตือหนึ่งวังเตือวันการนี่จะมากู้กับพระอาจารย์สนีกาหลงถามตอบปัญหาธรรมะบางเตือเขาก็เป็นคนถามพ้องบางเตือเปิดก็เป็นคนถามห้องกระเตดกู้กันมาตั้งแต่สมัยใดสมัยเดิมมั้งเนาะแต่เขาจะรอกว่ามันน้อยหนึ่งนี่นะฟอเถอะรอมล้อบางคนกับใครหันหน้าหันตาหรอตะกี้ฟ้องกับไปฟอหน้าฟอตาได้ยินเสียงตัวเอาตัวเบิร์ดวะเออหรอได้ยินเสียงไปหลายรายการละไปหลายเตือละขลังหามาหันหน้าฟอแล้วกระถามเป็นยังได้ฟ้องอีแม่ฟอหน้ายังหัวหมูเลี้ยงผีอะวะยังมาเขียมตีเฟียกได้เขียมตีเฟียกว่าเอาไปเตะหัวหมูเลี้ยงผีบุตรก่อนวันนี้เอากลับมาอยู่ในรายการกระแซมมาอยู่ติฉุงติกิ่งคำหนึ่งเปิดการเข้าไว้ตั้งบนเหียแล้วคนจะขึ้นมาเขาแต่ละคนก็ยากนี่กลัวจะขึ้นมาหาฟดได้กับพอดีอินดูเสตียตะกี้เขาก็โลนลงไปหาเปิ่นพ่องคนเดี๋ยวเปิ่นจังโทรหาออกรายการกูเตือเปิดกันโรตัวเองมาเขาวันนี้ตักถามกันเดี๋ยวนี้พระอาจารย์สนีกาหลงกับมาเนี่ยมาใกล้ๆกันนี้อู้กันนี้ถึง2 คนเนี่ยมาฟอเตอร์เนี่ยอาบน้ำเหม็นขี้แห่ไม่เขข้าไก่ไพลุงโอ้ก็มาใกล้ๆกันเนี่ยก็เป็นหยังกูเตียยังเดียเลียนี่ก่อนย่ำว่าหยังครับถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูพระอาจารย์นักจัดรายการทุกรูปทุกท่านโดยความเคารพและขอเจริญสุขเจริญสีเจริญมีเจริญไว้เจริญจิตเจริญใจไปโดยศรัทธาอีพ่ออีแม่ตั้งหลายมันว่ามันรออีแม่ฮอตแข่งหมอกขืบเนี่ยนวดกำโกนฮอตตอกลุ้นปันนี่ตามาอวดไปได้จะได้อันถ้าว่าโกนได้ถ้าโกนนี่มาหวานทันทีเหรอพอคนเขามันนาตาดีเหรอมันต้องมีอย่างมาบดบังอย่างสักหน่อยนี่นะหมาขี้แพมจะยกหางคือมันโอ้กับใครจะไปยกคือมันยังลงยกของเราแง่งใส่จอตีเด้อมั้งเฮ้ยอีปอยแม่ตีได้ปะได้ปอบนี่คืออาจารย์ดานุพลนี่หรอครับหรือตุปีแก้วเก๋ครับอันนี้สักนี่เสน่ห์การหลงหรือห้องต้อม100 โลน้ำหนักมาไปกิน100 กิโลบุญครับวันนี้มีงานหล่อเตือนหล่อเตือนตะกี้เขาโอเป็นละกรรมนะถามพดหน้าพดหลังตะกี้แม่นเสียงมันกวนกันมันจะไม่ได้พดอย่างฟ่องก็จะมาไหวพระฟ่องก็จะสวดมนต์ฟ่องกับฟ่องกับปั่นปอนมันก็ธรรมดาตามงานป่วยหลวงมันก็ต้องมีอุปสรรครอครับอันนี้จดหมายกอมกะลังเปิดไล่ออกเฮ้ยกะคนเกิงตากเนาะอีแม่เนาะฟ่องยุนร้อยฟ่องยุนลุ่มร้อยบนร้อยอ่านพอว่าจะได้เปิดเขียนมาเปิดเขียนว่าจะได้เนี่ยโอ้อันนี้เป็นคาถาแหละปุจจะหาตีใครหาตีให้ตุเจ้านั่งขอให้จัดเก้าอี้ให้ตุเจ้านั่งนี่หรอเอามาเลี้ยงอย่ามันหดน้ำหัวปีใหม่นี่เนาะปูที่ตัวหลังหันหน้าห้องนั่งโคตรสวายคำปืนนี่บ่นั่งดีกะระวังเนอะแซมพองนั่งตีสูงพองอยู่ตีต่ำอย่าอย่างทุกปีนี่เปิดหันกันเกิดมาต่ำลูกแม่นะแต่ผมนี่ล่ำเต้นบ่นี่ก็ยังว่านะตัวเอามาหนักลำไปหรออันนี้คณะวัดใดหมู่มานี่เนอะไวสาจุโตนจุวลงไวสาดอยสุเทพโอ้ไวสาเนอะครูบาอาจารย์เจ้าเฮ้ยตัวพี่โคตรตีให้บนก่อนคนดอยสุเทพเข้ามาครับตัวเป็นทางนี้ครับอันนี้เอาเก้าอี้สีอ่อนฮอตแล้วว่ะมือเขากระตัวหวานอย่าตัวหวานตะกี้ญาติโยมทั้งหลายวันนี้เขาก็ได้มาปะอัตมาภาพกับท่านพระอาจารย์สนีกาหลงนะครับซึ่งได้มาจัดรายการบางทีก็ได้กู้กันพ้องบางทีก็มาคนเดียวพ้องนะครับพ้องยังว่านะคนนักนะพระอาจารย์ก็ใจดีดูขนเก้าอี้มาเฮ้ขนเก้าอี้มาเฮ้ไปสาเด้อครับเนอะเปิดเฮ้คน5 นาทีอย่าตัวพี่2 แบ่งเกินขนาดได้2กับไหนพอจะแบ่งเกินตัวกติเอาตั้งไหนเอา2ให้ตัวลุงไปถ้าว่าได้2จะไม่จะปั่นได้หมดนั่งแล้วเนอะนั่งดีๆต้องตัวมือเศร้าลูกเน็บแล้วแน่นอนกูเรียกบัญชีโมยก่อนนั่งดีมาตากไงแล้วนี่กับเดียนดับหูเดียนเป่งมาสดมานี่เนอะตีเมดได้ยินเสียงกูเตียน่ะเนี่ยหญ้าอมลาป่าแห้งนะที่ว่าเสียงตู้เจ้าเสียงปอดใจเสียงไม่ยิงตู้เจ้าตัวเนี่ยห้องเก๋ซิบเสียงนี่มันมีไผ่หรอออกรายการเก่าคนเดียวบางเตียกับพวกใครหัวตัวเก่านะป้าโต้มอย่างกูไปยังผีบ้าเอกะบึดเสียงยิงบึดเสียงใจจะเป็นได้ใจด้วยกันทันหมดตัวพี่ไม่อุ้ย
ไม่อุ้ยวันนี้เปิดรอเตียนในวัดตรงโปงเข้าไปด้วยกันปะวันนี้เปิดรอเตียนวัดตรงโปงไปด้วยกันเปิดประกาศวิทยุถึงวันไม่อุ้ยก็ฟังอย่า เปิดคืนเฮียนกะ ไปคืนเฮียนที่ไหน คน รอเตียนรอเตียนไปฟอเฮียนไป ปอกล้าของเก่าก็ซื้อเฮียน นะอันเนี้ยสถานทั้งหลายเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้อันตั้งรายการเพื่อยังว่าเราค้นบุกกันนักเพื่อจะจัดให้เขาได้อูได้จ่าปุ๊บปะกับศรัทธาเจ้าบานเจ้าจองในระยะเวลาช่วงระยะเวลาหนึ่งเพราะเดี๋ยวเห็นสักบึดหนึ่งตั้งผู้จัดรายการฝ่ายเมืองลำปางเขาก็จะมีแฮมหลายรูปอยู่นะที่จะเข้ามาต่อมาอูมาจ่ามาพันละนาด้วยกันนี่สำหรับผมอาตมาภาพเนาะกับท่านพระอาจารย์สนีกาหลงอันนี้จื่อเสียงบนดังกว่าเขาหน่อยนึงเพราะว่าปุ่นจัดรายการก่อนเขาไวิสาครับท่านอาจารย์มหาครับเกิดป้อมใส่เอ็นดูดนั่นนะก็ฮะพอฝอมบดดูเล่งงามเนี่ยพระอาจารย์ก็เตียงหันบรรทุยกว่านี่นะครับตะกี้ได้แจกหนังสือไปอีปล่อยแม่อันนั้นบาใจข้าวนะเป็นห้ำอย่างตีละจี้ละออนสวดไปบนห้องสรพันยะเป็นของภาคกลางถ้าอีสานบนห้องว่าถ้าอีสานกับสรพันยะนั่นเนาะสวดสรพันสรพันเหมือนกันแต่ว่าสำเนียงก็คล้ายๆกันแต่ถ้าว่าอย่างก็หมูเกาะขาอย่างก็ที่ปุ่นหยาดน้ำที่ดูเจ้าจังว่ากูเตือนี่เกาะขากะหางชัดกะบานกาดโป่งกาดไตนี่ครับปุ่นม้วนหรอกแม่นก็ดูเจ้าจังเคยได้ยินนี่เปิ้นว่าจะได้บนเพเมตตามวนหรออย่างกับย้อนน้ำตุนนี่สาธุสาธุน้ำตุนน้อยข้าตุนนี่ขอเป็นน้ำหยาดหมายตานตกแผ่นดินดานพุทธาวิเศษตกสู่ต้องเทพเมธรานีขอกรรมสัตย์เยอะมันยังมาค้างเต็มได้มันยังบอกว่ายังปนยังต้านนั่นกูกับจะมายิงแต่มันว่ากำมันหรอปุญยังอันว่าบุญตานางอันข้าไว้แลปูจาตานมาหลายสิ่งขอบุญนี่ยิ่งแผ่พายน่าไปย้ายเนาะนี่ไม่ย้ายเกี่ยวเนี่ยขึ้นสวรรค์จืดๆด้วยพี่ฮะว่าครับจบปะโทเมียเสียงเวลาเป็นผู้หนักะเดี๋ยวเข้าเวลาผมเป็นว้าบวกอะเอาดิลาติเจกตะกี้น่ะเป็นห้องว่าห้ามน่ะเป็นห้ามน่ะกำมวนไปแฮมยังเป็นห้ามศีลห้าได้อีแม่ไปตะกี้นะห้องก็ห้องเขาเปิดฟังแล้วห้องก็เอามาวีคนเหนือก็มีแต่มันหายจากล้านนาเอาไปมันจะมีกามีศีลกันย้อนตอนเนี้ยหนังสือดีเจกไปตะกี้นะหนังสือข้าวไฟได้ฟองนั่นนี่นะบนได้เลยไฟยังได้กำเตียบอกเนอถ้าคนใดมันได้มาเพ่เอาติดูเจ้าตัวนี้นี่มันมีเปลืออันนี้บ้านเฮาก็ต้องควรรักษาไว้ตัวนี้มันหายจากแผ่นดินล้านนาเฮาไป50 ปีแล้วนะครับนี่มันมีประโยชน์หรอครับประโยชน์จะได้ไปอ่านย้ำยุมได้ไปอ่านครับย้ำยุมได้ไปอ่านย้ำมีการมีงานอยู่ห่มได้มีอย่างเงี้ยเอามาวีมีประโยชน์เยอะมากนั่นใจที่สองยังค่าติดนี่ฮะเอาค่าไปวีกับเมาหัวมากะโอ้อดนี่หูตัวกะหูเปิ้ลนักกะพอโทษอย่ามาดำเหี้ยเขาลือก็นึกว่าเป็นภาพเขาดำแม่พ่ออีปอยแม่ปิ่นสีเป็นน้ำเลี้ยวแล้วมาอ่านอย่าน้อยตั้งเก้าความนะตัวปีเนาะว่าไอ้ปอยแม่ลองกำขึ้นมาเด้อถ้าว่าตัวมันน้อยลำไปกะพอไก่เอาเนาะมันจะมีห้ามพระคุณแม่ห้ามศีล5แล้วก็ห้าม12 เดือนเป็งนี่ของคนเมืองเขากับมีเหมือนกันไอ้ปอยแม่เปิ้นอ่านนี่เปิ้นอ่านเป็นมูนะเปิ้นตกวงว่าเป็นมูอย่างกับข่าวอย่างกับเบิกตัวเจ้านี่ครับถ้าคนไหนใครพอกับมีใน YouTube กับมีได้เอาลงสถาบันเฮานี่เคยเอาลงอยู่ถ้าคนมีหลายเล่มอยู่ครับผมลองเปิดหน่อยแม่เนาะเดี๋ยวเพิ่นเคยได้เล่มนึงเด้อใครอยู่ตะปุ่นมาแจกเพิ่นกำถ้าห้ามศีล5มันก็แหมทำน้องหนึ่งไอ้ปอยแม่เนอะถ้าห้ามพระคุณแม่ห้าม12 เดือนเป็งมันก็แหมทำน้องหนึ่งถ้าลองห้ามพระคุณแม่เนาะตัวเป็นเนาะไอ้ปอยแม่เราเอาคืนมาวัดเด้อวาดด้วยกันตัวเจ้าจะวาดจ้าสักหน่อยเนาะลองเปิดไปที่ห้ามพระคุณแม่เนอะจะหันฮันเนอะสาธุโนขอโอกาสไว้วาดด้วยกันเนอะ
คุณพ่อแม่ไทยกว้างกว่าฐานะผืนแผ่นดินหนาผ้าฟ้ากว้างคุณว่าแล้วเนอะเอามาเทียมอ่างบอดเต้าบุญคุณผู้ใดเกิดหนุนบุตรลูกเต้าเปรียบเหมือนพระเจ้าปกหัวห่มงามเพื่อใดโจดจำพี่น้องเจ้าข้าเนี่ยถ้าว่าด้วยมันจะง่ายแม่เนาะถ้าว่าด้วยกันดังๆมันแซ่บม่วนนะบุญกุลเหนือฟ้านักกว่าหินทรายบ่มีอันใดจะเต้าสองเจ้าท่านใดฝ่อเฝ้าย้ำเมื่อแดงนอนแม่นอนแฝงหอมเหงปอปันมึงหยังฮะมึงยำวาดแล้วเปิ้นว่ากันทุดกุ้มมีหนังสือเปิ้นว่าจัดม่วนนี่อีปล่อยแม่ถ้าไปว่านะตกวงว่ากันนะม่วนศีล5มันก็ว่าแหมทำน้องหนึ่งนะตกวงนั่นหยังสอนคนเฮามันจ้องใจก็ตกวงว่ากันสวดมนต์นี่ไม่นี่สวดมนต์แต่น้ำมนต์ไปหนูเล่าขวัญป่าไปเลยปั่นใส่ผ้าขาวกันหมดว่าเล่นได้หรอเป็นแม่ผ้าขาวกันหมดนี่จะว่าไปอย่างอื่นหรอถ้าศีล5มันก็ว่าแหมทำน้องศีล5ว่าจะได้ว่าให้ฟังสักหน่อยอาหางวันตาสามือน้อมไว้ต่างดวงดอกไม้ขึ้นกาบย่อวันแก้วเจ้าตั้งสามเป็นตียึดมันขอเอามาตั้งบนหัวปูจาเจิญหมู่เอาป่อลุงแม่ป้าพี่น้องเจ้าข้ามารวมในงานนี่เป็นโครงการหมู่บ้านศิลป์5พี่น้องตัวนาเจ้าปุตคนไทยเพิ่นจะว่ากันเป็นหมู่อีปล่อยแม่นะเป็นการมันมีนักเป็นกรรมไหวสาพระเจ้าก็มีเป็นกรรมสรรเสริญก็มีนี่จะเป็นถ้าอีปล่อยอีแม่ว่าถ้าเปิดใน YouTube อีแม่ก็พิมพ์เข้าไปว่าห้ามศีล5ก่อนอ่านก็ห้ามเป็ดตาผีก็ได้นี่ครับมีหันหมดห้ามเป็ดตาผีมีเพจจ้อยห้ามวิญญาณบนนะตั้งเก้าหูบนสักน้อยเองก็ตีจ้อยนะตั้งจ้อยนี่จ้อยเลย1 2 3วิญญาณพ่อแม่ฝ่อหาตันพีลูกใจลูกหญิงบ่หามาไปอยู่ที่ไหนบ่เป้จะยือวิดดินวิดมือเป่าว่าพอเปิ้นตั้งหลายหาไปคนซาพ้องกินสองหน้าเที่ยวไปคนที่ได้กินหน้าจูนจึมสายตัวเลื่อนน้ำไหลหลงคอเต้าอันโอ้ยผลดีอินดูอินหิวเหลือเกินยืนปอบ่มันเวลาจะตันกาดแก้วต้องเหี่ยหิมตีนเปิ้นกินขวางแล้วเป็นต้องข้าวต้มสาไข่เก็บมากับเดือนหอนหิวหายกายเป็นเม็ดใสลงคอเจ้าอันกินไปบ่ได้นี่อย่างเรียกพวกเราว่ามายืนเลี้ยงแถวนี้จะล้อว่าข้าวตึงนั่นอันนั้นสอนละพันอันนี้มันจะมีอีปล่อยแม่มันจะไม่ตั้งเก้ามาตั้งกลางตั้งไปเนาะเวลามันก็สั้นอันนี้เป็นสาธิตนึกพร้อมได้เนอะถ้าไข่หันตัวแต่ไข่หันมันแหมยังหนึ่งก็ไปฟังแต่มีไหนกะ YouTube นะท่านอาจารย์เป็นคนว่าแหละ
ศรัทธาบ่ใจผมมาได้ว่าศรัทธานี่ติมาตั้งนานนี่จะหลายคนนี่ไม่ใช่หมวยนี่กับนี้นี่ ว่าแหละ แม่ฆ่าคนขับรถมาวันนี้ มีไหนเหรอ พวกน่ะเผาไม่อุ้ยพุ่น เปิดเอาแม่เปิดมาตัวเนอะวัน ถึ นี้ งแม่ถึงอุ้ยขนมาหมดมีไผอยู่บ้าน มดมีไผอยู่บ้านสักคนสหัสดีนู้นเว้ย นั่นหยัง ฮะเดี๋ยวเขาก็จะหู้กับมีไผอยู่บ้าน ไปอูเหนียวเปิ้นหลายท่านหลายคนละออนก็จะมาร้องเพลงกันน่ะ ต่อไปนะครับสำหรับนักจัดรายการแห่งเมืองลำปางของเฮาตอนนี้มันจะมีแค่ตัวเจ้า2 ตนนี่นะครับมีกี่ตน ยังจะมีแฮมอยู่ ครับ แน่เพราะฉะนั้นต่อไปก็ขอไวยสา ครับ ท่านพระอาจารย์พระอาจารย์สาธิตเนาะนะครับพระอาจารย์ปุ่นอยู่ทางใดจ้ามาปบปะFC จิมเด้อคนฟังรายการจิม พระแล้วกี่ลูก พระแล้วแหละพระอาจารย์สาธิตพระแล้วสามเณรนะครับ สามเณรไอ้ สามเณรไอ้เนาะขอ ที่แจกหนังสือตะกี้ตัวปีเขา นะครับเนี่ยนี่มาแล้วไอ้ยักษ์ ปากมันดีจ้ะเนี่ยกะ มันตุย ตัวปีเอาปั๊บตบปากมันเขา ไปจ้างปุ่นหันปุ่นตัวน้อยแล้วลังแกปุ่นนะ โอ้ยเอ็นดูได้อ่ะ ไว้สาครับพี่เอาไม้ทั้งปีกับไม้ร้อยเลยครับ ยกมือ10 นิ้วกับถวายความเคารพดั่นครูบาอาจารย์นะครับด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ ก็ขอความผาสุกในธรรมจงมีแก่พี่น้องศรัทธาทุกครูทุกคนกูเตียนนั่งอู้หน้าจอคนเดียวเนาะวันนี้มานั่งปะก็จะให้สั่นไปหน่อยเนาะกูเตียนนั่งอู้หน้าจอคนเดียวพอไปพอมากันยังผีบ้าเหมือนกันนะนั่งอู้อยู่หันเนาะวันนี้ได้มาพบมาปะลูกเน้นเป็นตนเดียวของจังหวัดลำปางที่ได้ออกรายการเนาะบุญมีกำลังได้จัดไปเรื่อยๆหายรายการไปได้เดือนไหนแม่นอนอยู่หงยาหันทุยจะนี่ก็เป็นสปะเนาะบ่ได้มีตำแหน่งพระครูกำได้เป็นเจ้าวาดกำได้เป็นตุเจ้ากำได้เป็นเนาะเป็นกะโหลกเป็นกะไพเนาะนอนหงยาได้หลายคืนเหมือนกันก็ได้ออกมากับพักฟื้นอยู่บ้านก็ได้หลายวันปิกมาวัดแหมโยมแม่แก้วโยมแม่พี่สมัยโยมแม่น้อยก็โทรมาหาลูกเน้นมาลังไปตั้งใดจ้าเนาะวันนั้นตั้งตัวละมดไอ้แม่เตรียมสคริปต์เตรียมรายการละมดอะเป็นว่าวัดหมุนคนเดียวเนาะก็ว่าถามพระน้อยนะว่าอันวิหารเป็นอย่างไอ้เนาะยังจะเป็นนอนอยู่หน้าพระเจ้าวันนั้นนะเป็นเมาหัวอสมปุณวัดความดันมี170 ไป180วันนั้นนะมาล่างปุ่งขึ้น200เนาะก็ออกรายการวันอาทิตย์เนาะของสถานีวัดบุญญาวาสรายการธรรมะกับลูกเน้นได้ความเมตตาธรรมจากท่านพระอาจารย์ท่านพระครูศิริธรรมบัณฑิตเนาะแล้วก็ท่านอาจารย์หลายองค์นะครับได้ให้โอกาสตัวลูกเน้นได้มาอู้มาจ๋าที่แรกว่าจะบ่ได้มาเนาะจะโอนทำบุญมาฝากท่านอาจารย์เป็นมาศรัทธาเพิ่นก็โทรไปไข่ปะนะลูกเน้นเนาะเดี๋ยวนี้ได้มาปะละเนาะเป็นตัวเป็นตินละอันนี้นะโยมแม่แก้วนี่เปิ้นซ้ำอยู่บ้านกาดปงแกงเฮ็ดหอบไปส่งที่วัดแต่ซ้ำวันนั้นนะแกงเฮ็ดหอบได้สักติดนะแม่อยู่โรงพยาบาลได้ติดเหมือนกันกินเฮ็ดหอบได้ติดเนาะอยู่โรงยาได้ติดวันนี้ได้มาปุ๊บมาปะกับอีปออีแม่เนาะในวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนนะครับเนื่องเพราะว่ามีหลายท่านหลายคนอยู่เปลี่ยนกันอู้เปลี่ยนกันจ๋าเนาะจะได้ขอนิมนต์ท่านอาจารย์จันวิโรจน์นะครับน้องหลวงพ่ออาจารย์พระครูครับนิมนต์อู้พบปะกับศรัทธาอย่างกับในน้ำนักเผยแผ่ของลำปางครับหลวงพ่อนิมนต์ครับเนอะเปิดบกนิมนต์ตังลำปางจบก่อนครับกิจกรรมเปิดบกมือบายบายแล้วครับเปิดบายบายมาแล้วครับต่อไปขออนุญาตเอาตังตุเจ้าจบก่อนแล้วก็เดี๋ยวสัญญารอกรรมเนาะกูเดียวลำปางวดแล้วเนาะเน้นเนาะเน้นกว่าตุเจ้าเอาสาธุนิมนต์อาจารย์มหาสมชาติวัดหนองยาวครับอาจารย์มหาสมชาตินันทมิโกวัดมหาหนองยาวอาจารย์สมชาตินิมนต์ครับจี้ขี้ข้างมาหน่อยกะนิมนต์ครับพบป้าหน่อยครับพบป้าหน่อยครับนิมนต์ครับขาใจทำเวลาจะไปอายจะไปอายเฮาใจอายเฮาเป็นพระนอนนิมนต์ครับเอานี่ออกเนี่ยขอกราบกราบไหว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้า
ที่เคารพเป็นอย่างสูงตลอดจนถึงครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพก็เจริญพรศรัทธาญาติโยมเนอะอาตมาภาพก็พระมหาสมชาตินันทธรรมิโกเจ้าอาวาสวัดหนองยาวเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเนาะศรัทธาญาติโยมก็ถามชื่อมหาสมชาตินี่มันมี2 ตนด้วยกัน ก็คือว่าอาจารย์มหาสมชาติเจ้าวาดที่เนี้ยนะแต้มคมเนาะครับอาตมาภาพนะพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกวัดหนองยาวมีเป็นมหานะชื่อเหมือนกันในปล่อยแม่แต่ว่าฉายานี่ก็คือคนละฉายานะเพราะฉะนั้นก็อีปล่อยแม่บางคนก็มาตักอาตมาภาพท่านอาจารย์มหาสมชาติไปเดินธุดงค์มาได้ละเนี่ยอาตมาแบบได้ไปเดินเตียวธุดงค์อย่างว่าอาจารย์มหาสมชาติเปิ้ลนี่เนาะอาตมาก็อยู่เวียงป่าเป้าจัดรายการสถานีวิทยุทุกวันเสาร์นะเวลา6 โมงเจ้าจนถึง7 โมงเจ้าเวลาใหม่ก็เป็นทำปื้นเมืองทำกำเมืองอย่างต่างๆนะสถาญาติโยมก็ติดตามทั้งสถานีวิทยุเนอะอีปล่อยแม่เนอะวันนี้เนื่องจากว่าเวลามีบัดนักบหลายเนาะขอคบปะกับสถาญาติโยมแต่เพียงแต่เนอะขอเจริญพรเดี๋ยวสละปัญญาปัญจท่าอยู่ก้านิมนต์อาจารย์สมานเอาละครับบอกนิมนต์ตังได้รอครับมาท่านพระครูตนได้ว่างนิมนต์นะครับอาจารย์วันชัยนิมนต์ก่อนมาพระครูสุเมธก็ได้มาเบาเตือต่อไปสวดกันครับอ่อนสวดเอาละนั่งรอละต่อไปจะเอาไม้ไปขึ้นอ่อนสวดมันเพ่ปอกลไปกลมาเลยเขาย่ามหมดแล้วนั่นดอกต่อไปงานตกงานอาตมาขออย่าใช้ไม้สายนะตอนนี้ตั้งปนานปุ้นทำปนานตั้งปุ้นยศเสียงเลยดื้อเครื่องเสียงห้ามทุกอย่างฟังอย่างเดียวตอนนี้นักเรียนนักศึกษาขยับมาลูกตั้งปุ้นมันฮ้อนขยับมาตอนนี้จะไปสวดธรรมะสวดธรรมจักรอย่างเดียวก็ว่าไปรอฟังปนานนาคนอกก็ช่วงเวลานี้ตั้งปุ้นของเงียบเลยนะถ้าทายาโยมตั้งใจฟังเนอะกลุ่มละอ่อนซึ่งเป็นรากเหง้าของประเทศเป็นรากเหง้าแห่งพระพุทธศาสนาถ้าละอ่อนเหล่านั้นบ่ได้สนใจงานวัดบ่ได้เข้าหาพระเจ้าพระสงฆ์พระพุทธเวทีละอ่อนก็จะห่างไกลจากวัดไปละอ่อนบ่ได้ฮู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ่ฮู้จักวัฒนธรรมการนำละอ่อนเข้าไปใกล้ชิดศาสนาและวัฒนธรรมถือว่าเป็นการคัดเกลาละอ่อนเยาวชนเหล่านั้นคือมีคุณภาพยิ่งขึ้นละอ่อนจะลดความก้าวร้าวรุนแรงละอ่อนจะมีสัมมาทิฏฐิละอ่อนจะฮู้จักบุญฮู้จักกุลฮู้จักพ่อจักแม่วัดวาศาสนาพี่น้องท่านทั้งหลายที่สำคัญที่สุดละอ่อนเหล่านั้นถ้าใกล้ชิดวัดวาศาสนาเขาจะฮักบ้านฮักเมืองฮักชาติพันธุ์ชนเผ่าของตัวเก่ากลุ่มละอ่อนในวันนี้เป็นกลุ่มละอ่อนยุวพุทธที่สัมพันธ์ที่ช่วยเหลืองานพระพุทธศาสนาโดยประเด็นต่างๆได้ร่วมงานเครือข่ายกับปน้อยปนานในนามสภาวัฒนธรรมชมรมน้อยนานพุทธสมาคมที่สำคัญอย่างยิ่งคือละอ่อนได้ร่วมเวทีใหญ่คือวิธีการสวดธรรมจักรท่ามกลางมหาสโมสรของพระสงฆ์สังฆะในพุทธมณฑลจังหวัดเชียงรายในนามสมาพันธ์ส่งเสริมและพิทักษ์พระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงรายนับเป็นพื้นที่ล้านนาที่ละอ่อนได้เข้าไปสัมผัส
กลุ่มละออนเหล่านี้ไปหลายพื้นที่หลายวัดหลายวาโดยใช้กลไกการสวดมนต์เป็นตัวชูตัวนำโดยท่านพระอาจารย์มหาเสาแก้วที่เฮาฮู้จักหรือพระครูปริยัติรัตนโชติก็กลุ่มละออนจากตัวเล็กๆเติบโตเป็นจากปฐมเล็กขึ้นมาเป็นตัวใหญ่ผ่านไปอยู่หลายโรงเรียนก็ยังเกาะกลุ่มลุ่มลาเป็นกลุ่มเยาวชนอยู่ละออนจะนำบทสวดอันเป็นปฐมบทแห่งพระพุทธศาสนาอันได้แก่ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรต้นเรื่องต้นราวต้นกำเนิดต้นคิดต้นธรรมในวันนี้คือหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายสวดสาธยายพร้อมกับลูกๆที่เฮาว่าได้และสดับฟังธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่ลูกหลานกำลังจะสวดสาธยายด้วยความนิ่งและสงบและสวดมนต์ไปพร้อมๆกันจักเป็นกุศลเติมเตื่อมแท่งฮือสังฆะฮือพุทธมณฑลตัดนี้ศักดิ์สิทธิ์ร่มเย็นเป็นไปด้วยมหากุศลแห่งการหล่อเทียนพรรษาจะย้องเตียนให้ไปสู่วัดย้อมใจให้หมู่เฮากลับวัดด้วยอานิสงส์อันประเสริฐคือตั้งหลายตั้งสติสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเป็นลำดับต่อไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกตนเจ้ากราบสวัสดีป้าอุ้ยแม่อุ้ยผู้ทรงคุณวุฒิชาติวุฒิและวัยวุฒิทุกท่านเจ้าวันนี้พวกหนูกลุ่มยั่วผู้สัมพันธ์วัดล่องกู่จะมาสาธยายมนต์บทพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตรซึ่งเป็นบทพระธรรมเทศนากันครั้งแรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ที่ป่าอิสิปตนามฤคทายวันแขวงกรุงพาราณสี เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงจบแล้วผลปรากฏว่าพระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วขออุปสมบทพระพุทธองค์จึงประทานการอุปสมบทให้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาเป็นการอุปสมบทที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้เองเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั้นคือ 1. วันนี้เป็นวันขึ้น15 ค่ำแห่งเดือนอาสาฬหบูชา 2. วันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมการครั้งแรกชื่อธรรมจักรกัปปวัตนสูตร 3. วันนี้เป็นวันที่พระสงฆ์เกิดขึ้นครั้งแรกนั่นคือพระอัญญาโกณฑัญญะ 4. วันนี้เป็นวันที่พระรัตนตรัยเกิดขึ้นครบทั้ง3นั่นคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะจึงขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังณบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวเมสุตังเอกังสมายังภะคะวะภาลานาสิยังวิหารติอิสิปตะเนมิคทาเยตาระโคภะคะวะปัญจวัคคีย์เยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปภาชิเตนานาเสวิตาภายโยจายังกาเมสุกามาสุขันลิกานุโยโคหิโนคัม
โมโพธุชานิโกอานาริโยอานาทาสันหิโตโยจายังอาตากิลามัทานุโยโคทุโคอานาริโยอานาทาสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมามาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจาคุการณียานการณีอุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติกตมาจาสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจาคุการณียานการณีอุปสมายาภิญญายาสัมพุทธายานิพพานายาสังวัตติอายาเมวะริโยอาทังคิโกมาโคไสยาทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจาคุการณียานการณีอุปสมายาภิญญายาสัมพุทธายานิพพานายาสังวัตติอิทังโคปานาภิกขเวทุขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมานาสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุกโคยัมปิชังนาลคติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาปุโนภวิกานันทิราคาสหคตาตัดราตัดราภินันทินิไสยาทิทังกามาตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตาสาเยวะตัณหาสวิราคานิโรโธจาโคปตินิสาโคมุติอนารโยอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรธาคามินิปฏิปทาอริยสัจจังอายาเมวะริโยอาทังคิโกมาโคไสยาทิทังส
สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโคปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิโลโกอุทาปาทิตังโคปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโคปานิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตพันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโคปานิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังชาชิกาตพันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังชาชิกตันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานัง
อุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิอิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวัตตังทวาทัสสาการังยาถาภูตังญาณาทัสสนังนาสุวิสุทังอโหสิเนวาตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสัพพัมมะเกสัสสมณพรามณียาปัชายาสเทวมนุษสายานุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยาโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวัตตังทวาทัสสาการังยาถาภูตังญาณาทัสสนังสุวิสุทังอโหสิยถาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสัพพัมมะเกสัสสมณพราหมณียาปัชายาสเทวมนุสายานุตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปานาเมทัสสนังอุทาปาทิยกุปปาเมวิมุตติยมันติมาชาตินาติธานิปุนาภโวติธัมมโวจาภควาอัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมิงจาปนวัยยาปรณัสสมิงพัญญามาเนอายาสมโตโกนทัญญาสาวิราชังวิตามารังธรรมจักขุงอุทาปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติป
ปวัตติเตจาภะคะวะตาธัมมาจักเกภูมิมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภะคะวะตาภารณสิยาอิสิปตะเนมิคาทาเยอนุตตรังธัมมาจักกังปวัตติตังอาปาติวัตติยังสมเนนวะรามเนนวะเทเวนวะมาเรนวะหามุนาวะเกนะจิวาโลกัสมินติภูมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานารติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานารตินังเทวานังสัทธังสุตวาปารมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภะคะวะตาภารณสิยาอิสิปตะเนมิคาทาเยอนุตตรังธัมมาจักกังปวัตติตังอาปาติวัตติยะสมเนนวะรามเนนวะเทเวนวะมาเรนวะพระมุนาวะเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรัมมโลกาสัทโธอภูคาชิอายัญจะทัสสะหัสสิโลกาธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอาปามาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุละโหเสียติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวะอัฏฐโคภะคะวาอุทานังอุทานิสิอัญญาสิวัตโพโกณทัญโยอัญญาสิวัตโพโกณทัญโยติติหังอายะสมะโตโกณทัญญาสะอัญญาโกณทัญโยตะเววนามังอาโหสิติพนันกัญชาสุราบุหรี่ยาบ้ายาอีเป็นผีกินคนทำให้ยากจนเป็นคนเหลวไหลทรัพย์สินเสียหายร่างกายเป็นภัยถ้าเลิกไม่ได้ต้องตายแน่เอ่ยถ้าเลิกเสียได้สบายใจเอ่ยปานาสัตว์ไม่ฆ่าอาทินนาไม่ละของ
กาเมไม่หมายปองคนละของใครๆมุสาไม่พูดปดไม่โกหกและเหลวไหลสุราและเมลัยไม่ดื่มเหล้าเมาเปเอ่ยคนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบแก้ตัวคนชั่วชอบทำลายคนมากง่ายชอบทิ้งคนจริงชอบทำคนละยำชอบตีสูตรของคนเกิดเป็นคนคนให้ทั่วปากไม่ล้นก้นไม่รั่วชั่วไม่เอาเมาไม่มีนี่คือคนตนเตือนตนของตนให้พ้นผิดตนเตือนจิตของตนให้พ้นหมองตนเตือนตนของตนให้คนปองตนจะมองก็เพราะตนเป็นคนเลวอันนินทากาเลเหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมาขีดเฉือนเขานินทาด่าเราเหมือนเขาเตือนจงแย้มเยือนยิ้มรับบังคับใจเมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายปองเมื่อมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมาเมื่อไม่มีมิตรเมินไม่มองมาเมื่อมอดมวยหมูหมาไม่มามองอยากมีเงินต้องทำงานจึงพานพบอยากเรียนจบต้องขยันหมั่นศึกษาอยากมีรักต้องฝากใฝ่เรียนไปมาอยากมีหน้าเสนอหน้าอาสาคนอยากมีเกียรติต้องเลิกชั่วอยากกลัวอดอยากมียศต้องกล้าแข่งทุกแห่งหนอยากเป็นหนึ่งต้องพึ่งตัวของตนอยากเป็นคนต้องมีธรรมประจำใจอยากสัมสอนควรนึกเสียวเดี๋ยวติดเอดหน้าสังเวชเอดระบาดขาดยาแก้ติดเข้าแล้วก็ต้องตายวายดวงแดงคิดให้แน่เดี๋ยวจะแย่แก้ไม่ทันถ้ามันเรียนอะไรก็ต้องรู้ถ้ามันดูอะไรก็ต้องเห็นถ้ามันทำอะไรก็ต้องเป็นถ้าไม่เล่นมันแต่ทำจะจำเริญถ้าค้านเรียนอะไรก็ไม่รู้ถ้าค้านดูอะไรก็ไม่เห็นถ้าค้านทำอะไรก็ไม่เป็นต้องลำเค็ญเป็นขอทานเพราะค้านเอ่ยนักเรียนที่ดีไม่โยกเก้าอี้ไม่หนีโรงเรียนไม่เขียนข้างฝาไม่ด่าครูสอนไม่นอนตื่นสายไม่นายการเรียนไม่เพียรทำผิดไม่คิดมุ่งร้ายไม่อายการงานไม่ผ่านเงินตาไม่ซ่าหาเรื่องไม่เครื่องโกรธกันไม่หันหาบายมุขไม่คุกกับเกมการเสนแน่พ่อแม่ก็ชื่นใจคุณครูก็ชื่นใจนักเรียนก็ ชื่นใจ สาธุพร้อมกัน3 ครั้งสาธุสาธุสาธุเป็นอย่างใดศรัทธาญาติโยมเนาะอันนี้คือเสียงบุญเสียงสวรรค์แท้ๆเนาะตอนนี้จะได้เฮือนละอ่อนไปพักก่อนเนาะเดี๋ยวหับรางวัลกันเนาะกำเดียวศรัทธาญาติโยมที่จะมอบรางวัลสินน้ำใจให้ละอ่อนเดี๋ยวจะให้ละอ่อนเดินสายมาต้องออกมาเด้อเตรียมจกสตังค์ขจายขจายเร็วๆกำเดียวเขาจะได้เริ่มทำพิธีเดี๋ยวจะให้ละอ่อนมาอีกครั้งหนึ่งนั่นคือจะได้นำผ้าอาบน้ำฝนมาถวาย
ตอนนี้จะได้ให้เราอ่อนไปพักไปเตรียมตัวกันเนาะ 2 3 4 หันหน้าไปทาง อนุโมทนา รับประทา กัน ก่อน นักเรียนเยาวชนเนอะกำหนดการเฮาบ่ายโมงตอนนี้ผ่านมานาทีหนึง ตอนนี้จะมีฟ้อนอะไรอย่างก็ กราบ มาฟ้อนได้เนอะขั้นเวลาเฮาระหว่างที่เฮารอครูบาอาจารย์ทุกวัดที่มา กราบส รับเทียนพรรษาในวันนี้ถ้าถึงเวลาควรพระอาจารย์บรรจงก็เดี๋ยวทรงซิ่งอาตมาภาพก็จะได้นิมนต์ตนที่อยู่เนี่ยขึ้นนั่งเลย หาพระ ถ้าตนวัดอื่นที่ยังมาก ราบพระสงฆ์อีก3 ก็ ครั้ง เจ้านิมนต์พระสงฆ์ที่อยู่ในลำปางเนี่ยแต่ว่าลำปางขึ้นนั่งแทนถ้าคนมาก็ไหลเป็นอย่างมันอบครบ15องค์สงฆ์ก่อนเนาะตอนนี้จังฟ้อนอย่างนี้จะเสริมมาเลยแล้วเอาแฟดแดดคือเจ้าหน้าที่ตัวขั้นเวลา1โอ้สาวเหลือน้อยเห็นละ2เนาะอันนี้ก็เยาวชนนักเรียนเนอะตะกี้ทำไมเอาใจพอดีสถานโยมกลับหลังหัน หูตาก็หนวก แถว ก็ นอก บอด ไปก่อนแถว มือถือโต๊ะหาย ที่เหลือ ไปเสาะหายได้ก็ได้ แต่พวกเราไปไว้กล่องหน่วยการพวกขอบคุณเนอะนโมทนาตีเก็บไปหื้อเนาะตัวเล็กออกไปเปิดเพลงอย่างหุ้นน่ะออกไปเลยบอกหมดแล้วยังบอกแล้วเนาะออกไปเลยเพลงอย่างหุ้นหลวงปู่มาหันตัวเล็กนะผมพ้นไปไหนเจิญจังฟ้อนขั้นเวลาตอนนี้เดี๋ยวไปเตรียมนะไปอยู่ที่จุดวันหน้าจะซื้อสลุงขันให้หลวงพ่อให้อาจารย์เอาถุงเซลเอาอีกวะธรรมโมต่อไปกิจกรรมต่อไปเซลหน่อยตึกเอาถุงเซลอีกวะซื้อขันรับชมกันฟ้อนขันดอกอย่างม่วงนี่นะจากแม่บ้านเนาะที่ไหนก็รู้ในคนก็แจ้งมาช่วงขั้นเวลานี้สถานญาติโยมขัดใจลุกเนอะใครจะไปทำธุระส่วนตัวยืนเต็มที่เดี๋ยวคนทำวิธีลอกลุกมันก็มางามนะเนาะตอนนี้ก็รับชมการฟ้อนไปเพราะว่าเมื่อเขาบอกสถานีที่เขาออนแอร์ตอนนี้มันเงียบเนาะเปิดฟัง8อย่างวัดภาคเหนือเนี่ยเราจะได้ทำวิธีร่วมกันรอพระสงฆ์ที่นิมนต์ไว้15วัดครบถ้วนก่อนถ้าบอกครบอาตมาก็จะเอาพระสงฆ์ที่จังหวัดลำปางที่อยู่เนี่ยขึ้นนั่งบนแทนเนาะถ้าเพิ่นมาก็ค่อยขยับลงอันนี้เป็นการบอกกล่าวกับพระอาจารย์บรรยงเนอะถ้าไปนั่งแทนก่อนถ้าเพิ่นมาเตื้อนะไม่ลอยตีใจในบริเวณงานนี้อยู่ที่ไหนตัวหนึ่งเอามาคือกรรมอยู่ก่อนหน่วยการพุ่นกอถ้ามีเอามาคือตังเพกำเด้อเพราะว่าไม่สายจะฮื้อบูจานไม่ลอยจะฮื้อโคศกจะอยู่ที่ถ้าจ่ามันยงตัวอยู่ที่สมาตัวเอาไม่ลอยมาคือกรรมที่อยู่ก่อนหน่วยการพุ่นไม้ลอยตัวนี้มันดังเนอะไม้ลอยตัวนี้มันดังเนอะเจ้าหน้าที่ไม้ลอยที่ไหนมาหูเนี่ย1 2 3 4เร่งทำหน่อย
เล่งเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 0พ่อยครับ จบจากชุดนี้แล้วเราจะทำพิธีทางศาสนาเนอะตอนนี้พระเดชพระคุณท่านพระครูวิจารณ์วรการเจ้าคณะอำเภอเมืองปานวัดไผ่นาหลวงเดินทางมาถึงแล้ว เมตตานั่งตามลำดับนะครับ2ท่านพระครูโสพลพัฒนาวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานวัดบ้านทุ่ง3ท่านพระครูโสภิพัฒนาสารเจ้าคณะตำบลบ้านขอเขต1วัดทุ่งสร้างตัวที่4ที่นั่งที่4ท่านพระครูวิพานสารกิจเจ้าคณะตำบลเมืองปานวัดบ้านแพะรูปที่5ท่านพระครูสุจิตประยุทธ์ปุญญโชติเจ้าคณะตำบลหัวเมืองวัดทุ่งปิ้งรูปที่6ท่านพระครูอนุศาสตร์วีรธรรมเจ้าคณะตำบลแจ้ซ้อนวัดสวบลีรูปที่7ท่านพระครูอรสารโกศลเจ้าคณะตำบลทุ่งขวาวเขต1วัดทุ่งขวาวรูปที่8ท่านพระครูพิพัฒน์วิริยคุณเจ้าคณะตำบลทุ่งขวาวเขต2วัดทุ่งกี้ศรีเจริญนั่งตามลำดับนะครับรูปที่9เจ้าวาดวัดสมปานรูปที่10เจ้าวาดวัดน้ำโจรูปที่11เจ้าวาดวัดดอนแก้วรูปที่12เจ้าวาดวัดเมืองปานรูปที่13เจ้าวาดวัดวงตารูปที่14เจ้าวาดวัดดอนชัยรูปที่15เจ้าวาดวัดถุงโป่งนี่จะขอนิมนต์อาจารย์มหาสมชาตินั่งแทนรูปที่15เนอะเพราะว่าเจ้าวาดวัดถุงโป่งคนมีภารกิจเนาะไล่ดูนะครับไล่ตามที่ผมได้ประกาศจะชื่อไปนะครับพระเดชพระคุณท่าน15ลูกนะครับเอาล่ะปรบมือสวยงามข่าวเหลืองเผือก โปรยดอกไม้สวยงามเอาละต่อไปนี้จะทาญาติโยมนั่งตี้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเราจะได้น้อมจิตน้อมใจต่อไปนี้จะได้ฟังพระอาจารย์บรรยงเนาะเดี๋ยวอาตมาภาพดึงไม้มาทางเพลงให้ผู้จารก่อนนะเพราะวันนี้มาก็ได้มาช่วยกันเต็มที่เนาะผู้จารอยู่ไหนผู้จารอยู่ไหนนานเคินพอนานเคินมาเพ่จะไปเคินเหมือนมาเพ่ มามาเป็นผู้จารให้เนอพูดนานเอาหนังนี่เลยอะนี่นะพอไม่มันสายมาถึงเนาะนิมนต์นะครับตั้งแต่ประเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูวิจารณ์บรการเจ้านำบริเมืองปานท่านพระครูโสพลพัฒนาวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานรูปที่2ท่านพระครูโสภิตพัฒนาสารรูปที่3รูปที่4ท่านพระครูวิสารสารพิษเจ้าหน้าที่เมืองปานนะครับรูปที่4ท่านพระครูสุจิตปุญญโชติรูปที่5พระครูสุจิปุญญโชติรูปที่6ท่านครูอนุศาสตร์วีรธรรมนะครับท่านรูปที่7ท่านครูอรสารโกศลรูปที่8ท่านพระครูพิพัฒน์วิริยคุณรูปที่9เจ้าวาดโสปาน10เจ้าวาดน้ำโจ11เจ้าวาดวัดดอนแก้ว12เจ้าวาดเมืองปาน13เจ้าวาดวัดวงตาพระธาตุวงตา14เจ้าวาดวัดดอนชัย15เจ้าวาดวัดถุงโป่งนี่จะขออาจารย์มหาสมชาตินั่งแทนนะครับนั่งแทนเจ้าวาดเนาะโอ้เจ้าคณะอำเภอครับเจ้าคณะอำเภอวังเหนือมาร่วมทำบุญเนอะนะ
ถูกมาเถอะผมบอกว่าราชินีนามจันมหานพดลเนอะนี่นะ องค์จ้ากันมากตีกันแต่เลยห้องจันมหานพดลต้องห้องเดียวเพิ่นเป็นเจ้าอ๋อผอมจรเนอะนี่กระจันมหานพดลเนาะอ้าวนั่งท่านนะเดี๋ยวก็ซอกเก้าอี้มาคนเดียวกันเดี๋ยวคุณตุ๊ตักคุณบอกนั่นนานขึ้นไปเถอะมาคนเดียวไม่ก็จัดถึงละเอาละโหอย่างห่างลึง นิมนต์นะครับครูบาอาจารย์เนี่ยมาครบกะจะได้เนาะรองอำเภอตำบลทุกวัดทุกวานะครับมาสมชาตินั่งขึ้นแตนตุ่งโป่งกำเนิดครับทดสอบวัดน้ำโจเนาะมาแล้วอย่างครับวัดน้ำโจวัดศพปานศพปานศพลีบ้านทุ่งจี้วัดทุ่งจี้วัดทุ่งกวาววัดศพลีวัดอาจารย์มาแล้วเหรอศพลีนี่มาแล้วกับนิมนต์ขึ้นเลยนะครับวัดบานแพะวัดอย่างไรวัดทุ่งโป่งกันนั้นวัดทุ่งโป่งนิมนต์ท่านอาจารย์สงวนสุปภาโสครับวัดทุ่งโป่งพระอาจารย์สงวนสุปภาโสนะนอกนั้นเนาะตอนนี้บัลลอนแล้วก็จะกราบนิมนต์ก็เดียวเขาจะเอาอันปัจจัยทั้งหมดถวายเปิ่นตอนเปิ่นมาเนาะแต่กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่มาที่นี่เนาะขอนิมนต์พระสงฆ์ลำปางจังหวัดลำปางครับเอาอีดีกว่านิมนต์เลยครับภายท่านนุ่งตัวอยู่ท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงลุกสนานอาจารย์เสน่ห์กาหลงทุปีตอมทุปีเลินนิมนต์ครับทุปีเลินมาทุปีเลินทุปีท่านอาจารย์ท่านอาจารย์วันใหม่ทุปีเลินเมืองฝั่งด้วยครับกราบนิมนต์ครับกราบนิมนต์ทุปีเลินด้วยทุปีวุฒิด้วยมูนี้นี่ยังแคว้นน้อยกันเองแปะได้นิมนต์ครับนิมนต์แทนครูบาอาจารย์ครับหนังมาครบก่อนครับแทนครูบาอาจารย์ให้มันครบก่อนทุปีวันใหม่กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์เนอะหนังครบก่อนครับเนาะนั่งแทนครูบาอาจารย์ให้ครบก่อนทุปีวันใหม่เนอะนิมนต์ครับให้ครบเลยเนาะท่านอาจารย์จำเริญขึ้นเลยครับแทนครูบาอาจารย์อันนี้แปะเนอะครับเนอะอู้ไว้ก่อนนะเอาตนแทนให้เต็มก่อนครับนิมนต์ครับอาจารย์ตรงชาติก็ขึ้นตัวในนามพระลุงโป่งเป็นอย่างเพราะผมต้องอยู่ตั้งรูปอยู่ครับอาจารย์เป็นอย่างก็ยุติกรรมก่อนกะว่าเป็นอย่างท่านยุติกรรมก่อนทำพิธีทั้งไปก่อนเนาะทุกปีวันใหม่ขึ้นเลยครับต้องลุกเลยนิมนต์ก่อนนะได้แล้วเนาะครบตั้งนานครบหรือยังกับนิมนต์ท่านอาจารย์ท่านพระอาจารย์สาธิตด้วยครับกับท่านมนต์จันทร์ครับกับนิมนต์ท่านอาจารย์สาธิตครับลำดับลำดามาเลยครับเพื่อกระชับเวลาครับนิมนต์ครับขาดอย่างตั้งได้แฮมที่จัดก็จัดไปเลยเนอะศรัทธาเฮาสวดย้อมจิตย้อมใจสวดอิติปิโสสักบทหนึ่งแล้วก็จะได้เริ่มทำพิธีช่วงคณะที่สวดอิติปิโสคณะกรรมการที่เป็นเจ้าศรัทธาจำนวน15ท่านเกียมตัวเนอะศรัทธาที่จะประเคนเตียน15ท่านที่ประกาศไปแล้วอาตมาจะประกาศรายชื่อแล้วญาติโยมหูตัวเอาเนอะ15ท่านเกียมตัวที่จะเข้ามาประเคนเจิญญาติโยมทั้งหลายได้สวดพุทธคุณอิติปิโสพร้อมกันสักหนึ่งจบก่อนอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาโลกวิโทอนุตตโรปุริสัทธรรมสารถิสัทธาสวากขาโตภควตาธัมโมปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถะปุริสปุคลาเอสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีก กรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโรกัสสติขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูนิวิทย์ศิลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้ากราบนิมนต์หลวงพ่อได้จุดธูปเทียนปูจาพระรัตนตรัยณโต๊ะหมู่ปูจาขอกราบอาราธนาครับเจิญญาติโยมทั้งหลายตั้งอกตั้งใจประนมมือคณะที่ประธานในพิธีประธานสงฆ์ในเครือข่ายขึ้นสีขาวหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าหลวงพ่อท่านพระครูนิวิทย์ศิลสังวรเจ้าวาดวัดห้างต่ำหลวงพ่อได้นำศรัทธาญาติโยมคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้ามาร่วมกิจกรรมวันนี้กับหมู่เฮาตัวยขอนิมนต์พระสงฆ์จำนวน5 รูปได้จุดเทียนปูจาขันแก้ว5 โกธากกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุม่อนจอมพ่อ1 2ท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าวาดวัดบรรพตสถิตอำเภอเมืองลำปาง 3. ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าวาดวัดแม่ห้องไคอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ 4. ท่านพระครูสถิตสารคุณเจ้าคณะตำบลน้ำดิบเจ้าวาดวัดหนองผาขาว 5. ท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์เจ้าวาดวัดชายมูลตำบลแม่กาอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่ขอกราบนิมนต์ทั้ง5 รูป5 ตนครับตีหน้าโต๊ะหมู่ปูจาเพิ่นนะครับทั้ง5 รูปนะครับลำดับต่อไปนิมนต์พระสงฆ์จำนวน8 รูปได้จุดเทียนอัฏฐมหามงคล8 เล่มนิมนต์พระสงฆ์จำนวน8 รูปดังต่อไปนี้นิมนต์ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติ 1 2 ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์วัดม่อนห้วยแก้ว 3. ท่านมหาบวรวิทย์รัตนโชโต 4. ท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตวัดมิ่งมูลเมืองอำเภอเมืองลำปางท่านพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกวัดหนองยาวและท่านอาจารย์สมานวัดป่าแงะขอนิมนต์เลยครับห้องก็กลัวบ่ได้บุญไว้อยู่ฮะน่ะฟังหยังก็ยังมีอย่างกับเตือไว้กับขยับช่วงนี้ห้ามนึกถึงนี้ถึงศีลห้ามนึกถึงคนที่บดีบนักศัตรูต่างๆถือเป็นมิตรมดอาเพศอาภัยสิ่งบดีบดักห้ามนึกถึงพุทธนุสติธรรมานุสติสังขานุสติ3 อย่างกระเปาะ
ใจจะต้มเอาบ้านกูจะได้บุญฝนบัลลังก์ตังเนี่ยก็เนี่ยเมียบุญเขาอยากถ้าเกิดจะนั่นน่ะบุญเขาละบุญจะเข้ากับคนที่สะอาดใจสะอาดบริสุทธิ์ไม่กังวลในทรัพย์สินสิ่งของใดๆทั้งสิ้นนะลำดับต่อไปเป็นการจุดเทียนที่บาทน้ำมนต์และประเคนขันตั้งขอเจริญพรนายสุริยาปานทองปลัดอำเภอเมืองปานตัวแทนท่านในอำเภอเมืองปานได้จุดเทียนที่บาทน้ำมนต์และประเคนขันตั้งพร้อมกันนี้ขอเจริญพรเชิญนายประสิทธิ์จำเดิมนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองปานได้ประเคนขันศีลขอเจริญพรคะแนนถ่ายรูปจับภาพถ่ายรูปจิมเนอร์เชิญทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจไหว้พระสมทานศีลพร้อมกันณบัดนี้เชิญบนหันขึ้นเลยเชิญทุกท่านเนอะตอนนี้ไว้ใดอะขึ้นแล้วเนาะกล่าวคำปุจจาพระรัตนตรัยก่อนเนอะอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิมะยังคันเตติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตุติยัมปิมะยังคันเตนะสหปัญจศีลานิยาจามะตัตติยัมปิมะยังคันเตติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉา
ามิ ตติยมปีสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยมปีสังฆังสรณังกัจฉามิ ติสรณคมนังนิทิตา อามะพันเต ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมเดียมิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ อาทินาตนาเวรมณีสิกขาปะทังสมเดียมิ อาตินาตานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจลาเวรมณีสิกขาปะทังสมเดียมิ กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมเดียมิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมเดียมิ สุราเมรยะมัจจปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สาธุ สีเลนะโภกสัมรา สาธุ สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทาเย สาธุ เชิญคณะนักเรียนโรงเรียนห้องกู่ได้นำผ้าอาบน้ำฝนที่จะถวายพระสงฆ์จำนวน15 วัดนักเรียนได้นำผ้ามาเทียบไว้เชิญเจ้าภาพจำนวน15 ท่านก็นั่งประจำที่เลยสื่อหน้าเตียนเอาที่ไหนก็ได้ตนใดก็ได้เจริญพรเลย15 ท่านที่แจ้งทางสถานีวิทยุอาตมาบ่อ่านชื่อแล้วเนอะเพราะอ่านตลอดแล้วเจริญพรลุกขึ้นมาเลยที่อ่านเนี่ยเพราะว่าลืมไว้วัดปุ๊บ จะปิ๊กไปเอากดดันอยู่ก็ฮะเนาะเจริญพรเลยลุกขึ้นมาเลยโยม15 ท่านเจริญพรลุกขึ้นมาเลย เร็วๆเนอะอ๋ออย่ามาหาดมาพะเลิดด้อยดิเหรอกะย่างก็งามได้เนอะกูอย่ามาแข่งหักย้อนเกณฑ์เนี่ยกะก้อยๆเดินเพลิดเพลินใจเวลาขึ้นทำจิตใจแช่มชื่นอย่ามัวหมองก้อยๆเกาะแขนกันขึ้นให้เรียงรองก้อยยื้อย่องขึ้นคันใดเนี่ยเท่าแก่แล้วดักเหี้ยประมาณไอ้ยังกระยานเริ่มเติมตามแล้วยุบจะได้บรรจุเฮือยามเปิดเหมือนเดิมอ่อนก่อนนั่นยามหนุ่มยามสาวไข่เม็กไข่ก้านขึ้นหูจนแจ้งคนเดียวนั่งนี้ทุปีเล่งไหมโดยผมหน่อยเบามันหอนตัวไหนบุญ1 2เดี๋ยวจะสุมาโคตานนะนั่นจะรับผิดชอบเองสุมาโคตานเก่าคำถวายมดจานจิรศักดิ์ดูแลฮันเนอร์เนี่ยถ่ายรูปไมยกรรมเจิญป้อนนานเคินได้สุมาโคตานเลยตอนนี้เจริญพรอะไรเนาะอ้าวนั่นทุกต่างอย่างสบายเด้อบัดหาไว้สาธุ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 อ่างวันตามิสิลาสานานาวัตุสัพพตานังพิกาหาระดานังจตุจจยมุลตานังสาธุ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 สัพพะอย่างเครื่องกวาดตานทั้งหลายมวลมากพร้อมนุปากนานาจิตนาผ่องแผ้วได้จัดตั้งไว้แล้วต่อหน้าต่อตาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเป็นที่ปริปุณาการนี้ผ่องแผ้วใสเหมือนแก้วยองใหญ่ก่อนจักถอยเดพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอันมีพระพุทธได้เจ้าเป็นเก้าเป็นประธานผู้ข้าทั้งหลายกว่าปมาตกรรมได้เกิดขึ้นด้วยกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3อันเมืองงามเกิดขึ้นได้จักได้ตื้นด้วยไม้ด้วยมือขึ้นตีต่ำย่ำตีสูงต้องไก่เตียวกายบวนน้ำลายคายน้ำหมากผะเลิดผะลาดสเลสลัมต่ำใส่ขวกินขวตานขี้เมียงขี้หมากตุกปากตุกใส่ขวกินขวตานผู้คา
คนเฒ่าคนแก่ลูกยากอย่างยากกะกะกังกาโกโกโกงโกนะโมนะมะได้เขี่ยได้ข้าใส่ขวกินขวตานผู้ค้าก็เป็นหินาตาเนี่ยกรรมอันตามยอบอันบ่อประกอบไปด้วยมหานิสังสาคือเป็นตาสตานและสหายตานผู้ค้าอยากคือเป็นสามีตานนามุดใส่ผงแพ้คือปราศจากแล้วซึ่งมาละนนตินจึงได้น้อมนำมายังบัตุบุปาราชาดวงดอกน้ำขมินสมปล่อยหอมหอมอ้อยป้องอาจารย์ยื่นโซนาปอปวดแขนแม่นสถาข้าเจ้าได้สุมาการลาวะด้วยอัตตบาลีว่าอิเมสเปตยะธรรมปะนิสุตาสุจิโนวิวัตกามีนิโยนิปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังกายะกัมเมนาวาวจีกัมเมนาวามโนกัมเมนาวาสันจิจาตุสังอสันจิจาตุสังอนาคตะตุสังปัจจุบันนะตุสังสปังตุสังขมันตุโนอีกหน่อยเอาเดี๋ยวกล่าวคำถวายนะไม่ฟังเกณฑ์เดียวแต่ดูเจ้ากรรมแล้วก็เสียดอกเอาว่านะโมพร้อมกันดังๆเนอะคนได้ว่าก็ได้บุญกึ่งเดียวนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตจตุปัจจยามูลานิปฏิปาลูปานิสัปริวาลานิภิกขุสังฆสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิปฏิปาลูปานิจตุปัจจยามูลานิสัปริวาลานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งเตียนประจำพรรษาพร้อมจตุปัจจัยทายธรรมและบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งเตียนประจำพรรษาพร้อมจตุปัจจัยและบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อให้เป็นประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยอันมีบิดามารดาปู่ย่าตายายบรรพบุรุษบุพการีชนเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาและสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เขามีความทุกข์ขอให้ได้พ้นจากทุกข์ที่มีความสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญวันนี้ขอจงได้เป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามทรงให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดสาธุ โยมเจ้าภาพนำปัจจัยถวายพระคุณเจ้าก่อนที่โยมเตรียมมาที่เป็นซองก็ดีเป็นเจกันก็ดีอันนี้มนต์พระสงฆ์รับก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หันหลังกลับรับผ้าจากนักเรียนประเคนพระสงฆ์เนอะเจ้าภาพหันหลังกลับมารับผ้าจากนักเรียนแล้วประเคนปัจจัยของโยมแล้วประเคนผ้าแล้วก็ประเคนเตียนเลยประเคนเตียนเลยประเคนเตียนส่วนต้นนั้นย่ำเกณฑ์เตนต้นนั้นก็จะเจริญพรเชิญท่านปลัดอำเภอกับท่านนายกตลอดจนถึงท่านผู้ช่วยสส
เปิ้นได้ประเคนในนามตัวแทนศรัทธาประชาชนเจิญพอสถานีวิทยุคลื่นต่างๆเข้าประเคนเกณฑ์เตียนเนอะต้นย่ำเกณฑ์เตื้อเกณฑ์เตียนอย่างเดียวรอนักเรียนลุกไปเถอะเลี้ยวละเกิกต่อไปเป็นการประเคนปัจจัยที่เป็นต้นขอนิมนต์หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าวาดวัดพระธาตุม่อนจอมพ่อได้ประเคนกันพระพุทธก่อนขอนิมนต์ครับหลวงพ่อครับลำดับต่อไปเป็นการประเคนต้นปัจจัยจำนวน15ต้น15วัดเชิญท่านที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ได้เข้าประเคนในนามตัวแทนของศรัทธาประชาชนในพื้นที่และต่างที่ต่างบ้านต่างตำบลต่างจังหวัดเจริญพรท่านสุริยาปานทองปลัดอำเภอเมืองปานตัวแทนในอำเภอเมืองปานให้ขอเจริญพรได้เข้าประเคนต้นปัจจัยถวายประธานสงฆ์จากนั้นก็เรียงลำดับไปเลยเจริญพรท่านนายประสิทธิ์จำเดิมนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองปานท่านผู้ช่วยสสพรรคก้าวไกลนายพินิจทองคำนายวัชระพงษ์แก้วมาลาขอเจริญพรทั้งสองท่านผู้ช่วยสสเขตอำเภอเมืองปานได้เข้าประเคนเจริญพรเชิญพอสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา 103.50 อำเภอสันปะตองเชียงใหม่เจริญพรท่านผู้จัดการสถานีวิทยุ 94.50 แม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอเจริญพรเชิญเจ้าของสถานีบ้านทุ่งเรดิโอ 89.50 และเจริญพรท่านผอ.สถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางคลื่น 106.50 ได้เข้าประเคนตัวกันหมดเลยเนอะคนไหนก็2ต้น3ต้นก็ประเคนจนหมดไปเลยสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางพี่ไอ้สมบัติเกณฑ์แถม2ต้นก็ได้ช่วยกันท่านผู้ช่วยสสตัวเกณฑ์ตัวกันเลยคนไหน2ต้น3ต้นเกณฑ์จนหมดเลยอันนี้ถ้ามีสถานีเฮาก็ได้มาปะกันเจ้าของสถานีก็มาถึงเปิ้นเป็นสื่อนำหมู่เฮามาถึงหมดเสมือนว่าเฮาเกณฑ์ตัวกันหมดทุกคนพอสถานีมจรลำปางตัวดร.จิรศักดิ์ปันดำพอสถานี 94.5 แม่ทิติรัตน์พรหมมินทร์ลุงอุดมพุทธวงศ์สถานี 89.50 บ้านทุ่งเรดิโอแล้วก็แดนดินถิ่นล้านนาที่บ้านหงงัวสันปะตองเมื่อครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ได้รับประเคนเรียบร้อยลำดับต่อไปจะเป็นการมอบทุนสนับสนุนเป็นเบื้องต้นตามจุดประสงค์ที่เราจัดงานในวันนี้ทุนที่1มอบให้กับโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งเจริญพรรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งเจริญพรขึ้นมาดังบนนี้ต่อหน้าพระสงฆ์ท่ามกลางระหว่างสงฆ์ขอเจริญพรเลยท่านผอ.รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งโป่งขอเจริญพรเนอะขอเจริญพรผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ขออภัยท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางดร.จิรศักดิ์ปันลำตัวขอเจริญพรเชิญคุณกนกพิษชัยนาร้านนานาพันธ์อำเภอฝางได้ตั้งกุศลเจตนามอบเป็นทุนเบื้องต้นสนับสนุนการศึกษาโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งจำนวน 10,000 บาทขอเจริญพรขึ้นมามอบตังบนนี้มอบเพื่อตังหงเฮียนก่อน
เข้ามาตั้งกลางเพะท่านผอ.เจริญพรเลยท่านรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งแล้วก็ท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางยืนขึ้นก็ได้ท่านผอ.ยืนขึ้นเลยต้องนั่งยืนขึ้นนะ เป็นยังก็เปิ้นจะนั่งไงเนาะเขียนมาให้ไผ่ห้องเขียนมาท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางท่านผอ.จิรศักดิ์ปันลำตั้งโยมตั้งเจตนานอบมอบเป็นทุนค่าน้ำกาไฟแถม10,000 บาทสุดท้ายที่ผอ.จิรศักดิ์นี่สตาเอาปุ๊บมือให้ตึงสถานีให้ตึงเจ้าภาพเพกรรมเนาะท่านอาจารย์นพดลสุวรรณเมธีในนามผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางตัวนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับลำดับต่อไปก็เป็นรางวัลจังฟ้อนนะจังฟ้อนมีกี่คณะเจิญมาเลยเข้าแถวมาเนอะตึงจังฟ้อนละอ่อนตึงจังฟ้อนคนใหญ่จึงจังฟ้อนสวไม่ใช่สวที่โหวตตัวมันพื้นนี่นะที่โหวตตัวมันซื้อนี่เพื่อโหวตมันซื้อนี่นะ สวนั่นจงขยะอย่างเดียวจังฟ้อนเจริญพรเลยแต่ละคณะเนอะจังฟ้อนเจริญพรเลยมีไหนจังฟ้อนมีไหนเบากะกุมกะแปงกะสีก็ยังดีแต่ละคณะขอเจริญพรเลยนักเรียนตัวนักเรียนโรงเรียนห้องกูตัวส่งตัวแทนมาหุ่นดาราดึงนั่นเหรอป้อนานร้องแต่งข่าวสดละเอาขั้นเวลาหน่อยเอาเลยงามดึงนั่นมุ่งมั่นหัวใจพอตั้งยังอายุเช้าเก่าใครหันก็ลึงนั่งเฝ้าปบลืมเมียบางครั้ง3-4-5 คนบัดตกสลั่งห้างเขี้ยวเอียวอูเอียวงามใครหันก็หู้ได้ถามเปิ้นอย่างมางามบุญกรรมปกป้องเนี่ยคนจะงามน้ำใจพร้อมใบหน้านุ่งเสื้อผ้ากะงดงามน้ำสมัยคนจะงามจึงนอกงามจึงในนั่งเจาะเคาะเมืองใดก็ยังงามพุ่นนักเรียนสวดมนต์ตัวนักเรียนตัวแทนมา1 คนชาย1 หญิง1 คนนักเรียนร่องกูจังฟ้อนแถมคณะมีไหนจังฟ้อนพม่า3 พี่น้องไม่ดีผ้าเขียนแดงหัวแดงบลึงนะฟ้อนดาบตะกี้ไม่ไหนป้อนานเอิญเลยป้อนานเคินเอิญเลยถ้ามาเคินเนาะศาลาฟ้อนดาบตะกี้มีไหนกุมกะเขาหนมก็ยังดีก่อยลงคันใดเนื้อคนงามมันดึงลูกหยาบนางหยาบเหมือนเฮางัวบางงามมันดึงมาหลักกะเกกไปปุ๊บแล้วเฮานางนี้เดี๋ยวเจ้ามีไผบะถ่ายรูปสักคนหมูนั่นมับเม็บบ่เนาะบุญมันนักเต่าเขาหลวงพ่อปั่นป้อนเรียบร้อยเขาก็ต้องทำแบบเบาโบราณเนอะผมจะนำเนี่ยหมดอะทำบุญให้อธิษฐานทำทานแผ่เมตตาเรียบร้อยกับสุมาเกลทั้ง3เรียบร้อยกราบพระลาสงฆ์กเสร็จพิธีตอนนั้นกระตัวไข่ตัวมันอยากกินอย่างกระเซาะกี่คนเดียวจังฟ้อนเม็ดแดงเชียงใหม่เมียวอะสวดมนต์ตะกี้ก็ได้ปัดเสียงเมียก็2 หมดกับเมียก็
นักเรียนสวดมนต์มาครับรางวัลเพศเลยในเต็นท์เพศน่ะอ๋อ หมูนั่งห้องแอร์ก็วีเย็บป้นนานเคินห้องเพลงขั้นแหม2 นาทีห้องเพลงสดเลยป้นนาน2 นาทีถ้าป้นนานห้องจบก็รางวัลได้อะป้นนานว่าเลยบอกอะอย่างดักแซบถอนยอดป้นนานนั่นนักเรียนพร้อมพลักมักนักหลวงหลายตึงยิงตึงใจไปอยู่ในเจ้า2ข่าวตึบปึ๊บกำลังรอเฝ้าตั้งไหนหลายปันหลายร้อยขใจนั่งน้ำเหี่ยย้อย7เหนือใต้เฮืองามลึกตึกตักนับ1 2 3ประเดี๋ยว2งามอยู่ที่มือตู้เจ้าเบากะมีสักคนถึงใส่ลูกคนรวยเราอ่อนมุนนี่มาสักลายเนี่ยถ้ามีงานวัดเขาจะไปหันหน้ากันดินไหนไผ่งามบางงามก็หันเงี้ยมัดไผ่มีเอวก็หันงานวัดเนี่ยลุงเสียพามาอวดกับงานวัดเนี่ยมีกระหามมากระแปะโยนงานวัดเนี่ยเมื่อกี้วันผมไปอำเภอแม่อายปุ่นติดพม่าบนขี่รถเจ็บเอววันคำวันเกิดครูบาเรียบร้อยเนาะต่อไปก่อนที่จะฮับปอนขอกราบนิมนต์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองปานประธานสงฆ์หลวงพ่อได้กล่าวสมโภชนิยกถาและตั้งยาถาให้ปอนกับศรัทธาญาติโยมขอกราบนิมนต์ครับโอ้นี่การหนานกันนี่ตั้งไหนโดนไหนบุหุ่นนึงหมอบพื้นนานเลยขอบคุณจันนักขอบคุณจันนาขอบคุณคุณนายเอาบางห่างหน่อยขอกราบคารวะเจ้าคณะอำเภอบางเหนือเจ้าคณะอำเภอเมืองป่าเป้าเนาะแล้วก็ขอกราบคารวะแด่พระเดชพระคุณทั้งหลายคณะสงฆ์อำเภอเมืองปานและคณะสงฆ์จากต่างอำเภอเชียงใหม่ก็มีลำพูนเชียงรายมาด้วยความเคารพอย่างสูงครับขอเจริญพรกับไผ่ดีนี่นายกเนาะปลัดอำเภอเมืองปานตัวแทนของนายอำเภอเมืองปานและขอเจริญพรกับท่านนายกประสิทธิ์จำเดิมและคณะศรัทธาพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะอาจารย์จิรศักดิ์ดร.มาจากในเมืองเป็นอาจารย์ของมจร.และคณะศรัทธาพ่อแม่พี่น้องนักศีลนักบุญทั้งหลายในวันนี้เป็นวันดีเป็นวันประเพณีขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะได้ถวายเทียนจำนำพรรษาคณะศรัทธาโดยเฉพาะอาจารย์มหาชาติเนาะสมชาติอาจารย์มหาสมชาติซึ่งเป็นตัวตั้งโปรดดีจัดงานขึ้นมาเพื่อช่วยให้คณะศิษยานุศิษย์ลูกศิษย์ลูกหาของโรงเรียนเมืองปานตรงปงโรงเรียนตรงปงโรงเรียนบ้านแพะหลายตีเนาะหลายตีโรงเรียนตีเป็นว่าโรงเรียนน้อยอาจารย์ก็ไม่มีแล้วก็มีเงินใจจิตใจของคนเรานี่ป้าอาตมามหันตะกี้สวดอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนได้หมดครูบาเป็นว่าเป็นนักเรียนอย่างหมู่นะเพราะฉะนั้นในวันนี้อาตมาภาพในฐานะ
เป็นประธานสงฆ์ในครั้งนี้ก็ขบอกขอบใจกับท่านทั้งหลายที่นำปัจจัยจตุทัยทานทั้งหลายมาถวายทานเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ก่อนนั้นเพิ่นว่าเป็นแสงสว่างสะอาดสงบสะอาดสว่างพบแต่ความสุขเพราะฉะนั้นองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาที่สามารถสอนให้คนได้รับธรรมะจนได้เป็นศาสดาเอกในโลกแต่มาบัดนี้ผ่านมาแล้ว 2,566 ปี องค์พระมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ดับขันธ์ปรินิพพานเหลือแต่งานของพระองค์เท่านั้นเป็นตัวแทนธรรมะตอันเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าเป็นสอนในอย่างอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแต่ก่อนนั้นมันบ่มีทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจสมุทัยคือเหตุคือทุกข์นิโรธคือความดับทุกข์มรรคคือข้อปฏิบัติตามผู้ก็คือปาปัสสะกรณังกุศลสูธรรมตาสัจจิตตประโยชน์ทังเอตังพุทธานัสสันติการบ่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลเกิดขึ้นการทำจิตใจผ่องใสเต่าเอี้ยผมไม่ต้องทำ84,000 วัตคำมาขันเท้าหูอย่างอีแล้วมันสุขก่อสบายสุขตลอดประนิพพานังปรมังสุขังเพราะฉะนั้นความที่เขาหวังปณิพพานคือหนึ่งโลภโกรธหลงเท่านั้น3 อย่างถ้ามีสิ่ง3 อย่างอันนี้เป็นพระอรหันต์ถ้าละอะไรย่อมได้อันนั้นเป็นพระอรหันต์พระอรหันต์คือความสุขอย่างใดสุขใจพวกนั้นสุขอกสุขใจถ้ากายเขาสุขแต่ใจบ่สุขมันบ่สบายนะถ้าใจอย่างเขามีบุญเนี่ยใจเขาบุญก็บางคนใจบุญเพราะว่าใจดีกับดีใจเหมือนกันนะถ้าใจดีนี่มันอยู่ในกระมวลถ้าดีใจคำเดียวลงจะบอกให้พี่น้องถ้าว่าวันนี้ได้ทานเตียนทานพระป่าทานเงินทานทองแต่ดีใจในเหมือนนะถ้าว่าใจดีหนุ่มคนใจดีกับคนดีใจมันจะเหมือนกันนะถ้าจนใจดีมันมีไปตลอดแล้วอย่างมุดแล้วมันกินแหน่งแข็งใจนะโดยเจตนา3 อย่างบุพพเจตนาปรมัตถเจตนาเขามีเจตนา3 อย่างนี่ลงสำเร็จหมดสุโขปุญญสาสุการทรงสมบูรณ์น้ำสุขมาเนี่ยมันสุขที่ใจกายถึงแม่กายย่าง3 ขา4 ขามากระใจสุขนี้ใจมีความสุขอันนี้เป็นที่ไปขององค์ศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้เราอาตมาภาพได้รับอาราธมนต์จากมหาชุชาติเนาะมหาสมศาสตร์ชาตปัญโยพร้อมด้วยคณะสัทธาตุงปงขึ้นสีขาววิทยุขึ้นสีขาวพ่อพี่น้องเนี่ยอาตมาก็ได้รับราชนิมนต์จริงๆมันติดอยู่หลายที่แต่ต้องไปที่อื่นลำปางลำพูนเชียงใหม่เนาะสถานีเป็นคุณสิครับเชียงรายแหมบอกถึงวันจัด
ต้องเปิดเองเพราะฉะนั้นอาตมาภาพแสดงความยินดีโดยแสดงความปิติกับอาจารย์มหาสมชาติชาตะปัญโยกับพระสถาปนิกพี่น้องตั้งเชียงใหม่เชียงรายเชียงแปดน่านปูนลำปางเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ปูนเพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพในฐานะเป็นสงฆ์ขออาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมสงฆ์คุณมหากรุณาธิคุณปัญญาธิคุณบริสุทธิ์นานันตมรรคสิบประสิทธิ์8คุณเจ้าอาธิมุขคุณเจ้า38สังฆเจ้า14จงมาปกป้องคุ้มครองรักษาท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญมีอายุวันนะสุขภาพปฏิภาณตานาสารสมบัติกันกรุงรุ่งเรืองเติมมามหิมากาขึ้นอยู่จุ่มเนื้อเย็นใจไปใจในจุงจักมีตั้งแต่ดีหลีเดเตอสาธุไฟมีน้ำยาประหยัดน้ำเนอถ้าหลวงพ่อขึ้นยะถาตรวจเลยถ้าจบยะถาก็ยาดหมดขึ้นสปีพนมมือ5 ปอนเนอยะถาวาริวหาปุระปริปุเรนติสาครังเอวเมวอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิตตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจาจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะรังสัพปพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธธรรมรัตนังสังฆรัตนังตีนังรัตนังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกัตยาจินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลกาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตังอวมังกรังวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภรวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพตายาเวลาสุกัสันตุจุปัตตวะอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสาสยสิทธิธนังลาพังปะกยังสุขังปรังสิริอายุจวันโนโภกังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะสีวสิทธิปวันภวตุสัพพมังกรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุกาเวนะสตตาโสติกวันตุเทกวัตุสัพพมังกรังสัพพเทวตาสัพพธรรมานุกาเวนะสตตาโสติกวันตุเทกวัตุสัพพมังกรังรักขันตุสัพพเทภาเวนัสตาโสติภาวันตุเตสาธุทำบุญอธิษฐานทำทานแผ่เมตตาว่าด้วยเนอะอิตังดานะกัมมังศีลกัมมังภาวนากรรมังนิปานะปัจจโยโหนตุโนนิจังสเปสตาสุขิตาโหนตุอเวลาโหนตุอภยาปจาโหนตุอานิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุอายุขันแก้วกันเนอพยุหันยกขันแก้วเนอโย
สันนิสิโนวะลาโปธิโมไลงานังสาเสนางมหาอันติงวิจโยสัมโพธิมาคาชิอนันตันระยาโนโลกุตตโมต่างปนามาพุทธังต่างปนามาธรรมังต่างปนามาสังฆังสาธุสาธุสาธุอาจโยโนพันติอาชาคามะยะธาภเลยะธามุลลาเหยะธากุสเลเยมายังโยหังพันติชาติตุปตายะอโยนิโสมนาสิการลังวะบุตเทวะธรรมเมวะสังเขวะอาการวังอาการิมหากายนะวาจายมะนัสสติสังโนพันติอัจจยังอาจายันตุปฏิการนันตุอายะติงสังวลายะสปังโตสังขมันตุโนเอากับพระลาสงเนออรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิแล้วแต่คำนี้ลูกหัวไผ่หัวมันเนี่ยโอ้ขมาวันเด้อแฮมตอนดูเพ่หันดานี่มายังพันเตข้าฉามะพระหุกิจจามยังพระหุกราณียายัสสะธานิคุมเหกลังมัญญัตถะอายุวโนสุขังปารา สาธุพันเตสาธุพันเตสาธุพันเตแล้วแต่ต่อไปก็ฮือขยมมาเก็บเตียนแล้วก็ปัจจัยของพระคุณเจ้าส่วนที่บ่มาก็มอบหมายให้ศรัทธาตุ้งโป่งเอาไปตานให้เปิ้นถึงวัดเนอะวัดไหนที่บ่มาก็มอบหมายให้ศรัทธาตุ้งโป่งไปตานให้เปิ้นถึงวัดนิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับได้กลับพักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็จะได้พบปะศรัทธาญาติโยมก็ขอนิมนต์นะครับกับขอบพระคุณทุกรูปแล้วก็กำเดียวสุดท้ายเนอะศรัทธาที่บ่ฟังไปเตื้อเฮาก็ยังค้างต้นพระป่าที่เฮาปักกันไว้กำเดียวรอตั้งในปรำนี่เรียบร้อยก็จะได้ปรับสถานที่จะได้ตาลต้นพระป่าสุดท้ายแถมกรรมหนึ่งเนอะนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้กลับตามอัธยาศัยนะครับเดี๋ยวเขาปรับสถานที่ตั้งในนี่กรรมเนาะรอแต่ละวัดเอาต้นปิกแล้วแต่ละวัดเอาเตียนปิกไปแล้วก่อนเขาก็ปรับสถานที่ที่ในปรำนี่แถมกรรมอันนี้มนต์ครูบาเลยนิมนต์คนขับรถเนอะรถแต่ละวัดละวามาเก็บปัจจัยเก็บสังฆทานเตียนไปเนอะนะตอนนี้เรียบร้อยแล้วศรัทธาญาติโยมที่จะร่วมถวายพระป่ารอบนึงตั้งเต็นท์พุ่นนะนี่เดียวก็ได้จัดแจงกันเด้อเราญาติโยมท่านใดที่จะพบปะครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการก็ดีก็เจอได้เนอะณเวลานี้เดี๋ยวสักครู่อาตมาภาพก็จะได้กลับวัดกลับวาแล้วครูบาอาจารย์ที่ตนใดที่กลับแล้วก็เดินทางแก้ขาดปลอดภัยศรัทธาญาติโยมที่ได้เดินทางปีกวันนี้ได้หอบอุ้มเอาบุญไปแล้วก็ของบุญปกปักรักษาได้เดินทางกลับบ้านถึงจองโดยสวัสดิภาพเหมือนกันทุกคนเนอะมีโชคมีใจวันพุธจะไปลืม1551ตอนนี้ประกาศไปรอบคนขับรถแต่ละวัดเนอะจะไปหลงวัดเนอะแต่ละวัดละวาเตียนตัวนี่มนต์ครูบาอาจารย์เอาผ้าเราเช็ดเท้าไปตัวมดนะครับเนิ่นถวายมดนะพื้นโต๊ะพื้นตังกันนะถวายมดนะครับนี่มนต์นะครับเพื่อจะลองศรัทธาญาติโยมที่ตั้งใจมาทำมาถวายเนอะวันนี้ก็8 จังหวัดภาคเหนือคลาคล่ำไปด้วยผู้คนข่าวเผือกตอนนี้เขาตอกแตกแล้วข่าวเผือกเนอะก็เจริญพรเนอะท่านใดที่ยังบอกไปเตื้อกอยู่เป็นกู้อาจารย์บรรยงนี่นะเดี๋ยวอาตมาภาคกิจกรรมละเนาะ
ช่วยกันดูช่วยกันพอโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่วัดตุงโปงรถออกดื้อพอรถตุยดื้อแต่เจ้าหน้าที่วัดตุงโปงบ้านตุงโปงนี่นะเลิศผลออกไปดูกรรมเนาะว่าเลิศออกทางใดอย่างไรเลิศนักเลิศหนาเด้อช่วยกันพอช่วยกันก้อยต่อไปนิมนต์อาจารย์สมชาติไปไหนเฮียมหาสมชาติไปไหนเฮียนิมนต์มาต่อมาแตนนี่เด้อถ้ามาอ่านก็พ้นจะปิดสถานีแล้วนะนิมนต์ครับอาจารย์มหาสมชาติมาต่อเลยครับเดี๋ยวผมจะได้กลับได้ลาละเนาะก็จะไปลืมเนอะในวัดพระบาทอุดมเนอะน้ำบ่อสาวาแห่งเก้าวัดเก้าเล่มเนอะตอนนี้ก็ยกยอดมาอาจารย์มหาสมชาตินะครับนุ่มเนอะศรัทธาญาติโยมเนอะบันแล้วเตื้อนะ ยังผลิตานต้นพระป่าดีคำเสียบ้างครับ ศรัทธาถวายความเคารพหลวงปู่ครับหลวงปู่กราบเมตตาหลวงปู่งามได้งามว่าหลวงปู่งามหอมงามสาธุครับปู่สาธุฮะอาจารย์กำหงอยู่อีแม่เอามาตัดนี่ก่อนเนาะตัวลงอูกัน1 2 3ตะวันโยกไม้สีแดงขึ้นหน่อยตุลุงโยกไม้สีแดงขึ้นอีกหน่อย1 2 3 4สำหรับพี่น้องศรัทธาท่านทั้งหลายที่จะปิกบ้านปิกจองก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเนอศรัทธาที่จะท่าเอาปอนแหมยกหนึ่งก็ให้อยู่ก่อนเนาะเพราะว่าต้นขวตาลที่จะตาลเข้าโรงเรียนยังไม่ได้ตาลเด้อประเดี๋ยวนี้จะเก็บตีตาลเฉพาะวัดตุเจ้า15 วัดนี่ก่อนจะเก็บเพื่อเสี่ยงแล้วก็จะเคลียร์พื้นที่พอเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วก็จะยกต้นเงินที่ปุ้นมาเพ่โมดตอนนี้กรรมการวัดทุ่งโป่งคือเกียมพร้อมเนอแถมสักกรรมเขาจะยกขวตาลต้นเงินอย่างปุ้นมาตอนนี้ก็รอสักกรรมก่อนเนาะแล้วก็วัดวารามต่างๆที่มาห่วมทำบุญฮับเตียนฮับปัจจัยแต่ยธรรมในวันนี้ก็ขโยมวัดต่างๆมาเอาเตียนเอาอย่างเนอก็ขอท่านทั้งหลายได้ช่วยเหลือเพื่อฟ้ายกันเพราะตอนนี้ก็จะยังบอกงดเตื้อแถมสักบึ้สักกรรมจะได้งดการถ่ายทอดเสียงตั้งสถานีวิทยุตอนนี้เขาจะเอาปอนรวมแถมกรรมหนึ่งก่อนเอาปอนรวมแล้วก็จะงดขอบคุณครูบาอาจารย์ขึ้นสีขาวนะครับเดินทางมาจากดอยลอจากจอมตองตังเวียงปับเป้าตังจังหวัดลำปางและที่อื่นๆตัวอนุโมทนาขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ช่วยเหลือเพื่อฟ้ายกันในวันนี้ส่วนหอละออนโรงเรียนวัดห้องกูก็ขอบคุณอนุโมทนากับท่านพระครูปริยัติรัตนโชติที่นำละอ่อนมาในวันนี้ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ว่าจะจัดสถานที่ให้ใหม่ก็รอสักกรรมเนาะเขาตีเขาตางแล้วจะเอิ้นกันไปเจอเนาะศรัทธาเฮาไผ่มีธุระจะปิกก่อนก็ได้เนอะถ้าบ่มีธุระอยู่ด้วยกันนี่สักบึดสักกรรมเขาจะปรับสถานที่ใหม่ขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองปานอำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอวังเหนือเนี่ยที่ได้มาร่วมกินร่วมทานโดยพระลูกพระหลานในวันนี้นะครับอนุโมทนาขอบคุณเนอะอนุโมทนาขอบคุณด้วยกันเนาะไผ่เป็นศรัทธาทุ่งโป่งไผ่เป็นศรัทธาทุ่งโป่งมาในปลัมเพกรรมไผ่หู้ตัวเป็นศรัทธาทุ่งโป่งขอมานิกรรม
ช่วยเอาต้นออกไปกำช่วยเอาต้นกำไม่หีบจะเอาไว้ทางใดก็ได้ทางใต้นี่ก็ได้เอาต้นไม่หีบนี่ไปยกเตียนไปเอากระเตียนถอดกระเตียนไปถอดกระเตียนน้ำโจน้ำโจใครที่จะไปเอวน้ำตกแจ้ซ้อนออกจากนี่ไปเลี้ยวขวาซื่อแซดไปเลยว่าต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปถึงหันแล้วก็สามแยกแล้วก็ซื่อแซดไปเลยศรัทธาเมืองปานเราช่วยเก็บต้นคาต้นดอกระวังตกเลยแม่มันปักบะมันจะตกเหี้ยเอาออกไปทางนี้เนาะช่วยเคลียร์กันช่วยเคลียร์กันกำเนอช่วยกันเคลียร์กำเนาะอนุโมทนาขอบคุณกับจังฟ้อนหลายๆวัดหลายๆวาหลายๆบ้านหลายๆจองเดินทางมาจากอำเภอเมืองมีแม่แตงมีจังฟ้อนอำเภอเมืองก็มีแม่แตงก็มีหลายที่หลายตังอนุโมทนาเนอช่วยกันยกต้นคานี่ไปเนาะต้นคาไม่หีบก็ช่วยยกด้วยกรรมช่วยยกไม่หีบไปแถมแล้วก็เคลียร์โต๊ะนี่โต๊ะทางหน้านี่ช่วยกันเคลียร์กรรมช่วยกันเคลียร์กรรมอนุโมทนาขอบคุณนะครับศรัทธาตุ้งโป่งเขาเนาะทำเพื่อโรงเรียนกรรมการสถานศึกษาอยู่คนตีคนต่างหัวเมาเก้ากี้แต่ว่าวันซืนมาละอนุโมทนากับทุกท่านเน้อช่วยกันส่วนโต๊ะวางไตรยตานนะเอามาทางเพะขนมาทางบนเพะเอาโต๊ะวางไตรยตานมาทางบนเพะเนาะปอจ่าปอจ่ายก็ได้ไม่ย่าไม่ยิงก็ได้เน้อช่วยกันศรัทธาทุ่งโป่งถ้าใครจะไปน้ำตกแจ้ซ้อนออกไปนี่เลี้ยวขวาไปถึงแหมสามแยกตรงไปเลยมาต้องแว่ไหนมาดึงพดวะน้ำตกแจ้ซ้อนมันเป็นหลักแม่บ้านเอาถาดเอาไอ้เนี่ยเปิดห้องใหญ่ลังใส่แก้วเอาถาดเอาลังใส่แก้วขึ้นมาเนอะเขาจะเก็บเคลียร์พื้นที่นี่ก่อนเนาะแล้วเรื่องที่จะเอาต้นขึ้นมานั่นกระเดียวเตรียมตัวเนอะอนุโมทนาขอบคุณกับครูบาอาจารย์นะครับทุกวัดทุกวาที่ได้มาห่วมกินหอมตาลด้วยกันในวันนี้อนุโมทนากับทุกภาคส่วนที่ช่วยเหลือเพื่อพายกันด้วยดีตลอดมาขอบคุณเจ้าของโรงทานเจ้าของอาหารหวานข้าวแล้วเจ้าของแถมหลายๆอย่างที่มาห่วมกินหอมตาลด้วยกันในวันนี้เอาออกเลยป่ะเอาออกเพิ่นก่อนยกออกก่อนก็เดี๋ยวจะใจพื้นที่นี้ศรัทธาที่บ่มือเด้อก็เดี๋ยวจะได้ไฟใหม่มือเด้อได้น้ำมนต์ได้ไฟใหม่มือไผ่มือก่อนก็แล้วไปไผ่ที่บ่มือเด้อก็จะได้มือก่อนก็แล้วไปเอาเจิญเนอพี่น้องศรัทธาทั้งหลายช่วยกันเก็บช่วยกันเมียดเต็มนี้ก่อนยกอย่างนี้ไปก็เดี๋ยวจะยกต้นมาแม่บ้านช่วยเก็บขวดตึงขวดมีน้ำตึงขวดเป่าขวดน้ำเอาไปเสี่ยงมดอนุโมทนาเนออยู่ทางใดกันอยู่แม่คือเนาะแม่คือก็มีป่าแพ่งก็มีอนุโมทนาด้วยกันเนอให้นำมาไม่ยอดเทือนเนาะไม่ยอดเทือนอนุโมทนาเนาะพี่น้องศรัทธาทั้งหลายแม่บ้านตุ้งโป่งถาดช่วยกันเก็บป่อบ้านเลยเก็บนี่ไปได้เลยเดี๋ยวจะใจนี่2 ตัวละหมุนหน้าไปหมดเลยเอาไปถึง6 ถึง 7เลยช่วยกันเนอช่วยกันเก็บช่วยกันเมียดกินโต๊ะนี้ใจนี่อยู่ใจนี่อยู่ช่วยกันเก็บช่วยกันเมียดพอเนอขวดน้ำมันอย่างมีตั้งหลังก็มีช่วยกันเก็บก็เดี๋ยวมันคว่ำแล้วมันอย่ายุ่งนะ
ช่วยนี่เฮาเนี่ยใดจะเก็บก็จะข่อยเคลียร์เข้าปื้นก่อนลองบริหารนักการพานลงมามีเนาะครูโรงเรียนตุงโปงขอยูขอไม่กวาดขอสลัดสักอันจะกวาดนี่ก่อนก็เดี๋ยวจะยกขวดตาลเข้ามาช่วยกันก่อนเนอะไผ่ฟังปิกบ้านปิกจองเด้อช่วยกันนี่ก่อนเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆละเขาช่วยบ้านช่วยจองช่วยโรงเรียนโต๊ะตั้งมานั่งเก้าอี้ก็เดียวก่อนเนาะเดี๋ยวเขาจะยกเครื่องกินขวดตาลต้องปูนมาก่อนกรรมการอยู่ต้องปุ้นยกต้นเงินเข้ามายกต้นเงินขึ้นมาเลยต้นเงินหีดใส่สตางค์เอามาหมดเลยก็เดี๋ยวจะเกณฑ์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมตุลุงมหาสมชาติชาตะปัญโยว่าได้ครับชมรมน้อยนานทหารเก่าที่เล่าหลวงมาถ้ามาเนอะน้อยนานทหารเก่าเวียงป่าเป้าหลวงปู่ต้องการปะตีรอเตียนไว้มายกอย่างวันนี้ขึ้นรถกำน้อยนานชมรมน้อยนานอำเภอเวียงป่าเป้ามาช่วยกันที่หลวงปู่พระกรรมตีเป็นรอเตียนไว้นะหลวงปู่จะใช้งานน้อยนานเวียงป่าเป้าศรัทธาบ้านตุ้งโป่งเขาช่วยกันยกหีดยกต้นขาขึ้นมาได้เลยพูดอันนี้ดีใจยกหีดยกต้นขาขึ้นมาก่อนเรื่องขยะเดี๋ยวเราบริหารร่วมกันเป็นยังมันธรรมดาเฮียได้แล้วก็เฮียแล้วก็ได้ยังแควนหน่อยรอช่วยกันยกต้นขวตาลมากันเนอะต้นเงินปุ้นยกมาคนต้น2 ต้นระวังมันตกเลยหีดก็เอามาตึงหีดตึงต้นขวตาลเอามาหมดเลยเอามาตำกันไว้นี่ตำนี่เลยเนาะเดี๋ยวเขาจะเกณฑ์เอาป้อนตอนนี้ไผ่จะฟ้อนก็ฟ้อนได้ละแต่เจ้าปนเจิญก็จ้างฟ้อนเฮาก็ฟ้อนจ้างบัดเชิญเฮาเห็นไหมตอนนี้ไผ่จะฟ้อนได้เลยหมู่เปิดเพลงเปิดไปช่วยกันคนละไม้ละมือยกต้นเงินมาได้ละเนอตุเจ้าพระเนนติแบบปิกเตือนนิมนต์นะครับช่วยกันยกต้นเงินมากำเดี๋ยวมาตาเอาปอนด้วยกันกำเอาจนมันสุดยอดเหรอเอาจนสุดยอดเชียงใหม่เชียงรายไว้ก่อนมาถึงอยู่หั่นไปไหนเด้อมาช่วยลำปางก่อนวันนี้อนุโมทนาขอบคุณสถานีวิทยุทุกสถานีเนอะที่ลิงก์สัญญาณนี่จากวัดฝ่ายหินไปปน้อยปนานหลวงตาสังการแล้วเนาะหลวงตาสังการแล้วเนาะปนานมุธรรมไปหาหลวงตาแล้วยังหลวงตาจะเฮือเอาอย่างไปถามหลวงตากำเชิญพี่น้องตุ้งโป่งกรรมการก็ดีผู้ใหญ่ก็ดีบ้านเฮาห้องปหลวงมาเพื่อห้องผู้ใหญ่วะช่วยกันมาเนอช่วยกันเอาอย่างเข้ามาเอาต้นมาตำเลยแม่กะปี้เฮาหนุ่มอยู่ห้องห้องแม่แล้วใจอ่อนน่ะไอ้ปี้มาลังเฮมาลังเฮโอ้เกือบก้นโอ้นี่เลยนี่ตำนี่เลยเอาจุกันนี่เอาไก่ลำตัวเจ้ามานั่งมาได้ถอยมาหน่อยอาจจะมันตกแล้วเสียบไหนก็ได้มาเอาตั้งทัดกันนี่ช่วยกันเนอะเอาต้นเอาอย่างขึ้นมาช่วยกันเกือบก้นด่ะเหี้ยวุ่นลังงังเลยเหี้ยลังงังยังว่าเกือบก้นอยู่ว่ะตำด้วยกันเลยป่ะอีปี้อีแม่ป้าอุ้ยช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละต้นท่านผอบักกินข้าวแรงแล้ววันนี้นะ
ดีใจให้จะผอมกับเนี่ยท่านผอช่วยกันเนอช่วยกันยกต้นมาต้นใดมัดเต ต้นใดติมัดก็เตเลยช่วยกันคนละไม้ละมือชมรมน้อยหนานเบียงปะเป้าก็พอเนอช่วยกันกำช่วยกันคนละไม้ละมือนี่อันใดที่มันนี่มัดที่ขาเต้นป่ะนักกะมันซ่อหาที่ปึ้งฟางมีฮะละมัดเลยเป็นน้อยเป็นนานเก่าไปมัดปะได้ว่าด้วยกะ ช่วยกันเนอคนละไม้ละมือเกือบก้นนะเอาหีดข้าม2-3 แกนย่งขึ้นมากำเนอหีบรับบริจาคตู้รับบริจาคช่วยกันคนขึ้นมาคนละไม้ละมือใครจะล้ำก็ล้ำใครจะเต้นก็เต้นแล้วเนอกันนี่นะช่วยคนต้นขึ้นมาเอาจุ๊ๆกันนี่บอกก็เดี๋ยวจะเอาไฟล่วงขอให้มันเต็มนี่ก่อนเนอะนั่นเกือบตกนะโอ้ใบซาวตก ท่านพอบัดต้องใจอ่อนเนอะอันที่มันเขียวบื้อนะบื้อมันแก่วะแดงกว่าลึงมัวแล้วบื้อก่อนเดี๋ยวนี้เขียวบื้ออยู่เจิญช่วยกันเอามาเอาจุเข้าให้เลยเอาละก้นละมันจะก้นช่วยกันเปียคอเอาไปปุ้นเลยป่ะเอามาจุให้มาปึ้งให้เอามาปึ้งให้มันมามีที่ปึ้งมันจะก้นนะเอาอิงกับฮะเนี่ยรวมกันเราอยู่นี่ป่ะถ้าแยกหมู่แล้วก้นทันทีเนี่ยเอาจุกันนี่เดี๋ยวจะล่วงไฟโอ้โตกันมะแม่มัดตีนี่ละช่วยกันโอ้อันนี้ต้นใหญ่เอาไปเชียงใหม่เหรอบ่ ออกเลาะนอกเดี๋ยวไปมัดเอาตอกเอาฟางมาตัวเนอะออกเลาะนอกมัดตัวกันปุ้นเกือบก้นหมูเก็บก็เก็บหมูหามก็หามมัดที่ขาเต้นท่านหม่อนอกหม่อนใจแล้วผู้ใหญ่วันนี้ปักอันใดก็ได้ป่ะมันตกจากอันใดมาปักอันใดก็ได้ก็เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็จะเอาไฟนี่แหละข้างปุ้นแหมต้นท่านช่วยกันเนอะช่วยกันฟางมัดตั้งบนป่ะตั้งลุ่มมามั่นเนี่ยมัดตั้งบนสอดเข้าไปมาปุ้นแหมต้นมัดนี้ฟางมาด้วยเอาตั้งเก้ามันมาก่อนเอาเก้ามาก่อนเอาเก้ามาถ้าเอาป่ายมานี่ก้นนะมะเอาตั้งเก้ามาก่อนระวังต้องบนเลยมันอย่าคล้องตู้2 ตู้เปิดมาแล้วยังเปิดมาหมดแล้วเนาะอันตะกี้เขาตาลออกนอกวัดเดี๋ยวนี้เขาจะตาลเข้าวัดอันนี้ไปมัดเอาใบมาเนี่ยอยู่พุทธปอกเนี่ยตั้งเฮ้ยืดตรงบนนี่ก่อนไปบนคนกำตรงบนนี่คนต่อถ้ามันสั้นต่อยาวตัดสั้นต่อบปอซื้อใหม่ มันพอซื้อใหม่วันนี้ท่านผอใจดีอันใดยาวก็ตัดอันใดสั้นก็ต่อถ้าแบบปอซื้อใหม่ช่วยกันคนละไม้ละมือมัดถึงมันนี่ก่อนสักบึดสักเมื่อก็เดี๋ยวก็จะเตะมะช่วยกันก่อนเนอหมู่อยู่ตั้งลุ่มอยู่นี่ก็เอาน้ำมาถวายทุเจ้าโดยพ่องทุเจ้าคณะทำงานน้ำมาถวายพ่องเนออันใดตกก็ช่วยเก็บด้วยกันเอาน้ำมาถวายทุเจ้าคณะทำงานเอาก้นน้ำละเขาช่วยกันปกช่วยกันแปง
ช่วยกันพ่อช่วยกันก้อยตุลุงยองไปทางใดหายแซบก้อยอู้แต่ว่าวันค่ำอินดูไปขอเปิดมะละนี่ละเขอู้อ่ะต่อเดี๋ยวพ่อมีคำอู้ตุลุงสงวนพอแต่คืนนี้กับแม่เจ้านี่เอายังหายใจยังอีหัวเครียด แบบปองอู้ก็ได้อู้พอก็ได้พอคนก็หลายมันก็แน่ใจแล้วอ่ะถ้าแน่ใจสวะถ้าแน่ใจมัดใหม่เจอเนอร์สถาเฮาซ้อหาที่นั่งที่เจ้าทั้งลุ่มนี่เนาะแม่ตกขนาดสองตกใครจะถ่ายรูปกับต้นสตางค์ขึ้นมาใครจะถ่ายรูปกับต้นสตางค์ขึ้นมาให้เนอยืนรูปมันถ่ายก็ได้หมู่เฮานี่ใครถ่ายกันนะเจ้าละอันเนี้ยอย่าได้อย่าฮื้อได้หูบตัวสตางค์นี่นะจะไปยืนก็กลัวเปิ้นว่าฮื้อจะเป็นได้ลบซ่อนแอบไปยืนถ่ายไปเตื้อวันนี้เปิดโอกาสแล้วนะเนอะเปิดโอกาสให้มายืนกู้ต้นสตางค์ไม่ใช่ฮื้อสตางค์ไปนะมายืนกู้ต้นสตางค์ยืนกู้ต้นสตางค์เจิญเนอะเจิญใครจะหอมกลิ่นหอมตาลแหมลืมค้างไว้ในถุงเสื้อในกระเป๋ามาเอามาปักตัวกันเพ่เอาผู้ใหญ่บ้านมีไหนผู้ใหญ่บ้านมีฮะเนาะเดี๋ยวถ่ายรูปหลวงปู่ตึงมายังใดแต่ขอนิมนต์หลวงปู่ขึ้นมาเป็นเก้าเป็นกันบนให้กันด้วยเตียนบอกปิกเดี๋ยวก่อนเอามาให้ก่อนนิมนต์หลวงปู่มาตั้งบนไว้ก่อนเป็นกำลังอกกำลังใจพระนุ่มเน้นน้อยช่วยกันเด้ออบตมีไหนมาถ่ายรูปก่อนอบตแก่วัดอาจารย์ไวยาวัจกรกรรมการวัดกรรมการหมู่บ้านกรรมการโรงเรียนมาถ่ายรูปด้วยกันเพราะวันพูกนี่จะฮื้อเฮาแหมแสนนะตุขอแปลงฮื้อแม่ยังตะวาจะฮื้อแสนนะเนี่ยมาได้แล้วถ่ายวันนี้เนาะถ่ายวันนี้พ่องก็ยืนพ่องก็นั่งเอาเถอะเพื่อนเฮ้ยเอาเต็มที่เนอะวันนี้วันเดียวพูกมีละตึกวันนี้วันเดียวให้เนี่ยใครก็ตึงมาเนี่ยเฮ้อละตู้เจ้าขึ้นสีขาว8จังหวัดภาคเหนือนี่วันนี้มารวมตัวกันนี่มดตุลุงมีพระครูมีตุป่อตุปี้มีเนนมีนักจัดรายการ2 ตนเป็นเนนในขึ้นสีขาวนี่โอ้หลายตนหลายองค์นิมนต์ท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตทั้งเพศนะครับท่านอาจารย์มหานพดลด้วยนะครับนิมนต์จำนยงนิมนต์ทั้งเพศนะครับหลวงปู่นิมนต์ทั้งบนก่อนนะครับเครื่องเสียงทั้งปุ้นไผ่อยู่ใกล้ปิดเพลงกำได้ยินอยู่เฮ้ยแต่เจ้าบ่ได้ยินนี่แต่เจ้าไผ่ถึงฟังไผ่เอาไปที่อินดูทั้งเพศก็จะอนุโมทนาทั้งปุ้นก็จะอู้เต้าถึงถังนึ่งนังกันเอาทำอยู่ครึ่งกลางเพราะอย่าให้เมื่อเจ้านะโอ้บัดนี้อู้จากันเป็นที่บัวละมวนละก็นิมนต์ท่านพระสมชาติชาตะปัญโยปรริยนธรรมท่านอาจารย์มหานพดลท่านพระครูสิรินิมนต์นะครับจากมจรจากหลายที่หลายตังตุลุงยองไปทางใดก็หายแซบนิมนต์ท่านมหาสมชาตินะครับนิมนต์ทางบนเป็นเก้าเป็นกันกันเพราะว่าวันนี้ต้องขอบคุณท่านพระมหาสมชาตินักที่เป็นเก้าเป็นกันเป็นเก้าเป็นกันแต่ถ้าเป็นเก้าอย่างนี้กินนอไม่ได้ละอันนี้เป็นเก้าเป็นกันเป็นต้นแบบต้นคิด5 ต้นที่มันก้นมาได้อะมีต้นไม้ต้นน้ำต้นแบบต้นคิดแล้วก็อันสุดท้ายคือต้นทุน
ต้นทุนที่เขาท่านทั้งหลายทำวันเนี้ยอันนี้ต้นทุนละจะเป็นต้นทุนช่วยนักเรียนโรงเรียนขนาดเล็กขอไปอย่างใดก็ยังเก่านะท่านทั้งหลายกรรมการหู้ดีครูหู้ดีเวลาเขาขอไปบอกว่าเขาบอกว่าบ่มีครูบ่ปอขอมาสิเขาขอไปตีปิ๊กมาเหมาะนักเรียนไม่ได้ตามเกณฑ์บ่ฮื้อสักกรรมก็เลยบ่ได้เหมาะบ่ได้ครูมาสักกรรมประเด็นนี้พอก็บ่ฮื้อมาละฮื้อรักษาการเอาแล้วก็ครูถ้ามันบ่ปอก็เสาะสตางค์จ้างคนเดียวพ่องเนี่ยเป็นที่มาของงานวันนี้ท่านทั้งหลายอันนี้คือเสาะสตางค์จ้างครูเนี่ยได้เอาลูกเปิ่นมาเข้าโรงเรียนละบ่ฮื้อลูกเปิ่นง่าวนะมันก็จะต้องอาศัยครูเพราะครูจะเป็นคนสอนบ่ฮื้อลูกเต้าเหล่าหลานเฮาง่าวจะได้ลวกไปหน้าแถมอันใดที่จะเอาตาลเอามาหามเน้อท่านมหาสมชาติอยู่ตั้งใดสวะตั้งพุ้นมาตั้งเพก่อนสวะตั้งพุ้นมาตั้งเพท่านอาจารย์พระครูศิริธรรมบัณฑิตนิมนต์ตั้งเพถ้าบ่มาท่านมหาสมชาติไม่แน่ถ้าบ่มาจะเอามือห้องไข่หมดแถม3 นาทีบ่มาก็จะเอามือห้องไข่หมดละถ้ากำไม้ก็ห้องนิมนต์หัวนี่ผู้รักษาการแทนผู้อำนวยการเจิญทางบนมากล่าวขอบคุณเปิ้นก่อนเปิ้นเอาสตางค์มาฮื้อพอกล่าวแล้วเจิญผู้ใหญ่บ้านขอบคุณเปิ้นเดี๋ยวเราท่านทั้งหลายจะได้ฟังน้ำเลียงเสียงปากผู้รักษาการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตุ้งโป่งได้มากล่าวขอบคุณพี่น้องเราท่านทั้งหลายที่มาร่วมกินร่วมทานกันในวันนี้ถึงแม้ว่าท่านทั้งหลายบางส่วนจะปิกไปแล้วแต่สถานีวิทยุกับการถ่ายทอดทางอินเทอร์เน็ตวัดฝ่ายหินถ่ายทอดนี่คนพอทั่วโลกสถานีวิทยุนี่คนฟัง8 จังหวัดภาคเหนือขอเชิญท่านรักษาการผู้อำนวยการได้กล่าวขอบคุณกล่าวความรู้สึกที่ได้มากึดกินดาตานด้วยกันในวันนี้เหนื่อยมากเกินเดือนละขอเจริญพรก่อนจะให้อันรักษาการต้องแนะนำเห็นหน่อยมาอยู่โรงเรียนนี้ได้ปีที่2สถามาทีแรกนี้อาตมาปีก่อนหาสตังค์คือเปิ่นได้สตังค์มา100,000ปลายไผจะไปเอาก็จ้าอยู่สนทรมุนีมีไผไปเอาก็ว่าแหม10 วันปีต่อไปจะบ่จ่วยละอีกเนาะก็บอกคือเขามาว่าจะพิจารณาแหม10 วันจะจ่วยบ่จ่วยบ่ฮู้แต่พอดีว่ารักษาการเปิ่นภาย3 วันเปิ่นโทรไปหาวัดตุลุงต่อไปนี้หนูจะสู้ตัวตุลุงจากวันนั้นก็หันเปิ่นทำทุกสิ่งทุกอย่างที่อีป่อยอีแม่มาหันที่โรงเรียนบ่เดียวนี้นะท้า4 โรงเรียนคนเดียวปาหมู่คุณครูปาหมู่ผู้ปกครองทำก็ถือว่าทำงานมา 3-4 ปีบ่ผิดหวังเนาะตอนนี้ได้มาเป็นรักษาการที่ทำงานอย่างนักหน่วงวันหันตั้งแต่เตรียมงานมา 2-3 วันละเนาะฉะนั้นวันนี้ได้มานั่งเฮ้ยปล่อยแม่พอหน้านี้นะก็จะได้เฮ้ยเปิดกล่าวถึงความรู้สึกหันคนมาวันนี้เปิดเคยหันอย่างอี้มาก่อนก็เคยกำเติมหูเนาะหันเปิดมาวันนี้แล้วเปิดจ่วยเหลือกันอย่างอี้รักษาการจะมีกำลังใจจะได้พ่องเอาเรียนเชิญรักษาการเจ้ากราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปเจ้าแล้วก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเจ้าน้องห้องครูไอซ์นะเจ้าเนาะครูไอซ์เจ้าเป็นคนบ้านเอื้อมเดี๋ยวจะเป็นคนบ้านพึ่งบ้านเอื้อมเจ้าห่างจากนี่ก็ประมาณ50 โลค่ะไปกลับก็100 โลพอดีเจ้าไปกลับทุกวันค่ะตอนนี้ก็ชิ้นละเจ้าอยู่นี่2 ปีปลายแล้วเจ้าครบ2 ปีตั้งเดือนเมษาที่ผ่านมาเจ้าขอเราตั้งแต่แรกเลยนะเจ้าเนาะเขียนย่ายพอเขียนย่ายมาลงอำเภอเมืองปานมาได้ระบุว่าลงโรงเรียนไหน
คือวานเจ้าเปิ่นจะเฮืออยู่โรงเรียนไหนก็แล้วแต่เปิ่นเนี่ยค่ะเขาก็ได้คิดว่าจะอยู่โรงเรียนนี่นะเจ้าเปิ่นก็เฮือว่าได้อยู่โรงเรียนถุงโป่งพอเข้าไปพอข้อมูลปุ๊บมีครูแค่คนเดียวตอนนั้นคุณครูเปิ่นยังมาเกษียณเตียนะเจ้าเหลืออยู่คนเดียวมีเฮาไปผมคนหนึ่งกับมีครูอยู่2 คนเจ้าก็คือครูประจำการอุปสาบ้านเฮาก็คือครูแต่นะเจ้าแล้วก็มีครูอัตราจ้างอยู่5 คนเจ้าได้มาย่ายมาประมาณสัก3 เดือนมาถึง3 เดือนดีเจ้าเปิ่นมอบตำแหน่งอันทรงเกียรติให้เลยก็คือรักษาการเป็นด้วยบรรลุตัวบ่ฮู้ว่าย่ายมาปุ๊บจะต้องได้มาทำหน้าที่นี่จะต้องย่าอย่างพ่องเนี่ยค่ะเพราะว่าบ่มีประสบการณ์เลยอายุราชการก็แค่ประมาณ6 ปีเจ้าถือว่าน้อยมากค่ะในชีวิตราชการแล้วเจ้าน้อยมากเพราะเพิ่นคือทำหน้าที่นี่เขาก็เรียนรู้ไปทำไปตัวเรียนรู้ไปตัวเจ้าจนมาถึงวันนี้เดินทางมาอยู่ในตำแหน่งนี้ได้2 ปีกว่าก็ถือว่าหนูได้ประสบการณ์อย่างตีหาตีไหนบ่ได้เลยหาตีบ่ได้จริงๆเจ้าก็คือทำทุกอย่างตั้งแต่พานลงก็บ่มีนะเจ้าเนาะตั้งแต่พานลงยันผอจริงๆอย่างตีเป็นอู้กันนะเจ้าเนาะเป็นครูนี่ทำตั้งแต่พานลงยันผออันนี้ได้เป็นแต่ละเจ้าเป็นจริงๆค่ะก็คือช่วยกันกับครู6 คนรวมตึงหนูตัวนะเจ้าแล้วก็ถ้ามีการหนูคนเดียวก็คือทุกอย่างบ่ว่างานอะไรอย่างของเรียนก็คือบ่ประสบความสำเร็จเจ้าถ้าบ่มีคณะครูน้องๆนะเจ้าเนาะแล้วทางตีเปิ่นมาจ่ายครูแต่นะเจ้าจ้างเงินเดือนตอนแรก6,000ปีนี้มาขอตุลุงว่าขอขึ้นแหมปั้น1ได้ก็ค่ะมันน้อยมากเลยนะเจ้าเนาะ6,000นี่นะคะใจกำเดียวกับมดแล้วเจ้าก็เลยขอขึ้นเป็น7,000ตุลุงกะนะเจ้ากะทำทุกอย่างกับน้องๆมาโรงเรียนถ้าเป็นคนเก่าๆอย่าเจ้าบ่ได้เปรียบเทียบนะคะเพราะแต่ว่าพอถึงปัจจุบันเนี่ยเจ้าถ้าเปิ่นพอเข้ามาแล้วเปิ่นก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของโรงเรียน2 ปีที่น้องมาอยู่ปีแรกจนมาถึงตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากทางด้านอาคารสถานที่ความสะอาดความเรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะจ้ะก็คือครูป้ากับนักเรียนทำเจ้าเขาต้องทำกับละออนช่างบอกละออนทำคนเดียวกับได้ละออนเนี่ยเขาก็ต้องเนี่ยตัวเจ้าป้ากันปูก็ไม่ก็ดอกพยายามพัฒนาอาคารสถานที่ให้ดูดีที่สุดมันเป็นสิ่งแหลกตีคนภายนอกตีเฉพาะเข้ามานะเจ้าเนาะว่าโรงเรียนนี่มีการพัฒนาจะได้พ่องนะเจ้าก็ช่วยกันเดินทางมาถึงวันนี้เจ้าแล้วก็ส่วนมาถึงงานวันนี้น้องบ่เคยจัดกิจกรรมรอเตียนมาก่อนบ่เคยจัดบ่เคยฮู้ว่าเปิ่นจัดการจะได้เปิ่นมีการดำเนินการกิจกรรมจะได้เจ้าก็ได้มาจัดอยู่ที่นี่ก็ถือว่าได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เรียนรู้ไปว่ากิจกรรมนี้เปิ่นทำกันจะได้นะเจ้าเนาะแล้วก็กิจกรรมนี่จะไม่ได้เกิดขึ้นถ้าบ่มีตู้ลุงชาติเนาะเจ้าเปิ่นกะเป็นคนตีช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนอยู่เบื้องหลังทุกอย่างของกิจกรรมของโรงเรียนในการพัฒนาทุกอย่างก็จะอู้กับตู้ลุงตลอดว่าบางทีก็บอกอยากพัฒนาอันนั้นอยากพัฒนาอันนี้เจ้าตู้ลุงก็จะฮือมาอย่างล่าสุดกับพัฒนาห้องประชุมคือมันดูดีขึ้นเจ้าตู้ลุงก็ฮืองบในการสนับสนุนมาเจ้าแล้วก็งานวันนี้อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือพ่อแม่พี่น้องญาติโยมทั้งหลายของตู้ลุงเจ้าของคลื่นสีขาว
ตีมารวมกันวันนี้นะเจ้ารู้สึกว่าซาบซึ้งใจแล้วก็ดีใจขนาดเจ้าหันคนมานักบ่เคยจัดงานตีใหญ่ขนาดนี้เจ้าแล้วก็หันคนมาเยอะขนาดนี้ลงทันก็เยอะคนมารวมก็เยอะแล้วก็ปัจจัยก็เยอะมากเจ้าก็ถือว่าเป็นงานแรกของน้องนะเจ้าก็ขอบคุณพ่อแม่ทุกคนเจ้าขอบคุณท่านพระครูทั้งหลายทุกรูปนะเจ้าทุกรูปที่ช่วยกันจัดกิจกรรมวันนี้แล้วก็มาร่วมกิจกรรมวันนี้ทำให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะเจ้าแล้วก็สุดท้ายนี่ก็ขอให้ทุกท่านนะเจ้าเดินทางกลับอย่างปลอดภัยแล้วก็ได้บุญตามที่ทุกท่านตั้งใจเจ้าขอบคุณเจ้าสาธุเป็นรักษาการกว่าเปิ้นอุ้มจ่างกันว่าจะช่วยอู้ ช่ำอู้เก่งกว่าทุกเจ้าเห็นมั้ยนะการอนุโมทนาของลูกเติบโตในหน้าที่การงานเป็นรักษาการแล้วก็เป็นผอสูงขึ้นไปเนี่ยลุงเนื้อเจริญรุ่งเรืองสาธุคนนี้บ่ได้จ้างคนอื่นแต่คนนี้ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างอีปอยแม่ก็ขอขอบคุณให้เปิ้นเจริญเนาะอีกท่านหนึ่งศรัทธาญาติโยมอาจจะบ่ฮู้จักวันก่อนมีหันคนเปิ้นเอาลงตาลมาอีน้องมานี่ก่อนเอานี่ไว้ไหนเอานี่ไว้ไหนยังได้นี่เนาะโอ้งังเขาอะเปิ้นฮู้เป็นผู้ใหญ่อีแม่นั้นผู้ใหญ่บ้านเราโอ้ชุมาเจ้าผู้ใหญ่อีวะจะบอกฮู้เลยอีปอยอีแม่ทั้งหลายถ้าเข้ามานี่นะจะตุกเหลือเปิ้นเหลือต้านหมดนะเป็นกรรมเพื่อนกันเนาะกรรมที่มาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตั้งอกตั้งใจทำงานเขาบอกเคยหันไผ่ทำงานแบบถุ่มเทเนาะ ตุลุงไม่บดีนะทานมดเล่นเชิญผู้ใหญ่มาปบปะเป็นน้องเขาอาจจะเล่น เจ้ากราบนมัสการท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์นะเจ้ากราบสวัสดีกับอีพ่ออีแม่นะเจ้าแขกตีได้มาร่วมงานตื่นตันใจแขกตีได้มาร่วมงานหล่อเทียนนะเจ้าในวันนี้นะเจ้าเนาะก็เห็นญาติพี่น้องนะเจ้าวิทยุคลื่นสีขาวของท่านพระครูนะเจ้ากับท่านพระมหานะเจ้าเนาะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะเจ้าก็ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะเจ้าถ้าหากพ่อแม่พี่น้องมีการมีงานนะเจ้าก็เอิ้นมาตั้งท่านพระมหานะเจ้าเนาะก็ยังเจ้านะเจ้าก็จะไปร่วมงานทุกปีนะเจ้าก็ยังวันนี้ก็ขอกราบ10 นิ้วกราบขอบพระคุณกับพ่อแม่พี่น้องกับทางพระสงฆ์นะเจ้าวิทยุคลื่นสีขาวนะเจ้าตีได้มารวมงานบ่นึกว่าจะมีคณะศรัทธานะเจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องมารวมงานกันขนาดนี้นะเจ้ากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้ากราบขอบพระคุณเจ้าเป็นโรคติดต่อถ้าเขาหาวคนอื่นจะหาวตัวนะ ถ้าเขาจะให้คนอื่นก็จะให้ได้บรรณักแล้วเนาะก็ของานนี้นะจัดขึ้นเพื่อ1ช่วยโรงเรียนตุงปง2ช่วยสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์สถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์พี่น้องลำปางครั้งนี้พี่น้องบรรเทาก็จะหันว่าคนลำปางมานับรถตู้22กันรถปิกอัพรถ4 ล้อแฮมก็ถือว่าการประชาสัมพันธ์ของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางประสบความสำเร็จขอบคุณ
ดร.จิรศักดิ์บรรลำเป็นผอ.สถานีแล้วก็ละออนตีบมาน้องแอมพัชริยาฟองจันตาเป็นเจ้าหน้าที่น้องดิวแต่เจ้ามาแล้วก็น้องนัทเป็นช่างคุมเครื่องฮื้อเนาะที่ได้ช่วยกันทำให้สถานีวิทยุของลำปางเนี่ยกระจายเสียงไปสู่คนลำปางได้นักซึ่งวัตถุประสงค์ข้อที่2เนี่ยสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนั้นบ่มีทุนนะบ่มีทุนในการที่จะมาจัดวิทยุเนี่ยเปิดมีทุนจากส่วนกลางก็เป็นเรื่องของการใช้จ่ายส่วนอื่นแต่การน้ำกับไฟเนี่ยลำบากมากท่านพระครูอภิวัตรแล้วก็อาตมาภาพเนาะได้หันผลตรงนี้ก็เลยช่วยเปิ้นซึ่งวันนี้ท่านผอ.อันนี้อดีตเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางงานวิชาการก็ดีงานบริหารก็ดีทำอิดเหนื่อยก็ได้ขอกราบเมตตาท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือไปช่วยบริหารฮื้อจิมเตอะไปเป็นผอ.ฮื้อจิมซึ่งวันนี้เท่ากับมีผอ.มานั่งนี่สองรูปเนาะก็จะเอานิมนต์รูปนี้แห่น้อยเอารูปนั้นนักน้อยเนาะปั่นกันคนน้อยแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นหลวงปู่วันนี้จะเอาหลวงปู่เป็นตัวแทนคลื่นสีขาวฮื้อปอนกับอีปออีแม่สำหรับอาตมาก็ปอนอาตมาก็คือปอนที่ครูบาอาจารย์มอบฮื้อนั้นเนาะฉะนั้นก็จะขอโอ้เป็นอูไปแล้วล่ะอันก็ดีเหมือนกันนะที่ว่าปั่นคนน้อยกว่าจะรู้กันได้ตะกี้ขนาดรักษาการเนี่ย15 นาทีนะกว่าพอออกเก่านี่จะเอานักกว่าเนาะกราบเมตตาท่านอาจารย์ครับโอ้เหมือนเนาะกับคารวะครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระทุกรูปนะเจริญพรศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะก็ดีใจตัวเนาะกับพลังบุญของมวลสมาชิกของ FC ของวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาตีโดยท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมในฐานะเป็นผอ.วิทยุคลื่นสีขาวพร้อมกับสถานีวิทยุเครือข่ายทั่วภาคเหนือนะถึงลำปูนเชียงใหม่ลำปางเชียงรายแล้วก็พะเยากะหรือคลื่นอื่นๆที่เป็นได้เชื่อมสัญญาณไปเนาะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายศรัทธาบ้านทุ่งโป่งคงได้เห็นปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์แห่งบุญเนาะนี่แหละศรัทธาญาติโยมเฮาฮู้จักบ่ฮู้จักเบิ่นมากันเนาะถึงเมืองฝางปุ่นนะโอ้ไก่โอ้พี่น้องวังเหนือวันก่อนไปวังเหนือมาเปิ่นฝากซองนะเปิ่นได้ยินกลิ่นสีขาวเปิ่นกับฝากซองมาร่วมทำบุญตะกี้ไปบรรยายที่ผู้สูงอายุการเคหะเปิ่นกับฝากซองมาทำบุญดังนั้นนอกจากเปิ่นฝากซองก็เปิ่นโอนปัจจัยไปทางธนาคารก็เนี่ยศรัทธาสาธุชนทั้งหลายนะเอาก็เป็นพลังบุญทำให้เกิดปาฏิหาริย์เยอะปาฏิหาริย์ก็คือทำให้เรื่องที่เขาขาดบ่ถึงเรื่องใหญ่ๆมันกลายเป็นเรื่องเล็กนะที่เขานึกบ่ถึงว่ามันจะเป็นไปได้นะอย่างเอียกะเนาะศรัทธาญาติโยมเปิ่นมาเอาลงทานมาเอาจตุปัจจัยมาปากันมาเหมารถเหมาลามาโดยบุญนะทั้งที่เขาก็บอกค่อยหู้จักกันนะอิ่มบุญกันทั้งนั้นนี่บุญมันทำให้เกิดปาฏิหาริย์นอกจากนั้นพลังบุญมันจะเป็นพลังที่ตึงช่วยตึงสนับสนุนตึงส่งเสริมนะช่วยสังคมช่วยการศึกษาอย่างบุญครั้งเนี่ยที่ศรัทธาญาติโยมสมาชิกคลื่นสีขาวก็ได้มาช่วยโรงเรียนวัด
โรงเรียนบัดถุงโป่งของเขาแล้วนอกจากนั่นก็ได้ปรารภถึงสถานีวิทยุของวิไลสงฆ์นครลำปางก็ได้ไปช่วยกาน้ำกาไฟนี่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเนาะนี่ได้หนุนเสริมได้ช่วยดังนั้นเฮาทั้งหลายก็รักษาไว้เนาะรักษาบุญนี่ไว้บุญนี่มันช่วยเป็นพลังของแผ่นดินถึงนั่นช่วยในเรื่องของรักษาสร้างสมบัติอันมีค่าให้กับแผ่นดินเฮาไปดูในวัดในวาเป็นพลังบุญที่ศรัทธาญาติโยมได้คุ้นที่เฮาเรียกว่าวิถีพุทธวิถีพุทธที่เฮาทำทานเป็นนิจนี่นะรักษาศีลเป็นกิจพัฒนาจิตเป็นนิสัยเนี่ยมันก็เป็นพลังเฮาจะสังเกตเห็นว่าวัดวาอารามเฮาได้สร้างวิจิตรสวยงามทำให้เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ให้กับสังคมไทยเฮาตีฝรั่งมาแอลติดถึงศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยก็ย้อนพลังบุญนี่แหละอันเกิดจากการที่เฮาสักการะเคารพบูชาสนับสนุนในเรื่องของพระรัตนตรัยพระพุทธเนี่ยวิหารเป็นที่อยู่ของพระพุทธเจ้าเฮาไปพอเตะช่อฟ้าใบลากาทุกส่วนที่วิหารเป็นที่อยู่ของพระพุทธองค์เนี่ยศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเป็นแหล่งมรดกอันล้ำค่าเป็นศิลปะชั้นสูงมันจะถูกบรรจุไว้ในวิหารดังนั้นประตูหน้าต่างแท่นแก้วพระพุทธรูปหรือแม้กระทั่งธรรมาสน์ในวิหารนะงามถึงนั่นดังนั้นในเมื่องามอันเกิดจากพลังศรัทธาพลังบุญที่เฮาได้ยกย่อพระรัตนตรัยเนี่ยเฮาจะทำอย่างแบบมักง่ายเฮาจะยกเป็นของสูงดังนั้นคนที่จะมาเป็นศาลานะศาลาที่จะมาทำวิหารนะก็เป็นศาลาที่ฝีมือชั้นสูงถึงนั้นนี่พลังบุญเนี่ยมันก่อเกิดกำเนิดพลังหลายๆอย่างเนาะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายดังนั้นวันนี้ก็ในนามของวิไลสงฆ์นครลำปางนะที่พระมหาสมชาติก็ดีท่านอาจารย์พระครูอภิวัตนวิกรมก็ดีตลอดถึงครูบาอาจารย์เจ้าของสถานีทั้งหลายได้ปรารภเรื่องโรงเรียนถุงโป่งของเฮาที่จะต้องได้รับการดูแลสนับสนุนตลอดถึงสถานีเพื่อการศึกษาของวิไลสงฆ์นครลำปางก็อาจารย์สมชาติก็ได้เป็นแกนหลักในการเป็นสะพานบุญติดต่อประสานงานขับเคลื่อนทั้งหลายเนาะเสียสละตึงปิดทองหลังพระหน้าพระศรัทธาสาธุชนทั้งหลายพระอาจารย์ได้หันความเคลื่อนไหวของเปิ่นเนาะศรัทธาสาธุชนอยู่แม่สวยเปิ่นมาบ่ได้พระอาจารย์มหาสมชาติก็ต้องไปหับเป็นสะพานบุญตีไหนก็คอยเสียสละเวลาอันนี้เป็นความยิ่งใหญ่เนาะเอาละก็ขออนุโมทนาบุญกับสมณศรัทธามูลศรัทธาทุกผู้ทุกท่านที่ได้ร่วมกันประสานมิตรร่วมกันผลิตกิจที่เป็นบุญเป็นกุศลในครั้งนี้ก็ขอให้เป็นปัจจัยอุปนิสัยตามทรงให้หมู่เฮาทั้งหลายได้มีความเจริญก้าวหน้าในพระพุทธศาสนาในหลักธรรมของพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปแล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะมั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านทุกคนเถิดสาธุท่านอาจารย์พระมหานุพดลสุวรรณเมธีคือเป็นครูบาอาจารย์ที่อาตมาไปกราบปรึกษาก่อนที่จะบวชเป็นตู้เจ้าว่าจะทำโครงการช่วยเหลือโรงเรียนขนาดเล็กจนปัจจุบันนี้ก็ได้รับใจอยู่ใกล้ชิดกับอาจารย์เนาะบัดเดียวซ้ำไปอยู่วัดบรรพตสถิตไปอาศัยใบบุญไปปึ่งบารมีของท่านอาจารย์ไปร่วมพัฒนาติหันเนื้อศรัทธาอีกรูปหนึ่งขออนุญาตใจเวลาตรงนี้น้อยหนึ่งนะกราบในเมตตาของครูบาอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมงานวันนี้จะเกิดขึ้นมาได้ถ้าคลื่นสีขาวซึ่งพอคลื่นคือท่านอาจารย์
บางหันประโยชน์บางหันประโยชน์ในการจัดกิจกรรมอย่างอีท่านอาจารย์ได้เมตตามาจัดกิจกรรมที่นี่เพราะไว้ใจท่านผู้นำหมู่บ้านไว้ใจตั้งโรงเรียนและไว้ใจตัวอาตมาและหันประโยชน์ของการจัดกิจกรรมช่วยเหลือการศึกษาท่านอาจารย์เดินทางมาเตียวมาประชุมเตียวมาพอสถานที่เตียวมาวางแผนบ่ฮู้กี่รอบสถาญาติโยมบักกรไก่อีนาเมืองปานบ่เดียวบักไก่ละท่านอาจารย์เดินทางมาเป็นกำลังใจให้อาตมาภาพและอีกรูปหนึ่งทางงานนี้เขาจัดโดยบ่มีครูบาอาจารย์รูปนี้ก็คงจะยากเหมือนกันเตียนที่อีป่อยอีแม่ได้รอกันนั้นนะถ้ามีหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินก็อิจใจเหมือนกันหลวงปู่นี่รอเตียนเสียหายมาหลายเล่มละ มีประสบการณ์ในการรอเตียนแล้วก็วางแผนอย่างถูกขั้นตอนมดเนาะแล้วก็เป็นช่างเป็นศาลาปาทีมงานมาเป็น10 กว่าชีวิตฉะนั้นศรัทธาอีปอยอีแม่ความสำเร็จของงานทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากบารมีธรรมของท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวทุกรูปทุกองค์แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่106ยุทธาศูนย์วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางร่วมกันบางคนว่าโอ้มหาสมชาติที่เก่งขนาดปาคนมาแน่นหนาบะใจมหาสมชาติถ้าเป็นเปรียบไปแล้วนะเป็นล้อของรถเครื่องยูเพกุญแจยูเพอาตมาเป็นล้อตีวิ่งไปให้ครูบาอาจารย์เนอะศรัทธาอีปอยอีแม่ทั้งหลายก็ขอให้ท่านเจ้าระลึกถึงความสำเร็จวันนี้นึกถึงบุญญาบารมีของครูบาอาจารย์อาตมาถึง2 รูปซึ่งก็จะให้หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวทุกรูปทุกองค์อำนวยปอนให้กับศรัทธาญาติโยมในวันนี้เนาะได้ปลื้มโอ้ปลื้มใจกลับไปบ้านวันพูกถูกหวยกันกูคู่กูคน แล้วแต่หลวงปู่เนอะ ถวายความเคารพหลวงปู่ไว้100 หันมีหลวงปู่ข้างกันดังก็ขอเรียนท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์บอกอาจจะเก่าตำแหน่งหน้าที่ของท่านได้ก็เจริญสุขเจริญพรกับญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันช่วยกันขับเคลื่อนงานของเราในครั้งนี้เพื่อสำเร็จรุ่ร่วงไปโดยดีพอแล้วตั้งแต่ต้นของการเริ่มงานมาจนถึงวันนี้ณเวลานี้ก็ผู้กระทำพระครูอภิวัตรว่ากับทุลุงแดงว่างานนี้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีสมกับความเหน็ดเหนื่อยที่ได้กึดใจกันเอาไว้ได้รับความร่วมมือร่วมไม้ถึง2 เบื้องเฟื่องฝ่ายทั้งฝ่ายคณะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในเขตอำเภอของเราแล้วก็ในเขตจังหวัดลำปางแล้วก็คณะพระนักเผยแผ่ที่มาจากทุกทิศทุกทางได้มาร่วมงานในวันนี้ก็เป็นที่น่าชื่นอกชื่นใจวันก่อนนั้นมายื้อพอ2 คนเข้าทำพระครูอภิวัตรว่าถามว่าจะเอาโรงครัวไว้ไหนไม่หลวงเปิ้นบอกว่าเอาไว้ในฮั่นมหาชาติก็ว่าเอาไว้ในฮั่นในศาลาก็กุ้มกะมาพอแล้วบ้าบอกกุ้มนะท่านมหาไม่หลวงไอ้เนาะขอเต้นไปตั้งยายพุ่นสุดมาให้เพิ่นก็ไทยจำป้อมมั่นใจเราได้มีไผมานักก้าประมาณนั้นนะก็เอามาตั้งไม่หลวงกับบริการก็แต่เจ้านี่ไม่ลงรถแล้วก็ไปยื้อพอมันก็เต็มมันก็รู้ฮะก็ลงทานก็นักอะละอยู่ก็พอซ้ำพอรถมาอยู่มืดมานักขึ้นหอมมาคือใจตรุงคือใจว่าได้ยินท่านมหาชนชาติประกาศประชาสัมพันธ์ว่าจะมีรถมาหลายกันอยู่เน้อเป็น100พุ่นเนาะนะก็ที่แรกก็สั่งละอ่อนเขาว่าจะเอาลงทานมาหอมกับเปิ้น
เอาข้าวติ๋วมาหอมเอาสัก200ถ้วยกับกุ้มมาก้านะได้ยินเสียงวิทยุโอ้มาได้เนี่ยเราอ่อนสู่เขา200นี่บอกกุ้มเอาไปเห็นสัก500ถ้วยไปเจ้าได้เอาก๋วยเตี๋ยวมา500ถ้วยเกินจะโม้มุดลึงว่ะขายดีอะละแสดงว่าของเฮานี่ก็ลำอะละขายดีไอติมเหมือนไอติมมดก่อนไอติมก็เอามาหม้อก็มดไปก็พี่น้องท่านมหาสองแก้วก็เอาน้ำหวานน้ำเป้ามาก็มดไปอันยังบะเหลือเลยพี่น้องศรัทธาญาติโยมบ้านเฮาก็คือความร่วมมือจัดกรรมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยดีเจ้าลุงยังบอกขึ้นมาถึงว่าอาจจะมีต้นผ้าป่าที่จะมาถึงมานักมองอีนะก็นึกว่าสัก2-3 ต้นอนาคาที่ไหนได้ก็พอแดงปลึงเต็มเนี่ยมาก็ได้นักอยู่แล้วก็จะทุกปัจจัยที่เปิ้นฝากโอนผ่านธนาคารเข้าบัญชีของทางโรงเรียนก็คงจะหลายบาทอยู่นี่ยังข้างอยู่นี่แต่สัก100-200เนี่ยเขาโอนเข้ามาในบัญชีของตุลุงนี่ก็มีแล้วก็แต่คืนก่อนได้ประกาศว่าเขาจะปิดบัญชีของตุลุงเด้อ4 โมงแต่ว่ามันแรงแต่คืนนี้10 โมงก็ยังโอนมาอยู่ก็แสดงว่าการประชาสัมพันธ์นี่มีคนที่เปิ้นหันดีหันชอบแล้วก็เปิ้นพร้อมที่จะสนับสนุนอันนี้ก็คือเคยได้บอกเคยได้อู้ครับไปที่ไหนก็อดบ่ได้ก็อู้ก็บอกว่าญาติโยมเฮาทั้งหลายเนอความดีความงามต่างๆคนดีความดีสิ่งที่ถูกต้องมันจะเข้ามาหาเฮาได้ก็ต่อเมื่อเฮาเป็นคนดีเป็นคนงามเป็นคนมีเฮามีอันใดเป็นต้นเป็นเงื่อนเป็นเก้าเป็นเจื้อสิ่งนั้นก็จะติดตามมาเฮามีความดีก็จะติดตามมาแต่ถ้าในหมู่บ้านของเฮามีความบดีคนบดีแล้วก็สิ่งที่จะติดตามตัวมาก็คือความบดีแล้วก็สิ่งที่อันบ่เป็นมงคลสิ่งที่อันบดีทั้งหลายย่อมจะเข้ามาหาหมู่เฮาเหมือนกับแม่เล็กมันจะดูดก็จะดูดเฉพาะเล็กแม่เล็กมันบดูดตองเหลืองมันบดูดใบหินฉันใดความดีก็จะดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาอันนี้ผลงานที่เขาได้ทำในครั้งนี้ที่ผ่านไปในวันนี้เป็นการประกาศให้เจ้าโลกทั้งหลายได้รู้ว่าหมู่บ้านของเขานั้นมีความดีนักอยู่พอสมควรจึงดูดเอาสิ่งดีๆและคนดีๆเข้ามาเยื่อมาใจมาพอมากอยกิจกรรมสนับสนุนงานของเขาในครั้งนี้อันนี้ก็ขออนุโมทนาตุลุงก็คงจะอู้อย่างแป้มนักได้ฝนจะทำต่างๆเนาะแต่อันนี้ก็จะขอให้ละอ่อนเขาเก็บเอาเตียนที่รอแล้วนี่นะเตียนที่รอแล้วก็ตีกระบอกเตียนที่เอาตัดที่ท่านพระครูชลทานพิทักษ์แก้ไขปัญหาแต่เจ้านี่นะเอาเตียนมาเก้าเล่มที่แรกอู้ก็พระครูอภิวัตว่าเก้าเล่มนี่รอไปเต็มไปหู้อีกอะที่ไหนได้มันบ่พอสมันโล่นเก้าเล่มกะนี่ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ตุลุงแดงเปิดมาก่อนก็มาหันว่าเตียนมันโล่นในเนี้ยใดนี่ไปไล่เอาต่อให้สลอนตรงนี้มาตัดเอามาแตนเอามาเพิ่มเป็นเตียนเอามาหล่อเป็นกระบอกของมันตุลุงจะยกไปวัดหมดอ่ะเนอะจะเอาไปแกะไปอย่างปุ้นแล้วก็จะเอาไปแต่งแล้วก็จะเอามาส่งคืนแล้วก็เก้าเล่มที่อยู่ในแบบนั่นอันนั้นก็จะเอาไปแกะไปแต่งที่วัดปุ้นแล้วจะได้เอาไปถวายที่วัด
น้ำบ่อสวาหรือว่าวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสวาที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เอาไปถวายปุ้นในนามเครือข่ายของคลื่นสีขาวพร้อมกับพี่น้องเจ้าบ้านทุกคนที่มีจิตศรัทธาร่วมบุญในครั้งนี้เอาไปถวายในวันที่13เดือนสิงหาที่จะถึงข้างหน้านี่น่าจะมีแห่งกำหนึ่งจะไปรวมกันถวายเตียนที่เขารอกันวันเนี้ยรอกันวันนี้ไม่ใช่ว่ารอแล้วมันจะดีอย่างอันนะทางในมันกวงหรือเรื่องไปหู้เดี๋ยวเนี่ยต้องได้ไปแก้ต้องได้ไปซอกขอหามคำก่อนถ้ามันกวงมันนี่ก็จะต้องได้เติมเข้าไปบึดกับเฮตุลุงเขาเป็นช่วยนี่เฮเพราะจะอังก็จะต้องรีบเอาเตียนปิกไปวัดกำก่อนเอาไปตั้งแบบตั้งอย่างไปสำรวจตรวจตาพอแล้วก็วันที่25ได้ยินข่าวว่าศรัทธาญาติโยมตั้งวัดแจ่ซ่อนวัดแจ่ซ่อนเปิ้นจะขอทีมงานชมรมสภาวัฒนธรรมน้อยหนานได้ยินไหมเนอะชมรมสภาวัฒนธรรมนะชมรมน้อยหนานเวียงปะเป้านี่นะศรัทธาญาติโยมบ้านแจ่ซ่อนเปิ้นจะขอมาเป็นแม่แบบเปิ้นจะยืมแบบปิมมาแล้วก็เอามาตั้งในวัดของเปิ้นนั่นแล้วก็ขอหมู่เฮานี่มาช่วยอำนวยความสะดวกชี้แนะชี้นำในการรอเทียนเนี่ยอย่างใดทำอย่างใดวันที่25เนอะห้ามมีงานอย่างอื่นนะปู่น้อยปู่นานต้องปาตุลุงมาเนอะถ้าตุลุงย่างมานี่บ่ถึงต้องมาอาศัยน้อยนานมาสนับสนุนตัวแต่คืนแล้วก็มาอำนวยความสะดวกให้ที่นี่อันนี้ก็ขออนุโมทนาเนอะขอบคุณตกไปรับปอนบ่ว่าได้แต่ว่ากูมีอย่างว่องเอาปอนเนาะจะได้ปีกแล้วเดี๋ยวฝนทุกห้ำสวดนะยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากะรังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยะถามณิโชติราโสยะถาเววาจันโตสัพพโรโคสัตตุมาเตภวัตวันตรายสุขีเตกายุโกภวะอภิวาเรสเนจังวุฒาปจายจัตตารโอธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุเอากรรมการเดี๋ยวจะหอกคนเดียวแล้วเนอะ อันนี้มนต์พระคุณเจ้าที่เหลือนี่ที่มาช่วยงานมาฮับปัจจัยพอดีท่านมาหาเปิ้นแป่งซองไว้เติมพระสงฆ์เหลือนี่อยู่5-6 ซองบ่เอาคืนมาหาแล้ว ตุเจ้าที่ช่วยงานนี่มนต์หมดเลยทีมงานม่อนจอมพอมนทาแล้วก็ดอยสะเก็ดเอาศรัทธามาฮับเอาผ้าผูกมือแล้วก็น้ำมนต์เด้อก่อนกลับบ้านทุกคนเลยเข้าแถวกันมาให้พระคุณเจ้ามาก่อนนิมนต์ท่านพระครูสิริมอบนิมนต์เลยทุกรูปตุปีอ้อยตุปีหนึ่งตุปีหนุ่มเจ้าขุนเดี๋ยวปิดท้ายเลยเตรียมสปอตเตรียมซาวดนตรีน้องเจ้าขุนเตรียมซาวดนตรีน้องเจ้าขุนนั้นห้องเพลงส่งศรัทธาเตรียมซาวดนตรีเลย
เตรียมซาวดนตรีกรรมเจ้าหน้าที่ศรัทธามาเอาป้ายกับน้ำมนต์รอดเจ้าขุนห้องเพลงปิดท้ายอาจารย์ด็อกเตอร์เจ้าขุนมาเพลงลูกไม้มี5แล้วเนาะให้หมดครับเจ้าขุนร้องเพลง
อนุโมทนาเนอร์น้องเจ้าขุนห้องเพลงจบลงไปละ ใหม่แอนลีน Total 10 สูตรที่ดีที่สุดของแอนลีนรวม 10 คุณประโยชน์ ขออนุโมทนากับพี่น้องศรัทธาที่ฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองครูบาอาจารย์ฟังทั้งวัดทั้งวาพี่น้องที่พอทั้ง YouTube ทั่วประเทศเขาได้ถ่ายทอดมาตั้งแต่ตีห้าจนถึงเวลานี้จะได้ยุติการถ่ายทอดเสียงการถ่ายทอดภาพไว้เพียงตัวอีก่อนก็ขออนุโมทนาขอบคุณครูบาอาจารย์จุตนจุองค์ศรัทธาตายกตาญิกาทั้งหลายที่ร่วมทำบุญฝากมาตานก็ดีเขียนชื่อเสียงเลี้ยงน้ำใส่แผ่นขี้ผึ้งเอามารอกันวันนี้ก็ดีหรือบางตนบางองค์บางท่านได้อนุเคราะห์เมตตาโอนเข้าบัญชีของโรงเรียนทุ่งโป่งก็มีโอนเข้าบัญชีครูบาอาจารย์หลายๆตนก็ได้นำปัจจัยที่ท่านทั้งหลายให้ห้อมกันมาจากบ้านจากจองจากวัดจากวาได้นำมาตานวันนี้เป็นที่บัวละมวลแล้วก็ขอนำรายการนี้จากท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่8จังหวัดภาคเหนือเอาไว้ก่อนแล้วก็ท่านที่พอทั่วโลกวันนี้ก็ขออนุโมทนาจัตตาโลธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังปะลา